else are Kevlar. So he'll hold on to the Galil for now. It's going to sell $3,000 as well. A second kill comes in for Bits. Rain is dropped by the Desert Eagle. 5-on-3, Maui. This is not what the script read. No, Rops, he's got to find something. Okay. Catches the jump spot right there, but he's into the waiting arms. 3 CTs right there. In fact, 4 all over the A bomb site. Now, Brokey, yeah, this is how a lot of Faze rounds just kind of crumble. Just the one by one peak. That's exactly what it was, right? Like, you don't want to see that. You really don't. I understand with Carrigan making his way up towards Banana, he's still got that Mac 10. He's trying to just get some control, some space at the start. But there it is, wonderful, getting himself a double kill and still surviving the round. This would be clutch if Frozen can pull it off, but it's a clean sweep. 2 safe rifles, a double kill from Wonderful. Alexi B closing things out as well, and some brilliant shots there from Bits. That's a frustrating one. You didn't even get a look into the round when you had all the advantages you could ask for. Isolated by a very powerful smoke. It was well played from Navi, sure. But still, the fact you don't even get a single frag is not going to feel good. And honestly, some great deagle shots being hit by the Navi members. So can't fault Faze too much for that one, but it did feel a little bit too individualistic. So this time around, we're going to see Faze. They're going for their own force by here. They're able to find a few AKs. This time, I think Frozen wants to be the aggressor towards Banana. He is a specialist in this position, but there are 3 CTs right on the other side of the smoke. And the fact that everyone survived the previous round, now they've got T-side weaponry as well. They've got the Galils, the AK-47s. They are ready to battle here. And speaking of which, JL looking to make up for his low performance yesterday. He opens things up and has found a 1.5 เปิดมาได้ดีอยู่ครับ 2-0 แต่ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเกยกันนะโดนเนตจากอเล็กซิบีครับบานาน่าล่วงไป One smoke, a couple มา of ไม่ทัน flashes. นะ You have got Rops alive, but everyone นาวีแบบแรกใหม่ไหวไหม Rain will join him as well as they ต้อง hold ดูกันไปก่อนครับ over aggressing CTs. ยังบอกไม่ได้ I do like that Faze are waiting this time, not going for the individual peaks once they find themselves in a man deficit. It will be a porch attempt here, but wonderful, great headshot from him. Good trade though, but it's still that much damage being dealt to Rops. Your chances are slim in Faze Clan. Brokey hasn't looked his usual self. I know we only have 2 maps as a sample size, but couldn't really get going against Mouse yesterday. Let's have a look. Is there anything left to be said about the round? He could step up here. It would be remarkable, but yeah, well positioned. Lexi B and JL could crossfire. And poor old Rops, 6 HP, nothing to do but save. That's going to be 2 rounds in a row now for Navi. And presumably the money completely busted with no plants. It's going to be $1,900 into the next round. ไม่ใช่แมปเก่งสุดของทางนั้นเฟสนะเก่ง Mirage แต่แน่นอนแหละ Banana control is taken very early on. เลือกแมปที่ถึงกับนาวีไม่โหดนะ The good utility setup here. We see Alexi B with มาเฟสรีบแพ้ไปlittle play at the start of the round as well. That really nice pop. แต่ถ้าวัดความคมวัดอะไรเนี่ยผมว่าเฟสที่สู้นาวิยากนะสู้ยากสวัสดีครับสวัสดีคุณมาสเตอร์โรชทำไมถึงมาสายรถติดครับครูเหมือนรถไม่ติดแล้วครับรถติดอยู่บนเตียงผมกลับมาจากประชุมนั่งรถไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งกลับชั่วโมงครึ่งเพื่อประชุมครึ่งชั่วโมงโอเคเลยทำไมเขาไม่ประชุมผ่านอินเทอร์เน็ตกันวะมาสายนิดนึงนิดเดียวนี่นะแต่มาเอาเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อจัดครับ AK 4 กระบอกครับนาวีในขณะที่เฟสครับ AK กระบอกเดียวบนล็อบเอาจัดเลยครับมาดูว่าล็อบจะสามารถเสกให้ได้หรือเปล่าครับฮีโร่ AK ของล็อบno scopes. Like this is a specialist map for him. He won't be getting the offer anytime soon. เขาถึงประชุมกันอย่างนั้น Doesn't look good for that. แต่เข้าใจได้การประชุมบางทีมันต้องการเห็นหน้า the guy that you're looking for to find an opening in a round, but given he has the only premium rifle for the side of Faze, he will have to do just that. Very curious as to how he's going to look for that kind of opening and Rain. Yeah, you just got a Glock, buddy. วันนี้อยู่มายาวๆนะครับอยู่มายาวๆอันนี้เป็นคู่ด้านเฟสนาวีนะเฟสนาวีสายล่างโดนปุ๊บก็โดนไปเลยนะครับใครแพ้โดนเลยนะโดนส่งนะผม Go for a B attack, but Navi seem more than ready for this sort of play. Eliminate match เลยครับสำหรับผู้ชนะจะได้ไปต่อครับในรอบ
pay off แต่จะอยู่ใน quarter final ครับผม Banana จะวิ่งเข้าทางนั้น B side ครับ Faze ก็ถือว่าตึงอยู่นะปิดกันไม่ให้เทเดนวอเตอร์ฟูลโรเทชันไวครับทะลุแฟดออกมาครับเปิดตำแหน่งไว้ได้แต่สุดท้ายเป็น AK ครับเลื้อนๆครับเกลื่อนจัด AK ได้ไซครับคุมออกไม่ไหวครับเจอ AK ยืนสเปย์ครับยืนเก็บกันจนหมดโดนกรอกยิงหัวไปตายฮะแต่ไม่สามารถครับผมไม่สามารถไนส์ไซครับเฟสซับโนเฟสดาวมาซ้ายสวัสดีคุณชิวดะด้วยช้าช้าเดี๋ยวมานะยอดดีไหมครับเมื่อวาน Counter Strike ใช้ได้ครับ600 กว่านะวันนี้กินกล้วยแล้วหรือยังสวัสดีคุณสนอตด้วยวันนี้ยังไม่กินกล้วยบ้านแดงมีใครเซฮายด้วยป่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะบ้านแดงมีไหมNavi once again they want to send 3 people towards banana early on frozen denied that space deep banana smoke immediately ปูวายครับเฟสแต่ล็อบไม่มีปืนนะล็อบถือเป็นดีเกิลถือว่าตึงแน่นอนเน้นเฟสไหลจัดครับได้ 2-0 มาแล้วโดนนาวีไป3 ราวแล้วนะอันนี้นี่ไฟพาวเวอร์ต่างกันพอสมควรอยู่แต่ก็ตามสภาพนะครับตามสภาพของทางด้านด่าน Inferno ฝั่งรับนี่จะค่อนข้างเล่นสบายกว่าสวัสดีคุณโบ๊ทด้วยครับใครมาแล้วยกมือด้วยมาสายหน่อยครับวันนี้ขออภัยหน่อยมาสายแต่มานะ No bracket no banana at 1 minute 8 seconds is not a great feelingค่อยๆไหลไปที่เชิงด้านบาดาด้าครับ1 นาทีทะลุควันออกมาเลยครับจะเข้าครับจะเข้าซึ่งทางด้าน LSB ก็ยังมีไฟอยู่นะครับโอ้โหโดนครับโดนควันปิดอีก1 รอบบุญแล้ว40 วิครับผมโดนควันปิดแบบนี้นี่ทะลุออกมาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปัญหาจัดเลยครับมีไฟเหลืออยู่ครับทางด้าน LSB แย่แล้วครับเลนเก็บมาได้ครับเหลือมากครับอิมโอ้ย2เลยครับโอ้โห2 หัวครับเลนพยายามจะแบกแล้วแต่ปัญหาคือ25ครับ25 วิ20 วิครับผมวอนเดอร์ฟูลเปลี่ยนมุมมาเกาหัวหลุดเลยครับฝ่าไฟยื้อเวลาไว้ไม่ยอมให้ทะลุเข้าครับเขาปีนรถขึ้นมาครับเก็บไปได้เหลือ10 วิครับผม10 วิได้แผนอยู่เสี้ยววินาทีสุดท้ายเลนเสกมาให้ครับFaze breaking the streak here. CTs with no choice but to save. ได้ครับได้ Discord นะผมกิฟต์ซับยังได้เลยกิฟต์ซับให้คนดูในช่องยังได้เลยครับลองดูครับลองดูยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังขึ้นอยู่รู้สึกว่าจะหมดวันนี้นะใช่ปะไม่ชัวร์ว่าหมดวันนี้หรือเปล่าตัว Discord ซับตอนเปิดสตรีมยังขึ้นอยู่It is actually Rain that says, you know what? เป็นเลนเสกแบบเสกจัดๆเลยครับยิงตัวในอาพาร์ตไป2ครับปาดหัวเวอร์จัดเรียนเอาให้ I like the proactive play, but great read on the second kill as well. That is absolutely astonishing from Rain. Rob's making that deagle work. Frozen lovely shot towards JL as well. But you are going to see the wonderful wonderful. Yeah. น้องยา begins for Navi, and we're going to see. I say the AWP. There it is. เขาลาโน่ครับแต่นั่นนะพี่But yeah, this is where they get into their final form, as it were. They were in cruise control. The rounds were going swimmingly, but now a change of pace. Blade has been brought in as well, just to adjust the setups here. And this is where you want Wonderful to start calling, I'm going to go find a pick here. We've been conditioning them towards Banana, maybe get him established towards the top of Car and having full control of that side of the map. But we'll see what Blade has got up his sleeve. Right. That's the question here, because Navi have actually been winning the utility war towards Banana, but they didn't actually keep eyes on it. They just had JL right there at the hard corner, and in many ways he could have just played the jump. บัสฟี่เวิลด์ไฟนอลครับสิงคโปร์เมื่อวานอัดเสียงหนักไปหน่อยนะครับปรับเวลาด้วยวันนี้ก็มาอีกทีสวัสดีครับสวัสดีคุณแอชลีย์ด้วย
รอบ eliminate ระหว่างทางด้านเฟสครับประธานนาวี Inferno Mirage Ancient ครับผมมิราดเองเนี่ยตึงแน่นะครับมิราดเองเป็นแมปเก่งของทั้งคู่นะดังนั้นเนี่ยแต้มเนี่ยสำคัญมากสำหรับทางด้านนาวีนะเพราะว่าถ้าเกิดเฟสได้ไปถึงเนี่ยผมว่ามีภาพอยู่ดังนั้นต้องเริ่มต้นจากการนับแมปตัวเองก่อนครับแซนแบ็กครับยิงไปแต่ด้านLXCBครับแฟดดักไว้ครับโดนเกาหัวหลุดแรกมาครับผมแต่ดูท่าจะแย่ครับเพราะว่าตายหมดแล้วในทางด้าน B ไซด์ยังไม่กล้าเข้านะครับยังไม่กล้าเข้าครับเลนรอจังหวะอยู่วอเตอร์ฟูลต้องรีบครับต้องรีบกลับมากันถอยกลับมาเอาทางด้าน C4 ครับเตรียมเข้า B ไซด์ก่อนปิดมาชัวร์แล้วครับวอเตอร์ฟูลค่อยๆคืบคานเข้าประเด็นคือโดนปิดครับปิด2ทางเรียบร้อยครับวอเตอร์ฟูลเข้าไม่ได้ครับต้องรอจะทะลุยิงเลยไม่เอาดีกว่ารอเพื่อนมาช่วยครับมีคิดอยู่ด้วยนะเทรนเนอร์วอเตอร์ฟูลกับแฟด2ลูกนะฮะบิดเองก็ยังมีโมโตท็อปครับผมมีระเบิดไฟครับพร้อมที่จะเคลื่อนเข้าไซด์ต้องลุยแล้วครับไม่มีตัวเลือกเคลื่อนไล่มาครับโอ้ยเลยยิงไม่ได้ครับบิดเอาไว้ให้ครับยังมีเวลาอยู่ครับยังมีเวลาให้กู้อยู่นะวอเตอร์ฟูลจะเข้าครับผมเนตเปิดมาเก็บค่าไปครับผมได้แพนครับได้กู้อยู่ถือว่าสวยงามครับสวยงามจัดยูทิลิตี้ของทางด้านบิดเมื่อกี้นี่โยนมาสวยมากนะครับเข้มจัดไปแลกกับเขาตรงแซนแบ็กครับเสียหายหนักไปหน่อยยังดีครับที่คนเยอะถ้าคนน้อยนี่เรียบร้อยแล้วนะบิดที่มันแบกอะวันนี้บิดที่มันพยายามจะแบกอยู่เป็นจังหวะแบบยูทิลิตี้เหลือเยอะครับอย่างว่าแหละครับบุกไวปุ๊บเนี่ยตอนจังหวะโดนรีเทคมันจะโดนยูทิลิตี้เยอะหน่อยต้องเสียงเทคไนน์4ครับปืนเสกวินปืนถูกเสกวินครับผมแต่ที่เหลือคือต้องลุ้นครับลุ้นหัวอาจจะต้องลุ้นให้ฟอร์เซนเกาหัวสักตัวหนึ่งก่อนฮะอยากจะพุ่งเข้ากลางครับทรงนี้ควันปิดบานาน่าเวลาเหลือน้อยเพราะยูทิลิตี้มีน้อยครับต้องใส่เลยครับต้องใส่ทันทีพุ่งเข้าไปครับใส่อาร์ชโอ้ยโดนดักยิงมาครับLXCBโดนดันออกมายิงเหมือนกันครับเป็นเทคไนน์ครับ JL คอสไว้ให้พยายามจะเก็บที่เหลือไปครับโปรเทคไม่ยอมให้ปืนล่วงหลบหลังเสาแล้วเอวอย่างดีครับผมเอวอย่างดีแต่ดีไม่พอครับตายแล้ว2-2ครับ2แรก2นะปัญหาคือเขาปืนพกครับแล้วเสีย M4 โอ้แล้ว M ครับผมยังโดนอีกนะยังโดนล็อบเจาะหัวไปได้อีกหรือตัวไดพิษครับแต่ได้บิดต้องเอาให้อีกรอบบิดต้องเอาให้อีกรอบเพราะถ้าบิดไม่เอาเนี่ยไม่ไหวแน่ฮะวันฟูพยายามคานหลังกลับมาโดนเนตกดไว้ครับในพิษโอ้สุดท้ายหัวลั่นครับหัวแตกแย่แล้วครับนาวีแท้ครับแพ้เทคไนน์โอ้โหมาจัดครับเทคไนน์สุดจัดเลยครับไปแพ้เรานี้นี่หนักอยู่นะฮะหนักแบบหนักมากๆเลยด้วยแย่มากครับเป็นเทคไนน์4ไม่สามารถครับคือ JL พยายามคอร์สมาจากอาร์ชแล้วแต่มันยิงไม่ไหวครับหลังเสาที่สวยแล้วนะ JL สวยแล้วแต่โดนเทคไนน์ลุมกันยิงครับลุมกันโพกครับผมหัวขาดไปเลยปืนโกงครับเหลือ15นัดเลยครับถือว่าขอร้องเอาออกอีกนิดนึงได้ไหมให้เหลือสัก15นัดได้ไหมเนิร์ฟอีกหน่อยเถอะมันเกินไหมหายใจไม่ลงคอครับทางด้านนาวีเข้าสู่ราว9ครับผม4-4
This is the pick of Faze. Mirage coming up next. People are saying Navi are considered to be the world's best team on Mirage, but lost to Astralis yesterday. ปืนตึงปืนพร้อมเสียงวิน this is a big swing round โอ้ though. ย Money is so เอาอีกแล้วครับ JL ครับเดือดเลยครับปาดออกไปยิงบานาน่ากันไว้ได้นะสวยงามบิดกำลังจะต้องแรกนะแล้วเป็นวอนเดอร์ฟูลครับโอเคอยู่ครับมีปืนบุกไม่เข้าครับโอ้โหได้ครับเหลือตัวเดียวเป็นเดนโบรกี้ครับผมมีปืนบุกไม่เข้าแต่มีเทคนายบุกเข้าโบรกี้บอกได้ถ้ามีเทคนายบุกเข้าควักเทคนายอย่านะวิ่งใส่แล้วโอ้เทคนายจริงครับโอ้โหจะหลุดนะผมมีปืนบุกไม่เข้าครับถือเทคนายวิ่งได้2หัวครับโบรกี้โอ้โหแล้วเป็นบอลมันตกมิดนะเอาไงอ่ะไม่ต้องซื้อนะทีหลังอ่ะปืนอ่ะไปเอเคไม่ต้องใช้เขาจะได้ไม่ต้องกู้เอเคไปใช้ด้วยเอกนายไปวิ่งยิงเพื่อนโหดกว่า good for him on that. I enjoyed it. Showing that he's joined the server. ยิงได้2หัวก็ถือว่าคุ้มเลยคุ้มมากๆแล้วไม่เป็นไรครับเฟสเพื่อนกู้สถานการณ์ให้ได้ครับหักตังไป2ตัวยิงแบบป๊อปกูดูระยะเลยครับเวอร์จัดเลยครับเวอร์มากๆยิงให้เขารู้ว่าปืนอะไรมันดียิงให้เขารู้banana is isolated, and that has led to frequent opening picks for the Navi side. A little bit of a timeout. First one for Faze. I think Navi will be ผมไม่เคยแต่มันห้ามรับไอ้นั่นฟรีเฉยๆนะห้ามรับไอ้ Discord ฟรีเฉยๆ Discord ในโตถ้าไม่เคยรับในโตฟรีมารู้สึกจะอยู่ในเงื่อนไขขอบคุณอิดด้วยครับสำหรับ2 เดือนนะ Looks like he knows what he wants, and he will have the AWP in the hands of Wonderful once again. เพื่อนผลตอบรับสตรีมเคาน์เตอร์ดีไหมครับสแกนโดเนทตรงไหนเป็นลิงก์ครับสแกนผ่านตัวลิงก์ที่มีในตัวคำอธิบายจะมีให้โดเนทอยู่ผมครับแต่ถ้ารอระหว่างพักครึ่งเดี๋ยวจะมีหลอดนะครับมันจะขึ้นจอถ้าสแกนโดเนทตอนนี้จะไม่ขึ้นจอนะเพราะว่าผมกันโดนโดเนทแบบโดเนทป่วนปิดไว้ยาวๆผมไม่ยอมให้ถึงด้านเฟสเข้าบานาน่านะเข้าสู่ราว10ครับ5-4งั้นก็ขอบคุณครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเพื่อมาตกใจทิปมีครับหรือว่าตรงลิงก์โดเนทข้างล่างมีให้โดเนทอยู่มากันต่อครับ4เทค9ปืนสุดครับคือถ้ามันบุกเข้านี่มันชัดมากนะบุกเข้าคือชัดมากใช้ได้ครับยอดของเคาน์เตอร์เมื่อวาน600 กว่าเลยAs Faze, their options are extremely limited. They have one smoke here, so going towards B would be an absolute nightmare. They really do need some picks from Brokey. He has to be the tip of the spear as they make their way up towards Z. เพื่อนครับ cover fire ยิงกดซ้ายขวาครับไม่ยอมให้เข้านะไม่ยอมให้เข้าเราระยะมันไม่ได้ครับได้แค่คนเดียวครับแกนออกตกเรียบร้อยครับแคริแกน Damn, he made that look so easy. The time to kill was so fast on so many of those. You put an AK in his hand on the CT side, and he's gonna make it look like the most powerful gun in the บิดบอกยาเทคไนอะไรบิดจะยิงหมดอะบิดแบบบิดแบกอะบิดเปล่าครับนี่แบก Has anyone on the server had a good tournament so far? I think we've said that about literally ซึม everyone. จัด Well, they did both lose 2-0 yesterday. It was unexpected. Navi losing to Astralis, of course. เมื่อวานนี่แทบไม่ได้เห็นแมป3เลยนะเห็นแต่ 2-0 We do have round number 11 ahead of us. Galil for Frozen, and again, it's that bare bones utility setup. แบบนี้กันนิดไม่เยอะประมาณ 7-5 นี่ถือว่ากำลังดีเหมาะแก่การลุ้นของทั้ง2 ฝั่ง6วันนี้ไม่ค่อยดีฟูลบายของเทเดนเฟสครับยูทิลิตี้ตอนนี้เหลือพร่องกันหน่อยครับเฟสบุกไม่เข้าครับเฟสหลังจากที่เพื่อนเสกมาให้หลายวินจัดครับมีจังหวะเลนเสกมาให้บวกกับเทคนายเสกกันรัวๆนาวีเข้าไม่โดนเสกมา2 ราวนั้นใน6-2 ยาวๆครับแต่ก็นั่นแหละฮะโดตาเคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นเกมที่มันสนุกตรงที่มันมีเสกวินกันเกิดขึ้นมีมือมีปืนครับผมยิงหัวตายเหมือนกันนะครับ
ขอแค่เป็นกระบอกที่ยิงกระบาลนัดเดียวตายได้ครับฝั่งบุกได้ลุ้นอยู่ดาโดตาเอาเปล่าครับเซาเซอร์สไตล์ You can't really justify going to banana now. That's going to take 20 seconds. We'll be hovering around ติดจัดเลยครับอีก30วิครับแน่นอนว่าการโดนขวัญลูกเมื่อกี้ที่ทำให้เขาต้องโรเตทกลับเข้ามิดเนี่ยเราต้องไวเลยด้วยอเล็กซ์บีรู้งานแล้วครับปิดยาวครับปิดยาวโอ้ยช้าไปหมดเลยครับแต่นั่นเฟสถ้าช้าแบบนี้นี่คือต้องทะลุสโมกอย่างเดียวต้องทะลุสโมกอย่างเดียวครับแล้วปัญหาคือโดนเปิดก่อนครับแต่เป็นคาริแกนครับผมให้เพื่อนเรียกให้ยิงหลังไปเรียบร้อยครับวอเตอร์ฟูลเอาให้แต่เป็นว้าวโอ้ยอเล็กซ์บีครับเก็บได้เหลือครับกับวอนเดอร์ฟูลเซฟหลังไว้ได้สวยจัดครับรอนะครับรอจังหวะได้ดีจริงครับอเล็กซ์บีเลนนี่ว่ายิงสวยแล้วนะแต่วอนเดอร์ฟูลครับเอาหมดเลยครับวอนเดอร์ฟูลคือเอาหมดนะครับ3ตัวปั๊บครับใช้ออฟครับกันในสายโหดมากบุกช้าครับทามมิ่งไม่ดีเลยครับเฟสทามมิ่งแบบหลุดมากโอ้แล้วตอนนี้เหลือแค่ด้านเทคนายครับ5กระบอกไปก่อนแล้วครับโดนเอ็มยิงหัวแตกเลยครับบิดครับสเปรย์ทะลุมาครับรอบนี้รอบไวครับปืนพกสับยิงได้ครับจบไปที่ 8-4 ครับเฟสได้เยอะมากนะวิ8-4นะได้มาเยอะจัดบอกเลยว่าห้ามเลยครับห้ามพลาดปืนพกแล้วก็เฟสโอ้โหตึงจัดนะครับเฟสมาดูว่าเฟสจะสามารถคัมแบ็กได้หรือเปล่า8-4ถ้าจบแบบ7-5นี่กำลังลุ้น8-4นี่ตึงหน่อยตรงนี้ทีมเมาส์ตึงใช่ช่วงนี้ทีมเมาส์เอาเรื่องอยู่ครับขอบคุณคุณโพมด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามอันเนี้ยแต่ว่าหลอดมาครับอักครึ่งถ้าเปิดมาก็คือโดเนทมาได้นะครับโดเนทมาก็จะขึ้นจอครับตอนที่หลอดม่วงๆขึ้นสวัสดีครับสวัสดีชนคนบ้านแดงด้วยครับคุณไอซ์ถ้าคุณไอซ์อยากโดเนทเนี่ยจัดไปครับวัยรุ่นลิงอยู่นี่ครับผมไปไม่โดนหักครับผมนี่ครับลิงครับลิงฮิปมีเปิดยาเพิ่มมีเวลา2 นาทีนะโดยประมาณเสียงแฟน G2 เลยครับแว่นเฮ้อ้าวไม่ใช่เหรอมีเสียงแฟน G2 ไหมครับมีแฟน G2 มารอหรือเปล่าอันนี้ก็รอกันไปครับเพราะว่าเป็นคู่ eliminate match นะระหว่างที่นั่นทีม Navi กับทัฟเฟสใครได้ก็ได้ไปต่อครับแน่นอนคนโดนนี่กลับยาวเลยนะ13วินครับยกเว้น12ก็จะไป OT 56พรุ่งนี้ NGX มีแข่งไหมครับมีครับแข่งกันขึ้นเครื่องบินนะใครขึ้นเครื่องก่อนก็ไปเลยบาสพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลด่านต่อไปเลยดีแอร์พอร์ตยังโอ้ยครึ่งแรกเองโนมเปรตอาจจะดึงกลับมาก็ได้นะอาจจะดึงกลับมาไหวก็ได้นะดีใจเลยครับเพราะว่าแอสลิดนี่ยิงดุมาก
มาดูว่าวันนี้จะยังดุเหมือนเดิมหรือเปล่า Finals 2024 and Navi have quite the lead here as we go into the second half of Inferno. It's 8-4 in their favor on their opponent's pick. Now Maui, 8-4 sounds like it's a reasonably competitive half. But bear in mind they won the pistol phase, but didn't really do much else. สวัสดีคุณศูนย์ Any 1-1-0-1-1-0 bomb plants and look locked out across the map. JL was just dominating Banana. All of the utility was doing God's work to secure that position for Navi, and it really has to start right here. Already a good shot. Down by Ema. Fadeaway shot from Rain. แลกมาครับมาครับเลน and Brokey at the porch side, still holding on to this position. Yeah, they still have the majority of the utility though. This is quite a technical round incoming here. I would say it's almost likely to be a B finish. Two smokes, the two flashes, Molotov and new boxes of first oranges here. That looks very likely to be the finish of the round. But Frozen, the smoke, the Kevlar, he's ไม่ให้ทางนั้นเฟสได้ over towards that B bomb site. เดาถูกนะไม่ได้สติ๊กกันมั้งนาวีมันแยกกันอยู่ค่อยแยกเล่นปกติรอบปืนพกในบางทีก็จะพุ่งเข้าพร้อมกันนะอุ้ยแล้วทะลุแบบโอ้โห JL ครับยิงพลาดนะแต่เป็นบิดครับเอาคืนมาได้บิดแบบดักอยู่นานครับใจร้อนนะเลนบิดล่วงตรงนี้ได้ข้อมูลทันทีครับว่าคนได้เปรียบแล้วพุ่งเข้าแล้ว4 คนโอกาสพลาดจะน้อยหน่อยนะ40 วิเหลือเวลายาวๆครับเหลือเวลายาวๆบรูกี้ต้องเก็บให้หมดครับบรูกี้ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยกี่หัวดีครับโอเคหัวเดียวครับเป็นในด้าน JL ครับเกาหัวบรูกี้หลุดไปแล้ว JL ย่อมาจากเจ็ตแลกใช่เจ็ตแลกแน่นอนครับพอชัวร์ But Alexi P just smiling there through the kill. It feels like this man might be locked in after this particular round and what we've seen so far. JL was laughing as he was ปืนคู่ครับปืนคู่แต่มี3 กระบอกกันเลย2 กระบอกมันสู้3 กระบอกไม่ได้ครับ He really outplayed Frozen in that moment. Getting the smoke to land at water, that is just that's humiliating for Frozen, who's already feeling a little bit of that sting from yesterday. Yeah, you're going to be in your own head about that one now. Before you had the play, สวยจัดแค่บิดยิงให้ครับบิดยิงให้นี่ทุกอย่างจบแล้วบิดได้ยิงเดือดจัด and you threw the smoke to actually take vision away from your own team. It's บอกเลยว่า beautiful the way that these T-side rounds are เข้ม drawn up by Navi to play เข้ม punish on a pistol ต้องยิงเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆครับดังนั้นเฟสเรานี้ SMG 4 กระบอกในขณะที่คาริแกนไม่มีตังค์ซื้อ SMG นะเศร้าจัดครับคาริแกนโดน JL ยิงตายไปก่อนฝ่าไฟครับซัดยัดเวลาไปเลนรีบกลับมาครับรีบสวิชกลับมาครับเลนปาควันยื้ออุ้ยแล้วสเปย์ทะลุมาได้อเล็กซี่บีครับโดนไปดิโดนเลนทะลุสโมกตายครับเลนบอกงงเลยโอ้ยเอาเลยครับเลนมันเอาให้มากเลยครับวันนี้เฟสเลนแบบยิงอะเลนที่มันยิงเมื่อวานเลนแบบนิ่มๆเนี่ยนวบๆนิ่มๆแต่วันนี้เลนเอาให้ยิงแบบข้างจัด48 วิฮะแล้วเลนแบบเศร้าจัดไม่มียูทิลิตี้ซื้อเวลาครับคงจะต้องปาดออกไปยิงให้ได้อย่างเดียวโอ้แล้วต้องยิงสู้กับทางด้านไรเฟิลครับทั้งตีด้วย SMG สุดแล้วครับผมยามสเปย์ครับสเปย์ไปรอเพื่อนช่วยกันกราดเข้าครับวิ่งเข้ามาแล้วครับเจเดนเฟสรีเทคแบบไม่มีอะไรเลยครับเอาหน่อยไหมเลนยิง JL ได้ครับโอ้ยแลกกันหนักอยู่ครับแบบนี้หนักอยู่แล้วโดนเคลียร์มาได้ครับเป็นเฟสโอ้โหเอาเว้ยได้ปืนไปสวยจัดครับแต่นั่นเฟสไม่แย่เลยนะจังหวะเอา SMG บุกเข้าตีคืนถึงแม้ utility จะไม่มีครับแต่มีใจคนเท่ากันครับยิงมาได้ฮะตัวที่อเล็กซิบีตายนี่คือหนักมากอเล็กซิบีบอกอะไรวะได้ยังไงโอ้ยแล้วเลนมันเอาจะจัดเลนอะเลนรัว
MP9 อ่ะ MP9 วิ่งยิงแล้วรวยเลยนะเพราะว่า MP9 วิ่งยิงแบบนี้แน่นอนว่านาวีสู้เหมือนกันครับโอ้ยฟอร์สมาสู้ด้วยนะเดือดจัดอะฟอร์สปลายมาสู้นาวีไม่อยากปล่อยครับไม่อยากปล่อยรอบจะไปเอาปืนคืนครับนาวีต้องเอาปืนคืนให้ได้นั่นแหละปัญหาครับว่าเขาจะยิงคืนได้หรือเปล่าโยนอัดกันอยู่ครับตรงปาดาน่าไม่ปล่อยครับนาวีไม่ปล่อยครับจะกัดต่อเดือดจัดThey're flying blind at banana. They don't know if there's 3 people right behind that smoke ready to pop it in this bomb site. They can't stack the A site, and Navi know that. Looks like they're already priming themselves for an A take. ทำท่าจะบุกเข้ากลางนะมาร์ค10ของทางนั้นบิดติดไปเรียบร้อยทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เขาจะเอาปืนคืนได้กี่กระบอกOtherwise, we've got JL at least presenting pressure towards Banana. As you mentioned, no vision. They have to keep 2 players on that side. CCV ครับ Look at this. I mean, Faze, this is such a half-baked way to play the round. พอดันกลางเข้าเราได้เซตสโมครับผมว่ามีลุ้นอยู่เลนครับยังโฮไว้เซตไม่ได้นะครับเลนเป็นโบรกี้ไปก่อนครับรถดันครับมาสวนเลนครับแน่นอนว่ารู้นะครับว่าเลนอยู่มุมไหนแต่โดนคอสครับหน้าหลังยิงสู้ไม่ได้ครับโดนเลนครับเก็บไปครับเลนเก็บไป3ครับเลนมันแบกครับเลนมันแบกแต่ได้แพนครับวอนเดอร์ฟูลได้แพนอยู่ครับ2-3ต้องเอาเลนออกก่อนหรือเปล่าครับเลนมันดุเกินวอนเดอร์ฟูลหลบหลังรถทันครับเห็นเรียบร้อยกดแฟดยื้อเวลาควันปิดซ้ำมาไม่ยอมครับไม่ยอมไม่เข้าไซด์ไม่ยอมไม่เข้าไซด์แล้วบิดจะดันออกไปยิงเลนด้วยดันออกไปยิงครับยิงไหวอยู่ครับบิดเอาติดได้ยินเสียงเท้าครับโอ้ยซ่อมไว้ได้ครับผมวอเตอร์ฟูลถอยเลยครับไม่ให้ครับไม่ให้เวลาแต่โอ้แกลิเกนครับยิงมาเลยโอ้แล้วกู้ทันแน่นอนก็ไม่คิดเลนมันเอาให้เรื่อยๆเลยครับเลนมันไม่พักเลยครับแชทก็เลนมันยิง3-2ราวแล้วดูจังหวะเลนเกาและเลนก็เกาอีกตัวเลนแบบเลนไม่หยุดอ่ะหยุดไม่อยู่อ่ะเลนอ่ะAt the last second there, Kerrigan recognizes he has to try to find that shot onto Wonderful before he sneaks away. กาลิวมันเกาหัวไปแตกกาลิวมันปืนเกาคนไม่มีหมวกกันเลยมีหมวกมันเกาไม่พังอ่ะข้อดีคือมันถูกครับลูกมันเยอะ AK ได้ที่บ้านครับกาลิวบิดโอ้ยบิดครับยิงโบรกี้มาได้บิดรัวแล้วเราลงทันครับบิดลงมาได้เปรียบเลยครับมุมนี้บิดบอกให้หมดอ่ะกี่คนก็เอาอยู่มุมนี้บิดบอกมุมถนัดเลยครับเอาจัดครับ AK กระบอกเดียวของบิด AK กระบอกเดียวของบิดเสกมาให้แล้วครับเพราะว่าเพื่อนดันมาได้ช่วยโอ้ปืนน้อยครับปืนน้อยแต่ปืนนะอเล็กซีบียิงหัวอย่างเดียวอ่ะThat's unreal. โอ้โหมันจัดอะอะไรวะเนี่ยปืนไม่ต้องครับคู่นี้เน้นปืนถูกแล้วบิดแบบ AK Hero ครับกระบอกเดียวเก็บอะกระบอกเดียวเก็บเมื่อจัดนี่คือ Hero Buy ครับแบบ Real Hero Buy อะFake with that single AK-47. Fantastic work from Bit. A huge gut punch here for Faze, who are just getting back on their feet. And after a Real man กระบอกเดียวพอ but the money is going to be completely busted. Oh, it's in tatters. This is not looking good for Faze. Just when it looked like they were keeping things competitive off the back of a great clutch from Kerrigan, it is Bit who just humbles them.
บิดนี่เอาเหมือนกันครับแน่นอนว่าเรนก็เอาก็บิดก็เอาวันนี้สองคนนี้นี่บางทีจะยิงไม่ค่อยออกเลยบางทีเขาเรียกบิดกันบ่อยเลยเรนก็โดนบ่อยเรนบอดบิดกับเรนแบกกันอยู่แปลกมากๆไม่น่าลงมาที่สายอิลิเมทครับนาวีลงมาเหนื่อยนะลงมาเร่งรอบครับนาวีวอร์มรอบอย่างเดียวเหนื่อยจัดครับฟอสไบของทางด้านเฟสนี่แห้งมากนะบอกไว้ก่อนฟอสแบบแห้งจัดแห้งแบบแห้งมากๆปืนอย่างนี้นี่คงต้องลุ้นครับยิงก่อนให้ได้ทั้ง2 ตัวก่อนที่เขาจะหัวโผล่เข้าไซต์1 นาทีเหลือสโมกแค่ลูกเดียวแล้วครับพี่แกนแล้วถอยกลับไปโอ้โหถ้าเข้าเอจริงนี่เดือดจัดบอกเลยสบายเลยถ้าเข้าเอจริงคือฟรีเลยฟรีราวทันทีเพราะว่ารอฟยิงไว้หมดอยู่แล้ว4 ตัวเป็นไปได้ยากมากที่จะยิงหมดด้วยกระบอกนี้เจอแบบแรงมากสุด3 ตัว MP9 มา4 ตัวเวอร์ไปไม่มีภาพต้องใช้มากกว่า1 คนดาวแดงรุ่นเดือดอะดิเมื่อวานโดน 2-0 แล้วนะโดนดาวแดง 2-0 โดนก่อนด้วยครับรอบทำอะไรไม่ได้ครับต้องเซฟปืนไปราวหน้านะเฟสเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ได้รีเทคอยู่แล้วยิงใส่ก็เหมือนโยนตังครับโยนปืนทิ้ง It's a little risky just because you don't even want to give them a rifle though. Yeah, Bit should send it though. There's nothing against that. I have nothing against that. You can see them making their way over there. JL locking them in. 2 players towards CD Sport. Everyone's got okay, boys. Let's not send all 5 over, shall we? Yeah, thank you. We've all seen the clips. อย่าให้มันคำหยาบมันเยอะเกินได้ไหมไม่รู้จะฟิตอะไรขนาดนี้พี่ใจเย็นพี่ถือว่าผมขอนะไม่เอานะคำหยาบเยอะเกินเก็บแกนมาได้ครับบิดก้าวแรกเลยเพราะว่า SMG ครับยิงได้ตังค์เยอะบิดกระโดดเข้าไปยิงแต่ไม่ไหวครับบิดโอเคอยู่นะไม่แย่เพราะว่าปืนตกแต่เขากู้คืนไม่ได้ร้อนไฟพี่ใจเย็นไม่รู้ร้อนอะไรขนาดนี้เดี๋ยวเอาแบบเบาๆเลยพี่เผาพอให้มันยังอยู่ในบรรยากาศที่ดีคนอื่นเขาจะได้อยากพิมพ์ด้วยนะเข้าใจปะTechnically, it's not their map pick, but they're up against. They actually picked into Mirage for map number 2, which I find incredibly curious given the track record that we've had. เป็นเรื่องที่เศร้าๆอุ้ยโอ้โหเอาแล้วครับเดอะแบกของเฟสล่วงแต่ก็นั่นแหละครับไม่มีภาพอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอีโคราวนะครับรอฟูลบายราวหน้าของเทนเนนเฟสโดนบุกชิวๆไปครับนับ12จะทำท่าจะเสียแมปตัวเองอยู่ครับเฟสแมปหน้ามีลุ้นอยู่นะผมว่านาวีถึงแม้จะเป็นแมปเก่งนาวีนะเฟสเองก็โอเคที่จะเล่นอยู่ไม่ได้แย่โดนแบบเต็มIt really felt like that there was a moment in this match where Faze were going toe to toe with them, battling for control of this half. But once they lost the wars, once they lost because of the hero rifle from Bit, I feel like that has to be the most pivotal moment of this game. That just sealed the deal. There was no coming back for Faze. They will have a buy into the next round. ตรงนี้ลุ้นครับลุ้นกันแบบ12-6ไม่รู้ว่าภาพจะเป็นยังไงฮะแต่ถ้าถามผมคงเจอกันแมปหน้าครับเพราะดูจากฟอร์มของเฟสแล้วเนี่ยไม่น่าเอาไหวครับไม่น่าเอาไหวถึงแมปหน้าบอกว่าได้ลุ้นเนี่ยผมให้สักประมาณ70-30นะ70-30ได้ดูจากฟอร์มการยิงแล้วโอ้ยลบเอาอยู่วะล็อบกับ57ของเขาเราได้ AK กลับมาด้วยนะล็อบอุ้ยไนท์ทรายมากนะไนท์ทรายมากNice try, Mark. And why would Faze pick Mirage? Exactly. That's got to be. I think HLTV is incorrect on that. Okay, calling them out. You hold them. เดือดจริงครับ Yes, exactly. Great website. A lot to take from it.
Yeah, a little bit curious. I would assume our graphic is correct. It wouldn't make sense you'd pick Mirage. Yeah, you're right. สวยจัด All right then. Well, considering that prospect as well, you really did need to win Inferno here. Elimination on the line for Faze and not looking too good here on Inferno. Had their moments, had a couple of heroic ทะลุทางด้านบานาน่ามาได้แล้วตอนนี้ทะลุจริงครับปล่อยทะลุเลยนะปั่นปิดไปเพิ่มเติมครับ compromised setup. You've got M4s across the board, a single kit, and now Bits with 22 kills, 8 deaths, looking like an absolute บิดยิงแบบยิงข้างจัดบิดจะขึ้นนะบิดจะเข้าแต่โดนปาดออกมาจากเลนครับเลนก็เอาเหมือนกันครับไม่ปล่อยให้ตายฟรีได้ถึงด้าน Wonderful มา JL พยายามยิงเช็คดูเผื่อฟุกได้เหมือนกันอึดอัดเลยครับ Navi มีภาพนับ7ได้ครับเฟสได้เปิดก่อนแบบนี้ทรงดีจัดครับได้ Wonderful Boy มาด้วยยามเล่นแบบใจเย็นก่อนครับ40 วิครับ40 วิยูทิลิตี้ยังเหลือพร้อมบุกเข้าตี A อยู่แต่คนข้างในไซส์เยอะมากครับเยอะมากได้ไซส์แบบ3ตัวไม่รู้ว่าจะบุกแล้วจะได้ยิงเขากี่ตัวครับในไซส์เพราะว่าต้องเริ่มก่อนครับอ้าวเริ่มที่เลนครับเลนเอาให้ตัวหนึ่งแลกกันไปฮะ3 ต่อ 4ครับล็อกเสาให้คืนให้ครับโรกี้บุกไม่เข้าแล้วนะเหลือ JL ตัวเดียว JL ยิงมา1ครับ JL นับ1 JL นับ2 JL นับ2ครับ 2-1 แล้ว JL ได้แพน9 วิโรเทชันมาพยายามจะรีเทคใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นพี่กันใจเย็นอย่าพี่กันพี่กันอ๋อพี่กันโดนก่อนโอ้พี่กันไม่ได้เข้าทางเดียวกันนะดิแล้วเขารู้นะครับว่า JL อยู่ตรงไหนพยายามยิงมาแลกไปแต่ JL ครับยิงหัวโอ้โหน่าเกลียดมากอะ JL เก็บหมดเลยอะ JL เก็บหมดอะดิ You love to see it. It's the first map going in favor of desperation. What a way desperation to finish it out for Navi taking the first map versus Faze. Once again, we see JL coming in clutch as he normally does at these tournaments. It's becoming a bit of a habit for JL to have a round like that. ก็ส่งมันมาจริงส่งมันนับ7แล้วส่งมันนับ7แล้วแต่มันโอ้ยส่งมันได้อะแต่ลูกปืนมันไม่ได้พี่กันพี่ช่วยหน่อยพี่กัน Fantastic showing 128 ADR in this game. We get to see JL right here again in the clutch. แบบหน้าภาพไม่ค่อยมี JL ที่7ไม่แหละครับ JL ที่เป็น J เลยเจนโอ้ยผีก็ยิงเกียร์เลยผีหัว A fantastic performance from Navi that is once again establishing themselves as the ดูบิด ADR 128อ่ะยิงทะลุโลกจัดเลยยิงเดือดเลยเลนพยายามจะลั่นให้แล้วแต่มันไม่พอเลนอีก4 คนเขาไม่เอานะวันนี้ And I do feel like the way that Navi were taking banana control throughout this game set up JL so ใช่แล้วเป็นเก่งแมปเก่งถึงนั้น Navi มิลานนี่แมปมั่นใจ And as I said before, bit a fantastic showing right here, having so much impact in แล้ว this game. บางวันก็ยิงอยู่พี่แกนนะ With many rounds, with multi kills, many rounds where he was I guess the deciding factor for Navi. So from your perspective now, casting the game as well, how much of an impact did Bit actually have on this game? So lopsided for Faze. Sorry for Navi. Yeah, I mean he had the most important ต้องปรับที่ไหนครับ Navi ก็เฟดtheir T side Navi ไม่ต้องปรับก็ได้นะ the fact that on CT side itself he was just a rock everywhere that he was holding on ต้องให้แอสลิทเขาเมื่อวานอ่ะมันเวอร์เกินแอสลิทมันกลับมาแล้วแฟนๆดาวแดงยิ้มหวานแล้วอ่ะโดนแบบ 2-0 อ่ะวันนี้เขาจะมากู้ชื่อคืนครับ Navi กู้ชื่อLike this is just prime bit. This is Bitferno. It's kind of Bitferno. Yeah, it's kind of fitting, you know, when you know the วันนี้บิดบอกกินอาหารสิงคโปร์แล้วอร่อยแล้วเริ่มกินอาหารสิงคโปร์แล้วอร่อยตัวนี้แข่งบ่ายโมงเพราะว่าจัดแข่งที่สิงคโปร์นะครับค่าตั๋ว 7,000 ครับเช็คมาให้เรียบร้อยอาจจะราคาดุอยู่ 7,000 บาท
There's so many key spots แต่ไม่ใช่เว็บหลักนะน่าจะเว็บหลักน่าจะหมดแล้วตัวตอนที่ผมไปเช็คก็เหลือประมาณ5 ใบ 4 ใบ 5 ใบ I mean I could just there's so many ways that Bit has found such another level on this form of Navi because back in the day with Electronic and Simple he was just known as a stable player that's just going to hit headshots like crazy yeah you put him somewhere he's เมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมัยดาวแดงมันลั่นนะเข้าใจได้แต่ช่วงนี้ดาวแดงก่อนหน้าคือฟอร์มไม่ค่อยดีเดือนนี้เข้ามาเดือนแล้วเดือดแบบเดือดมาก 128 IDR in this game that is absolutely fantastic by Bit we may as well บิดคือยิงแบบคลั่งอะยิงคลั่งกันจัดอะ ADR 128ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะเกิน100นี่เฟี้ยวแล้วนี่ก็ล่อไป128ได้เวอร์มาก128นี่คือยิงแบบราวหนึ่งมียิง2ตัวเรื่อยๆผมว่าไอ้แคเดียนน่ะไม่ค่อยแตะออฟหรอกเดี๋ยวนี้แต่มันยิงเข้มไปมันยิงไรเฟิลเข้มขึ้นเดิมทีปกติอะแคเดียนมันยิงได้น้อยมากตอนฟอร์มทีมไม่ดีอะแคเดียนยิงได้ประมาณ4 ตัวเท่านั้นเองต่อ1แมป4 ตัว5 ตัว3 ตัวถึง5 ตัวซึ่งมันน้อยเกินอย่างน้อยเนี่ยหลังๆมาแคเดียนยิงได้เยอะหน่อยยิงได้8 ตัวบวกผมว่าโอเคแล้ว6 ตัวบวก8 ตัวบวกมันพอที่จะแบบได้แบกบ้างจังหวะพีคเมื่อวานคือแบบเกาหัวหลุดแบบน่ากลัวจัดแคเดียนคือไวมากนะพีคมาได้หัวเลยถ้าเพื่อนบอกตำแหน่งให้แต่ก่อนนี่ไอช่วงที่ผมดูตอนแคเดียนกลับเข้ามาในดาวแดงใหม่ๆเนี่ยปัญหาก็คือเวลาพีคยิงแล้วแกยิงไม่คมเว้ยแกยิงไม่โดนคือรู้ตำแหน่งแล้วแต่ยิงไม่ได้อะวัดไม่ไหวอะเขาหันมายิงสวนไหวมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นไงดาวแดงมันก็เลยแพ้บ่อยแต่ตอนนี้เข้าข้อจัดๆดาวแดงกับเมาส์เหรอถ้าอยู่ในฟอร์มเมื่อวานนะถ้าอยู่ในฟอร์มเมื่อวานผมว่า 2-1 ดาวแดงดาวแดงมันเอาต้องอยู่ในฟอร์มเมื่อวานนะฟอร์มเมื่อวานมันเวอร์จริงมันสุดมากมันยิงแบบยิงไม่หยุดเลยนะสถิติของเฟสโอเคอยู่มิลานแต่ไม่น่าพอกดนาวีเป็นบ้านนาวีมิลานนี่แบบว่าดาวีวิลเลจอินโฟโดไม่ดีก็เป็นบ้านมั่นใจของเฟสนะเฟสที่วิลเลจอยู่ที่70ขอดูได้70นี่70น่าเลยมั้ยชนะเมาส์แบบสูสีแต่เป็นเมาส์รุ่นลีโอชนะเพนไม่นับคุณแพ้เพนด้วยชนะลึกผิด wins the pistol then Faze comes back into it and then again you have Bit coming in and just doing the dirty stuff it's a hero AK-47 he's the only player on the server who could do anything for Navi and he does and the thing is that his recognition in that moment he kills Brokey in boiler room and because ทำไมซิมเปิลยิงมา20 กว่าตัวยังไม่พอต้องยิงเยอะกว่านี้ซิมเปิลต้อง30 ตัวบวก1แมปต้อง30 ตัวบวกถ้าเพื่อน4 คนเป็นอย่างนั้น23 ตัวไม่พอจะพาทีมชนะเพราะว่าอีก4 คนยิงแล้วแบบยิงกัน6 ตัว5 ตัว8 ตัวมันไม่พอมันต้องลั่นทั้ง2 คนลั่นคนเดียวมันไม่ได้จะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเฟสเอาเรื่องอยู่นะจังหวะบุกตีคืนเนี่ยมันเห็นภาพชัดอยู่ก็คือได้บุกได้ยิงอ่ะได้ยิงอยู่เลนวันนี้เอาให้รอคาริแกนตื่นผมว่าจะมีพิกโผล่ได้ในแมปต่อไปในแมปมิลานถึงแม้จะเป็นแมปเก่งของนาวีนะแมปเก่งของนาวีแต่เฟสเองก็เป็นแมปมั่นใจเหมือนกันเป็นแบบมั่นใจมันไม่พอดูปีมันยิงไม่ได้เลยอ่ะเอาคอนนะโคต้องรอปรับกันนิดนึงเห็นว่าข่าวมันมาเรื่อยๆนะว่าไอ้ฟอร์คอนจะเทคคนนู้นจะเทคคนนี้ข่าวจริงก็มาออกที่เทรนเนอร์ซิมเปิลนะให้มาเทสไม่รู้ว่าจะเทคช่วงไหนแล้วก็มีทางด้านข่าวว่าเขาจะเทคนิโกะซึ่ง G2 ก็ทำท่าไม่รู้จะปล่อยนิโกะหรือเปล่านิโกะกำลังอยู่ในช่วงพรามนิโกะโดยยิงเวอร์จัดเมื่อวานนิโกะยิงแบบเวอร์มาก
มีแบบหนึ่งยิงพกไป10 ตัวเลยใช่ไหมโหดจัดนิโก้เป็นสถิติที่น่ากลัว It's such a far cry from the Faze clan that inspired so many with their play at the beginning of CS2. It really does feel like we're on the precipice of something that needs to give on สวัส Faze's ดีครับ side. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยใช่ไม่รู้ว่านิโก้มันหมดแล้วมันจะต่อหรือเปล่าเพราะว่ายังไงซะข้อเสนอของฟอลคอนก็ถือว่าน่าสนใจในกรณีที่ออเปอร์เป็นถ้าออเปอร์เป็นซิมเพิลจริงอะผมว่ามันก็ลุ้นที่จะได้เสี่ยงอยู่นะลุ้นที่จะได้เสี่ยงอยู่ถ้าถามผมเพราะว่าฟอร์มของซิมเพิลเนี่ยอยู่ในช่วงแบบโอเคมากๆไม่หมูยิงเดือดเลยยิงเดือดเลยแหละไม่ใช่ไม่หมูยิงเดือดจัดเลยด้วยถ้าเกิด G2 เสียทางด้านนิโก้ไปมันแย่ไงมันแย่กับ G2 ด้วยNot for the Faze that we know and love, but นั่นแหละปัญหา I will say there's one event coming after this, the RMR into the major. It is a ก็ต้องอัปเดตข่าวไปเรื่อยๆนะเพราะว่าข่าวพวกนี้ก็มาเรื่อยๆ HLTV พร้อมอัปเดตให้คุณ that Faze when they are in a tournament, the longer they're in it, the more they do power up. And that's still just me grasping. อย่าลืมนะวินเลทของทางด้านเฟสที่มีหลาดไม่น้อยนะ 70% เป็นแมปเก่งครับเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับที่นาวีเลือกแมปนี้ก็คือเลือกแมปมั่นใจไม่สนนะว่าเขาจะเก่งไม่เก่งไม่สนสงสัยเจาะแผนมาแล้วนาวีอาจจะเจาะแผนมาแล้วเรื่องการทำแผนมาเจาะมาแล้วเนี่ยเห็นได้บ่อยมากสิงคโปร์เพื่อนผมก็เรียนอยู่ที่นั่นตอนนี้เขาบอกกันว่าสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากนะประเทศที่ไม่ใหญ่มากเหมาะกับการไปพักผ่อนแต่อาจจะแพงหน่อยเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยค่าของชีพเดือดมากตุ๊ตูรู้ครับขอบคุณคุณจอห์นสันแดบด้วยครับสำหรับ14 เดือนครับกดซับเพื่อให้เฟสคัมแบ็กเดี๋ยวใครอยากเห็นเฟสคัมแบ็กมั้งครับเฟสซับครับสแปมอีโมดกันมาหน่อยครับอีโมดอะไรก็ได้ครับกดมาเลยครับไดโนแดนก็ได้ครับเอาให้ลกจอกันไปหรือ something ครับHi Move Zero It's great bro สุดยอดช่วงนี้จะคู่นะครับขอปิดจอกันจอดำจำเด้อrefresh Discord สักครู่โอเคเดี๋ยวเฟซับวันเชื่อผมไหมว่าเฟสชนะแบบนี้แน่นอน 9.99% แล้ว9ข้างหน้าอยู่ไหนท่านใส่จุดผิดป่ะท่าน 99.9 ไหมหรือว่า 9.99 ถึงจะเป็นแมปเฟสแต่นาวีเลือกนาวีทำแผนมาแล้วแน่นอนเซอร์ไพรส์อะเฟสนะอาจจะไม่ได้ทำแผนนะเพราะว่าเฟสแบบแบบนี้แบบเก่งเราแบบนี้แบบเก่งเรา แต่ท่านจะได้เห็นนะท่านจะได้เห็นปืนที่ดีที่สุดของแคริกันนะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะรวยพอที่จะซื้อปืนกระบอกนั้นหรือเปล่าแล้วเฝ้าบีในรอบฝั่งรับของแคริกันพี่แกนฝั่งรับอินสปิริตสตาร์นิกลงไหมวันนี้ไม่มาแต่มุกเนี่ยไปรีเฟซมุกมานะ มีมุกอื่นไหมยาโทโร่อะไรเงี้ยยาโทโร่ยิงนะเคาน์เตอร์สไตล์อะยาโทโร่โดต้าทูอะมายิงเคาน์เตอร์สไตล์นะเผื่อไม่รู้ แก้นกับเพกใครคมกว่ากันแก้นดิวะ
เอเปกมันปืนมันตันเอเปกแน่นอนครับคู่ถัดไปจะเป็นแอสโซริสปะทะเมาส์นะทีมแดงเจอกันดูสาวทรงแบบผมเชียร์เมาส์สุดใจแล้วชัดหลังจากที่ผมเห็นจังหวะเดินเข้าหอแข่งมาเมื่อกี้ผมเชียร์เมาส์แล้วชนะถ้าเมาส์ตอนแรกบอกแอสโซริสนี่ทรงอาจจะดีแต่เมื่อกี้ผมเชียร์เมาส์แล้วชัดเจนนะครับรู้นะครับเรารู้กัน Yes, I feel like the phase that we just saw join the server is not the phase that we're going to get on Mirage. I feel like their mid-round planning is a lot stronger. I feel like their CT side always has optional plays that they can go for if they lose map control somewhere. And the familiarity is ซูเมียมันบอกมันไม่ได้เล่นแต่มันโดนแบนโดนแวกแต่มันไม่ได้เล่น Really, if you look at the last 3 months, both of these คิดว่า 2-0 ไหมค่อนข้างเนี่ยวิลเลจใกล้เคียงกันนะ70กับ71แต่เฟสเนี่ยมันวิลเลจ70เพราะเจอทีมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เจอทีมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่โอ้ยสถิติน่าสนใจนะพิสโซราวของเทรนเนอร์นาวีสูงกว่าเฟสมากๆเลยนะในแมปนี้ Okay, I sense a bit of optimism coming out of you, Mari. You know, unlike your ADR ไม่ดีเลยครับ Now I'm looking at Faze and พอเส้นบรูกี้ล็อกเรียกได้ว่าเข้าขั้นย่ำแย่ครับแต่สามารถกลับมาได้คัมแบ็กไม่มี Xbox ผิดเกมเลยหนุ่ม where he played exceptionally well. I think he had an event rating of 127. He was an MVP candidate. นาวีแตกแล้วครับนาวีโดตาแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนาวีเคาน์เตอร์ซ่อมให้นาวีเคาน์เตอร์กำลังซ่อมให้นาวีโดตา2อยู่ล่าสุดนาวีโดตา2คือระเบิดไปเลยเหลือแต่นาวีเล็กเพลเยอร์ที่เข้าไปสแตนด์อินนาวีตอนนี้น่าจะไปโกยกันไปAnd the problem is that Brokey, for the entire year, if you actually sort by opponents, he's been the best player for Faze against Navi. Yeah. And so for him, to have a little bit of a downturn, actually not just a little bit, มันแบกการเงินจริงเป็นสังกัดเดียวกัน sharp downturn as an individual, that is incredibly concerning. แต่ไม่แน่ใจนะแล้วแต่สังกัดแหละผมมองว่าแต่ส่วนใหญ่สังกัดน่าจะเป็นพอสังกัดเดียวกันมันก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน Rotations and the way that he wants to break up the map control procedures of Navi are incredibly important to being disruptive against the team that I would crown the best Mirage team of the year. เอาค่อนเงินถุงถังเกินแต่คิดสภาพเพิ่งได้เงินไอ้ eSport World Cup บิ๊กเบิ้มมาด้วยดิอันดับ1อะ7 ล้าน USD ได้ที่1นะแต้มรวม eSport World Cup ฟอลคอนเขาเล็งไว้นะเกมอื่นนี่เขา1รัวๆนะถึงโดต้าจะจบท็อป4เพราะคนเคาน์เตอร์จะแตกจริงหรอไม่แตกหรอกมั้งน่าจะลงทุนต่อไว้อยู่ against Faze for the entire year, and so in many ways that's why I have a bit of optimism here. I feel like Faze have shown me enough on Mirage. มามือรอบขัดวะทรงนี้หนมปังยูเครนน่าจะไปต่อไม่ไหว But when it comes to this matchup, I do feel like there's such a strong familiarity that Robs, if there's ever going to be a resurgence from him in particular, this could be it too. Do you think there's a particular? ผมก็รอชมครับรอชมปืนกระบอกนั้นของพี่แกนอยู่ I do feel like ใช่ผมมองว่าฟอลคอนเงินเหลือมากสบายๆขอบคุณปินปองด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามบ้านแดงครับผมที่รอดูอาร์คพี่แกนเลยครับน่าจะได้เล่นรับก่อนปะเพราะว่านาวีชูสแมปถ้านาวีชูสแมปนี่ไม่น่าหนีพ้น Listen, I like your optimism. I like the fact that you're trying to set us up for a competitive ตัง match. เยอะ I think history เพิ่งได้แบบคะแนนไอ้แต้มขับพอยต์ eSport ครับถ้าจ่ายไวก็มีตังค์ทำทีมต่อ7 ล้าน USD ไม่ได้เป็นเรื่องตลก Realistically speaking, though, เงินตั้งต้นเขาเยอะอยู่แล้วเขาได้จากตรงนั้นมาเสริมไปเขาก็ทำทีมต่อได้เรื่อยๆก็เป็นทีมที่ทีมรู้สึกว่าเป็นทีมท็อป1ที่ส่งเกมเข้า eSport ครับเยอะที่สุดนะจากด้านฝั่ง Falcon ก็คือดึงตัวท็อปของทุกเกมมาทำก็ไม่แปลกใจนะที่ออฟเฟอร์จะไปหาทางด้าน Simple แล้วก็มาเทสแล้วผลงานดีมากๆถ้าเกิดจะบรรจุเข้าไปเลยแล้วเรายกเครื่องทีมใหม่สัก2คนผมว่าทรงดีนะ Falcon ไม่แย่
for that reason, I just feel like their CT side it can actually be stifling, and I feel like Navi because ทุนแบบทุนตะวันออกกลาง been looked at for why their Mirage is good. People are just they just ต้อง know ครับ what to expect. แมปนี้ที่พี่แกนจะนั่งเฝ้าไซบีคนเดียวตรงรถตู้กับอาร์คของเขาและรถตู้ของเขาพร้อมนั่งรถตู้คนเดียวคันเบอร์เริ่มแต่นั่งคนเดียวเท่ๆแต่บางทีมทุนก็ไม่ไหวนะอย่างเควสไงว่าไม่ไหวไม่อยากสู้เพราะว่าโดนค้ำโดนฟอลคอนค้ำมันสู้ไม่ได้ฟอลคอนมันเถื่อนเกินคือต่อให้ครีเทเรโซนเมน่ามาแต่การแข่งขันมันต่ำนะครับมันไม่ไหวอ่ะการแข่งขันมันต่ำเกินเพราะว่ามันเป็นการโยนเงินใส่กันแน่นอนฝั่งที่ตัวดีกว่าเงินดีกว่ามันก็พร้อมครับมันพร้อมสาวแทนที่เสียดายนะผมมองว่าเควสของโดต้าได้ค่อนข้างกำลังมาอยู่ทรงดีมากแต่สุดท้ายก็ต้องบังคับระเบิดโดดงานมาเพื่อดูแว่นสวัสดีคุณสัตนาด้วยครับบอกเพื่อนด้วยครับมาถึงแม้จะมาช้าหน่อยแต่มานะขออภัยด้วยครับวันนี้ตื่นสายเอาตรงเลยPardon? Did you catch the first map? Yeah, I did. What a blowout. How did that happen? I don't know. Their best and GL with the 4 versus 1 first things. เรื่องของสปอนมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ Navi might be considered the world's best team on Mirage as we are going to be changing commentators here left, right, and center. Yeah, we are. Changing it. ไหวตอนแรกอ่ะโอ้ไม่ได้ตามผลงานหรอมันพัฒนากระโดดมากเลยนะในรอบเดือดของพวกตัวใหญ่ e-sport อ่ะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายที่มันแตกเงินมันหมดก่อนสปอนมันหลุดผลงานมันกระโดดจัดอุ้ยโหล็อกปาดออกมายิงหัวก็ผ่านคอนเนคเตอร์เวอร์จ่ายแค่เปมานี่ล่วงไปเลยครับ I've never seen him before. Don't worry about that, dude. I don't want to see him again. Okay. Bit nice headshot on the Rops early on. เขาเส้นเดือดอยู่นะบอกแล้วนะเดือดอยู่นะเฟดอะเลนครับบุกไม่เข้าเลยครับโดนฟอร์เซนคอซ่าหลังครับผมจะบอกนะว่าจะนับรอบปืนพกเอาอีกแล้วครับเฟดนับ 2-0 แล้วไป 3-0 ไหวหรือเปล่าเนี่ยเฟดเพราะว่าในนั้นแบบที่แล้วเนี่ยเฟดก็ขึ้นก่อนนะเฟดก็ขึ้นนำก่อนก็คือเก่งปืนพกในแมปที่แล้วพอได้มาปุ๊บเนี่ยนับ2พอเสร็จปุ๊บพอเขาฟูลบายคือเละเลยนับ2เสร็จแล้วไหลอ่ะอ๋อไม่ใช่ 2-0 เนาะ 1-1 เหรอไม่ได้สตาร์ท 2-0 ก่อนเหรอผมไม่ได้มาแบบ 2-0 แล้วมันเข้า 2-1 เหรอเบอร์เหรอใช่เหรอมีอีเกิลอยู่ที่บิดกับ Wonderful ครับมาดูว่าจะได้ยิงกันหน่อยไหมไม่หมายถึงลาวหมายถึงลาว Yeah, I will say that was a very uncharacteristic pistol coming out from Navi. It feels like they always have so many layers, so many outs, so many ways that they want to สบายครับฟูอีโคเน้นเราประหยัดเสียงกันไปฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยใครมาแล้วอย่าลืมครับยกไม้ยกมือครับบอกเพื่อนบอกฝูงครับผมกลับมาแล้วครับแอมแบ็กอเล็กซี่บีกับกอของเขาเนี่ยครับถ้ายังอยู่ในโมเมนตัมเดิมก็อย่าลืมนะครับ2-0 ปุ๊บแล้วก็ไหลครับไหลเหมือนเดิมหรือเปล่า On the first map, you wanted to just kind of discombobulate on the first, do something unexpected. Didn't work out, and now you find yourselves in a bit of a hole. But that was the fully. โดต้าก็จะมาทรงๆเดียวกับเคาน์เตอร์แล้วตอนนี้ทัวร์ใหญ่ก็จะมี1 ล้านยาวๆขนาดทัวร์ที่ไม่ใช่ทัวร์แบบทัวร์แลนด์ยังเป็น1 ล้านเลเวอร์จัดเพราะว่าเจ้าใหญ่มาลงกันเยอะก็จะเห็นอีกยาวเลยนะครับในปีหน้ามีบาสเข้ามาร่วมวงด้วยตอนแรกฟิชเชอร์เข้ามาร่วมวงผมก็แบบสะดุ้งเลยครับพอบาสเข้ามาร่วมวงด้วยมันนะครับทีนี้นัวจัดอเล็กซี่บีจะเฉือนหัวครับเฉือนหัวเรนจะดันออกมายิงครับโอ้โหเรนบอกใครเคาะอะไรหยุดเคาะเดี๋ยวนี้เลยนะเคาะนานไปนะ JL ดูดีๆแล้วอ่ะมันใช้เวลาปรับตัวนานนะครับกุลาฟาเยฟทีมเล็กมันตายหมดพอ DPC มันหายอ่ะ
แต่แน่นอนทีมพวกท็อปมันจะชอบทัวร์ระบบอย่างนี้เงินรางวัลมันเดือดกว่าการแข่งขันมันมาเรื่อยๆเงินมันหมุนกว่าแต่มันต้องใช้เวลาในการตั้งตัวส่วนพวกทีมเล็กๆก็โง่ไม่ขึ้นตามสูตรก็ต้องไปพวกทัวร์เทียร์2เทียร์3ทัวร์เบ็ดอิดเนสยาวเลนพีครับพีเช็คอันแน่เลนบอกให้แขนพอเลยถอยกลับครับหลังกล่องพุ่งเข้ามาครับเลนพร้อมยิงกระบาลเลนยิงเอาให้ครับเพื่อนคอสยิงจากหลังมาครับอุ้ยโอ้โหเวอร์จัดเลยครับบิดนั่นกาลิวฮัลโหลเอาละสิมาจริงครับเอม่าครับเดี๋ยวพี่แก้นคนเดียวพี่แก้นสวยงามครับพี่แก้นแต่เขาแพนได้ 2-1 ครับเก็บ AK มาพี่แก้นพอเลยได้เวลาแล้วพี่แก้นจะลองวะลองจริงเหรอพี่แก้นมีคิดแต่ได้ยินเสียงตีแล้วเลยโดนเน็ตติดเรียบร้อยพี่แกนไม่น่าเลยพี่เดี๋ยวได้จัดเดี๋ยวได้ปืนจัดพี่แกนมีคริสมีปืนด้วยแกนเลนเขาเอาให้แล้วพี่แกนเอาหน่อยแต่ไอบิดมันเวอร์จริงดูมันยิงดิแชทนั่นคือกาลิวนะยิงระยะแบบเวอร์จัดนะยิงโดนได้ยังไงก่อนคือมันยิงเถื่อนเกินนะOkay, and now a scrappy buy here. Not a lot of utilities, so they're going to try to take the fight right to them. Brokey already firing off that op shot. Oh, can't escape. Alexi. Brokey ก็ยิงเอ็มแรกมา Alexi B ทะลุสโมกบิดโอ้โหคมเกินแล้วเสียบีอีกแล้วครับเสียบีเลยพี่แก้นดันออกมายิงพี่แก้นจะลักไก่ร้อนจัดพี่แก้นจะดึงความมั่นใจอะดิต้องเซฟนะเพราะว่าดึงออฟขับคืนมาได้ต้องพอเลยเพราะว่าก่อนที่การเงินจะเสียหายไปมากกว่านี้เซฟมา2ก็บอกถือว่าสุดยอด2-4ครับเหมือนเดิมไม่มีผิดเลยครับนับ2เสร็จปุ๊บไหลครับดังนั้นเฟสล็อกพยายามจะเอาคืนให้อเล็กซี่บีจะเอาออฟออกนะโอ้ยล็อกโอเคเลยอย่างนี้ดีเลยจะไปเอาปืนเขาแต่จนเองนะอย่างนี้ชนะแบบจนนะโอ้ถ้าเกิดไอ้วอนเดอร์ฟูลตายด้วยที่ใช่เลยเจอแล้ววอนเดอร์ฟูลแต่เลือดหมดแล้วไม่กล้าลองแล้วโดนแจ้หัวไปครับเกือบแตกถือว่าไม่ยากนะยิงคมอยู่ครับล็อบเมื่อกี้ได้วอเตอร์ฟูลด้วยได้ AK คืนมากระบอกแต่ก็นั่นแหละเอาใจช่วยครับเอาใจช่วยเฟกกันหน่อยจะได้ดูกันยาวๆเพราะวันนี้พักผ่อนกันเต็มที่ครับอ่อนปิดไว้ครับไม่ยอมให้เลนยิงออกมาพยายามนับวิยิงครับเลนแต่ตรงนี้คนที่นับวิยิงตรงนี้แม่นสุดเนี่ยมีแค่พี่นิโกะนับวิซิปเปอร์รีฟอร์มให้ดูแล้วครับในทัวร์ก่อนหน้าทัวร์คัดก่อนหน้า2ทัวร์ว่าอะไรเงี้ยโหดอยู่อะแต่เพื่อนในทีมอีก4คนไม่เอาอะไม่เอาแบบไม่เอาเลยอะอาจจะต้องรอปี2อย่างรอเข้าฟอร์มหรือเปลี่ยนคนไปเลยรอคนสัญญาหมดแล้วก็ดึงเอาตามสไตล์รอจังหวะเซตปิดคอนเนคเตอร์ไปก่อน1ลูกพร้อมกันจุ๊บคอนเนคเตอร์บวกกับถึงนั้นเนฟปิดครับปิดคู่มีอเล็กซี่ครับอเล็กซี่บีปิดยาวๆลูกี้ทามมิ่งครับโอ้ยเจ็บหัวโอ้ลูกี้เปิดกว้างโอ้ my god มอมทามมิ่งแย่มากอะทามมิ่งแย่แบบแย่จัดเลย
Loss bonus accumulating now, giving up 3 rounds in a row. They will be able to have $2,400 โอ้โห to play into ส the วยจัด next. It will be a tactical timeout more than likely in the next round. Yep. If you want to get your Navi T-side Mirage bingo card out, ไทมิ่ง checked off 2 ทามิ่งเว้ยไม่ใช่ไทมิ่ง coming out of ไทมิ่ง Palace, clocking someone in the side of the head. ทามิ่ง Second อะ one, Ema going up connector, winning a fight around a smoke that's fading at the โอ้ top. โหต้องบอกว่าฟินครับฟินจัด Multi-frag. The only ฟิน other จัด thing that's just ไม่ให้ลุ้นแบบ3เลยเหรอฮั่น Faze go for the ไม่ให้ลุ้นหน่อยเหรอ try to fight towards middle a little bit อยากดูนะ harder, or go for อยากดู the แบบ push. เขียวๆนะ Alexi B เพราะไอ้ล็อบก็ยิงได้อยู่นะ full on B exec, so ล็อบอยากได้ปืนนะดิ later in this ล็อบ half ได้ as well. ปืนนะล็อบลงยิงล็อบลงยิงล็อบลงยิง Humble. เราจะถ่ายอุ้ยล็อบถ่ายปืน โอ้โห $900. ล็อบ Manages to save the AK ยิง as ข well. นาดนี้ That's actually pretty important. คันตาเลยอะเห็นล็อบยิงอะ Here, what was คันเลย very คันเลย round. คันเลย Entrance from the palace. Frozen goes down as well. Courtesy of JL. ไอ้บิดนี่แบบ Yeah, nice work from Rob. So โอ้โหสะดุ้งเลยบุ๊กที่โดนไอ้บิดยิง to work with as Frozen and that piece ไอ้บิดนี่ยิงคมจริงนะเดินฟรีออกมาจากพาเลทมุมนั้นนี่คือแบบเหมือนวางเป้าฟรีๆอ่ะเข้าหัวอย่างเดียว Feeling like same story. ต้องห้ามไม่ให้บิดดันออกมาเลยวะอาจจะต้องมีตัวทิ้งอยู่ที่พาเลทตัวหนึ่งวะ Fast. SMG ยืนหลักพาเลทดักพาเลทสักตัวหนึ่ง So in favor of Navi. They're taking mid. There's no strong contest from Faze here. Last time they went for it, they just took ไอ้ล็อบนี่2 ราวแล้วนะยิงจะไถปืนในล็อบไปล็อบยิงพัง2 ราวแล้ว Vacate the premises. They're giving Navi everything that Navi wants. ยังดียัง Now กด it's up ยัง to กดเงินเขาลงอยู่ไอ้ล็อบ find some kind of setup to stop some kind of bomb เด็ด site 2 แล้วอะ This is such a พอเส้นกับ precarious ล็อบ position to find yourself in. ที่เหลือคือรอพี่แกนกับบุ๊กที่ They're actually gonna crunch the bomb site กลับมาได้อยู่เอาหน่อยไหม AWP for Brokey. So that saved AK as well. I assume he dropped the AWP. So the buys actually Wonderful. pretty decent here. แต่ Wonderful มันแรงเกินเลย But เฮ้ย a couple of แท็กแมป shots ปะเนี่ย from Wonderful CT side as we go for the motions คาหัวเลยนะเมื่อกี้วางบนหัวเลยนะเน้นๆเลยนะ Towards connector as well. And here's that little smoke once again. รอเล่นนะครับ For this time. ลองครับ Alexi B on high alert. ยิงให้แน่นอิมไป และ Alexi B ครับแลกมาได้ชิดสโมกนะครับชิดสโมก You've got JL, a master in these sort of clutch scenarios, an opportunity for Alexi B to go to โอ้ย the one. กระโดดผ่านมาครับบินผ่านมาได้เลนครับเอาคืนไว้ให้แผนไม่ได้เนี่ยเป็นภาพที่ควรจะเป็นสักทีครับ JL โดนแฟลชครับสวยงามจากพี่แกนนี่คือภาพที่ควรจะเป็นครับภาพที่ควรจะเป็นขอเบรกไว้สัก8-4นะครับให้แฟนๆแบบเฟสได้หายใจหายคอคล่องเลย Rain was fantastic, but that was pretty much the only positive sign we saw. เริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มกลับมาทีละนิดส่วนเฮนนาวีครับอาจจะยังตึงๆอยู่นิดนึง ตึง Then the crunch onto the bomb site is right there and ready. So good performance from Rops, and we needed to see him. Pimp was highlighting him on the desk in the pre-game segment. The fact that he's going to be at that con. So the ramifications Oh, of those yeah. 3 kills Rob's got. Oh, yeah. 3-3ครับผม round as well, but เข้าสู่ round actually 7 it's, being realized now. You can see ปืนไม่เต็มนะครับมี3กระบอก a real opportunity here โด for นเนต Faze. กดเลือดไปเล็กน้อยครับบิด Any of these advantages in Inferno. บุกเข้าไปที่ BY บรูกี้ยิงเอาไว้ให้ครับรู้แผนดีครับโรเทตมากันถูกทางครับบรูกี้ยิงไป2ครับแต่เป็นเทคนายยิงฟอร์เซนตายครับโอ้ยแล้วอเล็กซี่ครับเก็บไปได้ข้างหลังด้วยหลบหลังเบนซ์ก่อนเลยครับโอ้แล้วโดนทะลุตายไปดิ Maui not like this. You got นาวีจะเอาอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยโอ้3 AK ยังได้อีกเหรอ against the Tech 9 at short. เทคนายมันยิงเวอร์เกินนะดิ You gotta go ว้าวครับขอร้อง It's gonna be a clean ขอร้องครับโอ้วันเดอร์ฟูล Faze could not have ขอร้องครับ round up. That เนิร์ฟ was เลยครับ a kick back into this เนิร์ฟ series. เทคนายเดี๋ยวนี้ That's exactly No, what no, he no. does. As soon as he thinks that there's going to be any kind of adaptation more towards middle, No, more towards no, late, no. he goes for the full-on B There were hit. 3 เวอร์จริง people in B. That's true. He didn't even call it against The orb was a there as vacated well. bomb site. Yeah. โอ้ย There's gonna be some kind of adaptation, but โอ้แล้วบรูกี้ยิงแล้วอ่ะ it's there. บรูกี้ยิงเวอร์มากแล้วอ่ะ He over-delivers with that โดนสเปรย์กดเข้าเบนซ์แบบไม่ต้องนั่งเลยอะไปนั่ง BM แทนนะเบนซ์ไม่ต้องนั่งนะ It's such a massive round. That was it. You'd have busted the economy. ไม่ควรแพ้เราอย่างเงี้ย One way to establish ดัก your ถูก own. ทางแล้วอ่ะ Now it's just another gut punch for Faze. You know that's such a significant round. Elimination on the แพ้กลับบ้านแล้วครับเป็น last place eliminate on the นะฮะ horizon. สำหรับคนชนะได้ไปต่อครับ Faze not looking their usual selves. The major around the corner, Maui, and this is just not a good look for them. No, it really does feel like Navi is just light years ahead of even other teams that you consider in a top tier standing.
because they have so many ways to kick off rounds. They have เคาน์เตอร์สไตล์เทคนายจู these little tweaks to the เทคนายมันเสกวินได้บ่อยเกินเอาแกนะผมให้เลยตั้งแต่ผมพากมาครับถ้าโจนถือเทคนายผมให้50-50อะราวนั้นอะได้ลุ้นพอๆกับถือปืนอะเทคนายถ้าบุกเข้าไวพออุ้ยมีกระตุกครับมีกระตุกเล็กน้อยดันออกมาไวครับร็อบส์โอ้ยแต่เขารู้งานนะดิวอเตอร์ฟูลอะวอเตอร์ฟูลมันเฝ้ากลางเวอร์ดิมันไม่ปล่อยอะราวเนี้ยนาวีเขารู้อะว่ากลางแบบรั่วไม่ได้อะดิแต่ฮีโร่ครับร็อบส์ 5-7 to no Kevlar. Not real opportunities to do anything with this one. We're going to see Brokey and Rain holding towards connector, but เอาไปแค่5 เมตรในแม็กพอเนิร์ฟหน่อย18เยอะไป15ขอแบบเหลือสัก13นัดเลยก็ได้เว้ยจริงๆ13นัดอะให้มันบุกยากๆหน่อยมันจะได้ต้องรีโหลดนิดนึงว่ามันยิงมันเกินเด็กได้มันยิงลูกเหลือแล้วมันแรนดอมบูเลตเข้าหัวแล้วมันตายอะมันหนักไปพี่ระยะเขาลัชเข้ามันได้อะดิไม่น่านะสวิฟศูนย์เกมมันเดือดเกินนะพี่วินเมื่อวานมันลื่นเกินนะดิมันโดนแบบศูนย์เลยเล็กซีบีจังหวะเห็นนะครับโดนพี่แกนยิงหัวไปครับไปเซเว่นไม่แย่เก็บเจลเป็นตัวที่เหลือคือรอดีเกินดิ้งๆแต่น่าจะไม่ได้ลุ้นพอเลย Already looking like a strong start for Navi here. Reminder that Faze, this is for their elimination. They lose. ระยะได้ใส่หมวกยังโดนนัดเดียวตายเทคนายไม่โกงไม่รู้พูดไงเลยเหมือนไฟเซเว่นนะพอกันนะ I mean, it gives them extra time. That's true. Maybe to kick up the ass they needed. เฟสที่สงสัยมันฟอร์มมันไม่นิ่งอะพี่ว่าเฟสฟอร์มมันไม่นิ่ง I don't know. I think that this has been reminiscent of plenty of tournaments we've seen for the latter stages of this season for Faze. ดันไปโดนอินฟโนแมปตัวเองด้วยนะโดนแมปตัวเองหนักๆเลย5-3ครับก็ถือว่าทำได้เต็มที่นะส่วนนาวีก็ฟอร์มกลับมาเป็นผู้เป็นคนครับหลังจากเมื่อวานครับ JL เป็นเจ็ตแลกไปหน่อยตามชื่อครับ JL เจ็ตแลกวันนี้ก็มาแล้วครับเริ่มฟื้นคืนกลับมาใครที่มองหาแชมป์ให้นาวีครับเพิ่มเติมก็ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า Vitality เนี่ยมาไม่ครบครับอันนี้เป็นประตูที่ดีนะประตูที่ดีที่ให้ทีมอื่นเนี่ยพร้อมกลางออกมาหรือว่าจะเป็นที่นั่นแอสโซริสดีครับชัดฟอร์มร้อนแรงมากๆครับในทัวร์นาเมนต์นี้แอสโซริสฟอร์มร้อนแรงแบบหยุดไม่อยู่กดนาวี 2-0 ไปเลยภาพมีอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าใหญ่มาไม่ครบเมียไปคลอดลูกพอดีครับแต่เดนเมสซี่ไม่ได้โดนเตะนะเมสซี่แล้วก็ไม่ได้ไปบอลลังดอร์ด้วยนี่ยิ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนัทพี่มามีเอาประแจหนูคืนมาbecause we see that people like Bit they have their own options they have their own calls that they can make any given round in the system that Alexi have created but they still have that freedom and I just feel like Kerrigan right now he doesn't know how long he wants to let the leash go. I totally agree. And it's a really awkward time to go into the major now. Do you want to go back to more rigid structured CS and hopefully just be able to run rounds down, go for the executions because you don't really see many set pieces from Faze these days. Running defaults, trying to find causing chaos, pushing smokes. แต่เมื่อวานตึงอยู่นะเมื่อวานไอ้ดองตึงอยู่นะเกือบอยู่นะ You do need to have things to back up into. And ไม่ตึงเหรอ a few opportunities players like Bit to เรียบร้อย use their instinct. วิธีวันนี้คนดูที่ในด้านบ้านแดง40กว่าคนเลยเพราะว่าทำไมบ้านม่วงแบบไม่แตะ400แบบที่เลยที่แท้อพยพแล้วมีใครมาจากบ้านแดงไปบ้านม่วงมั้งครับไปถึงบ้านม่วงไปบ้านแดงครับขอไปมีไหมครับยกมือกันนิดนึงครับผมบ้านแดงครับพิมพ์กันหน่อยครับเราลงอีโมดให้บ้านแดงแล้วนะลงอีโมดให้บ้านแดงแล้วดังนั้นเนี่ยสมัครสมาชิกกันได้ครับที่บ้านแดงได้เหมือนกันครับผมมีแล้วนะครับอีโมดถึงแม้จะยังไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันต้องให้คนสมัครสมาชิกที่ช่องก่อนถึงจะลงอีโมดเพิ่มได้
And ลงให้เรียบร้อย really นะ what's predicated their success. Then they remix that with a couple different people that move around in different positions. ม่วงแดงครับ2 สีเลยก็ได้ครับ2 สีนี่ยิ่งดีครับเพราะว่าได้ยอดครับได้ยอดจะได้เอาไปยืนเลยผมบวกตึงครับดูผ่านทีวีง่ายไม่กระตุกขอบคุณครับผมครับ I watched the round and I know exactly what the win conditions are at any given point, and they're so familiar with their own system, and that's why พวก CS ซื้อที่อยู่อันนี้บ้านแดงฟังเสียงแอบดูที่ทำงานไอ้ยี่ he will find somebody on that A bomb site not looking the right way because he knows ครับผม exactly ขอบคุณครับ what's going on in their head as พิมพ์กันสนุกครับแชท is being taken. รักษาบรรยากาศครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณปอนด้วยครับสำหรับการกดสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกให้เลยครับที่บ้านแดงขอบคุณครับขอบคุณครับจัดไปครับอย่าให้เสียขอบคุณครับขอบคุณมากเลยอีโมดเห็นชัดหรือเปล่าon their play, they just seem to be outclassing Faze in pretty much every facet of the game right now. Technical ผมดูผ่านช่อง HBO ครับดูผ่านจานนะ in a game that's spiraling for you right now, and hope ชื่อสมาชิกคีโมไม่จริงเป็นชื่อจริงผมก็มาฟังแต่เสียงแว่นครับดูสาวเต้นอยู่คุณเอาต้าหนุ่มช่องอะไรเหรอไอช่องครั้งที่แล้วที่แจกหรือเปล่าช่องครั้งที่แล้วแจกไม่เอานะแว่นจะล่าแย่กับคนอื่นเขาไหมล่าอยากล่าอยู่แต่วันนี้โอ้ยมันต้องพักกันดิพี่วินคือทัวร์มันแน่นยันปลายปีเลยอ่ะเราหยุดไม่ได้สิอยากล่านะอยากล่ามากชอบจริงๆแล้วเป็นคนที่เล่นมอนทันอยู่แล้วด้วยอาจจะเล่นไม่เยอะเท่าคนอื่นแต่เล่นนะเล่นน้อยแต่เล่นนะว่าในทีมไหนรายการนี้เหรออยากให้ดองได้แอสลิสก็มาแรงหลายจิตหลายใจเลยกันแต่ผมมองว่าบอกพักแป๊บครับ lunch break ครับ fair game in chat case บอกว่ามี lunch break ว่ะบอกขอแซนด์วิชนิดนึงได้ป่ะขอหน่อยมีลาเต้ว่าอยากได้ไอซ์ลาเต้มากเลยกับแซนด์วิช Don't drink it. Oh yeah, right. You love energy drinks. I wouldn't say love. I don't drink them at home. มันเริ่มไม่ได้เริ่มวันนี้หรอใน PC เริ่มวันนี้ไม่ใช่เริ่มวันนี้หมดวันที่4ป่ะแต่ผมซื้อแน่ผมสนับสนุนอยู่แล้วมอนทันผมจะซื้อแพ็คใหญ่สุดเลยใช่ถ้าดูฟอร์มแอสซิสถ้านิ่งเหมือนเมื่อวานคือผมว่าฟอร์มแชมป์เลยเอาตรงถ้าฟอร์มนิ่งเหมือนเมื่อวานแล้วเข้าไปรอในนี่แชมป์แน่ทรงอ่ะ I know, but I'm sweaty right now as well. ยัง It's humid here. เดี๋ยวจัดพีแพ็คใหญ่เลยแย่ทำไม่ได้นั่งเล่นกันใน Discord ได้เพราะเกมมันสนุกถ้าได้เล่นกับเพื่อนโคตรฮา Yeah, the van spot. Oh, he actually jumped up onto the balcony. Okay, well, they're going for Speed timing ครับ play towards A early on. เฮ้ยพี่แกนมาแล้วแชทพี่แกนกับปืนที่ดีที่สุดของเขาอักเฝ้าบีโอ้โหวินาทีที่เขาซื้ออักเฝ้าบีนะเว้ยไม่มีใครบุกเขาแตกอ่ะเพราะว่าเขาไม่บุกจำไว้ไม่มีใครบุกเขาแตกถ้าเขาถือปืนที่มีกล้องเป็นคนเดียวนะที่นั่งอ่ะอักเฝ้าบีอ่ะอักนั่งรถตู้เฝ้าบีของเขาอ่ะบอกเลยเข้มมากยิงอ่ะตักอ่ะมีกล้องอ่ะมีกล้องรู้จักเปล่าบุกมาโดนอักพิกแกนนะอุ้ยแล้วล้อเป็นบ้าช็อตนี้โอ้โหบุมตายเลยโดดยิงมาเหลือ7แล้วครับเหลือ7แล้วเอ็มลงเลยไปเลยโอ้โหแล้วบิดบุมเดิมอีกแล้วครับทะลุลงมาจากพาเลทก็บิดยิงให้ครับบิดไม่พอครับบิดจะเอาเพิ่มเราเป็นอาร์คพิกแกนครับที่เดินอยู่โอ้โหแล้วบรูกี้ครับบรูกี้บอกดีเกินก็ได้เป็นตัวสเปรย์มาเพื่อนแทงล่างโอ้ยยังได้อยู่ล็อบบอกเกือบแล้วล่ะโอ้โหเขาไม่ได้นั่งยิงเมื่อกี้ไม่นับเขาไม่ได้นั่งยิงถ้าเขาได้นั่งที่เดิมแล้วยิงนะไม่มีแพ้
แต่ปืนมันแพงนะซื้อราวนี้ไม่น่าซื้อไหวพี่แคนบอกว่าโดนไปชนะเราแต่เสียเยอะแล้วเขาได้แพนเนื้อไม่ดีจนเฟดอย่างนี้จน I don't understand how Bit gets that much done every single time from Palace. He is พี่แคนตัวฟรี the best player in the world. ฉันอย่าซัดพี่แคนหนูวะ พี่แคนนักพากย์ขำ SMG ไม่ใช่อะไรนะขำอาร์คเราที่แล้วมีหลุดขำมานิดนึงนะนักพากย์เมื่อกี้รู้ได้ยินนะมีหลุดขำมานิดนึง Rain's gonna make it his entire mission. เห็นปลายปืนครับโอ้ยน่าเสียดายจัดครับล็อกแต่เลนเอาคืนมาสุดท้ายแตกอยู่ดีครับบุกเข้า A แบบดุดัน It's comical. It doesn't even make sense. Okay, 3 on 4. แมปใคร I don't see a way back in. แบบนี้เป็นแมปเก่งทั้งคู่ Yeah, you're gonna try this, but that's into the waiting แกน arms of your นั่งมาไงก็ไปครับมุมนี้ไม่รอดไม่ได้ลุ้นยิงชนะอยู่แล้วต้องย่อเข้ามาก่อน And also in terms of the tactics, comprehensive. Yeah, what can you really say about that one? The double orb setup. This is the thing. These are not sustainable setups. This is not something you ran in practice. Like, okay, we did the double MP9, double. ใช่เพราะทีมใหญ่เจอกันมันเรื่องฝั่งผมว่ามันน้อยลงเรื่องฝั่งเนี่ยถ้าไม่ใช่แมปที่ดุดันจัดอย่างนุกเลยนุกกับอนูบิแต่ผมว่าเรื่องฝั่งดูยากที่เหลือนี่คือมันใกล้เคียงกันแล้วก็อยู่ที่การทำแผนประกอบอย่างเมื่อวานนุกก็โดนระเบิดไปเลยโดนตีแตกไปเลยแตกรัวสวัสดีนาวด้วยพี่แกน turns for a split second and suddenly Bit is right on the other side of the ladder. That's so funny. Oh man. Okay, Brokey's got to be a hero. เอาหน่อยโบกี้7-5แล้วเริ่มยิงได้แต่พี่แกนไม่ตื่นครับ 2-6 ถ้าพี่แกนตื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันครับในแบบนี้ใครก็ได้ครับไปปรับโอ้โดนยิงหัวแต่ยิงหัวแล้วตัวซ้ำเมื่อกี้ล่วงไปเลยอย่าลอง Nice opening kill, but now they've molotoved off towards fireboxes, and now they're actually getting control of the A side. Here comes Bit once again, making his way out of the palace. We have got the broken wall, as you mentioned. คือผมมองว่าเนี่ยเวลาบุก A แล้วพาเลตมันหลุดเดือดเกินไหมพาเลตมันหลุดมาแล้วมันได้ยิงเวอร์เกินไอ้บิดมันฟรีไปลงมาคือได้ยิงออกมาจากประตูพาเลตคือ1ตัวได้แน่บิดยิงอะเวอร์จัดการปล่อยแบบนั้นเนี่ยผมว่าโค้ชของฝั่งเฟสน่าจะมองเห็นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ให้1คนไปอุดหน้าพาเลตเหมือนที่ควรทำปกติจะมี SMG นั่งอยู่ในแล้วพี่แกนครับโดน FB 1 แท็บ2 แท็บแป๊กครับตัวระเบิดไปเลย That was not on purpose, but Alexi still punishes the peek through it. How much you've pulled them around the map. I bet they go back towards A now. I bet Brokey, the moment they come towards B, he's going to make his way back and towards the A side. กลัวเสียฟรี1ตัว He's in the palace. He's going to make his way out and see. เพราะว่าถ้าเกิดเฝ้าอยู่หน้าพาเลต B A มัน B มันต้องทิ้งไว้คนเดียวปะแล้วมันน่าจะวัดกลางยากด้วยคนน้อยกลัวแตกแต่เล่นอย่างนี้ก็แตกเหมือนกันนะเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ15 วิครับ15 วิวิ่งเข้าเอนะเวลาเหลืออยู่10 วิได้แผนอยู่แผนมุมเปิดครับเอาง่ายต้องเซฟเพื่อผมควรราว11เดี๋ยวค่อยไปราว12ได้ดึงกลับ 7-5 ผมว่าเดี๋ยวบุกดีๆพี่แกนอาจจะไปตอนแบบรอบบุกเรามาเดาปืนพี่แกนรอบหน้ามาชัดแชทคิดว่าพี่แกนจะซื้ออะไรมีตังค์นะพี่แกนนะมีตังค์นะมาไหมกระบอกนั้นมาหรือเปล่าแชทว่ากระบอกนั้นมาไหมเพื่อนเซฟมาถามกระบอกอาร์คมาไหมถามแค่นั้นแหละใครบอกใบสันโกรธนะโกรธได้ไหมIs this the miss window smoke? ตื้อไม่ได้ We're getting a replay, are we? MP7 Oh, okay. So the idea of ดูแตกหัวคันหัวเลยอ่ะโดนยิงทีนะคันหัวเหมือนพี่แกนเลยพี่แกนตื่นเดี๋ยวนี้
gets shot right there, he just feels like he's so outplayed. ไม่ไหวแล้วอะโดนแบบอเล็กซี่บียิงระยะไกลมาโอ้ยไม่ซื้อว่ะราว12ครับพี่แกนเหลือตังค์1,000ทำไมพี่แกนไม่ไปอักปืนที่ดีที่สุดของพี่พี่แกนซื้อ M จุก M4 จุกโอ้ล็อบจะปาดออกมาแล้ววอเตอร์ฟูลมันรู้งานมันดักได้ล็อบ2ตัวแล้วแย่แล้วไปไหลแล้วตอนนี้ไหลแล้วโอเคโอ้นัดเนตเข้ามาครับงัดเนตเข้ามายูโรกี้ยิง JL ไปได้ก่อนตัวโรกี้เอาให้หน่อยอีกตัวเอาอีกตัวโรกี้สวยงามครับโอเคอยู่สภาพยังดีอยู่เพื่อนซ้อมให้อยู่โอเคเลยโรกี้ไม่พักเลยได้แผนทะลุเข้ามาแล้วครับ Wonderful Boy ได้แผนแต่ปัญหาคือจะต้องยิงฟรีแล้วอเล็กซี่ครับโชว์ไปแล้วมิสช็อตมาครับ Wonderful พยายามโปรเทคต่อเนื่องไม่ยอมให้ผ่านมาเลยครับไม่ยอมให้ผ่านแล้วเป็นอเล็กซี่บีครับยิงเลนไปยิงพลาดเหมือนกันครับแต่เพื่อนซ่อมไม่ได้ครับอเล็กซี่บีได้ดิอย่างนี้มีเปล่าอุ้ยไม่มีควันด้วยไม่อุ้ยมีควันเอาช่วยเลยโดนกู้โอ้7-5ครับ7-5โอ้ยยิงช้าไปนิดเดียวโอ้ยไม่มันลุ้นเนี่ยจะได้มันหน่อยโอ้เวลาเราลุ้นอันเดอร์ด็อกมันสนุกกว่าแค่เราเชียร์นาวีมันสบายเกินอะเดนาวีมันเก็บมา1แล้วเราไม่อยากดู3แมปเหรอเราไม่อยากดู3แมปจริงๆเหรอ1999 I think that time I was at age of 13 so just playing with 7-5ตึงอยู่ I think that time was always competitive like everyone was trying to play like let's play duo lead like a book ไอบิดมันยิงดีแมปแรกนี่ยิงแบบแบกอะไม่ใช่บิดอะแล้วไม่ใช่บอทอะแต่เป็นแบกบีย่อมาจากแบกอยากดูดาวแดงก็ได้เลยรอไหมดาวแดงเมาส์ถ้าตบเมาส์แบบคีนแบบเมื่อวานนี้ดาวแดงก็รอยกถ้วยนะบอกได้เลยพี่แกนเท่าไหร่วะ33 analyzing the map the veto correcting your mistake from previous match fitting your system to opponent kinda like what is thisนาวิตื่นแล้ววันนี้ change and so ผมไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า considering there are only 3 timeouts per map it can be really เล่นดีแบบ useless but เล่นแย่บู unfortunately ด you need to do it if you kinda บีที่มันย่อมาจาก most of the บูด time I think timeouts มีใครอยากกดติดตามตอนนี้ครับกดติดตามมาได้ครับขึ้นจอกดโดเนทมาก็ขึ้นจอครับมีเวลา2 นาทีครับผมขมายตกใจทิปมีบ้านม่วงครับผมส่วนในงานบ้านแดงจะเป็นทิปมีในข้างล่างนะฮะในคำอธิบายครับ description use the most because it is the most efficient ติดตามของทีเดียวพอครับทีเดียวพออย่ากด2 ทีครับเจ็บ I admire a lot that our players are ไม่กดแล้วทีนี้กดใหม่ทำไมวะพี่กดติดตามใหม่เพื่ออะไรวะพี่ขอบคุณครับติดตาม YouTube ขอบคุณครับแย่นะเอา10 บาทนะพี่ขอ10 บาทขอค่าข้าว10 บาทนะเกาหลีเต้นเนี่ยดูดีๆเทปหรือเต้นจริงเทปหรือเปล่าเทปหรือเปล่าระวังโดนเทปนะเขาเปิดเทปนะบางทีOur atmosphere in the team is very friendly and good vibes. Something I wish we could win Cologne. When we played best of 5 grand final versus Faze and like that was really hard loss I think ทำไมเราไม่เริ่มต้นจากการลดน้ำหนัก was Copenhagen major were absolutely like without any doubt เมานะไม่ใช่มิกกี้เมาส์อัตตาแฟนเมาส์แต่เมาส์มันมาแล้วนะช่วงเนี้ยแล้วทีมสีแดงที่เจอกันนะคู่หน้าตึงด้วยเนี่ยhuge privilege when you're not expecting something being like favorites and บอกเลยนะว่าสีแดงทีมสีแดงที่มันเจอกันในคู่ถัดไปน่าจะเดือดตึงจีแน่จากฟอร์มทั้งคู่เล่นดีเล่นเดือดอยู่ Ladies and gentlemen, welcome back to the World Finals and Faze เนี่ยเสริมค้างมาแบบค้างตูดค้างตูดแบบฝรั่งขอบคุณพี่ว่ามีนะครับค้างตูด Might light the fire beneath them. They needed that and then some. So bringing that round back to life, I feel like if they can get yet another pistol, which they have been delivering on,
there is a chance at the very least. สวัสดีครับสวัสดีต่อไปด้วย สวัสดีครับตุ๊ตูรู้ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณโรลี่ฮันเตอร์โซโบครับผมสำหรับการสมัครสมาชิกครับโอเคครับตับมาครับ57ครับ57ว้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเลขพลังเลขค่าพลังที่หน้าผมบังอยู่มันแปลกๆนะเลขค่าพลังเลขค่าพลังมันอะไรอะเมื่อกี้มันแปลกๆนะอะไรไม่รู้เลขอะไรไม่รู้เลขประหลาดนะมึงปืนพกครับไปครับปืนพก 9.99 นึกว่าลดราคาอะไรเป็นพิเศษแปลกๆนะโอ้โห one round game actually, so it's going to be JL looking to save Kevlar. โดนสปอยล์ right now. As we're getting ready for, this is I will say, one of the maps I would say second round force fight for the CTs on a strong would be Mirage. JL ก็ไม่ค่อยเอาเหมือนกันเหมือนกับพี่แกนแต่ไม่มีคนรอเพราะว่าเพื่อนเอาให้เรายังดีถือว่าใช้ได้ครับเฟสดึงรอบปืนพกออกมาสวยๆครับคมๆเดี๋ยวได้ปืนพกสองรอบเลยนะเฟสเอาจัดจะลุ้น JL กับอเล็กสลับคิวกันหรือเปล่าถูกแล้วแหมแบบนี้อเล็กมันยิงโหดอเล็กซีบีอินเกมลีดเดอร์ที่ยิงได้นิดหน่อยและหล่อมากด้วยคือผมอยากไว้ผมทรงเดียวกับอเล็กซีบีแต่หน้าน่าจะไม่ได้แต่อยากลองต้องเซตขนาดไหนอะต้องเซตวันละกี่นาทีครึ่งชั่วโมงไหม Some kind of trap usually, yeah. The flash, okay, the single flash to maybe prime a big mid swing. ผมไม่พอเซต That's textbook, right? Like just get everyone towards connector, flash over, see if you can get a couple of kills. JL เจ้ากดเมาส์เจ้ากดเมาส์เล่นโอ้กดเมาส์เล่นจริงด้วยโอ้I can't believe he's actually under the shot. That's crazy. Rain's thinking this guy's got 3 kills and one of them's that. โอ้โหเด้งเลยเพื่อนบอกให้หรือเปล่าเพื่อนบอกให้แล้วกดเมาส์เล่นหรือเปล่ายิงอย่างนี้ก็โดดบินยิงไม่ได้พี่กันบอกปืนนี้บินยิงได้เว้ยเอาหน่อยแคลิกันตื่นแม็กเทนบินยิงJL พอก่อน JL พอก่อนพอเลยพอก่อน JL อุ้ยยิงโดนหัวด้วยโอ้โหเอ็มพอก่อน2 คนโดนไฟไล่แล้วพอก่อนไม่เอาไม่ลองโอ้แล้วยิงไป2 ตัว JL เมื่อกี้ถ้าปืนดีหน่อยนี่ตายอยู่นะเมื่อกี้ยิงหัวขนาดนั้นนะ They're keeping him here. Keep them on the bomb side. They go down. The explosion. They can't really afford to vacate the premises. So yeah. Okay. Very expensive round up against โอ้โหโดนอีเกิลยิงไป3 ตัว2 ตัวนะ AK ปืนล่วงหมดใช่เลยเฟสโดนดีเกิลยิงไป2 หัวชนะแบบยังไงให้เจ็บดูบอกอะไรวะมันโดนได้ไงวะ JL รุ่นไม่เจ็ดแหลกโอ้ยใครโดนก็เหวอจริงน่าเกลียดจัดอะมาจัดอะหนุ่มเอาหน่อยไว้หนุ่ม Let's go boys แคริกันพร้อมลุยพี่แกนนับเลขนะครับยิงไป2 ตัวนะเมื่อกี้ครับเอ็มแจงเพื่อนแล้วมาแน่โดนขาวรัวๆครับขาวอ่ะขาวจนไม่รู้จะตาบอดแล้วโอ้ไฟมาติดควันครับสเปรย์ลงมาเลนเอาให้เลนที่มันเอาจัดอะวันนี้เลนมันยิงไม่หยุดอะเลนที่มันยิงแบบยิงไปแล้วอะกลับบ้านก่อนอู้กระตุกฟีดเกิดอะไรขึ้น
แต่เสียงยังไปอยู่ครับเสียงยังไปอยู่โอเคครับ3-5ครับเฟสบุกแบบบุกดุดันไม่เกรงใจใครเมื่อกี้คือโดนแฟดตาบอดเลยนะโอ้โหแฟดเข้ามากี่ลูกวะชัดใครได้นับแฟดบ้างเมื่อกี้เอามาแบบโดนแฟดรัวๆโดนแฟดรัวAnd the CTs will have no choice but to say they've actually given up the lead now. It goes 8-7 3 ลูกเหรอ in favor of Faze. นึกว่าโดนทั้ง20 ลูกไป So not out of the woods just yet. This will probably be tactical timeout. You can drop a couple of M4s here. And they had about 3K. คนที่เป็นแมปวินเลดเยอะสุดของฝั่งเฟสนะอันนี้แมปที่1นะแมปที่1สถิติเฟสนะบอกไว้ก่อนนาวีเครียดเลยโอ้โค้ชตบมือเรียกแล้วบอกเอาหน่อยอเล็กซี่สั่งหน่อยอเล็กซี่เงียบแล้วปกติอเล็กซี่ต้องเชียร์อัพแล้วนะโค้ชบอกพอก่อนเลยอเล็กซี่หลุดไปแล้วกลับมาก่อนเราจะคุยกันดีๆก่อนอเล็กซี่เลิกเงียบSnacks loves a good. I know that was the calling card of Snacks really when he does first love came to G2. I love it. I think it's old school. I think it's fun. I mean, this is where the mind games begin, and let's remind everybody that this is elimination on the line. I'm calling it again. มีแผนพิเศษให้พี่บิด That's legit. It worked so well. Let's go. 30 บิตครับตบมือเดินไปตบไหล่เชลด้วย The mind of Kerrigan, I Henry. think I am. ไม่มีแดตเติลสวัสดีเฟมินิสต์3-2ด้วย Is he your spirit animal? They're going to be going for aggressive. ไม่ใช่แผนครับขนาดขาวๆบนโต๊ะเป็นรายการอาหารสิงคโปร์ข้างบนจะมีพวกแบบข้าวมันไก่อะไรพวกนี้ครับยาวๆไป Yeah. ไก่ทอดไก่ต้มไก่ผสม Okay. ไก่อบ Much more standard approach here. We got Rain. แต่จัดยัดมาครับทะลุขึ้นมาครับอุ้ยให้เอ็มโอ้ยนี่ไงแผนแตกคู่เลยเอาแล้วโดนเลนยิงเละเลนยิงเละเลนก็เละเหมือนกันครับเลยอเล็กซี่ครับดักจับล็อบไว้ได้ครับบุกเข้าบีมาแล้วอเล็กซี่ยิงให้ครับอุ้ย2-2ครับ2-2ได้แผนอยู่ครับบรูกี้ JL ตื่นหรือยังกระถามแค่นั้นแหละ JL โดนควันปิดอีกลูกครับโอ้ยช่วยแล้วครับดีๆเหลือบรูกี้แค่คนเดียวรู้มุมครับต้องนั่งหลังเบนซ์รอก่อนครับโอ้ยแล้วบรูกี้โดนกำหนดตำแหน่งเรียบร้อยดักถูกทางเลยบรูกี้โอ้ยมาลุ้นเฟดมันลุ้นไปแมปเขียวเปล่าไปแมปเขียวหรือเปล่าไปแมปเขียวหรือเปล่าโอ้โหเล่นก็แชทบอกไม่มีภาพอ่ะเราเป็นหน้าที่นักพากย์เราก็ต้องพากย์ให้มันนี่ให้มันหน่อยเอาแล้วไอเลนบอกผมมาแล้วพี่ดันกลางมาโดนยิงอ่ะเละเลยบิดPimp brought it up on the desk, and now mid contest seems to be afoot once again. Right side smokes, and okay, there's a little bit of misdirection coming out from him this time. Looking nice. Okay. We are going to see this force by Baron as well. We've got the SMGs for them as we enter. เป็นในนั้นเลนครับยิงวอเตอร์ฟูลไปได้บุ๋มมันจะรู้แฟดสวยด้วยนะเมื่อกี้ยกมือครับโอ้แล้วเลนเอา3ครับโอ้เปล่าครับเป็นล็อบโอ้โหสุดท้ายอเล็กซี่ครับพยายามจะสวนคืนได้แต่ไม่ได้ครับไม่พอเอาแล้วเฟสอัพแล้วของจริง Control the entire play from Navi. They were trying to stuff him. They were throwing body after body at him, but Rain stood tall. Well, ไปแบบเขียวนะอย่างเงี้ยไปแบบเขียวนะเฟสอัพอ่ะแล้วเรนอ่ะพี่เรนอ่ะที่มันยิงอย่างเงี้ยใครยังหยุดเขาอยู่โอ้เจลทุบเจลอย่าเดี๋ยวโต๊ะพังโต๊ะนี้มันเป็นโต๊ะแบบโต๊ะยกขึ้นยกลงโอ้ยสเกลครับของทางด้านอเล็กซี่บีอยากจะสเกล Rain is just such a monster. โคตรเดือดเลยพี่เลนยิงไป15-11นั้นเป็นเดือดมา2แบบแล้วด้วยนะไม่ได้เดือดแบบเดียวพี่เลนอย่าดับนะแบบหน้าแบบเขียวๆอ่ะแบบเขียวๆฝนมันตกง่ายนะอ้าวแท็กจริงครับได้แท็กแต่ไม่ได้ตบยิงพี่เลนมาพี่เลนโดนตะเกายิงตัวเกือบแตก
Looks like the intent is towards the B bomb site with Rops. ไม่เป็นไรพี่แกนไม่ต้องยิงพี่เลนแบกอยู่พี่แกนอันไว้แมปหน้าพี่แกนน่ะพี่อันไว้แมปหน้าคุณประเกียนบอกแพ้เพราะอะไรแพ้เพราะอเล็กยิงได้อเล็กยิง15เพื่อนเลยจนAnd it does feel like these players, these CTs, they're ready to spring into action. เริ่มหลุดครับทางด้านนาวี Round certainly not guaranteed. Deagle's deadly in the hands of Navi. ดีเกิลพยายามจะยิงหัวให้ครับโคเวอร์ไฟมาครับคอสมายิงสวยอยู่แต่ไม่เพียงพอเนี่ยด้วยความที่ว่าโดนแล้วไม่ตายครับ And that's going to be Rain finding himself yet another kill here. And yeah, มาดูครับว่านาวีจะได้สวนคืนบ้างไหมครับผมว่าต้องได้เลยนะนาวีเอาแบบมันขอโอทีไปเลยครับขอโอทีนิดนึงขอโอทีได้ไหมไม่ขอเวลานอกด้วยนะปล่อยไหลหรอโค้ช It does not feel good, generally speaking, to just sit in the middle valley and wait for the CTs to re-aggress on you. But when you have 4 bodies there, อุ้ยโอ้ยโค้ช you will find the kills. โค้ชไม่ขอโค้ชบอกไปเลยโมเมนตัมปล่อยโมเมนตัมเลยโอ้โหพี่แกนสเปย์โอ้แล้วดูเพื่อนยิงอ่ะ17 16 15ยิงเฉลี่ยเวอร์จัดในขณะที่นาวียิง15ตัวเดียวมีบิดยิง11แล้วโดนดับไปแล้วอ่ะบิดโอ้พี่เลนกับฟอสเซนคอร์สยิงหายอ่ะเล็กซี่หายไปแล้วครับในไซด์บีเป็นวอร์เนอร์ฟูลพยายามจะซ่อมให้ครับยิงกดเลนไปแต่เสียเจเอาไปเหมือนกันครับเอาแล้วในมาร์เก็ตครับโดนไฟไล่มาครับออกทางขวาเอ็มลงมาโดนดักยิงได้ครับฟอสเซนกับเลนยิงขนาดนี้ใครจะหยุดอยู่ครับวอนเดอร์ฟูลบอยพยายามจะซ่อมให้กับวอนเดอร์ฟูลบออยออฟล่วงนะครับแย่แล้วครับ12-7ครับ12-7 In the first half, we were saying, yeah, they've won the pistol, but the gun rounds are looking so weak. They're not converting these key rounds in advance. ไหลครับไปแบบเขียว and give themselves a chance. มีเวลานอกเหลือด้วยหนึ่ง And so far, so good, completely undefeated in the second half so far. ยิงอ่ะ Such a massive turnaround. The mentality of Faze right now has to be at a high. This is looking so stellar for them. The mid ร้อนหัวร้อนที่หัว The individual plays when they sense a ยิงไม่ออกครับนาวี but one more round. That's what they need. โดนไฟดักยื้อเวลาครับทะลุกลับมาเตรียมบุกบีไว้พี่แกนลงมานัวให้ครับอุ้ยแล้วเสียเลยไหมครับพยายามสเปรย์มาแต่ไม่ตายครับผมพี่แกนโดนขาวเหมือนกันครับน่าเสียดายถ้าอเล็กซี่บีล่วงไปที่แตกพ่ายเลยครับตรงนั้นโดนไฟครับเผามาครับใช้ควันปิดไปเนตสวนซ้ำให้ครับโดนกดเลือดเกือบหมดทางแล้วครับไปทะลุหน่อยไหมฮะเอาหน่อยไหมฮะโอ้ยแล้วเพื่อนออกมาโดนหน้าหลังอะดิหน้าหลังซ้ายขวาเลยเมื่อกี้โอ้ยเป็นบิดครับพยายามจะดันออกไปยิงกลางนะครับแล้วเป็นอเล็กซี่บียิงทางด้านแกนไปได้ฮะพี่แกนกระโดดขึ้นมาวอเตอร์ฟูลเอาหน่อยสวยงามครับแต่เป็นล้อมเขาไวกว่าโอ้โห3-4ฮะตอนนี้นาวีต้องมากกว่านี้ครับนาวีอเล็กซี่บีมี AK ในตัวอยู่อเล็กซี่บีYes, it's funneling them right towards this B site. ได้ก่อนนะสวยงามจัดๆอะ JL เอาแล้ว JL ยิง2หัว JL บอกพอก่อนเลยจะบุกอะไรผมตรงนี้ผมนั่งดักก่อนพี่ได้มาแล้วครับส่วนล็อบ How does he peek this angle? Might not even matter because Ema is coming right in for the finishing. โดนหลังครับโดนหลังโอ้ยเก็บหลังมาได้ด้วยครับอิมใช่เลยครับเหลือฟอสเซ่แค่คนเดียวเส้นบอกถอยดีกว่าเก็บดีกว่าเอาแล้วมาแล้วครับทางด้านนาวีเริ่มครับเริ่ม Wow, it looked like a done deal. It looked like there was nothing left to be said. One flashbang could have made all the difference towards short before they swing. แมปแรกก็ไม่ออกกับบรูเกมเริ่มมาแล้วครับแมป2ให้เริ่มตื่นเป็นบิดที่ดันกลางยิงสู้ไม่ได้ครับแพ้กลางยาวโอทีหรือเปล่าโอทีหรือเปล่ามาแล้วนะปืนมาแล้วนะเวลานอกลั่นเลยครับ They'll have a couple of buys in the bank, but then if it gets to the point where they tie things up, we get the double digit. โค้ชสั่งแล้วทำไมไม่แพ้ไปเลยวะเราอยากเล่นแมปเขียวไม่ใช่เหรอไปเล่นแมปเขียวโอ้ยัง
Very concerning situation now for Faze. They had that in the palm of their hand. JL snatches it away from them. Yes. อย่าบอกนะว่าขอเวลานอกแล้วแพ้เหมือนเวลานอกรอบ2ขอผู้แพ้ปั๊บเลยนะไหมขอผู้แพ้ปั๊บขอผู้ไปบิดวิ่งกลางเลยโค้ชบอกดันกลางเรียบร้อยดันกลางตายกลางแพ้ไปเลย They've gone for the mid control, which has worked out fantastically due to Rain's entry attempts. They've had that A exec early on. Really haven't really seen ซีรุ่นไม่ยกหน้า with the exception of the push through ผมไม่แบบไม่ต้านลม going back to what's tried and tested. So these next 2 rounds 3 AK ครับ Navi right now, but if you lose these next 2, that's when you are in a lot of trouble here. But the money อ้าวนี่วอเตอร์ฟูลไปก่อนเลยโดนพี่แก้นยิงโอ้ภาพตัดเลยโอ้ my god ทะลุมาแล้วครับทะลุมาแล้วเหลือ3 ต่อ 4แล้วไวครับ3 ต่อ 3ครับเอ็มยิงซ่อมไหมครับ or do they continue with their push and assault in towards the A sites? It looks Wonderful. like things down here. ดับยาว Wonderful Frozen at the A ramp and now นั่งนิ่งรออยู่ครับไปแล้วครับยามขึ้นกลางมาครับดันกลางเก็บแจ้งตำแหน่งมุมท้ายแล้วเลนโดน3 คนสวยงามจัดครับนาวีโค้ชสั่งครับกู้แผนแก้แผนมาได้ไปเผาจังเกิลครับได้เวลาแพนแล้วเนี่ยได้เวลาแพนอุ้ยเกือบได้โอ้โหถ้าได้ตัวเมื่อกี้แล้วสุดจัดฟอเซนไม่ดีฟอเซนโอ้บรูกี้แย่แล้วเขาเหลือเจลคนเดียว2-1 JL ซ้ายขวาเจลได้ก่อนเจลพยายามแล้ว JL โอ้โหเฟดมาครับเฟดมา What a way to respond ไปแมปเขียว making this series 1-1 after having a horrible start to the game. They come back right at it here on Mirage. ไปกันต่อที่แมปเขียว Great mentality being showcased by the Faze boys. This was a very good game for them. It felt like they got into that flow state on the team side. Felt like they were definitely fired on all cylinders and looked like a much better version of the Faze that we've seen all tournament long. Absolutely, and what we see as well is reminding me very much the game from fall finals where on Ancient it felt like Navi are completely looking lost. They are not having their game. มันบอกไม่มีภาพเท่ากับ well, they came back ไม่มีภาพอะไรไม่มีภาพอะไร on Ancient. ไม่มีภาพอะไรไม่มีภาพอะไรไปฟังใหม่บอกแล้วนะแมปเก่งเฟดนะแมปเก่งเฟดนะเปอร์เซ็นต์วินแมปนี้ 70% นะตึงๆหน่อยแต่มานะ We saw it in the last round as well. The flash in towards CT spawn, the dynamic and the synergy between the players. ใช่มันแข่งมันหงอยจังมันโดนบังคับมาแข่งเหนื่อยหรือเปล่าเวลาจะไม่ได้เพราะว่าไปแข่งสิงคโปร์ต้องหมุนเวลา We see it now here as well. They played 4 maps so far at this tournament and they lost 3 of those. Absolutely. I think individuals just stepped up on Faze when it really came down to the wire and they were about to be eliminated. I mean, Rain had some impactful rounds there and he was just carrying entries throughout the round-to-round basis, and honestly, this is so much easier to play Counter-Strike if you're always in this 5v4 situation. There's a pattern though when I look at these stats from the Navi players. We saw it yesterday as well when they were playing against Astralis. Alexi B was top rank, and that's not necessarily a good thing, right? So do you think it comes down to some of these Navi individuals simply not hitting Wonderful boy ยิงไม่ออกอะดิ I think they were at some points definitely out-aimed, even though I think สวยจัดอะอเล็กซี่บีได้ยิงเดือดมากเลยยิงโคตรเดือดอะชัดยิงแบบยิงคมจัดวันนี้แต่ก็ไม่พอเพราะเพื่อนยิงไม่ออก Navi should have been winning this. I mean, they all had it in their hands. 7-5-83 I think it's fair that you raise a question in that regard, and mainly because of the fact that we've seen Navi play at such a high level that it's a bit of an abnormal to see them play 4 maps and lose 3 of those. So they are struggling a little bit more now than they have been for quite some time. However, the series is 1-1, and we gotta focus a bit on Faze because they did play exceptionally well right here. It did feel like the momentum and the pacing of the T side coming out for Kerrigan, the calling as well was just looking super solid. So it was like watching the old Faze in a flow state almost. And it wasn't like calls. Alexi B ยิงเดือดคิดว่าไงนะ defaults or variation of defaults that were it's not easy เรียกได้ประมาณ50ชื่อคนนี้ Alexi B นักพากย์นี่ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะคนนี้ไปยาวๆแล้วแต่คนจริงๆ but at some point Kerrigan actually had to calm his teammates down to allow him to call because they were laughing. They were พี่เลนนะแบกเกินนะพี่เลนนะ such a nice thing to see and
พี่เลนกับพี่ล็อบอะบรูกี้ก็ตื่นแล้วอะจากแมปที่แล้วยิงไม่ออกอะบรูกี้มันตื่นแล้วอะพอเส้นที่ทรงส่วนพี่แกนยังไม่เอาพี่แกนรุ่นไม่เอาอะไรเลยเหมือนเคยเอางี้นะเว้ยผมพลาดเฟดมาบ่อยมากมิลาดของเฟดเนี่ยพอพี่แกนจับอาร์คปุ๊บไม่เคยได้ฆ่าไม่ได้ตลกนะไม่เคยได้ฆ่าเพราะว่าการที่เอานั่งเอาอาร์คอุดไว้ตรงนั้นอะไม่เคยมีใครบุกเลยไม่ได้ยิงสักรอบหนึ่งอะแล้วพอโรเทตปุ๊บโดนยิงอย่างนี้ประจำเลยตลกอยู่อะได้ฮาอยู่อะอาร์คพี่แกนแบบเขียวอะดูแบบแบบโอ้เอาเงี้ยแบบเขียวนะนาวีอ่ะ 85.7% เล่น 12 แพ้ 2 โดนเฟด 60% เดี๋ยวมาดูแบบเชิงลึกแบบเขียวลีโอล่าสุดแมปเขียวนาวีเล่นไป4แพ้1แล้วเป็นสกอร์ค่อนข้างสูงนะ13-11 93-13-11 13-11คือชนะด้วยสกอร์13-11ตลอดส่วนทางด้านเฟสจะอยู่ที่13-11 11-13 20-22แล้วก็11-13ทรงเฟสไม่ค่อยดีสกอร์จะเป็นของทางด้านนาวีแล้วไปทางเยอะสกอร์ไปทางเยอะเจ็บคอสกอร์ค่อนข้างไปทางเยอะสกอร์ค่อนข้างไปทางเยอะๆหน่อยสกอร์สูงทั้งคู่13-11รัวๆ11-13กับ13-11รัวๆชัดสักพักหนึ่งจบ13-5สักพักจบแบบนาวีชนะ13-5มีภาพไหม13-5สมการสูงนะสมการสูงเท่ากับต่ำหรือเปล่าI still think he's one of the greatest anchors that we've had in the scene right now. But อาจจะจบแบบ13-5ให้ชาวแชทแบบสะดุ้งมาก The answer is maybe. What I'm going to say 13-0 แพ้ไปเมื่อวานครับ13-0 ไม่ใช่อะไรนาวีไม่มาที่โดน13ไม่ใช่นาวีที่โดน13-0มันไม่มาใช่ไม่ได้มาแข่งพลาดเอง13-0อะไรไม่มีแพ้ข้าวมันไก่ใน13-0น่ะกินข้าวมันไก่แล้วมันหายใจไม่คล่องยิงไม่ออกHe was the best anchor previous years. Sure. So it might be the point. เขาไม่ให้ดูตอนสับมีดเลย I've seen that on Inferno. I've seen it on Mirage. Needs to do establishing it. สวัสดี2กล้องด้วยสูงต่ำคืออะไรนะครับไม่รู้ว่าแชทบอกว่าเท่านี้คือสูงเท่านี้คือต่ำผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเลยต้องถามว่าเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ต่ำเดี๋ยวต้องถามแชทนะผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปทางนั้นเลยอันนี้แบบจริงจังเลยนะผมมาพากเพื่อความสนุกดังนั้นผมจะเชียร์ทีมที่ดูเป็นอันเดอร์ด็อกเสมอมันสนุกอัลติเมทบางทีก็ยิงเดือดอยู่นะผมเคยดูแบบอัลติเมทยิงโน้แบบยิงเวอร์ยิงแบบยิงแบบพี่ทอยHe's always kind of delivering in this kind of matchup, and it's funny to see how Frozen kind of falls off, and he is the one that needs to be adjusted, and then Brokey is the one like picking up the slack compared to some other games. So it definitely feels like his style works well against Navi, and we've seen it beautifully on this CD side, especially of Mirage, where he was just locking down angles, locking down these sides, and he was really impactful throughout the whole half, no matter what gun he had, whether it would be USP or M4. And I think it's fair we put it into context because I agree with you. I think he plays a bit more intuition, maybe not the most สูงก็แบบนั่งแข่งอยู่ชั้น2ครับชั้น3ก็ต่ำหน่อยชั้น3ต่ำก็แข่งอยู่ชั้น1หรือใต้ดิน He kind of throws them off guard a little bit. Do you think that's part of the strategy for Brokey as well, knowing that he is a player that is a little bit more expressive on the server, plays on his intuition? Do you think he knows deep inside that the more he does that against a team like Navi, the better? I mean, it adds definitely to the layer of unpredictability. It really means that he is the one dictating the tempo, and it can backfire sometimes. If he has a bad game, the intuition is not flowing as well, then he relies maybe more on Kerrigan to give him ideas. But if he's playing well,
Well, he's creating the playstyle around himself, and I like to see that he's very vocal in comms as well. And อยากให้รีบจบมากอยากชกคอมเมเดียนโอ้ยแล้วชกไม่ได้นะเมื่อวานยิงเถื่อนอยู่นะแอตลิสอ่ะแล้วคอมเมเดียนมันยิงแบบพีคยิงอย่างกับซันทะเลสเลยนะเมื่อวานอ่ะเขาหันข้างให้แต่ก่อนนี่ยิงว่าวนะเดี๋ยวนี้พีคมาหัวลั่นเลยนะไม่มีแล้วนะแบบยิงแบบวางเมาส์ตลกอ่ะพี่แคเดียนน่ะยิงเถื่อนอยู่นะเฮ้ยแอบกินข้าวแป๊บนึงนี่มี10 นาทียังกินทันใครยังไม่กินข้าวบ้างอย่าลืมหาข้าวกินกันรู้ป่ะเป็นห่วงเกียร์แต่พอควรนะอย่าเกียร์รุนแรงเยอะเกินเอาให้แบบว่ารักษาสังคมเราให้มันสนุกนะรู้เปล่าผมอ่านแล้วมันแอบเครียดตึงๆเราสนุกไปด้วยกันดีกว่าใช่ไหมเราสนุกไปด้วยกันอยากให้เป็นมาแบบมาสนุกกันนะอุ้ยเหลืออีกเท่าไหร่นะแล้วทำไมแกะกล่องไม่ออกกล่องข้าว1แว่น0จริงวันนี้ร้านข้าวที่ผมแอบซื้อตอนเช้ามาเขาขายแผนงปกติคือแบบ6 โมงครึ่งคือหมดแล้ววันนี้ผมเลยไปไวกว่าเดิม10 นาทีเพื่อไปซื้อแผนงที่มันเคยหมดเพราะผมอยากรู้มันอร่อยไหมรู้แล้วว่าทำไมหมดอร่อยจริงแผนงหมูกินมาแทสมันใช้ได้เลยเข้าใจแล้วงั้นข้าวกล่องราคา50 บาทแล้วครับ50 บาทอยากอยู่แบบแถวๆที่ข้าวกล่องราคา30 บาทจังเลยอยากลดต้นทุนงานใช้ชีวิตร้านแถวบ้านหรือขายอยู่ในตลาดสดจะเป็นตะลุงเอามาวางหลายๆกล่องเอามาขาย อิเล็กทรอนิกส์ยังแข่งอยู่ครับแต่เพอร์เฟกโตไม่เห็นแล้วไม่แน่ใจว่ายังแข่งอยู่ป่ะนะแต่อิเล็กทรอนิกส์ยังแข่งอยู่อิเล็กทรอนิกส์อยู่ทีมไอเจมอะอิเล็กทรอนิกส์ราคาไม่ถึงไม่เลยแต่บ้านขั้นต่ำประมาณ30 40ไม่มี30แล้วมี40อย่างเดียว40กับ50กับ60อร่อยแบบเพื่อหลุดคุ้นๆนะไม่หลอกเด็กนาวิอ่ะแบบนาวิแบบเขียวแบบนี้นาวิให้เดี๋ยวแบบนี้นาวิเอาให้หนุ่มๆเวกโตอยู่ซีนายเดี๋ยวโดนนั่งเบนซ์อยู่เพื่อนมาอยู่บ้านหนูไหมคะกระเพาะเหรอกระเพราห่อละ29 บาทไม่เอาบ้านผู้ชายคุณออกไอ้พวกพิมพ์ครับแล้วแอบมาพิมพ์ค้าทีหลังไหมค่ะด้วยนะไหมค่ะนี่ไม่คุยกันแล้วนะพิมพ์ค้าขาผิดผู้หญิงปลอมแน่นอนเราต้องเริ่มต้นจากการพิมพ์ค้าขายให้ดูกันKerrigan spoke about a great mentality. Do you think, as a temperature check right now, that the momentum have changed sort of? Definitely. อยู่แถวผมไหมข้าวกล่อง30บางเมนูคุณภาพพอจะสู้70 กรุงเทพได้อยู่เท่าไหนเอาคุณพาดอกซ่าด้วยครับสำหรับกิฟต์ซับให้คุณจอเจหนูว่าเป็นเพื่อนกันเหรอครับน่ารักมากครับคุณจอเจจำชื่อกันได้เลยThis is going to be incredibly, actually, intense game. What I would say. Historically speaking, we know Ancient to be a map that Faze likes to play. You can see it here as well. They played it 10 times the past 3 months with a varied success. I feel like Ancient has been one of the consistent maps for them, even in their, let's call it down period. วินเลจอยู่ที่ 86% ครับนาวิ I feel like they always remain competitive on Ancient. So when you're saying this is a tense game, when you're saying that this could be a competitive match, ก็ไม่น้อยหน้านะ as well, do you think Faze is good enough to play against a team like หิ้วข้าวมาให้พี่แว่นค่ะพร้อม
บริการป้อนข้าวราคา I want to 1,500 see Faze as a ไม่ราคา favorite คุ้ set น all ๆ of a sudden in this Tell best me of why. 3. I think this is a good map. ป้อน Don't get me ข้าว wrong against Navi. They played it 14 พี่แวน times. ต้อง They ป้อน have น้ำ like ชก 86% ป้อน of น้ำ the กลับ win ด้วยไหมครับ ratio on it. But I remember Back. one specific occasion, and that was fall finals when these two teams actually played it in best of 3. ไม่ It 30 บาท was the second map, I believe. มีอยู่ And it all went แต่ต้องเป็นเขต kind แบ of บนอก south เมือง for นะ Faze there because they had the game in their hands and 10-2 scoreline was kind of thrown เตียติดตรงที่ว่าถ้าไปอยู่ away. แถบนั้นเนี่ยอาจจะ It was เวลางาน such a จ้างหรืออะไรมา close จะ game รับ and ยาก a lot of เพราะว่าเดิน situations ทาง were ลำบาก intensely like clutch, I would say. And in the end, Navi managed to win the map, win the game, and went on into the finals. So, if anything, Faze can take away from this is that actually Navi is beatable on หนองมน Asian ขับไปมอ because บู they ป were กติ supposed to beat them last time. I think that's an excellent point, right? Because you're right in saying that Faze were leading that game and they were มัน supposed แถบ to มหา win ลัย that ปะ game. And we all แถบมหาลัย remember ถ้า the ต่างจังหวัด 1v1 แถบมหาลัยราคาดี where เชียว Kerrigan had มันต้อง a แข่งกัน great ขายให้เด็ก opportunity ปะ closing it out, pushing it รา into คา a third. ขายให้ It เด็ก was นักศึก so ษาอังกฤษ competitive. So when Faze were รา just คาดี outside speaking about ราคาเข้า Asian, แถ do บ you มหา think ลัย that was a point of conversation as well? Do you think Kerrigan reminded the boys that, listen guys, last time we played Navi just a month ago, we were leading 10-2. We were the better team. We were supposed to win. Is that a way of installed confidence into your players? I better hope it was mentioned at least because it showed me that that team was actually the team that I saw on the second half of Mirage right ใน now. เมืองไม่นับ Everyone ไป is แล้ว going and getting entries. Everyone is playing well. Everyone is calling well. It was just a ผ different. มว่าเฟ phase สระหว่าง that นา we've วี seen. เงินน้อย And มาก For Ancient, that was the switch as well. 10-2 half in the I mean 10-2 start in the beginning, and then Right. suddenly falling flat on the T side is actually showing that มันสลับกัน Kerrigan maybe is the one เมื่อกี้ needing ผมว่า to do some แบบแรก adjustments ตอนแรก when it comes to calling เฟสก็ยิงไม่ออกแบบแรก preparation. ยิงไม่ออกเลย And let's see how it pulls off. If anyone, Kerrigan can do it. And where does that leave Navi in this whole conversation? We're speaking about the best team. ผมว่า in the world. Navi We're ว่ะ speaking คุณ about เมื่อ the กี้ team that's won 2 Tier 1 trophies in a row. We're speaking ต่าง about the main favorite heading into the เรา major. มาสู้กันดีก Now ว่า they're just one map away. เมื่อกี้ Where you arguing right now that Faze could ร potentially อบ be นี้ the คุณเชียร์ favorites เฟส from แต่รอบนี้ being ผมจะเชียร์ eliminated นาวี as โอเคไหม the first team here in Singapore. So you're looking at Navi right now. They played 4 maps. They've lost 3 of those. 2 against Astralis, 1 against Faze. Do you think ถ้า they're ชิด playing? มหาลัยเลย You แพง know, อยู่แล้ว do you think they're playing bad ค่า counter ทีม strike แพง compared to their normal self? ไอ้ Or is the ค่าที่ competition แถบ just ม a หา bit ลัย too มันรา steep คา right เวอ now? ร์แล้ว I feel like they're definitely showing weaknesses. ถ้าแว่นทายผิดแว่นจะเต้น Finally, 4 นาที they've been way too good for the past few months, and เหนื่อยเลยนะ these เต้ are น some 4 of นาที the อะ first แก่ weaknesses. แล้ว They นะ are backs against the wall. Anything specific you've seen so far in the tournament? I think individuals are Yeah. just a little bit It's off not when it me. comes to performance. It's like a little bit below the average, and at the same time, I feel like losing a lot of clutches. We've seen JL, winning some of สวัสดี the คุณโท clutches, จิน those นะ clutches of Inferno. กลับไป But ฟิว for ไว้ the most part, against ได้ Astralis บอก and ฟิวไว้อย่าลืม even เลทมาหา against, แว่นด้วย Faze on เอา Mirage, ครับ I feel like there's just not enough firepower when it comes to those tense situations. Those 2v2s, 1v2s. It's just very, very close, but รอ not. เล่นครับไม่ต้องบอก I know you asked ไม่ต้องบอก about ไม่ the ต้อง just บอก before we went live if we could get information เดี๋ยวเลท about คืน the เดี๋ยวเลท round. คืน Because I guess you feel like that's แต่ somewhat TOY มา important. ไม่เป็น I เว can ลา tell you ไม่รู้ that มา Faze วัน won ไหน the บ้าง knife นะ and they choose to start on the CT side. So what does that tell you about the mindset heading into the game? Absolutely something that I was pointing out before. If you get the guns blazing start, it's insanely how you can snowball on the map like Ancient. You have to fight for everything. Also on the CT side? Also on the city Yeah. side, I feel like you can actually เอา take ผมมี a เพ lot ช of ร control ช่อง since ที it's วาย from ด้วย the get-go. พวกคุณ Middle มี is หรือ the เปล่า contention that T's can fight off, but cities are ผมมี having เพชรช่อง the TOY big นะเว้ย approach for that. Lane is another thing where you can just มันไม่เปิดแจ้ง purely เตือนเหรอ fight เปิด and นะ Kerrigan มันไม่ and ขึ้นเหรอ Rain in those B positions, cave บางที positions. มันไม่ขึ้นนะสิ They are going to push a lot of smokes. They're going to be really, really สวัสดีคุณได้ annoying. ด้วย If I'm ดู JL โพสต์ใน and นี่ก็ได้ on T ใน side, Facebook ก็ได้ I'm gonna be super ใน Discord ก็ได้ hyper aware ใน Discord วันนี้ลงมาไม่ได้ลงแน่เลยวันลืม anything that can happen potentially with the smoke pushes, smoke flashes, all that kind of stuff is going to be dangerous for JL. There's แพ two ง duels แต่ on มอ this map that I want พื้น to ที่แถวมอ highlight รา for คา the เวอ viewers ร์ at home ready to watch this game. And I want to ask ที่ you มัน the แพง question as well. You look towards the mid area, as you said, you have ถ้าขายบ้านขายที่แถวมหาลัยนะ against ถ้าเป็นมหาลัยที่ Frozen, เด็ก that in มัน itself เรียน is ตลอด gonna นะ be a บอกเลย very โอ้โห cool duel. ราคา And then you have Alexi B หลักเกือบ playing 10 ล้าน in อะ the cave area, so to speak, against Kerrigan. Those two are players actually who takes a lot of fights within the lane area, within the cave area. So you're looking at those two duels. Ima versus Frozen. You're looking at Kerrigan versus Alexi B. You said Faze could be the favorites right here. Do you think it'll be determined as to who of those two duels have a better showing, so to speak? Absolutely. I mean, it all comes down to shooting. It's Counter-Strike after all. You can have perfect calls, you can have perfect อร่อยมาก micro corrections, เป็นการลงทุนที่ but ดี in ว่าไง the พี่ end, คุโระ it's all coming down to who ยอดห clicks มา the แด head งเอาช faster, นะยอด and ที well, มหมาน้ำเงิน you ได้ can ด้วยส predict กอร์ that, ขาด right? ลอย I love that. นี่แหละ Sometimes คนที่ Counter-Strike ให้ is คุณ very ยาวไป simple. We can เลย talk about it, we can analyze it, we can go into depth. But at the end of the day, if you're not killing your opponents, there's no way you're going to win the game. You
ยอดหมาแดง have been not performing well ที่ enough มา on อ an อกหมัด individual point. Is there เอา any แรง player นี้ who's ระวัง particularly จานโกรธนะ is อุ๊ยทำอะไรอ่ะ to step it up here and เฮ้ยกินอะไรอ่ะ than someone
finals. น้ำเหลือง to give credit to JL here because for Ancient I think for the position ชัด that ชัดเลยเมื่อกี้ ชัดเลย น้ำผึ้งมะนาว no matter the game that they're playing and yeah he hasn't had bad tournament or anything like that but for Ancient I want to see him as the one kind of leading the charge because Bit is always going to deliver on the day side of the name. พี่คุณรู้ไหม It might be a little bit, กดมา3 เดือนแล้วพี่เห็นเยี่ยวคุย he needs to lock down that as well and I'm going to be keeping an eye out for him. Frozen versus Amon, you have Alexi B taking on Kerrigan, you have Maui Snake taking on Henry G. As to who is actually the better player, I don't know, but let's find out by talking to the casters. We were doing so well while you're opening that can of worms. Maui, we do have the next and final map of this series. I have to say the Norwegian force of nature, there was Rain, single-handedly has carried them through that second map. 3 opening kills time and time again. He was dominating Mirage, but can he keep it going on Ancient here? That's really going to be necessary. Last time around, they faced off on Ancient. It was not the story. It was Wonderful who popped off. Seiko set the stage well that they are going to be on the CT side. They have an opportunity here to gain a lot of confidence because Faze have earned that. They have earned confidence in this series. And what better way to send one of these teams off? Blast Spring Final, it was Navi that won. Blast Fall Final, it was Navi that won. We'll see if third time's the charm for Faze right here. เขาบอกว่าได้มา2ก่อนนะนาวีเจอกันก็เก็บรอบนี้จะเป็นนาวีหรือเปล่า And we'll see if Navi can finally win a pistol. It feels like pretty much every single one has gone against him so far. As will be Brokey defending with the P2000. He's got an HG in reserve as well. He's even dropped a lot of utility here. He's got Kevlar, a nade, smoke, and a flash to hold middle. Oh yeah. There's the break. Okay, spots a little something, but วัดกันโดนัทครับผมโดนัทแห่งความตายโอ้โดนัทแห่งความตายครับวอเตอร์ฟูลกระโดดเข้ามาโดนเข้าไปครับล็อบยิง2ครับเหลือบิดแค่ตัวเดียวบิดไม่ไหวครับเก็บโคกมาได้ครับเฟิร์ส felt like they knew what was coming. They had players in positions. They had Robs all the way back in Donut right there. That was well put together. ถ้าตามสถิติควรเป็นของนาวีถ้าตามสถิติเป็นของนาวีแต่โมเมนตัมตอนนี้เป็นของเฟสก็เลือกเอาว่าคุณจะเชื่อโมเมนตัมหรือคุณจะเชื่อสถิติเกือบ 100% 80 กว่าเปอร์เซ็นต์วิน80 กว่าเปอร์เซ็นต์วิน And a full eco for Navi here in round number 2. Nothing invested apart from a bit deep. ตกรอบเลยครับแพ้ที่ตกรอบเลยนะ Frozen, bit of a rush series for him. Seems to have a lot of unfortunate deaths here. But we'll see if he can find some confidence as they take control of the lanes. This is going to be one of those rounds really worth commentating, I'm afraid. No, this will be bleeding out. ยิงเป็นเพลงด้วยเมื่อกี้โอ้เจลตลกเหรอยิงเป็นเพลงจริงตึง You really do need to take some sort of control on the CT side early on, and whereas on say a couple of อารมณ์ดีเจล or maybe even Nuke, you can't really be quite as oppressive. อารมณ์ดีจัดๆโอ้โดนหัว dictate a lot of the action early on as a CT. And I just want to say I really appreciate Seiko's insights on the desk. ทีมที่เพิ่งได้แชมป์มักจะร่วมฉลองแชมป์หนักไปหน่อยตามสุดมันจะปล่อยตัวปล่อยใจโอ้โหนี่ก็ฉลองแชมป์ยิงโดนหัวนะไม่ตลกนะโอ้โดนเนตเหมือนกันครับฟอร์เซนวอเตอร์ฟูลตายไปเลยครับพยายามเลยครับพยายาม I'll get back at the desk. He's back to playing. It's everything in its right place. So couple of kills, that's pretty much all they could hope for. And อันนั้นโชกยาวไปหรือเปล่า some grenades, that's about as good as it's ever going to get. ไหลยาวนะ Yeah, we're all good here. If you're just joining us, you're not sure the context of this game. It's elimination here at World Finals. Both of these teams losing out yesterday. It was Navi that dropped to Astralis, believe it or not, 0-2. And then Faze lost to Mouse 0-2 as well. Both teams looked rather weak in the opening stages. I will say, considering how I felt this tournament, I do think jet lag does have a factor here. Traveling like west to east is messed up. บายจากทางด้านดาวี่ครับส่วนเฟสปืนไม่ค่อยดีแต่มีใจเพราะว่าได้มา 2-0 ก่อนครับปัดกลางเช็คก่อนครับอเล็กซ์บีคุมกลางมาได้แล้วนะการคุมกลางได้เนี่ยจะได้ข้อมูลเยอะมากในแมปนี้นะครับดังนั้นเนี่ยฝั่งที่บุกจำเป็นต้องคุมกลางให้ได้คุมกลางให้ได้ก่อน Sometimes it's just so powerful. Everyone overlooks it. Like if you drop it in a couple of times a half, like you rarely get checked.
We'll see. รอบเองเฝ้ายาวเลย Fantastic today. ไม่ยอมไม่เข้านะ Doesn't even look like he actually wants a challenge. He's just making sure that nobody's going to push too early on. ปกติเราแบบนี้เนี่ยจะเห็นเฝ้า A กันน้อยนะเฝ้า A แค่คนเดียว rotation กลับมาครับเข้ากลางสูง2ยิมเห็นเรียบร้อยนะพอรู้แล้วว่ามี2คนถอยกลับไปครับแล้วทะลุเข้าโดนัทเรียบร้อยครับโดนควันปิด40วิโดนัทถอยเลยครับตึงอยู่นะตอนนี้จะเข้าทางไหนดีครับนาวีต้องเลือกเข้าดีๆครับต้องเลือกเข้าดีๆเลือกเข้าให้ถูกผีก็ออกมาครับบรูกี้ยิงไป1ครับแต่ได้ไปแค่ตัวเดียวครับเพื่อนคอสกลับมาเก็บในด้านอเล็กซีบีไปได้ครับฟอร์เซนยิง JL ตายไปเหมือนกันครับโอ้โหแล้วเหลือเพียงแค่2ต่อ4เท่านั้นครับแผนมาแล้วครับจังหวะแผนโดนเข้าหลังก่อนครับหลังโอเคอยู่แต่ไม่มากพอครับเป็นนับ3แล้วครับเฟสOh, right. That's what matters. Yeah. Of course. Okay. He couldn't have played it better in terms of positional control. Yes. Went for the double spray down. The round was already secure. That's a huge one for Faze there. You played with 2 MP9s and shut them down. It all came down to that smoke towards Donut as they were about to commit towards the A side. Really difficult round to play against, and it led them to hit one by one through the red room. Sure, you got the trade, but low HP and Frozen shut down the round. And there we have it. 3-0, but bomb, did it get planted? Yes. Okay, so there's at least the loss bonus accumulating and the bomb, so at least they'll have a partial buy, if not Galil's, etc. Yeah, definitely could merit a half buy coming into play here. โดนเปิดแรงครับ 3-0 เลยครับถึงด้านนาวี Usually you want to express a little intent with some extremity players, but Ema on the other hand, fighting towards middle, that is a great opener for him. โหวตค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับบนบัสหน้าบังอยู่สีกออกมายิงพลาดครับโรกี้ดันมายิงสวนเลยไหมครับโอ้โหแล้วนั่งยิงเอานั่นครับบิดพยายามจะนั่งยิงไถเข้ามาเรื่อยๆครับแต่เขาไถออกมาสวนคืนได้ด้วยออกแล้วบิดปืนตกครับมาดูกันว่า JL จะได้แตกหัวหรือเปล่าIt's still not the Carrigan in Polly's pocket. AK3 ก็บอกครับทางด้านเฟสตำรวจเนี่ย But it should be surprising enough as a position to multi-frag. We'll see though. เตรียมเข้าบีแทนครับพี่แกนโอ้ยพี่แกนยิง2พี่แกนตักยิงซ้ายขวาเลยตู้ยากเลยแล้วยิงพลาดครับผมแต่ได้วอเตอร์ฟูลเก็บบรูกี้มาได้โอเคอยู่ครับ JL เสีย JL ไปเรียบร้อยวอเตอร์ฟูลครับ1-1กับเลนAK บายครับฮีโร่ของทางด้านนาวีบอมตก30วิครับต้องรีบมาครับตอนนี้ได้เวลาเดินแล้วทันอยู่20วิโอ้ยเลนเอาอีกแล้วครับเลนตัวแบกและได้ยินเสียงเรียบร้อยครับเห็นละเลนได้ยิงก่อนนะอ้าวแล้วยิงพลาดวอเตอร์ฟูลรู้แล้วกระโดดมาวัดได้ครับแต่วัดไม่ไหวครับโอ้ยเลนแบบนิ่งๆครับนิ่งๆเก่ากว่าเด็กกันดิวันเนี้ยเช็ดมือเลยลื่นจังหวะแรกเลนแต่ไม่เป็นไรคมใช่ได้รอได้เล็งรออายุไม่ใช่ปัญหาเอาละอเล็กซี่เฮ้ยอเล็กซี่ต้องปลุกใจเพื่อนไม่ใช่เหรอปกติใส่หน้าแล้วโดอเล็กซี่พี่ปกติเองต้องปลุกใจเพื่อนนี่แบบเนี้ยทะลุมาครับโดนฟอร์เซนยิงไปแล้วครับอเล็กซี่บีแล้วปีนมาครับเห็นหัวนะเมื่อกี้เปิดหมอกซ้ำครับผีออกยิงเละเลยครับเจอ JL เก็บฟอร์เซนไปได้แต่เสียเลือดหนักอยู่ครับโอ้โหเรื่อยๆครับไหลจะจัดแล้วตอนนี้ดาวี่ทำท่าจะโดน5ด้วยครับจะโดน5-0แล้วไหลจริง
if he continues with the push, but it's unlikely that he does. I'm loving this active defense from Faze. They're holding on to so much space. อุ้ย Nice work. พี่แกนครับยิงเละครับพี่แกนบอกอั้นไว้แมปนี้อั้นไว้จริงครับอั้นไว้2แมปมายิงแมปนี้ครับพี่แกน 55 seconds remaining. Sure, he'll be able to collect the bomb, but as soon as Rain makes contact, แมปนี้มันบุกได้กลางบุกกลางไม่ได้มันบุกยากบุกกลางไม่ได้มันโดนดันคืนเละ seriously. The first map was a disaster. ดาว The 5ครับ second was โอ้โห looking very similar. บอกเลยว่า Rain came online. He started getting เข้าราว6นี่เละ every single round of their T-side เละ campaign. And then the team just kind of said, well, if he can keep รอจังหวะคัมแบ็กครับ Navi And now they're up 5-0. โอ้โหโดนเลนอะยืนรอแบบเข้ม Beautiful work, you're right. It's very proactive towards the B lanes here. They're changing things up. Nice grenades, nice utility. Did he get a straight up wall bang here? Okay, must have been significant damage as his teammates were going through, and they had to extinguish the Molotov and run through the smoke itself. So that's a really โอ้ตีจอแล้วน้องอย่า The way that Oh, Faze should Pam. be playing Counter-Strike factors in so well to Ancient. So often they just kind of end up playing on their heels in these weird default เทคไนน์4ครับ playing on the back AK foot, but Hero Ancient's a map where you just have โอ to เค force เป็น the เทคไนน์ issue. 3ครับผม Really ดีกัน smoking 1 the elbow as AK they are. Hero ครับ Usually JL smoking the door, which they forego in this one, but at the same time, this is actually a slightly more passive setup. Faze have been pressuring middle repeatedly, and finally, Navi are allotted some breathing room, albeit they are using nothing but pistols. Although there is the lone rifle on JL. อารมณ์ไม่มาเลยครับนาวีดูท่าหลุดหมดแล้วครับหลุดจริงนะครับหลุดจริงไม่ติงนัง Yeah, what have you got for us? He's known for the wall bangs now. He's kind of defining how the damage is done. He's actually killing players towards long on that. ตอนนี้เนี่ยตึงมากครับ JL AK คนเดียวต้องให้เพื่อนแทงเข้าทำนะครับแล้วยิงคมๆจะเอาเข้าหน่อยไหมครับผมว่าพี่แกนดูท่าจะอยากครับพี่แกนจะอยากวัดอยู่ได้ยินเสียงเควียงครับพี่แกนจะออกมาหรือเปล่ากลัวเหลือเกินกลัวพี่แกนจะวิ่งออกมายิงหลังทะลุกลางไปแล้วครับรอบนี้ทำท่าจะเข้าโดนัทนะครับโดนัทเอาไปแบตเข้ามาครับยิงมาได้1แลกกันได้ไหมล็อบยิงไป2กอดเพื่อนคอร์สมาให้เข้าหลังมาไม่ไหวครับตาย5คนแบบรวดเร็วเก็บ6ต่อเนื่องครับเฟสแคนโอ้เฟสยิงแบบยิงดุอะ very nice indeed ไม่คืนแล้วนะครับอย่างเงี้ยไม่คืนนะครับหน้าแบบหน้าไปแล้วโค้ชต้องเรียกแล้วขอเวลานอกดึงสติเพลเยอร์ก่อนเกิดอะไรขึ้น and that's going to be a landslide performance here to open things up on their CT side. Blade has been brought in, doesn't look happy. You can feel them slipping out of this tournament now. Last place เละมาก on the horizon. Wow. Who'd have thunk that? After the first map, not me. Right. Faze are just keeping themselves in game leader ที่ไม่เรียกเสียงให้แล้วอ่ะ Does feel like the case, building off the momentum, and in this one, คุณแอมเล่น I พิ feel นบอล like Navi, they've been actually finding some control. ใช่หรือเปล่า That's actually something that's gone their way a couple of times. 85% Very good on those openers flying out. 85% แต่ดูอย่างสภาพเพลเยอร์และหน้าเสียกันหมดแล้วในขณะที่เฟสแบบ on fire นาวีคือหน้าเสีย4คนนะ3คน4คนไม่มีภาพแล้วอ่ะหน้าไม่ยิ้มแล้วอ่ะต้องดึงกลับมาให้ได้ก่อนเริ่มต้นที่นับ1ก่อนนะครับสเปย์มาครับเอ็มได้ฟอร์เซนมาก่อนครับลงมาไม่ไหวครับโดนล็อบยิงเฉือนครับล็อบมันเดือดเกินนะครับ8-2ครับล็อบFelt a little disconnected. I mean, Ema gets the kill there, and Alexi B's swinging off of jump up, and they're not actually trying to pinch that position. I feel like this is a rare moment where maybe there's a miscommunication or a lack thereof. So, sorry, Rain's towards the A main. I don't think you're ready for this angle. มุมนี้อิมโดนจริง Still a man advantage for Faze. Now you can't even go towards A. No. You know there's just so much control. You have to be funneled in towards the B bomb. โยกถอยกลับเข้าในไซด์เลยครับ Defensive setup though. We've got Carrigan tucked in. He just needs 1 kill. That would be enough. He's quite isolated. Okay, Carrigan, yeah. สวยงามครับบิด Brokey. It's going to be up to Brokey here. Still on the long side and bit. เขาได้แผ่นไหมครับโอ้ยบิดพีคเวอร์จัดอ่ะโอเคเลย3-2ครับดอกแฟดเข้ามาครับยิงมาสวนไปครับเหลือเพียงแค่ลอฟครับจะแลกให้หน่อยไหมลอสฟาได้1ครับเหลือ1-1แล้วแบบนี้คิดมีแน่นอนครับแถวนั้นมีหรือเปล่าถอยกลับเข้าครับพยายามหามุมโอ้ยโอเคอยู่กับวอเตอร์ฟูลนับ1แล้วครับ
survived to get Navi their first. Navi God damn, that was close. Robson in the zone. It looked like he'd done enough there. Spots him towards the cubby. On the repeat, though, couldn't nail the shots, and it will be Navi at least finding their first round. One player survives. Money was already quite compromised, so all started with Emma towards middle, found Frozen who jumped up, and then Carrigan, like I said, if he gets one kill, the round pretty much felt secure, but Bits hitting an absolute belter of a shot there towards wonderful to clutch things out. Still a lot of Counter-Strike left to be played here. They can still tie up this half 6-6. Lost bonus will be low, but the money should be fine for now. As you can see them being มาหรือเปล่า for Carrigan or for Brokey. พีกมาครับเลยนะอเล็กซี่บีห้องตะเกียงยิงมาได้ครับหัวพี่แกนแตกไปเรียบร้อยครับแฟดอัดเข้าบ้านครับไม่ไปต่อเลยยื้อเฉย Not sure if he expected that there was going to be a cave smoke there. I would get it if there was like a jump up player towards ledge, that would make sense, but the fact he's alone, you've just got away with that first interaction. Back surely, but 5-on-4 regardless. หยุดกลางได้อีกรอบครับทางด้านนาวีดันสวนเข้าครับ He is oh man, if Ema gets into red room right now, he's going to be able to block all the rotations off. Should allow Alexi B to call around ห้อง this นี้นะ one. ห้องแดง Okay, ห้องแดง actually, this is a แดง time 3 game เท่า for him. Is he แต่ going มัน to แด look ง right จริง way นะ at the ห้อง right นี้ time? พยายามเช็คห้องแดงโอ้ยพอเส้นครับเข้าหลังมาได้ครับทะลุโดนัทออกมายิงเลยนะแต่เพื่อนคุมบีไว้ได้ที่เหลือคือรอบุกให้แตกอย่างเดียวแล้วครับเพราะว่าโชว์แล้วกลางแตกไปแล้วด้วยครับตัวคุมกลางอยู่พังไปแล้วต้องรีบลุยหันหลังให้แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นในด้านเลนครับยิงไปได้2แล้วครับเลนอุ้ยแล้วเมื่อกี้บิดยิงโดนหัวเพื่อนเลยนะไอ้นอตังบิดสวยงามครับบิด1-1แต่เลือดไม่มีวันปิดถอยอุ้ยเอาจริงเหรอโอเคเลยครับโอ้ยบิดสวยจัดบิดโอ้แล้วบิดวิ่งทำไมอ่ะบิดโอ้โหบิดเดินเมื่อกี้ได้แล้วแต่บิดวิ่งโอ้ฟรีมากอ่ะเมื่อกี้โอ้ Brokey spins around, finds the kill. ฟรีแล้วเมื่อกี้ Like Navi were breathing life into this game. What was the HP you bit there? Was he low? I guess 15. He was to be 15. Okay, fair enough. Yeah. Like, โอ้ Okay. It was looking so promising. He looked like he ได้ยินเสียงเท้าครับโบกี้ the bomb and then bits. พลาดมากเลยครับ Obviously a call had come through. He had the M4 there as ใช่ well. Someone's given him มันคิดว่ามันในนี่แล้ว So there it is. Perfectly played from Brokey, but pressure still being applied here. มันคิดว่าโดนดิฟิวแล้วเลยไปเลยอะดิเลยวิ่งมายิงก่อน One with 3 Galils and a couple of AKs here. โหเสียดายแทนเลยว่ะ Rob's trying to spam through the ราวสำคัญด้วย damage as of yet, but it's a bit of basic control. 7-1 ครับราว Had a chance to show us any sort of execution Utility หมดแล้วด้วย proper map control. They've been shut down in the ไม่รู้จะบุกคืนยังไง stages of each and every round. This time around, Faze, they actually aren't fighting for too much control. They don't fight towards middle. They don't fight towards lane. อ่า Likely a mid-round plan for นี่ them. คงต้องลุ้นความคมซึ่งยากกว่าเลย Those have been very promising. Seem to have a กลุ่มยากมาก understanding of how to work off each other. ที่เขานั่งโดนัท2 คนตลอดเลยนะเฟสน่าสนใจมาก Okay, this time around. ถือว่าทิ้งคนไว้กันโดนัทเยอะอยู่ Yeah. Okay, Emo once again at red room, able to cut off these rotations. This could be อิม instrumental, and it already เอา looks อีกแล้ว like ค the รับ intent has been outlined. ต้องวัดให้ไหวนะครับตรงนี้ With the bomb in รอบนี้คือถ้าโดนดันโดนัทออกมาก็ยังมีภาพครับดึงกลับได้อยู่ So going to be molotoving towards the bomb site, smoking short. You Lock have to up. keep 2 players here now, and he's going to make his way through it. He's absolutely fine. หลอกเข้าปลาครับอุ้ยแล้วสเปรย์ทะลุไปครับเลือดเกือบหมดหลอดครับผม Lexi B โอ้โหแล้วฟอร์เซนได้เอ็มมาก่อนครับผมแบบนี้แย่แล้วต้องเข้าแล้วต้องมีบางอย่างทำแล้วเพราะเขาน่าจะพอคาดเดาได้ครับฟอร์เซนยิงชนะด้วยครับแย่หน่อยครับแบบนี้บอมอยู่ทางด้านเอไซครับพีกออกมาโอ้ยฟลิกยิงเวอร์จัดเลยครับบุกี้ได้แพนไหมครับได้แพนหน่อยแต่ตายไหมโอ้ยโฟเซนครับยิงพังไปเลยแล้วแน่นอนครับโดนกู้ไม่สามารถคอมได้ครับยิงไม่ได้ครับผมยิงไม่ได้ครับอเล็กซี่บี A little too shallow there, and Navi, they were constructing that round so well. It was going so well for Alexi on those B entries. He actually found a triple kill. โอ้
the round. And for whatever reason, Faze, they just didn't buy it. It just took a little bit too long. The amount of bodies weren't there. They were able to call that in. 7-1 แล้วครับ8-1แล้วตอนนี้ trash about this gun, but he just multi-fragged with it from range against Galil's and from way downtown. Yeah. That was pretty wild. The fact he gets the kill towards Red Drum, and instead of thinking this is a B split, he's straight back to that A bomb site, checking for information, gets a long range spray, and saves the round. It was ไม่รู้ว่า so good. And bear in มัน mind, ยิงดิฟแหละไม่ใช่แผลไม่ดีหรอก financially broken ยิง right ดิฟ now. แหละ Sure, the lost มันยิงไม่ bonus ออกเว้ย Navi, นาวีอ่ะ bombs coming through. แบบที่แล้วก็ยิงไม่ออกบ้านตัวเองอันนี้ก็ยังเป็นแบบแมปเก่งตัวเองมากๆนะแมปมั่นใจมากแต่ยิงไม่ได้เลย Galil's ยิงไม่ได้เลย available to them. We'll see how much in terms of resources they've got. But I can't believe we're saying this. มันโดนพก2 รอบแบบเมื่อกี้ไหล to knock out Navi here at the World Finals. โคตรโกรธแล้ว This is โคตรโกรธจริง such a change of heart โกรธ in terms of what they're Angry putting into the server from day Angry one to now, from even map 90 1 ครับ to map 2 and 8-1 3. It just feels like we're watching a completely different team. มันปิดกลางครับผม But we'll see this mid control เข้ามาแบบ successful เดือด for Navi once again. They saved the M4 from the previous คือ round. Lexi คุมกลางออกมาได้ดีมากนะ keeps the finances strong for them, but let's have แต่ทั้งเฟสก็คือรับกลางแบบ โอ้โหแล้วโดนทะลุสโมกตายครับบีดพอเลยอย่างงี้ โอ้ my god Out of the round. โอ้ย Navi. Emo once again. I mean, he's always มา finding ได้ the ครับ space, but finally Frozen. Okay, takes him down through the. he's having a game. This is Yeah. the first เดื good อดจัด performance he's had here in Singapore, and what a time to peek into the tournament. 14 ล็อบมัน and 6. ลั่นเกินวันนี้ Has historically had หยุดไม่อยู่เกิน a lot of trouble พี่รอบอะ against Navi, but what a time พี่ for ร him อบ to come พี่ alive. ฟอร์เซนก็มาแล้วแบบนี้หลังจากที่แบบแรกไม่เอาแบบ2พอได้ในแบบนี้ลั่นจัดเลย อุ้ยพอเส้นครับหัวลั่นแต่ยิงไหวเลือดเหลือน้อยหน่อยครับ2-4เรนพีคมายิงครับพีคคู่แผนมาครับแกนยิงทะลุสวยงามครับพี่แกน No bomb planted this time, Maui. So yes, maximum loss bonus, but that's going to be $3,400 per player. All 5 go down. And พี่เล unfortunately, นยิงเดือดจัดเลยในคนนี้ วันนี้ แมป3ก็ยังยิงเวอร์อยู่ จะดูเหมือนวอเตอร์พูลจะหลุดมากหน้าเพลเยอร์คือแบบไม่สามารถคืนกลับมาได้เลยเทนเนนาวีไหลมากๆ This is exactly what Seiko was talking about. The fact that you can just get ยิงเวอร์จริงอะ rolling on เลนอะ the ยิงเข้มจัดเลยวันนี้ The fact that they've taken so much space away, they even went for a ใช่ different look. They're playing a little bit farther back. เก๋าเลยคนนี้ Still made it work. Alexi, he wants to take a bite out of him immediately. He's already swinging เลย off ครับ the jump out with Ema 11 at the elbow. ราว11 9-1 ครับ A little bit of pressure 9-1 right now. Looks like a contact play. Brokey is เรีย ready กได้ว่า for แย่ it. ครับ Jail is actually past เอกนาย the 3พอครับผม game. AK Okay, 2 แต่นาวีคงจะต้องลุยกันหน่อยครับถ้าไม่ลุยนี่เละเลยครับถ้าไม่ลุยก็เละครับดูหยองโดนแฟดปาดมาครับดงบีแลมเลนดันออกมายิงด้วยนะเลนเดือดจัดรู้ว่าอยู่อุ้ย AK อ้าวเราได้เลนมาแล้วครับเห็นเรียบร้อยครับบุกเข้าครับสำเร็จบุกเข้า B สำเร็จจนได้ครับ JL ยิงหัวบุกี้เรื่อยๆครับเรื่อย It's going to be 9-2 now. The money should be in a very problematic spot for Faze, and you might as well go for the hunt here, as you've got Tech 9s, and you know if you can find these last 2 kills, you'll at least guarantee that third on the board. And the money for Faze is not good at all. It's 1,200, 1,300 on อย่างนี้ Frozen 93 ครับ You want to เพราะว่า hunt these kills, you know Yes. they have nothing. นี่ได้แน่แล้ว Maybe get 92 the third. Like แต่เขาเซฟปืนได้เยอะอยู่นะ เซฟมาได้ 2 กระบอก locked in game. No, by no โอเค means. เลยครับ I mean, let me remind everybody that โดนยิง last กระบาลลั่นไปเลย round, when these two teams ถ้ายิง faced ได้ off อีก in ตัว the หนึ่งผมว่า finals, it was an สีเขียว 93 ได้ Navi brought แต่ถ้า 2 กระบอกนี้ไม่แน่ 4 rounds and they อาจ still จะ won โดนเบรก This is ที่ the number 1 team 92 in the world we're talking about right now. A tenured squad that have shown us that this half of the season as well, they can make multiple grand finals, 6 in a row. This event would spell their 7th, which is an unbelievable feat, really, when you think about it. In what was an era Navi of รุ่นเหนื่อยแล้ว where so many people were talking about how anybody could win any single tournament. Right. It almost felt like the certainty among that era was that Navi would be ปกติ Alexi นี่คือแบบ grand finals. And ต้อง so คอแบบเวอร์มากครับวันนี้ดูท่านิ่งมากเลย SCB against a Faze clan that is seemingly ลุกครับ powered up ไฟลุก out ขึ้น of เลยครับ nowhere. It is unexpected and it is putting them to the test much earlier than they had expected. Let's go for those finals. We had last spring final 2nd place, EWC 1st นาวี place, โหมดโยนทุกตัวรอไป IM แชมป์ที่เมเจอร์จีน second, แม่น EPL season มีภาพเลยนะ 21st, Full final 2nd, Rio 1st. So
The logic dictates this event, another grand final, Maui, and maybe a second place at the major, another one up for grabs. เอาเลยครับ It feels like 92ครับผม all living in Navi's world, but They've still got a ครึ่งแรก long เนี่ย way to go in this มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดครับ unfortunately. yes, 3 MP9s, but I still believe if they can get 9-3 here, this game is still on. entirely agree. Let's have a look. ถ้า 93 นี่ยังพอได้ลุ้นอยู่ตอนสวิชฝั่งครับ นาวีไม่แย่เท่าไหร่แต่โดนเนตมาครับเลือดหมดหลอดไปแล้วครับอเล็กซี่บีบูสต์ยิงฮะ Wonderful boy สวยงามครับ JL อุ้ยโหโดนฟูยิงว่าวอ่ะดิคุณแรก1-1ไม่ดีนะอ้าวแล้วเสียอเล็กซี่บีไปด้วยทีนี้หนักเลยโดนพี่แกนปาดยิงแน่นอนครับโดนระเบิดมาก่อนครึ่งหลอดนะพี่แกนปาดแบบคมทะลอกไส้มุมนี้อีกนี่อร่อยเลย โอเคครับบิดยิงหัวล้อแบบคมจัดออกมาครับเละ2ฮะทะลุกลางมาได้แล้วยิงไป2แบบนี้เข้าโดนัททันทีครับพี่แกนเฝ้ารออยู่พี่แกนถือ AK พี่แกนยิงดักรอไว้ครับโดนระเบิดเข้าดักไปครับเนตเข้าครับพี่แกนซ้ายขวาพี่แกนซ้ายขวาพี่แกนซ้ายพี่แกนโดนขวาเอาแล้ว1-1ครับผมเอ็มไปแล้วหนีเหลือเวลาครับ30 วิวิ่งเข้าไปแปะบีเลยครับหนีเหลือเวลาครับได้เวลาแปะแบบที่โล่งๆให้กันง่ายๆที่เหลือคือหันถูกทางหรือเปล่าเท่านั้นพอหันถูกทางหรือเปล่าเท่านั้นพอหรือว่ามาทางนี้หรือเปล่าอุ้ยอูทามิ่งโอ้โห93ครับผมเอ็มม่า elimination on the line but they still managed to scrape the last round together 50K เงินให้คนเข้าไปตลกด้วยสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณคุณดีสำหรับการสมัครสมาชิกที่ช่องแดงนะครับกดติดตามที่ช่องแดงtogether with my dad trying out different games, and that's how we got CS from our friends, and it got stuck with me for quite some time. Actually, it's really hard to say how much you prepare for a game because every game is different. คนจัดทัวร์น้อยแล้ว that never played with the particular lineup or ได้ลุ้น played the same team. แต่ถ้าโดนพกนี่เละเลยนะโดนพกนี่ตึงเลยนะ It's still up to playing your own game. ห้ามโดนพกนะห้ามโดนพกนะหนุ่มกดดันหน่อยหนุ่ม For almost a year now, I'm still learning a lot, but most of it was to learn about. แต่วันนี้เฟดมันพกมันยิงเดือดมากเลยนะ It's more about people. ไม่มีใครมั่นใจอะไรแล้วอ่ะตอนนี้บอกเลย They're really professional. They have the focus whenever it's needed. When it comes to the game, they put everything aside and they just focus on the game and there's nothing. พรุ่งนี้อะไรโอ้ยบอลทันนะพรุ่งนี้ภาคบ่ายโมงเลยท่านจานท่านจานพรุ่งนี้ภาคบ่ายโมงกันดิติดเกมไม่ได้เลยต้องทำงานเลยท่านจานไม่มีงานไม่มีเงินทำไปต่อไม่ได้เหรอจะไม่ภาคแล้วมานั่งเล่นมอนฮันมันก็เกินไปอ่ะนี่ท่านจานไม่นอนบ้างเลยปะล่ะท่านจาน young because I remember playing without coaches and I remember when we got our first coach to the team and now I could feel it from the other side how much influence you can have actually or impact on the game. There's been a couple of games where I took a timeout and either I told the guys to just calm down and figure things out themselves or I made a call that led us to a win. And of course, when it doesn't work out, it's a sad moment. But อย่าให้งานมาขัดขวางการเล่นเกม the pace of the game a lot. ไม่จริงท่านอาจารย์อย่า I think I never got frustrated. แต่สถิติยิงพก5เกมว่าจะชนะไหม No, the opponent's gonna take the timeout, so I already prepare. It feels like it's a mind game against some of these teams. I already know. น่าจะโดนพกมาได้ดอกมันต้องได้คืนมั้งบอกวะมันต้องได้คืนมั้งดิ It's a battle outside the server. นาวีมาเว้ย I still remember playing myself, and being a coach is much more stressful. When you play, you're in the game. You're busy with playing with something, you know. เชียร์เสมอนะวิอ่ะ Just watch them play. You can hope for the best sometimes, and อย่าเพิ่งหมดใจยังเชียร์อยู่ a lot of emotions going on. So I'm still improving my coaching skills. There's a lot of work
ahead of me, and for the next year, I wish to become more of a complete coach because it's easy for me to understand the game and work with the guys. When it rains, it pours. สงสัย Norwegian has been delivering ทำไม the goods กล้อง here in จับ the ใคร series มันยิง today. คมโดนชนะทั้งรอบเพราะว่าตากล้องมันสปอยไว้ But Maui that เพราะว่า last ตากล้องมัน round, in มัน my thinking, มือจับกล้องมันจะรู้ว่าใคร that ใครมุมได้เปรียบ position นึกออกปะ third round, and I'm still believing they can pull this one back, but they need to start winning a pistol มัน round รู้ว่าใครได้ in เปรียบ this series right here, right now. เลยครับ Off the back of กลับมา Ema. ครับที่ครึ่งหลังครับผม9-3 ครับ That's all Navi เปล่าปืนพกนี่คือนาวีต้องได้นะครับต้องได้ ไฟปักเข้าครับเซตบีเรียบร้อย บุกเข้า B 5 คนพร้อมกันครับ โดนไฟดักโซนครับไม่สามารถเข้ายิงลึกได้แต่เป็น JL ยิงหัวไปก่อนครับปืนคู่ออกได้มาถอยมาได้ครับอิมเอาหน่อยดิโอ้แล้วพี่มาโดนยิงหัวครับผมอิมแย่แล้วครับเหลือแค่บิดตัวเดียวเท่านั้นบิดโดนดันออกมาแบบดุดันจะจ่ายครับ13ครับโอ้โดนไฟโดนควันครับปิดแบบปิดยับ Then the deep smoke and CT spawn to lock off the rotations. Once you've won the initial fights with the flashbangs there and put them in very awkward positions, there's no way you can even retake. Lawrence is under their remit, แพ้ปืน and พ you ก can see ต it ลอด swarm towards that back area, towards CT spawn. The smoke down there. It's a real อย่างนี้จบอย่างนี้จบ but still will take it. It's a lovely little strap. อย่างนี้จบ Oh, that's brutal. Double Molotov โอ้ยหน้าหลุดแล้วไม่ไหวแล้วโอ้มันมาจบแล้วจริงว่ะไออเล็กซ์บีคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอเล็กซ์บีเอามือคุมร้องไห้แล้วอ่ะ Don't know about that. แพ้จริงอย่างเงี้ย11-3แล้ว Ancient would be in that conversation like Mirage. It's probably a map that's not super viable for the ต่ำจริง MP9, no utility. Like อุ๊ยแล้วอะไรเนี่ยมีโป้ มีโป้ มีโป้ You've got ที่โดนัท towards the ramp. It's very difficult to pull that round off. ขอหน่อยดิ1 คนดันมา In towards Donut. I haven't seen this one before. อังคายกล I'm here for it. ลุมยิงเข้ามาแล้วแบบเห็นงงอ่ะเข้ามาแล้วคืองงอ่ะ Although they can reassemble it, or they can actually just So they hear the เมกามีโป้ yeah, try and isolate a kill here. create a lineup here. This is 11-3. ทำไมไม่เข้ามาวัดวะ Unless something มีโป้กลางเมื่อกี้ unbelievable occurs. The blunder of a lifetime. The last time these two teams faced off against each other, the comeback was spurred by an กลับมามีโป้เหมือนเดิม ตักทายกลผู้ชอบ มีโป้เอากันวัดมีโป้กันวัดเปล่ามีโป้นะไหม for Navi as it stands, but against all the heavy hitters from Faze, he doesn't really hold a candle. Well, round done. Robs. I guess วิ่ง they มาพร้อม can กันแล้ว save an AK, courtesy of Robs. That is พร้อม something. พร้อมถ่ายปืน They probably will. อยากถ่าย They AK just this collab. 1 ตัวโอ้ลูกบอลโอ้โดนลุมยิงจะไปเอาโอ้โดนกระโดดลุมยิงโอ้โห USP อ่ะ ยิงมาได้2 ตัว It's time to play Navi brand CS. It's got to be perfect from here on out. เจอมีโป้ยิงบนหรือยิงล่างครับ Yeah. ยิงตรงกลางครับยิงไม่ถูก If you're the number 1 team in the มี world 4 right หัว now, ให้เล็ง see a เวลาโปรเจอเข้าไปมันจะแหลกๆนะ CT side. Bên lệch. World-class performance required. โค้ชบอกกินอะไรดีวะวันนี้ Looks กิน as อะไร if ดีวะ นึกไม่ออก Intel. And what's going to be their first maneuver here after losing yet ขอเวลานอกแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าแพ้ตรงนี้ก็ปล่อยอุ้ยไม่ขอเวลานอกด้วย They do ปล่อย have ไหล M4s ให้ across เพลเยอร์ the สู้ board. ด้วยตัวเอง WP สู้ด้วยตัวเอง goes without saying every round is very important at this stage. เอาวะ One more for elimination point here for Faze. Early smokes here from the 85% วิน contesting this. กับสกอร์สูงยาวๆของเขา ตอนนี้ไม่สูง แน่ๆไม่มีภาพเสียจัดๆคือถ้าพลาดตรงนี้คือแพ้แล้วนะ อันนี้คือเป็นราวที่สำคัญของนาวีมากคือนาวีพลาดตรงนี้ไม่ได้ห้ามแล้ว It's going to be some excellent chip damage. Might play a factor later on, but no one wants to be the เอา first ก็ one to เขา fall ก็ for Navi. ให้เขาให้อ่านสกอร์ ผมก็ไปอ่านจาก HLTV มาโอ้โห But they are ผิดตรงไหน actually อะ going for a หน้ามันขึ้นโชว์อยู่พี่ไปดูดิ We're gonna find out หรือพี่จะเถียงว่าไม่85อ้าวผมแค่อ่านเฉยๆฟอร์เซนครับยิงเอ็มล่วงไป 5-on-4 smoke there at Red Room, and Navi, they peel off. They're not looking for the trade right now. Wonderful gets a little bit cold in the feet. อ่าน And now, HLTV this is gonna พี่ be an สถิติเขียนอยู่ really just Wonderful and bit on that side of the map.
เมคเองที่ไหนโดนัทครับโดนฟอร์เซนยิงตายไปอีกครับ3-5พระเจ้าโอเคอยู่ครับอเล็กซี่บียังได้อยู่ตัวหนึ่งแต่หลุดเอเรียบร้อยโดนควันปิดครับบิดแรกยิงก่อน1ควันปิดมาได้ครับเนตสวนซ้ำคืนกดเลือด20สเปซอุ้ยได้เลนด้วยครับเอาเลยครับบิดเสกจัดบิดเสกอะดิเดือดอะไรโอ้ไม่เดือดเอาคนเป็นของนักแข่งโอ้โหแย่มากไม่เดือดได้แผ่นมาครับยิงบิดล่วงไปแล้วไปสวนคืนมาครับอเล็กซี่ก็ตายครับโอ้12แล้ว12แล้ว12แล้วจบแล้วชัดAnother multi-kill round to find them elimination. GG bro. GG แล้ว bro เพราะว่าจนแล้ว bro จนแล้ว bro ไม่มีนะไม่มานะแล้วจะส่งนาวีกลับแล้วส่งนาวีกลับแล้วส่งนี้ส่งแล้วปืนแห้งๆแบบนี้วอเตอร์ฟูลไปก่อนเลยตัวแรกครับโอ้โหมีแมปต่อไปสำหรับทางด้านนาวีนะแต่แมปต่อไปสำหรับเฟสมีเหมือนกันยิงมาได้1ตัวก่อนแต่รู้แล้วนะครับว่าอยู่ยิงกดดักรอครับเพื่อนพีคมาช่วยแต่ไหวอยู่ครับ 2-2 ครับผมจะเน้นบิดอเล็กซี่บีเปลี่ยนปืน AK มาครับโอ้ยอเล็กซี่ยิงมาได้แบบเดือดเลยอเล็กซี่บี 2-1 ครับบรูกี้ดันออกมายิงโอเคอยู่ครับแมปต่อไปของนาวีจะเป็นดีแอร์พอร์ตหรือเปล่าดีแอร์พอร์ตกระตุกศพกระตุกนิดนึงยังไม่ไปดีแอร์พอร์ตนะยังยื้ออยู่นาวียิงหัวเพื่อนไปนิดนึงเอลไปเป็นเกมลีดเดอร์ด้วยสรุปจะเอาหมัดหรือเอาแปะจะเอาหมัดหรือเอาแปะThey needed that one. Well done from Alexi, even taking the initiative with Bit in the late round. And that was for my comfort. Oh my gosh. The lineup right there, Henry. จะ 13-5 แบบที่แว่นบอกไหมครับก็ 13-5 นะก็คงยังไม่แพ้เราเนี่ยผมว่าก็คงจะ5แน่ๆแต่ไม่รู้13หรือเปล่าตอนนั้นออกมาครับปืนพกเข้ามายิงเฉือนหัวไม่ได้ครับโดนดันกับสวนคืนปืนตกเป็นออฟนะครับเก็บทันหรือเปล่าเก็บไม่ได้นะครับโดนยิงไปอุ้ยลบยิงอะไรลบขนาดนั้นน่ะจะอะไรขนาดนั้นน่ะลบไปเอาดิโอเคอยู่ครับเจลเหลือล็อกตัวเดียวชัดผมว่ามันถึงเวลาแล้วมั้งแต่ว่ามาปะมา13-5 more manageable pieces here. We are going to see the deagle shot from Rops. Beautiful towards Bits. เก็บไว้รอซื้อพร้อมเพื่อน His tactical timeout. เก็บไว้รอซื้อพร้อมเพื่อนดูเหมือนตบโดนกระตุ้น2 ดอกกระตุ้นหนักไปหน่อย2-5 ครับดาว18โดนข่าวก็เล็กน้อยครับจับดันเข้ากลางสวนมาครับอุ้ยโอ้ยเหลือเอ็มครับผมยิงไปได้ครับดันเลนแตกไปแล้วด้วยเพื่อนช่วยไม่ได้ติดควันอยู่ครับเอ็มยิงเทินลงมาครับได้โฟเซนไปอีกตัวหนึ่งโอ้ย3-5 ครับ3-5ตบดิ้นจัด Very nice play. No one turtling up and holding their position. They are bringing the defense to Faze.
ถ้าไม่เสียราวปืนพกจริงๆเราไม่ควรพูดคำนี้นะคำว่าถ้าไม่เสียราวปืนพกมันดูแปลกๆมันดูเหมือนเจิมว่านาวีจะต้องโดนยิงช้าไปหน่อยครับอเล็กซ์บีแต่ไม่ไรครับได้ก็ได้จบ12-2 OT ได้ดีได้เลยชอบเลยอย่างนั้นนะสนุกเลยแว่น OT ไม่ได้มาเล่นๆนะชื่อเนี้ยแว่น OT อ่ะที่เขาตามหายิงครับโอ้ย JL ช่วยแล้วทีนี้เหลือตัวสุดท้ายครับเพื่อนได้ยิงหลังอยู่แต่ปืนตกเยอะนะไม่ค่อยดีเลยแล้วเขาได้แพนด้วยBit is on the defuse 12-6 when do you start to believe Henry how close does it need 12-6 ครับนึกว่าจะไปที่ 13-5 จริงป้าอิมเอาให้ยิงแบบเวอร์จัดแพ้เทคนายตีโต๊ะเลยนะไม่เอานะแพ้เทคนายอ่ะเขาได้แพนคงไม่ซื้อมั้งคงไม่น่าเป็นเทคนายมีตังค์อยู่คัมแบ็กหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ my god ไม่เอานะแพ้เราเนี่ยแพ้เรานี่ไม่ดีนะห้ามนะอันตรายนะแล้วไปแล้วนะเทคนายเข้าเอนะแล้วได้ AV แล้ว V off ก็บอกเดียวดิได้ AV off ก็บอกเดียวยังไงก็หลุดเข้ามารัวแน่ได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่ามาแล้วควันปิดปุ๊บควันปิดอ้าวเด็กนายรู้ว่าเข้าเอสเปนทะลุมาโดนไปดิโอ้โดนปืนพกนะโดนปืนพกแล้วเอาแล้วโอ้โห3-5แล้วได้ปืนไปด้วยครับพี่กันได้ M4 จุกปาดมาได้สวนคืนไหมครับ3-3แล้วครับอย่างนี้สวนมาแบบดุดันจะจัดพี่กันดันออกหน่อยพี่กันเอาเว้ยพี่กันลุยพี่กันซื้อเวลาพี่กันเขามีคิดอยู่2ครับเขามีคิดอยู่2เปลี่ยนปืนเลยพี่กันบอกผมโลเปลี่ยนให้พี่ล็อบครับพี่ล็อบพร้อมแบกจะแบกได้จริงหรือเปล่าต้องลุยหน่อยครับต้องลุยหน่อยไม่มีเวลาแล้วล็อบยิงให้ครับโอ้แล้วเปลี่ยนกับเทคนายครับผมโอ้กู้ครับกู้แทงโดนเทคนายยิงหัวนัดเดียวยิง2เทคนายโอ้คุณโดนเทคนายยิงทะลุหัวครับน้องๆเอาตัวเข้าแท็กแล้วครับแต่ไม่ไหวโอ้โดนเทคนายเราครับ What a surprise. I don't think anyone saw that coming into this matchup. Navi have been eliminated from Navi กลับบ้านครับผมกลับบ้านทีมแรกครับ who got their redemption. It's been a couple of tough months there for Faze Clan, especially considering going up against Navi. It's been the story of Navi beating them 4 out of 5 times. โดนพี่แกน However, looking in a ทัน situation ดิ right now, จะเหลือแต่มันกู้แล้วอ่ะ Navi. พี่แคริกันน่ะโดนเทคนายยิงหัวแล้วทะลุไปโดนอีกตัวตายอ่ะโคตรเท่อะเทคนายนัดเดียวอะเทคนายนัดเดียวอะคือถ้าเม็ดแรกไม่ตายแล้วนัด2ไม่โดนผมว่ากู้ทันเอาดิเม็ด2ไม่น่าโดนนะเว้ยการที่ผมยอมเสียเงินกดซับแวนเพื่อให้เฟสคัมแบ็กกลับมาได้มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายสุดในรอบนี้เดือนนี้เลยครับจริงครับพี่จอห์นสันโอ้โหจุ่มโตแล้วอเล็กซี่บีโดAlexi be able to practice and bootcamp, but at the same time, Major is coming, and that's เขาแวะมากินข้าวมันไก่ไม่ได้แวะมาเยี่ยวแวะมากินข้าวมันไก่ in the season, and Navi is no different. You know what? One thing I like right เวอร์จัดอะเทคนายอะเวอร์จัดอะไม่มันคนเฝ้ามันเป็นออฟมันวัดเทคนายไม่ไหวไงคุณโดนควันปิดปุ๊บมันจืดเลยอย่างมากมันได้ตัวเดียวปกติอเล็กมันต้องเชียร์อัพทีมเว้ยการที่มันปล่อยไหลอย่างงี้มันจบแล้วอะมันจบแล้วอะ It's still disappointing for them to lose games like this, and I guess that's a healthy sign. It is a healthy sign. As a competitor, you always want to kind of do your best no matter where you are, and the fact that you're still like competing for โอ้ราวีไปก็เหลือไอ้ดองกับดาวแดงหรือว่าจะดาวแดงจริงวะว้าวเกมยิงอ่ะเกมยิงกี่เกมอ่ะไม่ต้องไปปรับมันเยอะนะกลับมาเกมนี้ก่อนว้าวกลับมาเกมนี้ก่อน It's a good sign that it bothers them,
แว่นใครแชมป์นาวีไปแล้ว ทีมสปิริต สปิริตแชมป์มาถ้าผมบอกสปิริตแชมป์แล้วสปิริตยังแพ้อีกนะแล้วยังกลับบ้านอีกยังไม่ได้แชมป์อย่างนี้ชัดนะชัดเลยนะไม่มาตอนนี้ตัวตึงมีแอตลิสไม่รู้ตึงจริงเปล่าแอตลิสเจอเมาส์เนี่ยจดนะจดรอนะสปิริตจดลงเลยนะโอ้86%กับสกอร์สูงของเขาครับนาวีเรียบร้อยว่าแล้วเชียวครับสูงเท่ากับต่ำครับสมการ and that could be a point of discussion when it comes to bolstering that team play, that strength, that strat book that they're bringing into the major, because you need to evolve things, adapt to the things that they're doing against you, and well, I hate to say it, but this is perfect opportunity to do so. From a storyline perspective, I kind of like it, because it opens up the playing field, opens up the conversation. กลับบ้านปุ๊บเสียครับเสียอาการนะออกอาการกันหมดเพราะว่ากลับบ้านทีมแรก For Faze though, they end up eliminating Navi. They play beautiful Counter-Strike today. It was looking a bit rough on map number 1, but ทุกคนแบบเสียใจมากตอนนี้ could hear the communication from Kerrigan ตะกองก็แบบส่องยาวครับ Counter-Strike we've seen Faze วอนเดอร์ฟูล quite some time. ไม่ให้อะไรครับไม่ได้นั่งซึมครับเล่นมือถืออยู่โอเคเล่นมือถืออยู่ Basically today, I mean this year, if you really think about it, Faze โอ้โหนึกว่านั่งซึมนึกว่ามองโต๊ะจิ้มเป็นมุกอยู่ before they came into the event, where whenever they travel to this part of the world, they seem to do just เนี่ยกรุ๊ปสเตจ it feels like this is เนี่ยกรุ๊ปสเตจก็แพ้ปุ๊บก็ลงมาเจอ eliminate นะแพ้2กลับเลย yes, they're still far from ถ้าชนะก็คือได้เข้า play off เลยในวันแรกถ้าชนะคือได้ไป play off เราวัดว่าจะได้ไป semi final ไหมถ้าแพ้ในรอบชนะก็จะเป็น quarter final ได้เข้า play off อยู่ดีคือคู่ถัดไปเนี่ย Asterisk ปะทะเมาส์อ่ะทั้งคู่แพ้ได้ไม่เป็นไรแพ้ก็ยังได้แข่งต่อใน play off ชนะจะได้ไปล้อรอบเลยดูแบกครับนี่ไม่ใช่เลนนะครับคนนี้ลุย going through these mix zones and interviews and it's just losing all the time, so it's gonna be good to play some more games. Talk me through Mirage for you though, especially. มาคุยกันเรื่องวิลาดกันนิดนึงดีกว่า Want to fight, getting so many entries, you were just going for it more than I've seen in ทำเป็นตัวโปรเปิดเลย I know I'm tired of being passive and I've always liked being in action, so I just press W and ก็แค่ look ก for ด fights all the time. ก็แค่กด W แล้ววิ่งยิง What was the mentality like? Because I think it was after you won Mirage, Karen got up and he said this was good mentality, he was happy with what he saw. So what was going on inside the server, what was going on inside the team? I just think we never stopped believing. I think everybody got hyped up. Every single round it was always somebody screaming. So it was a really good mentality, like you said, and the hype is what makes Faze come alive, right? So we found it eventually. And being able to do this on a group stage, is that a more positive sign? Because normally we see this kind of action from you guys when it's the playoff stage, right? But you're doing that here and now. Yeah, we can't keep showing up only for playoffs because we're not getting there, right? So it's about starting from the scratch again and just working our way through the system and getting up. And lastly, just how much does this win mean for you guys, especially Navi being the best team in the world? Yeah, of course it means a lot. I'm sure the guys there are very tired and it's not the best playing Navi at the moment, but we're very happy with the win and Finn did some great calls and made a lot of players with great plays today, so I'm happy. กินบุหรี่ Finally being a top 5 team in the เปลี่ยน country. เลนกินบุหรี่หลังจากแอตลิสชนะ Let's all 3-1 send to you, man. Thank you very much. หลุดจัด It's an excellent แต่เปิดขึ้นจอไม่ได้นะเปิดขึ้นจอไม่ได้นะห้ามนะ showing up just for the playoff because they ของ don't คนละเจ้า care if that's the case. However, โอ้ this ดูเลือด time จัด around, they knocked out the กิน world's บุหรี่ best team in Navi and they were looking hot หลุด so จะหลุด as you said, definitely a step in the right direction for Faze. พี่เลนจัด You can see, even in ทำไมอ่ะ the เขา case of Rain เขา that แบบ he's ว่า kind of เบ็ดตัวเองไว้เหรอว่าถ้าเกิดตัวเองแพ้จะกินบุหรี่อ่ะ and the way that he wants to approach fights, he wants to be more aggressive. He wants to fight for the โอ้ position, นาวีครับ aggressive ไปแล้ว whenever he's playing. I think that's a eliminate good นะ sign because ถ้าเป็น that's winner match exactly วันนี้ครับ what he needs to do Asterisk in a ปะ team ทะ like เมาส์ใน Faze. คู่ถัดไป It gives us this updated Group A when Navi have been eliminated from the Blast World Finals in Singapore, so it's not going to be another final for Navi. They are out of contention. They can go home. They can get ready for the major. They can do whatever the hell they have to do, but this was not a great tournament for them. However, we still have one more game in this Group A before we can conclude it, and that is taking place between Mouse and Astralis. Mouse obviously beating Faze yesterday in a 2-0 fashion. Two very close maps where in particular Broline came in very, very hot. And then the biggest surprise of yesterday, Astralis winning their opening game, having another chance of doing the same thing against Mouse. Be ready with us after the break.
สูสีอยู่นะพี่20ผมว่าสูสีคนติดบุหรี่จัดเครียดๆมันก็เคี้ยวในออฟฟิศนะเฮ้ยใช่หรอเขาเคี้ยวกันเลยเหรอแล้วไอ้เคี้ยวยาเส้นนี่มันยาเส้นตัวเดียวกับบุหรี่ปะผมเคยได้ยินอยู่มันมีคนเคี้ยวยาเส้นด้วยใช่ไหมแต่พี่เรนยิงเถื่อนจัดนะวันนี้เหมือนบอกว่าถ้าทายผิดจะยอมกินบุหรี่สรุปโอ้โหโคตรแย่ตลกจัดแป้นจะเคี้ยวอะไรทีนี้โนไม่เคี้ยวเขาบอกแว่นต้องเต้น4 นาทีต้องเต้นมั้ยเต้นแบบแมนต้าแว่นแมนต้า4 นาทีไม่เอานะแชทกดออกดูดมาไม่ทันใจเคี้ยวกันเลยก็แล้วกันต้องเต้นท่าไหนอ่ะมีท่าเรฟเฟอเรนซ์ไหมอ่ะเต้นตามเลย4 นาทีสถานการณ์ไม่เอื้อมันเคี้ยวมันได้เหรอเคี้ยวแล้วนิโคตินได้เหรอปิกิโอ้โหหนักจัด device ครับ device เป็นมือออฟแล้วก็แคเดียนเล่นได้เหมือนกันแต่แคเดียนเป็น in game leader ในราวบุกแคเดียนจะเล่นปืนปกติแต่ถ้าเกิดเป็นราวลับบางแมปเขาจะเล่นออฟนะครับขอบคุณสติงของโซโซด้วยครึ่งชั่วโมงที่แล้วปิกกี้มันต้องมีหมุนตัวด้วยอ่ะทำไมต้องมีหมุนตัวด้วยเธอปิกกี้โอ้โหจะหลุดโอ้ยแว่นลองดูแมปพู2 ทีมนี้ดิเหมือนกันไปเวลาเช็คแมปพูบอกได้ส่วนหนึ่งอย่างไอ้คู่เมื่อกี้ผมว่าแมปพูใกล้เคียงกันก็เลยพูดยากหน่อยมันอยู่ที่ว่าฟอร์มใครมันตึงกว่ากันแมปพูกับวินที่เจอกันพอกันเลยนะไอ้นาวีกับเฟสไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เปอร์เซ็นต์มันจะเวอร์หน่อยของนาวีอ่ะเพราะว่าฟอร์มก่อนหน้ามันดีPressure only fuels us to perform better. They said Danish Counter-Strike is dead and gone, but Astralis take down the number 1 team. We're ready to come out strong. กูน่าให้ใครแว่น We play hard, adapt fast, and finish strong. จะดีเหรอ Today, we are looking for victory. This is absolutely stunning from Rola. That is remarkable from Mouse. Focus is on the game. เดี๋ยวมาดูสถิติจาก HL TV มันเคยง่ายที่สุดคือการดูสถิติแมปแต่ก็จะบอกอะไรได้ไม่เยอะ Navi, which means those 2 teams now battle it out for the number 1 position in Group A. The 2 teams have never faced each other in 2024. ใช่สถิติแมปถนัด3แมปเหมือนกันคือ Inferno นุก Mirage แต่จะเป็น Inferno ของ Absolute ที่ดีกว่ามากๆมันเป็นคนปัดเศษให้ครับในขณะที่ Mirage ของ Absolute ไม่ค่อยดีแต่พอได้ลุ้นอยู่เดโมโหลดได้แล้วนะแว่นเปิด 10 โมงพรุ่งนี้เหรอ Yeah, it's a new team for Astralis. It's a new look, and yesterday they showed finally the first signs of okay, we're tier 1 team, we're beating Navi, and in the fashion that they did yesterday, it was ขอบคุณปัดเศษครับผมกี่บาท You're saying that ปัดเศษ40 บาทขอบคุณครับปัดเศษ40 บาท was coming to life. We วันนี้ใกล้ครบแล้วอย่างน้อยครึ่งหลอดแล้วนี่ครับมือนึง play the game of Counter-Strike, and it's very proactive, very moving around, and I think we saw that yesterday. The players were activated, and in particular, the star players of Astralis were activated. ตัดไปอีกสถิติที่แว่นสถิติมันเชื่อไม่ได้จริงนะเว้ยมันต้องดูฟอร์มตอนนั้นเว้ยแบบดูแมปแรกแมป2แล้วไปอ่ะเข้าใจปะมันดูสถิติไม่ได้จริงเว้ยเคาน์เตอร์อ่ะในทัวร์บายทัวร์สถิติมันไม่ชัวร์เราต้องดูส่วนใหญ่ผมจะดูสถิติแค่ประมาณ4เกมล่าสุดของแมปนั้นอ่ะ4เกมล่าสุดแต่เมื่อกี้ก็ดู4เกมล่าสุดก็ไม่ไหวนะเพราะว่านาวีคือแบบหน้าอาการออกมากว่าโดนแล้วอ่ะอาการมันออกอ่ะ
be serious, but what we saw yesterday is what you would like to see for the future as well. ยิงเวอร์จริงแอสโซลิดอะวันนี้เมื่อวานอะ that puts Astralis up there with a team that has firepower to contest against the best เข้ม team จัด in the นะ world. One player in พี่ทอม particular ครูซ that I was happy to see play well. พี่ทอมครูซยิงเวอร์จัดนะ a little bit coming into Astralis. ยิงร้องเลยอะ He's a very vocal player. We know he helps with the calling. He's ส a ตา player ร์ that is again very proactive. ออกเสียงยากไอ้สตาร์เนี่ยสตาร์ไม่เขาไปตั้งชื่อให้มันอ่านง่ายๆสตาร์รู้ไหมว่าอ่านออกเสียงต้องควบวอแหวนด้วยตอนภาคยาวๆมันยากแค่ไหนใช่สตาร์ you know มีสเตย์กับสตาร์ he's needing to deliver and so far under Cadian he's just finally finding himself in the right positions at the right time. He's feeling good, feeling he's like moving around. He's being active and not only reacting to stuff, but also creating stuff. And I just want for the viewers at home to understand why that's so important. The role he's in, being the secondary caller, being the guy that is calling the shots on the CT side within the areas he's playing. It's important a player like that is finding impact. It's also important that he has a coach that trusts in him, and we're James Banks catching up with Rocker heading into the game. And how is your relationship right now with Cadian and growing as like coach and in-game leader working together? How's that working out right now? Like we're still like adjusting to each other, I would say. Like I come from being a teacher, ลงกัน2 คนกลายเป็นสเตฟาน from being a player and like being all over the ตอน place. ประกาศคาเดียนมาจอยตาแดงว่าตกใจไหมไม่ตกใจเพราะว่าไม่อย่างตอนนั้นยังไม่อินเท่าไหร่แต่พอเห็นแบบช่วงแรกๆมาก็แบบมึนอยู่แชทหลายคนเขาพากันตกใจเพราะเป็นเหมือนออฟเข้า2 คนแล้วงงมากกว่าว่าสรุปแล้วใครจะยิงแบบ device หรือว่าแคเดียนอะไรพอแคเดียนมายิงมันดูโอ้ยวอริโก้ว่ะเฮ้ยวอริโก้มาไงวะปกติไม่ได้เห็นเลยนะมาไงอะวอริโก้เฮ้ยแล้วอัลตาลิสคือวินเลดวอริโก้ต่ำมากนะเล่นน้อยด้วยนะเล่น4ชนะ1แพ้3นะในขณะที่เมาส์ก็เล่นวอริโก้แบบเล่น9แต่วินเลดไม่ดีชนะ4แพ้5ทำไมเป็นวอริโก้มาแผนใหม่มาแบบสงสัยจะมีคำแผนน่าจะทำแผนมา Do you think your opponent was ready for these picks? From the facial expressions, maybe not the second half of the veto, but yeah, maybe the first one. เขาตกใจเพราะว่าเฮริกวงแตกตอนแชบบี้ตีกับแคนใช่มันมีเรื่องของดราม่าก่อนหน้า Well, it would have been nice to know what's up with Cadian's arm. However, it wasn't really affecting him that much yesterday. He was still playing somewhat decent, and the calling was in place, and in particular, the energy coming out of Cadian yesterday as well. I was listening into the communication. You were listening into the hype, so to speak. It felt like a strong. ตอนกับแชบบี้ want Hillary to kick Cadian in order to them stay ใช่ไหมตอนกับแชบบี้เตะแคเดียนแล้วพอเตะเสร็จปุ๊บมันออกไปแอสเซอริสโคตรจี้อะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็กลับมารวมกันในดาวแดงต่อก็เลยแอบงงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าคุยกันรู้เรื่องได้ไงและแถมกลับมาในฐานะอินเกมลีดเดอร์ด้วยถ้าเกิดแบบเพื่อนในทีมไม่เลสเปกอินเกมลีดเดอร์เนี่ยแย่มากจิมมี่เอเกจิมพาร์ทหรือจิมพาร์ทYeah, I mean, I think it does definitely a little bit because usually we always face the same teams and we always know how they play and stuff like this. But against this team, we had to look a little bit more in depth in like the preparation and stuff like this. And yeah, I mean, they had a pretty interesting team, I would say, now that Cadian is also there playing as a rifle. And yeah, I think they can definitely be one of the dark horses, I would say, because they have such a great roster still. Maybe they also haven't found their ground yet. They're still kind of building the team up, and I think yesterday they played really great against Navi, so I'm also expecting today a tight match if they keep it playing like that. เรื่องของเงิน Yeah, I think it will be interesting match. แบบแรกเว้นให้ขายโหแย่ทั้งคู่แต่แอสเซอริสพลิกมาคงทำแผนมาแล้วนะผมคิดว่ามันสะดุ้งอยู่นะไม่เห็นเวอร์ติโก้นานมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ในทัวร์ใหญ่ๆจะเห็นน้อยมากเวอร์ติโก้เท่าที่ภาพมา
Yeah, I mean we are always a little bit prepared for เดี๋ยว everything. เราพูดปุ๊บต้องโดนจดเลยอ่ะเราพูดปุ๊บคือโดนจดเลยอ่ะเอาก็คุณถามอ่ะจะให้ผมตอบแบบอย่างนั้นไม่ได้นะงั้นผมถามแชทกลับมาแชทว่าไงถ้าแชทพลาดผมจะรอแชทไหมรอเล่นจดเป็นในหมีเนยเลยนะจมูกตันแล้ววะเก่งไอ้จิมเล่นโหดอยู่SA เล่น Vertigo ฝั่ง SA ชอบเล่น Vertigo แต่ที่เหลือมันเล่นน้อยใช่พวกแกง SA จะเล่น Vertigo ตลอดแมปมันอะเราเล่นเดือดเลยนะไอ้พวกทีมไอสโนเพนอะเล่น Vertigo โคตรเดือดเลยแต่เล่นเดือดอยู่แบบเดียวนะเพนโคตรเดือดใช่เป็นทีมที่คลั่งการเล่น Vertigo ไปคือทีมเทียร์ 1เจอเพนที่ Vertigo โดนเพนตกยิงโหดจัดมันเป็นเข้ากลางโหดอะ Vertigo ของเพนต้องวัดเถื่อนมากวัดเถื่อนเลยแกง SA เล่นแบบแปลกเมตาของเขาอย่างว่าอะไรนะก็เป็นเมตาพิเศษของเขาซ้อมแบบฝั่งอื่นใช่เหมือนโดต้าเนาะโดต้าเอเซก็จะมีเขาเรียกว่าแผนพิเศษของเคาน์เตอร์เองก็มีเหมือนกันไอฮันไม่เชื่อแล้วไอฮันบอก 9.99% นาวีที่นาวีจะแพ้อีกกี่นาทีครับไม่น่านานนะครับน่าจะใกล้แล้วไม่ได้อยู่หลังบ้านรอบนี้เขาให้มาเป็น Watchparty Honestly, I'm not looking forward to it, but well. แต่ฝั่งกันกันยากถ้ากันในไซส์แบบเดือดๆยากต้องดันออกมายิงฝั่งกันต้องเล่นเดือดEU ก็กดแต่นุกกับมิราใช่นุกมิราดัด2ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ Decider Map ถูกป่ะดัด2เราจะไม่ค่อยเห็นถูกเลือกกันอันนี้มีเหตุผลไหมแชทต้องถามแชทว่าแชทน่าจะรู้โดยเฉพาะคนที่เล่นส่วนผมเองเนี่ยไม่ขอก้าวร่วงเพราะเท่าที่ดูมาดัด2จะไม่ค่อยถูกเลือกจะถูกเป็น Decider Map บ่อยมากตัวนี้ยังไม่ได้ภาคนัด2เลย I think this is the map where you just cannot on T side or CD side go for double up setup. It just doesn't work because there's มันมีเหตุผลไหมทำไมคนมันไม่ค่อยเลือกนัด2ไม่มั่นใจหรอนัด2มัน50-50 เกินหรอ It's just not as effective when you have two of them. It's even less effective. So this is going to be first time where we're going to see, you know, a map where Kaden actually needs to use his AK prowess. หลังกระสอบปูน3ระเบิดใช่แต่หลังกระสอบปูนนั่นล่อยูทิลิตี้ดีจัดนะท่านถ้าไม่เคลี้ยงถ้าไม่เคลี้ยงหลังกระสอบปูนนี่เอามาตาเลยนะเดือดจัดอะ It's been 84 years since I commentated Vertigo. อันนี้อยากรู้กันภาคในเกมเราตามไม่ได้หรอไม่ไหวจับอ้อมคนเดียวยากแล้วก็ไม่น่ามีให้จับด้วยในทัวร์เล็กๆหรือว่าต้องขอด้วยซ้ำในบางครั้งเบื่อกันยากคุณเยอะเกินครับเพลเยอร์ไม่ชอบอยากเห็นโอพาร์ตรอกลับมาก็โอพาร์ตขอบคุณครับพี่มีอัปเดตearlier on, and now it truly feels like everybody here should feel like there is an opportunity for you to get a trophy under your belt in this season. I think Astralis is going to win. What do you think about that? You're on something. You haven't slept a lot. I haven't. Well, the fact is they took down Navi yesterday, right? Yes. I guess looking at what we just saw, a weaker Navi than we might expect. PM 2.5 ไม่เลือกกันเพราะว่าแผนมันคล้ายกันหมดสังเกตว่าแต่ละทีมแบบดันมันจะซ้ำกันหมดไม่ว่าแตกต่างกันเท่าไหร่แล้วก็คุมโฮวางเป้าโปรมันช่ำกันหมดมันเสี่ยงเกินใช่ไหมมันเสี่ยงเกิน And yeah, I feel like they can have another flying star here. Cadian's slowly but surely coming online. I actually like Vertigo นุกดัด2เอาสู่รอบปืนพกครับแบบแรกครับขอเดินคู่ที่2ของวันครับอันนี้ไม่ใช่คู่ตกรอบนะครับแต่สำหรับคนที่ชนะจะได้เข้าไปรอในเซมิไฟนอลครับส่วนคนที่แพ้จะต้องไปเจอกันในรอบควอเตอร์ไฟนอลครับเรียกได้ว่าเหนื่อยกว่านั่นเองครับสำหรับคนแพ้ส่วนคนชนะเนี่ยสบายครับได้เข้าไปรอบลึกเรียกได้ว่าชนะคือรอชิงดังนั้นเล่นกันสุดแน่ครับเล่นกันสุดแน่เงินรางวัลรวม1 ล้าน USD ครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะบาสพรีเมียร์ครับ World Final ปาดเข้าแฟดกลางครับโดนยิงหัวโยกครับแจมปี้เอาให้ครับยิงหัวบอลเล่นไปครับสตอนครับยิงชุยไปได้ด้วย
Bold as the Royster. You don't normally see 3Ts in โอ้คอนสตาร์ครับผมเซอร์ชันโดนปืนคู่ยิงสวนไปฮะบอมตกแต่เห็นแล้วครับเหลือแค่คนเดียวครับทอซี่ And a lovely little pistol there from Astralis. Thai. Simple. That smoke is very powerful from T-Spawn. Allows you to get some great mid control and isolate those fights as we saw. เลือกก่อนแล้วได้บุกก่อนครับทางด้านอัลซูริส 2 kills to get him an extra $600. That's pretty much all that's available to him. He has got the kit though, Maui. So see whether he can do anything here. Not going to happen. And Astralis, a flying start here on Vertigo T. ปืนพกอัลซูริสนับหนึ่งเลยวิลเลจมันเยอะแล้วก็เมาส์เล่นปืนพกไม่เข้มแต่ช่วงนี้ปืนพกของเมาส์ดีขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่เมาส์ที่เรารู้จักที่เจอกัน4แล้วแพ้4แล้วนะดังนั้นผมคาดหวังนะว่าเมาส์จะได้ปืนพกแบบบ้าง Rush middle into towards T-Spawn, cause chaos. It's a great pug call. It is a great pug call. Maybe not applicable for the World Finals. I mean, usually it can steal at least one gun away. Yeah, they are going for the force buy here. The MP9. 4 MP9 ครับมายิงหาตังค์ยิงได้ตังค์เยอะไม่ว่าครับได้ขโมยปืนสวนคืนด้วยปืนราคาถูกปืนโกงของทางด้านฝั่งตำรวจครับ MP9 ไม่ได้ดันออกมายิงครับไม่ได้ดันออกมายิงไปไล่หลังไม้ไปสเตอร์ดันออกมายิงกลางสวนครับเซอร์ชันชูวีทอซี่ครับสวยงามเจบี้ได้คืนไปตัวเดียวเนี่ยแน่นอนว่าปืนล่วงแบบนี้แล้วเป็น AK 2 กระบอกด้วยนะครับที่เขากู้เก็บไปใช้แคเดียนแม็กเทนเข้าหลังมาสำเร็จแล้วครับแคเดียนเข้าหลังมาสำเร็จครับแคเดียนออมได้อย่างนี้ต้องได้ยิงเยอะหน่อยอย่าอุ้ยโอเคเลยแคเดียนโอ้ยแคเดียนยิงเดือดจัดอะแคเดียนไม่ได้เช็คก่อนด้วยนะว่ามีเพิ่มกี่คนตรงนั้นแต่แคเดียนคือมั่นใจเลยเอาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยงไม่ได้ยิงกลัวเสี่ยงไม่ได้ยิงเอาก่อน1ตัวโอ้โยกเลยครับบอลเลนแคเดียนแบกครับแคเดียนแบกยิงขนาดนี้ดาวแดงมาเลยครับมาแรง3 เท่าจัดแบกมากเจองูอะแคเดียนรุ่นงูเลื้อยเข้าไปฉกโดนแคเดียนใครเป็นคนคิดว่าไอ้คำศัพท์คำว่าเลื้อยเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นผมไม่เคยได้ยินคำว่าเลื้อยผมจะใช้คำว่ามุดแต่เลื้อยมันดูเท่มากเอาแผ่นเหลืองครับผมเนี่ยสวนยื้อเป็นพกล้วนครับจีโคโดนยิงกระบาลไปครับทอซี่เข้มได้สักตัวหนึ่งฮะโซเชียลเหลือตัวเดียวAnd actually, speaking on complexity, who are one of the ones that seemingly pick it. I mean, Elige has told me they don't. He doesn't actually like the map. Well, like they said in the interview, underdog teams have to pick it though. I think you have to be playing 7 maps here. You can't just say, oh, we just don't play Vertigo. Like you should have an underdog pick like this. เนี่ยโบริโก้เองเนี่ยเป็นแมปที่นานๆทีได้ภาคนะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ว่าทำไมแอสซิสิงหยิบมาเนี่ยทั้งที่เปอร์เซ็นต์วิลเลจของทั้งคู่ก็ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆเรียกได้ว่า 25% เลยด้วยซ้ำของแอสซิริสเนี่ยแสดงว่าทำแผนมาแล้วแน่นอนนะครับดังนั้นในเทอมของสถิติเนี่ยผมแนะนำให้โยนทิ้งไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านแมปนี้คู่นี้แอสซิริสน่าจะเก็บเพราะว่ามั่นใจมากๆกราฟแบบมั่นใจซ้อมแบบมั่นใจแบบสุดๆ57ครับผมเซอร์ชันโอ้โหวางเมาส์ไม่สวยพอครับจังหวะหลังใช่ไปก่อนแคเดียนมาด้วยSo far, so good. Bear in mind. เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้85%กว่า86เปอร์ยังเละคิดเอาwinner goes to the semi-finals, loser goes to the quarters. Still for Astralis. Bear in mind when Device was in game leader, they did have ดาวแดงพลาดแต่ของจริง He came in and they got like what? ว่าอธิบายชื่อตัวหน่อยทำไมถึงใช้บาร์ไฟนอลก็น่าจะเป็นบาร์โวไฟนอลเพราะว่าเป็นการรวมกันของการคัดในของแต่ละบาร์เข้ามา
อันนี้เป็นทัวร์สุดท้ายของปีของบาสไม่ชัวร์นะแต่คิดว่าใช่ เงินรางวัลเดือดอยู่ครับสวัสดีพี่คูปด้วยเมาส์เคยออโต้แบนวอร์ติโกทุกครั้งมาก่อนถ้าหลังทัวร์หลังๆมาผมเห็นเมาส์ปล่อยให้เล่นบ่อยอยู่นะแล้วก็แพ้คือจะพยายามวัดอะแล้วก็โดนเหมือนกันไม่ใช่แมปถนัดเนี่ยมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจิมแลกสเตย์ไปแลกสเตย์แบบเดือดๆนับ 3-0 ครับผมแอสเซลิสจบครึ่งแรกเท่าไหร่ครับแชนเรามาเดากันนิดนึงดีกว่าครับเดาตอนนี้สนุกกว่าเดาตอนแบบว่ายาวๆเลยเดาตอนนี้หนุกกว่าเยอะดีไวซ์ครับโดนชูอี้ยิงไปเรียบร้อยเฮามาโดนทรูสโมกครับ93 12เดือดเกินนะฮะโอ้แล้วแจบบี้อ่ะมุมดิบอ่ะดิบอลเลนยังคงพยายามอยู่ครับบอลเลนไม่มีคิดไหมบอลเลนโอเคบอลเลนลองบอลเลนดึงบอลเลนไม่ได้2ครับแจบบี้ดูดีๆนะแจบบี้เองดูดีๆนะเป็นไงใช่ถ้าเป็นทัวร์รวมนะทรงมันจะใช้ระบบแบบคล้ายๆระบบ DPC กันหมดแล้วเนาะของโดต้า13-0 ขอแว่นแต่ละเลขไม่มีใครมองว่าเมาส์จะชนะบ้างเหรอไม่มีเลยเหรอมีสักคนไหมมองว่าเมาส์จะชนะสเปย์ดักรอครับ57เซอร์ชันไม่ได้กินหัวเนี่ยคนใส่ซะด้วยแคเดนไม่แรกครับแคเดนแค่ให้ข้อมูลให้เพื่อนป่าไฟไล่ให้แล้วก็ยิงด้วยนะครับซาจัดแคเดนลงไฟแล้วถอยครับจอดูสั่นๆครับแคเดนLet's see if this one's guaranteed. So 5-7s are plenty of boost here that can be very problematic. เอาเลยโอ้ยบอลเลนเปียวอยู่นะพยายามยิงแผ่นเหล็กครับแต่แผ่นเหล็กหนาเกินครับยิงไม่เข้ายิงเข้าก็ลดน้อยครับไม่ตายแบบนี้แบบบุกหรือแบบกันผมว่าออกเป็นแนวแบบบุกแบบเนี้ยถ้ากันจะสู้ได้กันต้องดันออกไปยิงถ้ากันในไซส์จะสู้ยากมากต้องสู้ต้องวัดต้องงัดต้องลุย50 ครับ on fire หล่อจัดอะดีไว้อะดีไว้นี่อีกนิดนึงควรไปเป็นดาราแล้วผมว่าเอ็มจัดอะทอมครูซ The progress that we've seen from Astralis from the fall finals where Cadian just came in all of the หน้าคล้ายทอมครูซมาก IEM Rio where they only really got a win วันนี้มี13-0หรือยังครับมาเชียร์ม้าน้ำเหรอแอดน้ำ Everybody saw this and จะเชียร์ม้าน้ำในทุกทีมทุกเกมไม่ได้นะ these guys into the tournament how did this even happen and now they're upsetting all รอขนาดนี้ยังโดนแฟนทิ้งจนซึมเศร้าไม่มีเวลาดินักแข่งเคาน์เตอร์คุณคิดสภาพเป็นนักแข่งเคาน์เตอร์เวลาจะพาจากไหนบินทุกอาทิตย์อะแชทคือเดือนหนึ่งจะว่างกี่วันนะนักแข่งเคาน์เตอร์แต่นักภาคเหนื่อยกว่านะนักภาคทุกชัวร์นะ Yeah, full disclosure, like I just feel like okay, the reason you'd be hiding it is if it was some kind of nefarious activity, like you got into a bar fight. แทนที่เขาพอสิเนี่ยจะปรับนู่นปรับนี่ปรับที่นั่งปรับอะไรไป Exactly. Yeah, you expect it. ใช่ไปเจอแฟนยากหน่อยหาเวลาเจอแฟนลำบาก I hope his hand's okay. Seems to be playing pretty well. Not AWPing anymore if you're not aware. A lot of roster changes for Astralis in the last year or so. ใช่นะพายมันมีแฟนไม่ได้เพราะเป็นไอดอลจริงครับ Blockbuster moves, but it doesn't seem to be coming together. I really didn't like it when Device was the in-game leader. I get it, but I just feel like we've seen it time and time again with these star players moving the in-game leader role and they're not potentially ready for it. It just doesn't seem to be the one. Especially when it's such a tall order. แต่เพลเยอร์ของฝั่งเคาน์เตอร์ได้ส่วนใหญ่แบบโบสออฟเพลเยอร์ที่ดูแบบรักษาร่างกายมากเลยนะ
ดูดีใช่ค่อนข้างต่างกับเกมอื่นค่อนข้างดูแลตัวเองหรือเป็นเพราะว่าเป็นเกมยิงด้วยเกมยิงนี่ส่วนใหญ่คนเล่นเท่นะดูแลตัวเองกันเยอะเชียวอย่าไปยกตัวอย่างคนที่ไม่เท่เลยผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่เนตเข้าแท่งปูนครับถุงปูนถุงที่ดีที่สุดครับถุงดูดระเบิดจัดลองเพียงแค่คุณมีควันบังหน้าแล้วยิงกระสุนออกมาจากมุมนั้นรับรองมาเกิน1 ลูกแน่นอนแรกครับชุย4-4นี่เมาซึ่งไม่รู้จะนับ1ตอนไหนดูท่าจะแย่อยู่เพราะก็ไม่ได้ดันออกมายิงคันเท่าไหร่เอาซะcalling against a Yimpat that is flying in the dark. He has no idea what sort of executes are going his way. When these nades are sailing over, it's up to him to live react to all of this. There has been no refrag training, he has no tape, no footage, and it's going to be exertion that has to bolster the defense this time. นั่งหลังไม้รอเลยครับเซอร์ชันเอาแน่ครับ1 ตัว2 ตัวไม่2ครับเพื่อนไม่ช่วยด้วยโดนควันปิดอยู่โอ้โหจิมเอาควันบางข้างครับโอ้แตกกันไปให้เพื่อนยิงเปิดครับยิงแบบมุมเปิดจัดบอลเลนวัด1-1กับสแตร์เอ็กซ์บอลเลนเหลือครับเหลือครับโอ้โหบอลเลนบอกเหลืออะไรแว่นนับ1เมานับ1เคยดูวันไซส์อัสซิสเมื่อก่อนตอนบูมมีให้นักแข่งเล่นเวทกับนักแข่งนักจิตวิทยาตลอดมันต้องดูแลสุดอยู่แล้วเวลาทีมฟอร์มดีนี่ต้องรักษาฟอร์มให้ดีที่สุดก็คือต้องออกกำลังกายบวกกับจะต้องมีนักจิตวิทยาเพื่อไม่ให้ฟอร์มมันหลุดถ้าทีมทำผลงานไม่ต้องประมาณนั้นรอนานแต่มานะเนี่ยมาช้าแต่มานะดีไวซ์ออฟเลยนะดีไวซ์ขอเสียงเมาส์หน่อยครับเอาเว้ยมีใครเชียร์เมาส์ไหมครับในนี้มีไหมฮะเมื่อกี้นี่มีแต่คนพิดิกสกอร์ของอาร์เซอริสเชียร์เมาส์พิมพ์ไดโนแดนซ์ครับให้มันรู้กันไปว่าแฟนเมาส์ยังมีอยู่จริงวันนี้จะเป็นหนูหรือจะเป็นอะไรจะเป็นหนูหรือเป็นไก่เอามาดูกันจะขับว่าไก่แรงไปหรือเปล่าแล้วดีไวซ์ยิงบอลเล่นล่วงไปเรียบร้อยครับโดนแล้วโดนขาวครับผมแรงมาครับโซชันยิงหัวคมๆเหมือนกันโซชันปลายนี่แยกมุมเห็นแขนเห็นหัวแต่ยิงไม่เข้มพอครับแจบบี้ผมเชียร์เมาส์ครับจากบ้านแดงเห็นครับผมแล้วพอซี่โดนซ้ายขวาพร้อมกันครับแน่นอนเหลือเพียงแค่ชูอี้ครับคงจะต้องเซฟปืนไปทรงจะนับ6ครับผมตอนนาวียุค6แชมป์หน้าสิวเต็มกันวัยรุ่นนะดิวัยรุ่นผมกำลังรอดูเมาส์แบบดันออกมาเล่นอยู่แต่ดูท่าแล้วมาครึ่งหนึ่งของครึ่งแรกแล้วถ้าเมายังไม่ดันลงไปเล่นเนี่ยผมว่าก็คงจะเล่นแผนนี้ยาวๆAt this point, I feel like if you're Mao's, you have to call a timeout and say, we need to help this guy. We need to get some B main control because we can't be on the back foot. จาบี้ที่ดูไม่ค่อยดูแลร่างกายเท่าไหร่เป็นทรงที่แบบนักเล่นเกม 100% จะนึกออกไหมทรงดีมากเลยนะดาวแดงตอนนี้โดยเฉพาะในทัวร์นี้เดือดจัดเลยเอาเลยไม่เราพูดเฉยโดนนะสวัสดีครับสวัสดีทับไข่ด้วยมันไม่ชอบไม่ชอบคนหล่อๆน่านะถือว่ายากแน่นอนครับชูวี่มี AK อยู่1 กระบอกนะ
ที่เหลือคือไฟเซเว่น3ก็บอกครับกับเอ็มจุก1บอกมาดูกันว่าจะเป็นฮีโร่หรือเปล่าเขาคนถือปืนยาวทะลุออกมายิงครับบอลนั่นทะลุออกมายิงใครปาดนะครับโดนนะโอ้ยแคเดียนที่มันยิงคอมมาโหลแล้วคนถือปืนล่วงไปแล้ว2ที่เหลือปืนพกนะ57โทซี่ขอยิงหัวหน่อยโทซี่เกี่ยวตั้งคิงแย่มากส่งของว้าวโดนเกาหัวหลุดเลยนะแจบบี้โดนเกาหัวหลุดซอนเรียบร้อยครับผม 2-1 ครับโทซี่ได้มา1ก่อนโทซี่ออกไม่ได้นะต้องมุดครับแลกซ้ายแลกขวาเนตมาเปลี่ยนมุมเปิดมุมกว้างครับเปิดมุมกว้างโดนยิงไปเม็ดหนึ่งขอหัวนัดเดียวพอโทซี่ลูกหมดนะเหลือ4นัดนะรีโหลดก่อนเอาชัวร์ทีมมุมไฟโอ้ยแขนโผล่ครับเรียบร้อยสูสีกับออมไหมแว่นไอออมตัวกระเปียกเดียวน้องออมตัวเตี้ยดิAnd Astralis continue their dominating campaign here. Nice little swing from Shaw. He said that could be a problem, and they do manage to make it uncomfortable. Winning that round, Maui doesn't really do much for you. Especially into the half. When you're 7-1 down, the money's absolutely established for Astralis, and there will be another timeout here. This time called by Mouse. As this one's starting to spiral, so this bogey pick of โค้ชของเมาส์เนี่ยไม่ค่อยมีอาการออกแต่ผมเคยเห็นโค้ชเมาส์อาการออกอยู่รอบหนึ่งคือเดินมาตบไหล่เดินมาตบไหล่เซอร์ชั่นตอนนั้นที่เล่นนู๊กที่เซอร์ชั่นเป็นเซอร์ชั่นบอทอะเดินมาตบไหล่เสร็จปุ๊บพอถอยไปปุ๊บแล้วหันไปสายหน้าคนเดียวบอกเหมือนตบไหล่เรียกให้เทอร์ซี่แบบยิงอะยิงได้เทอร์ซี่ใจเย็นๆนะไม่เป็นไรแล้วพอหมดเวลาแบบเวลาทำเอาปุ๊บหันไปสายหน้าโคตรแย่โคตรอาการออกอะเกมนั้นฮาจัดได้ฮาอยู่โค้ชบอกไม่ไหวจริงโอ้โหจังหวะดอกระเบิดเทจัดโหนเลือดครับโหนเลือดจัดกันนะครับไม่ให้ยอมบุกขึ้นมาไวจากทางด้านบีไซด์ดันขึ้นมาอยู่ดีครับสแตร์แต่เสียเลือดกันเล็กน้อยครับโดมเนตไปอีกลูกนะครับไฟซ้ำครับเอายูทิลิตี้ครับดันดักเข้าไปขอแค่แบบให้ได้เกาหัวโอ้โหลูกกลมๆเลยครับเซอร์ชั่นบอกเรื่องแทงแล้วโอ้โหออกไม่ได้แล้วด้วยครับโดนเนตเมื่อกี้พยายามหันหลังหลบแฟดครับเนตมากลมดิกเลยบินหนีออกไปได้ครับจิมยิงไม่ตายด้วยครับรีโหลดออกมาครับไม่รู้ว่ารอดได้ไงครับตัวเมื่อกี้งงกันจัด4-3ครับนับ7ต่ออะไร7-1เคเดียนบอกไปก่อนเอาใหม่เหลือ50วิครับไม่ต้องรีบเล่นเคเดียนโอ้ยเหลือยิงชนะด้วยครับแซร์ให้เพื่อนช่วยโคฟสวยจัดครับช็อตนี้ยิงล่อชิมพาร์ตออกมาครับแล้วก็ดันกลับเข้าบีครับเคเดียนนี่ถอยทำเป็นถอยบ้างเมื่อกี้ทำเป็นวิ่งถอยคนเดียวเพราะว่าโลน่าสนใจมากเคเดียนแบบส่งเสียงเรียกเวอร์จริงตัวอะแคเดียนบอกเมื่อกี้ไม่ได้วิ่งเล่นนะครับin that moment and he forced Mouse into a reaction which his team was perfectly ready to counter ไม่ได้มาเล่นๆนะครับแคเดียนนะครับ every call seems to be perfect and now even like around that felt really dicey and back and forth they still have 4ต้องเซฟปืนไปให้ได้บอลเลนนับ8ก็8-1ไปนับต่อครับซึ่งแรกแบบไหลจริงครับไหลยาวครับไหลยาวเลยจัดAnd they're just keeping that defense for Mao's honest. I'm frankly shocked that Mao's dedicated a smoke to the bottom lane, a nade as well, a molly on top of that. But they're not actually fighting down into those stairs. They're just kind of posturing as if they are. So Maui, second map is going to be Nuke, where we just said Astralis took down Navi yesterday. Yep. 2-0 on the cards.
Oh my on the cards. goodness. Come on. I mean, you said it. You said it. Did you predict him? Did you? What's the official prep? I predicted it. I predicted on the predictions. Yes. You did. I put my money where my mouth is. I did it today. I did it this morning. I actually did the predictions today. เราสิครับผม8-1 Actually did. Normally I just copy stickos. อู้ as we all should apparently now. But let's have a อู้ look. ซูซา Very important round here. Resources are low to say the least. We've got โดนไฟดันยัดไว้ครับยัดคืนไปครับยาวๆแคเดียนครับยิงโทซี่หรือแคเดียนที่มันยิงได้ทุกยิงแรกได้เรื่อยๆแคเดียนขอแค่นี้พอเอาเด็กแคเดียนได้ยิงน้อยแต่วันนี้ยิงยิงได้เยอะด้วยยิงเละโอเคครับจังหวะสับปืนครับระเบิดเจบี้โดน punishment ไป4-3ครับเขาโคตรเอาเรื่องอยู่ยิงเข้มอยู่ดีไว้อะชูวี่ with his life and intel on top of that. Anyone's round, but certainly the advantage here for สเปย์มาครับบอลเลนยิงแคเดียนล่วงครับแล้วเป็นสตอร์นะผมออมหลังไม่ได้บอลเลนเหมือนกันกดไม้พังครับ Device 12-3ครับ Device ดูท่าจะไม่จบแค่สกอร์ฆ่าเขาแล้วดูท่าจะจบที่สกอร์เกมเขาด้วยครับ Device lost it for a second there, but he has got no kip. And yeah, 3 versus 1 should be a done deal here. ไปรอมันสวับกันน่ะฮันมันซื้อได้ไว้แคเดียนนะออฟอะมันซื้อได้ไว้โอ้ยเซอร์ชันครับรู้ว่ามุมอยู่นี่สวยแล้วครับไนท์ไซด์ครับเซอร์ชัน 9-1 no real cause for concern for Astralis there. Again, just doing When and Jabby Wu is the most handsome. Then just playing to punish. ใครตอบ Jabby โกรธอะ that Mao's need to go for a peek right there. Yabby slinking out towards middle. I did not see that one coming. ไหลยาวจัดเปาซะจะเอาคืนยากนะผมว่าไหลเกินอะไรอย่างเงี้ยมันไหลมาก right now. They're making Vertigo look good. I will say. I don't want to even admit it. ตอบแจ๊บมาได้อยู่ It's true. They are making this look good. SD แจ๊บ The MP9s, the Kevlar. It's a map that can make them work. ไฟมาครับ Device ยิงเซอร์ชันไปแล้วได้เปิดคิวแรกก่อนครับแล้วจิมซ่อมไปให้ครับจิมยามดันลงมายิงด้วยจิมเล่นเดือด Jimmy just gonna go grab that AK-47, takes the risk. Got to take some of this point. You're 9-1 down. Right. 4-on-4. A lot of space taken. Look how many grenades they've got. แต่ทรงดีมากนะ Absolute ทรงดีปีศาจเลย Yeah, this is gonna be so ดัน difficult. ขึ้นแผ่นเหลืองมากครับ Gotta เจ come บี้ up with a multi-frag. มาวัดกับบอลเลนให้โดนบอลเลนยิงฟรีถ้าเกิดไม่มีใครช่วยโอเคอยู่ครับโคเวอร์สวยมากครับเจบี้ให้เพื่อนโชว์ก่อนครับดันออกมายิงแบบเถื่อนๆเลยครับโทซี่ได้มา2ตัวครับโอ้ย5-7ของโทซี่ครับเข้มจริง 2-2 แล้วทีเด็ดเลย 2-2 แบบนี้เป็นปอมไปก่อนครับได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมไม่ได้ครับผมสวยงามกว่าจากไทนัสตอร์มเข้มจัดก็ลุ้นอยู่นะแต่11แล้ววะผมว่า11-1วะคุณพาดกซ่ามีภาพจริงOkay, like it's fine. You can bring this one back, but the fact you're on your CT campaign right now, I don't know. Feels like we're done. ภาพมา That mouse picked, and that spells disaster. Like if one of these rounds gets converted, you still want to wear the 5-7s. Yeah, you've got something there, but they look pretty good. เก่งเกิน They're just reading them like a มันเก่งเกินวันนี้หยุดอยู่จริงเหรอวะดูดิ14-3 11-6 ดีไว้คือยิงไม่แบ่งเพื่อนแล้วอ่ะยิงแบบอีกฝั่งไม่ต้องยิงนะเดี๋ยวผมยิงพวกคุณเองมาจริงว่ะของจริงนะเนี่ยทำเล่นไปแอสโซดิสของจริงมากๆเลยดูเหมือนหลังบ้านก็ทำงานดีมากเพลเยอร์เองก็ฟอร์มพร้อมไม่น่าต้มนะมันโดนแผนพิเศษไปแล้วแหละเพราะว่าผมเดาว่าเมาส์คงไม่มีข้อมูลตรงนี้ในมืออยู่แล้วเดี๋ยวไปดูบ้านเมาส์ Absolutely. Cadian
definitely ใช่ดีไวมันไม่ต้องคอแล้วมันยิงได้แล้วเข้ม was not the problem คุณน่ะเหมือนโอ้โหถูกปูนครับ2 ลูกเหมือนไอ้แจ๊บอะไอ้แจ๊บโดต้าก็เหมือนกันไม่ต้องคอแล้วเดี๋ยวพอไม่ต้องคอแล้วพอเพื่อนๆช่วยคอเดี๋ยวนี้เล่นเลนดีขึ้นเยอะทรงเดียวกันการเป็นอินเกมลีดเดอร์มันจะทำให้ฟอร์มดรอปจริงมันเหนื่อยไหมเป็นคนคอเหนื่อยจริงนะไหมโคตรเหนื่อยต้องคิดเยอะเดดมาครับตัวกระตุกเน้นเลย He's got to find some quick headshots. โอ้ยฝนครับฝนยูทิลิตี้โยนมาขนาดนี้พร้อมกัน4 ลูกครับเข้มเลยยิงสวนคืนมาครับเซอร์ชันแต่ต้องแลกนะแน่นอนครับผมผีก็มายิงแบบเดือดจัดเหลือแค่2เลยครับดีไวส์กับแคเดียนเปลี่ยนปืนมาครับพยายามจะแพนครับแคเดียนแต่ไม่ไหวครับจบไปที่10-2ครับครึ่งแรกไม่ได้11แต่ถือว่าเยอะอยู่อุ้ยนี่มันกาแฟยี่ห้ออะไรครับคุ้นแก้วยี่ห้ออะไรครับชัดคุ้นมากเลยนะอะไรดาวกินกาแฟยี่ห้อดาวหรือเปล่า แก้วของดาวหรือเปล่าอะไรคักสตาร์คักพันไทยดอยช้าง จริงครับคุณมาปงที่บ้านแดงบอกว่าชนะเมาส์ได้มองไกลถึงแชมป์จริงพี่ขอบคุณบอยโย่ด้วยครับสำหรับการกดติดตามครับผมดีรอบสู่ช่องแว่นครับเมื่อวานอาจจะหมดแรงไปหน่อยนะครับตอนช่วงหลังขออภัยด้วยวันนี้ก็จะพยายามเอาให้ยาวๆนะครับเอาให้ยาวๆไปให้ถึงครับไปให้ถึงฟันกาแฟร้านเลข7กาแฟร้านเลข7นี่ดูท่ามันไม่ใช่กาแฟครับมันคือกาแฟผสมใบกระท่อม เขาผสมน้ำกระท่อมลงไปในนั้นเหรอทำไมกินแล้วมันแบบมันน็อกมันดีดขนาดนั้นนะเขาใส่คาเฟอีนสกัดลงไปในผงเหรอในนั้นมันอะไรอ่ะกินปุ๊บแบบไม่ต้องนอนอ่ะเวอร์จัดอ่ะอย่าไปกินแบบกด แบบกดมันเดือดเกินแต่ช่วงนี้ผมงดกาแฟแล้วงดชางดกาแฟเลยงดเครื่องดื่มคาเฟอีนเพราะมันทำให้คอแตกมันติดตามชิกวันเดียไอคอนหรือเปล่าไม่อ่ะมันเวลาไม่พอตามขอบคุณหมูเซโร่ด้วยครับสำหรับ3 เดือนครับขอบคุณครับโค้กก็งดโค้กนี่กินเฉพาะวันชีสเดย์แบบชีสเดย์ที่แบบไม่ใช่ชีสประมาณสักเดือนหนึ่งกินประมาณ2 รอบอะรอบ 2 รอบไม่เกินนี้งดโค้กเป๊ปซี่เลยที่กินในแก้วนิดน้ำผึ้งมะนาวตลอดเลยถ้าวันไหนอาการไม่ดีก็จะงดน้ำเย็นด้วยงดหมดเลยน้ำหวานของผมคือเหลือแต่น้ำผักกับน้ำผลไม้ งดใช่เย็นปกติจะกินอุ่นจิบอุ่นมันช่วยได้เยอะกว่ากินเย็นข้อเสียคือเข้าห้องน้ำโปรชีเกม13ใครจะมาครับเฮ้ยเกม13ใครจะมาก็ต้องเป็นแอสลิสหรือเปล่าวะสวนได้เลยเต็มที่ The Grey Danes continue to dominate here in Singapore. A stunning first half on an unlikely map as well. Vertigo, they lead the way 10-2 after their T-side campaign. That's the part that impresses me the most. If it was a CT performance there, okay, maybe that happened to call them off guard. But what a fantastic coordinated T-side that was, Maui. ตายแล้ว Structured game plan, a little bit of pressure towards A main. โดนจดนะเป็นไอดอลทุกการเคลื่อนไหวต้องถูกจดจำ He ended the half with 9 kills, but so frequently it was his bomb site that was assaulted. He's going to have to do something to bring his team back into this one because it's looking like a เอาสู่รอบ13ครับมาดูกันว่าของจริงหรือเปล่าแอสโซริสของจริงหรือเปล่าแอสโซริสโร position of Yimpat here
เราบุก B นะเข้า B ยาวๆครับพยายามจั่วก่อนโอ้โหเอาหลังแทงครับเอาหลังแทงสวยจัดส่วนสแตร์เลือด1ครับยิงหัวไม่ได้ก่อนตายครับแซสวยอยู่แต่โดนเขาพีคแบบเดือดจัดครับยิงตัวระเบิดไปเลย2-3ครับผมมาดูกันนะปืนคู่ดีไวปืนคู่ดีไวปืนคู่ดันออกมาได้หัวสตอนไปเรียบร้อยแพนลงมาเรียกเสียงก่อนเลยครับโดดมายิงไว้2-1ครับแต่ปืน3กระบอกใน2คนจะแพ้กระบอกเดียวได้ยังไงครับโอ้โหจบอย่างนี้ไหลแต่ได้แพนนะได้แพนได้ซื้อปืนไม่แพ้เลยไม่มีปัญหาทองไส้แข็งแกร่งไปมองกันที่แมปหน้าดีกว่าชัดไปมองกันที่แมปหน้า Nice one bro at half there by Mouse or into that first half that is and the pressure is เมาส์เองเล่นปืนพกไม่คมเท่าไหร่แอสเซลิสเองเลือกแพทเลือกแมปนี้มาด้วยเล่นปืนพกเดือดจุดอย่างนี้น่าจะเต็มไอ้นี่แล้วเต็มแมปแล้วแอสเซลิสเพราะว่าเขาฟูลอีโคราวนี้เข้า12ต่อ2นี่ผมว่าภาพในวอร์ติโกคือไม่มีอยู่แล้วยากมากถ้าเป็นแบบอื่นที่มีผลต่างเรื่องการเล่นบุกกันเยอะเนี่ยผมว่าอาจจะได้ลุ้นเยอะส่วนวอร์ติโกเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นด้วยความที่ว่าพอแพ้พกแล้วมันเสียขวัญด้วยครับเลขมันหนักมากI'm gonna say it's been a while since we've actually seen a domestic lineup เมาช่วงนี้ปืนพกเริ่มยิงได้บ้างนะเริ่มยิงได้ดีขึ้นไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อนที่แบบว่าโอ้โห 75% นะ 75% โดนนะ and they're international in nature and so ใช่นาวีก็แพ้พกด้วยพอแพ้พกแล้วมันโมเมนตัมมันไหลเพราะมันจะโดน2ราวติดเนาคืนยาก and Yabi who he's played with for years on top of the fact that they're playing in their native tongue ใช่แอสเซอริสเนี่ยผมมองว่าผมเห็นด้วยค่อนข้างน่ากลัวไหมit's been just instant อันตราย and such sudden improvement for them could be the final round of play here it's going to be a difficult one a bonus round at its very core we've got 4 ไม่ได้ดูว่าใครโดนก่อนดูไม่ทัน Shui setting up the basic utility to get แพ้ Abraham พก control แพ้พกเหมือนกับแพ้เลนในโมบ้าแพ้พกเราซ่อมยากเพราะว่ามันจบ13แพ้พกมันนับ2เลยส่วนใหญ่แพ้พกนับ2เว้นแต่ว่าโจนแพ้พกแต่ได้แพนน่ะเราซื้อได้อยู่ซื้อปืนแบบพวกกองแข่งมาลุยอ่ะพอได้ลุ้นฟอร์สบายมาสู้แต่นี่ไม่ฟอร์สนี่รอฟูลบายตอนรอบ12เลยครับยิงมาได้บอลเลนก่อนครับนี่กระตัวเล็กน้อยครับผมยิงสวนแรกกันมาครับแจบบียิงชูอี้ตายไปครับ4-4ครับ4-3เขาขอไปแจบบีเลือดโลครับผมดันออกมายิงหัวไป1ก่อนเลยครับโทซี่พยายามสเปรย์ทะลุสโมกขาครับโทซี่แคเดียนกับสเตร์ครับปืนกลอยากวัดดูครับเป็นแคเดียนโดนยิงเละไปเรียบร้อยครับสแตร์เหลือเพียงแค่คนเดียวครับ1-3กับ AK 3กระบอกมาดูกันว่าในนั้นสแตร์ครับจะได้ยิงใครบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะถอยกลับไปเก็บปืนที่ศพใครได้ไหม Great push from Mouse towards that A side of the map. In fact, I feel like that's all they had left on the map, and it still worked out for them there. พยายามลองเคาะหัวด้วย Not too strong from Astralis. They still have ไม่มีมุมปาเนตด้วยนะพอซ้อน3รอยิงครับซ้อน3เลย Right here, a drop gun is going to probably land in the hands of Stown. เรียบร้อยครับ Not actually the case. แต่ It's actually a little bit awkward. It's kind of a tweener buy right now. A couple guys on the Astralis side have around $3,800. I don't think you buy this one. I think you have to half buy. ใช่ real gun round. ปัญหาคือเรื่องของเอ็กโคโนมี่อะตำรวจอะผมมองว่าเศร้าจัดเลยปืนมันแพงทุกอย่างแพงไปหมดไฟก็แพงปืนก็แพงมันเลยเหมือนฟอร์ซให้เทนั่นตำรวจยังไงก็ต้องใช้ตัว MP9 ในการปั๊มตังค์ช่วงแรกมันต้องคำนวณดีๆมันซื้อไรเฟิลพร้อมกันหมดไม่ได้เดี๋ยวไม่มีตังค์ You probably are going to get at least a handful of gun rounds regardless of what you did here. Flash down into the faces of Torzi and Shuhei. That's a right. ใช่วอทูตี้ก็มาไม่ครบเพราะว่าแอสซิสเนี่ยมีโอกาสสูงมากตอนเนี้ยสูงจริงจังนะแบบสูงสุดๆ
อะไรครับยิงติดครับปาดลงมายิงเคาะให้หัวโผล่นะครับจุ้ยเกาหัวช่วยบีตายไปอะไรครับแลกมาเซอร์ชันครับยิงสตอนกับไรครับไปต่ออีกตัวได้ไหมครับดีไว้ดักรออยู่คาเดียนต้องดันออกยิงอุ้ยแต่ดันออกไปยิงแพ้ครับอย่างนี้ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีไหลลื่นกันนิดนึงเดวายส์ยิงเข้มๆเลยครับโดนไฟไล่จุดแล้วต้องถอยยาวครับอัสซูริสแล้วตอนนี้เหลือ G2 กับ G2 ไอดอง G2 นี่ก็ต้องวัดให้นิโกะแบกเรื่องให้นิโกะแบกเหลือ G2 ทีม Spirit แล้วก็ Asterisk ที่น่าสนใจดาวแดงไม่มั่วเลยดาวแดงรุ่นแบบรุ่นมาจริงอะรุ่นมาเอาผลงานโอ้ขอบคุณครับขอบคุณบิด35บิตจากคุณมูเซโร่ด้วยขอบคุณครับโอ้จะเอานะโอ้จะเอาเขาแล้วโดนเขายิงหมดทีมโอ้โหโอ้โหชนะยังไงให้ปืนตก3ก็บอกว่าโอ้ my god ยิงยังก็ซิมเปิลลงองค์คลั่งจัดอะ Vertigo is pretty brawly in nature, and so sometimes that goes your way, sometimes it สวัส doesn't. ดี Silver House Doom ด้วย Something that's a little bit more structured and ที่บิ๊ก coordinated อยู่เหรอ when you're trying to show the world right now that this is your map. You're a force to be reckoned with on it. Especially in MR12 as well. I think you can get away with this. You know, actually, one point that I think if you win a round like that and you just do it in a haphazard way, you actually hide strats for the next time you play Vertigo. Sure. So I feel like อ่านแชทที่ไหนครับอ่านแชทที่ทวิชครับสตรีม2ที่คือที่บ้านม่วงครับทวิช.tv/ไอแว่นครับแล้วมีบ้านแดงครับอยู่ได้ทั้ง2หลังครับไม่ว่ากันแล้วแต่ถนัดเลย Acadian, he can't get the double AWP out, but he's like, guys, I'm going to double sniper perhaps. Maybe that will work. เลยฮะแอสลิส12-4ครับเราก็รอเขาลื่นหนึ่งราวนะฮะคิดว่าคงไปไม่ถึง OT นะครับสักพักไป 12-9 รักบ้านหลังไหนมากกว่ากันคุณรู้คำตอบอยู่แล้วบ้านแมนยูครับขอบคุณครับ I'm quite sure because I think he had just $100. Okay, yeah, that was a crazy call then. You don't need to win these rounds, guys. Relax. Yeah. Oh, this boost. Oh, I love this boost. It's so cheeky. เฮ้ยนี่มันบูทอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยว่ะเฮ้ย Yeah, look at that. มีพ่อโอ้โหบูทแบบไม่เคยเห็นอ่ะเฮ้ยโคตรเท่อะB-side looks in towards middle. โดนมีพ่อยิง That's not bad. There's a rifle available now. They should know that's the B lurker. They might be able to recover that gun if they press on forward. Well, they would be able to. โอ้โหทำจัดอะบูท Very nice. ผู้เล่นจัดอะโอเคสแตร์ล่วงไปดิบูทสูงเหรอปืนล่วง4-4ครับแต่ปืนไม่ค่อยได้ลุ้นนะแจบบี้ไม่มีเสื้อด้วยLooking for something here. Knows that there's a gun down, and yeah, playing off. พอเล่นครับยิงสตอนไปพอเลยเซฟได้ Map obviously not his best work, but yesterday he. มันทำแผนแบบชัดเจนมากบอกไว้ก่อนแอสเซอริสไม่งั้นไม่เลือกหรอกบอกเลยหลังบ้านแอสเซอริสนี่เข้มอยู่นะทำเล่นไหมเข้มจัดเลยเข้มจีนเลยด้วย But now it's making a convincing case to at least like another factor is like. บูสเวอร์จัดมุดดินต้องเอามีดไปแซะกล่องอะอย่างเงี้ยแล้วจิ๊บอย่างเงี้ยแล้วมันจะมุดเข้าไปมุดดินบ้างมุดโกดังบ้างมุดเรือดำน้ำบ้าง That is a very different story. So that's why we say playing it by the book and making sure you just close things out quickly with the resources and the tactics you prepared. That's normally the most ideal way to do it. But ถือมีดถือปืนยิงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ trying things out. Thankfully, เพ่งระเบิดไปแล้วฟูลบายแอสซิสต์12-5ครับเลขยอดฮิต Quick boost potentially here. Zertian negates the flames.
ติดไฟฮะใช้แผนพี่เลนมาแล้วด้วยครับแต่ไม่ได้ลาวใช้แผนพี่เลนไปแล้วแต่ไม่ได้ลาวได้ดักอยู่โชว์ของมาแล้วแต่แน่นอนครับสิ่งที่เขาต้องระวังเลยคือคนดันบีมาต้องระวังนะครับระวังมีโป้อุ้ยสเปรย์มาครับหลบหลังกล่องทันแต่ปืนลูกหมดนี้ยิงเกือบได้อีกตัวด้วยครับอุ้ยเจ็บจัดอะเจ็บจัดเนตมาได้ปะไม่ได้นะครับเผาไฟครับเผาขายื้อเวลาเผาขวาที่ไม่เขาขวาชุยครับยิงพังหมดนะเอาแล้วครับ12-6ครับ12-6ครับมาเฉยมันเริ่มมาแล้วนะมันเริ่มมาครับเมาส์โอทีจริงเหรอไม่น่าไม่โอทีไม่มีโอทีอะไม่มีโอทีอะไรทั้งนั้นอะหนุ่มอยู่ๆเมาส์ก็เดือดขึ้นมาเฉยเมาส์เดือดขึ้นมาเฉยMid stage here in the second half for Astralis. Can't find that coup de grace, the killing blow. As we get into another mixed bag of a buy. What are they doing? Why? It's just a hero M4. I think they were max loss bonus, right? It's not ideal. I agree with you. You don't need. ปล่อยตัวปล่อยใจไปหรือเปล่าครับ Astralis They've got map points already. You'll get 3,400 next round. ตะปูดอกสุดท้ายนะตอกให้จบได้ไหมปิดให้จบกบให้มิด12-6ครับ Astralis อีกระเบิดมาครับเซอร์ชันเตรียมบุกเข้าบีบีโล่งแล้วบีโล่งเพื่อนเปิดให้บินลงเซอร์ชันครับแต่เวลาแผ่นบอมเสร็จเรียบร้อยปัญหาก็คือปืนเขาแห้งๆอยู่นะแห้งๆยูทิลิตี้ก็รีดของฝั่งเมาส์ออกไม่ได้ด้วยพีกออกเจอแล้วครับโซซี่ถอยทันทีวิ่งส่งเสียงสวนคืนมาให้เพื่อนโคเวอร์ให้มีคนรอโคเวอร์ให้อยู่What was that for? That was Blast as well. It's like the early Blast events. Like I'm not even sure what it meant, but I was like, we were going gold, and it used to like the whole arena used to light up in gold and orange. That's pretty cool. A lot of fun. It was fun. Yeah. Yeah, that's a great effect for those that buy tickets. But yeah, this Singapore crowd really came out though. I mean, as in the ticket sales. Yeah, dude, I've heard it there. ผมรอวันแบบว่ากองเชียร์ที่สิงคโปร์ใช่รอกองเชียร์สิงคโปร์ออกเสียงกันอยู่ Every single night, there's like 30 players or 30 people, I should say, waiting to meet players and getting autographs and stuff. They absolutely love it out here. Oh yeah, I feel like this crowd is going to surprise a lot of people. Yep, it's going to be fun. วันนี้ยังไม่ได้กินวิตามินเลย Quarterfinals kicking off tomorrow, of course. They even said that the area that the people sit in is longer than the actual Royal Arena. เอาเลยเนี่ย 12-7 ครับผมราว20 It's gonna sound boom. พยายามปายูทิลิตี้ดักไว้ตรงแรมครับไม่ขึ้น Device เอาหน่อย Device หนุ่มโดนไฟเต็มขาเลยครับวิ่งยาวครับผมพีกลงมายิงครับแต่ด้านสแตร์ยิงจิมล่วงไปแล้วเนตไปครับแต่ด้านเซอร์ชันไล่ถึงด้านถุงปูนสำคัญเรียบร้อยเพราะว่ายากคัมแบ็กมันตึงกันมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เมาพลาดราวไหนเท่านั้นเองซึ่งมันจะต้องมีพลาดแน่มันจะต้องมีพลาดให้เราเห็นอยู่แล้วมันไม่มีทางที่มันจะเล่นเป๊ะเป็นแบบ10ราวติดอยู่แล้วสแตร์ครับโดนกดเลือดมามีติดกันเล็กน้อยครับ4-4อยู่ครับ4-4อยู่สแตร์ครับโดนทะลุตายไปจนได้ครับบอลเลนเอาแล้วครับชุยเห็น2นะครับชุยอุ้ยเราเพื่อนซ่อมให้ดิ2-2นะครับจังหวะวัดแล้วอุ้ยแล้ววัดไหวอะดิชุยผีออกมาครับ2-1แจบบี้เดือดจัดนะดิเอาแล้วขอเม็ดเดียวต่างฝ่ายต่างขอคนละเม็ดครับจบไปได้เลยครับแจบบี้บอกผมปิดเกมพี่แค่นั้นแหละโย
2-0 จบ is ไปครับ possible. ขอบคุณ Astralis เจมส์ sorry ด้วยครับสำหรับการกดติดตามที่บ้านแดง winning another map in a rather convincing fashion, taking down Mouse on the map of Vertigo. It was a big surprise. มาดูกันนะว่าในแมปถัดไปเมาส์จะได้ยิงเยอะแค่ไหนในบ้านตัวเองครับนุก have been playing that specific map at a very high level. So, from your money, what you saw in this game, Stuku, I know you're observing the communication, you're observing some of the body language from the Mouse side as well. Was this Astralis playing exceptionally well? จริงๆ Astralis เนี่ยอย่าไปดูสถิติเลยครับเรามาดูฟอร์มกันเลยดีกว่าดูไปเท่านั้นครับสถิติของ Astralis เพราะว่าเพลเยอร์ปรับเปลี่ยนมาเนี่ยแค่เดือนยิงเริ่มยิงเดือดแล้วด้วยวันนี้เนี่ยสแตร์ดีไวซ์เองก็ยิงได้ครับจริงๆยิงได้เกือบทั้งทีมเนี่ยมีแคเดียนที่ยิงน้อยหน่อยแต่ก็เข้าใจได้เป็นอินเกมลีดเดอร์นะครับที่เดิมทีเป็นมือออฟด้วยยิงได้น้อยก็เป็นมาตรฐานของเขา leave the space for the playmakers, but I didn't see any frustration. I think this is still Mouse's game to take, and Vertigo was. ผมว่ายังมาอยู่เมาส์อยู่ในฟอร์มที่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเมาส์ไม่พลาดปืนพกจนหนักจนเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่าในคู่หน้าเนี่ยเมาส์ก็จะเอาคืนมาได้แล้วก็จะไปวัดกันที่แมป3ควรจะเป็นอย่างนั้น instant trade frag coming in. Now you have a 2v2. Torsi instant refrag coming in. Despite them winning this round, despite Roland finding a way to beat Stair in this 1v1, you could see how much Mouse had to fight for every single kill. No one lined up, no one made it easy. So even the one round they won within the first 12 in this matchup, they had to really fight for it. So that whole system of using your bodies and ค่าตั๋วโหดอยู่เห็นมีตั๋วแบบตั๋วยังขายอยู่นะแต่เป็นเว็บที่ไม่ใช่เว็บหลักตั๋วราวๆ 5,000 ถึง 7,000 บาทแล้วแต่พื้นที่ที่นั่งแต่พื้นที่ตรงกลางคือขายหมดแล้ว They were caught off guard most of the time. Whenever they were coming, actually caught off guard a lot of time. So they were targeting this B side, especially during gun rounds, and that was really difficult to play. บอกได้เลยว่าเข้ม they were targeting the B bomb side. 15 ทีครับเดี๋ยวขอไปล้างหน้านิดนึงเข้าห้องน้ำล้างหน้าชาวแชทก็อย่าลืมไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าครับแล้วก็อยู่ด้วยกันก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะดูกันทัวร์นาเมนต์ไปยาวครับวันนี้ยาวๆอยู่กับเรา4คู่นะครับช่องไอแว่นครับทัวร์บาส World Final ครับผมของดีบาสพรีเมียร์ World Final เงินรางวัลรวม1 ล้าน USD ครับนี่ก็เป็นคู่ระหว่างทางด้าน Astralis ปะทะทีมเมาส์ครับแดงๆเจอกันทีมที่มันแดงๆเจอกันแต่เสื้อทีมหนึ่งเป็นแดงเลือดหมูครับส่วนอีกทีมแดงสดๆครับมาดูกันว่าใครจะชอบแบบไหนกันมากกว่า in order to bait out Mouse, and you can see at this point Mouse is so pressured that they're falling for it. They want to push forward, they want to get information, and guess what, there's one player from Astralis waiting for it. Stat gets this kill, and all of a sudden Astralis is once again in control. The double P coming out from Device and Stair in this situation completely solves the round for them. So it's been a couple of years almost. Last time I was praising Astralis this much, but I think the level of Counter-Strike we saw here in Vertigo, the way they were using the bodies, the way they were using each other, the way they were communicating, it was Counter-Strike at a very high level. And the round you highlighted there was a perfect example of what they were doing throughout the whole half, because they were always taking certain area of the map and then just waiting for Mouse to re-aggress and retake that control. They were just waiting in the correct positions, they were always having crossfires, being tradable, and they were punishing the basically Mouse players coming to them. It wasn't like Astralis were creating the rounds, it was like they were punishing Mouse for trying to take control over the round. And this is another way where you face team like Mouse on Vertigo where they are clear favorites on the paper, but they want to have control of the map. And if you don't give them this control, they're going to have an incredibly hard time coming back into the game. Clear to see that Astralis have prepared for this game on Vertigo. Another thing I want you guys to look forward to right now is a little bit of a detail that we noticed when we were watching the game. This is a very interesting round. It was Katie and Rocker after a timeout, discussing what do you want to do, how do you want to call this, and what happened in the round that we want to show you right now is something I have never seen before. Katie buys a scout. You see him run out of CT spawn with a scout right now. Device is situated in middle, and if you stop the clip right here, Kaden has just been over towards yellow, and what he said in Danish, what I was listening into, he's going to buy a scout, he's going to run over to yellow, he's going to zoom with the scout, so he's trying to sell the idea that Device is playing yellow with the saved AWP. Instead, if you play the clip right here, you can see the Device is situated towards middle. So this whole buying a scout was all just for baiting Device and baiting Mouse into walking in towards middle. Now he then runs back into CT spawn, he sells the scout and buys a smoke. So
essentially, it didn't cost him anything. He bought a scout, he tried to fake out the scenario that device was situated towards yellow, hoping that the reaction would be that mouse would walk into device in middle. Of course, it didn't transpire, but I guess the creativity, you know, the effortless, you know, way of doing that, where you buy a scout, you sell the scout, it didn't cost Astralis anything to try to do that bait. Have you ever seen that before? It's another resource that Cadian is just giga-brain for this kind of things. And especially when Brolan was in the ladder room, and from that position, you can hear clearly the scout, and Brolan could have come to the team like, guys, I think Device is actually playing A, let's walk out middle. It did not happen, but Device would be waiting there with an op. And that's Counter-Strike at an incredible high level, and I think it's a cool little detail for you guys to get presented at home, because that's how the players are thinking, you know. Sometimes when we're watching it, you can dumb it down to, yes, who killed who and who had a great game, but some of the details and some of the thought process that goes into this decision is at a very high level. Now, we praised Astralis an awful lot for a great performance. We also need to touch a bit on Mouse. Is it disappointing that you're coming into a map like Vertigo and you're not able to shut it down? You said that they were perhaps pushing a bit too much for information. Did they get ahead of themselves in this game? I think it's definitely a good sign that they are losing in a way that they are, because if they would be scared, being passive, being outplayed, that's another way to lose rather than being overly aggressive, overly active, you know, moving around the map and trying to beat the timings, because that kind of shows that they believe in their system. And yes, it did not work this time, but hey, it's just the first map of best of 3. So come on, like, Nuke is going to be definitely more competitive. I kind of want to use you because you were sitting in here and you were observing the communication, you were observing the body language as well, and you said that there was no raging, there was no frustrations. Do you think that there was enough of a, I guess, of a desire to find solutions? Were they communicating between each other during the timeouts as well? Were they trying to find solutions for what to do to get their way back into the game? Because the CT side was quite lackluster. I think the solutions were there. It was mostly coming through Cyclone in the timeouts. I don't want to obviously reveal what kind of solutions, but they were playing accordingly, and I think those were on paper good solutions. It's just Astralis was again ready, one step ahead to adapt before Mouse even knew how they are gonna adapt. So I don't know if this was a preparation plan or they're just out aiming them, because again, like, even though it made sense as a solution, it just didn't work out because they were out-dueled. So it comes down to the fact that you need to reset now in the individual department, and, you know, it's Nuke. It's going to be fine. You're going to start on that T side, yes, but, you know, it will be fine. And I think it's also fair to make the argument or make the case that the scoreline was pretty one-sided for Astralis, but a lot of these rounds were competitive. One of the big difference makers for Astralis once more was Device having another fantastic showing. I think he, at some point later stages in the game, was sitting at 22 kills. He finished with the same amount right here. He was topping the scoreboard once more. I know it's just been a game and a half for Astralis here. I know they just played 2 maps against Navi yesterday, but they played 3 maps in this tournament. They've looked solid on every single map so far, and so has Device. Do you think that this could be the second coming of him as a star player within Astralis? Do you see anything, do you sense anything that is giving him more space and more comfortability on the server, or is it just a little bit too soon to make that estimation? Right now, I would say he was really enabled throughout this whole map, because his teammates were getting a lot of entries. Device was never the one going first, and he was always being traded or, you know, trading someone else. And this is always easier job to do if, well, your entry fraggers are actually getting that entry frag. And then you're kind of snowballing into the round where Device is suddenly all the time in the good position. Either he has AK, sometimes he had AWP. On CD side, he was locking down a lot of positions as well. So I think overall, great positional, not only aim-wise, but positional play from Device. Obviously, nothing has been concluded so far. You even said before that you still think Mouse can come back and win this series. But heading into the tournament, the narrative for Astralis was that who let these guys in? You know, they were the one team, you know, as per the rankings, that perhaps weren't up to par with the rest of them. Do you think that narrative have already changed by now with the way they're playing? Let's overreact and say yes. Yeah, exactly. I'm asking you to overreact a little bit here. Yeah, I think they're definitely showing that they are not the weakest team here. Okay, I think that's a compliment and a half. Not the weakest team at the tournament, as everyone thought coming into it. Astralis leading this series 1-0. We're jumping on a quick break, and when we're back, it will be with the second map, which is Nuke, between Astralis and Mouse.
The players have had a break, we've had a break, and we're now ready to move into Nuke, which could be the deciding map between Astralis and Mouse. Quite surprisingly, as already established, Astralis is playing at a very high level. However, they're going up against Mouse on Nuke, which you just told me have a 4-win streak against some pretty cool opponents. Yeah, I mean, Mouse this is kind of their home turf when it comes to Nuke, in my opinion, because they are again very versatile on the map. Like they are winning these games with different kinds of playstyles, different kinds of strats. They're always bringing in something new, always tweaking stuff, and I just love watching them on this map. For T side and CD side, there's a lot of cool things that they're doing, and I want you to keep an eye out for the details that they're doing for this map. The details. One thing I have noticed when it comes to Mouse, especially on the CT side, is Torsi's relentless aggression with the AWP, especially on Yard. He likes to take duels. He likes to try to fiddle with the smoke wall outside, and he's never afraid of doing so. Do you think that's something Astralis would have prepared for coming into this new run? It might have been, and it better be, because again, if you are in disadvantage for Astralis side, Mouse are able to convert whooping 81% of the rounds in the advantage. 5v4, that is way above average, and you really cannot afford to, give away entries for free. Whether it would be outside through the smokes, this is where Mouse is actually going to Okay, that makes sense. That makes sense. We also said Brolan yesterday played really well. Rotations on the CT side. He was constantly being annoying as well. However, if you're looking at Astralis, what are some of the things they can do in order to make life hard for Mouse? Well, they're going to be probably, I assume, starting on CD side. I actually don't remember this, but this is actually the map, apart from Vertigo, where they can whip up a double AWP setup, and this is. It's not ideal, but on Nuke it is a great surprise when you throw a curveball into the gun rounds, where you have one AWP posted up on ramp, which is really easy to flash away, and then you have one AWP outside. It is a economy gamble essentially, because if terrorists are taking the retake these are going to be impossible to take. So, but you can carry on these AWPs into the next rounds, and this is potentially something that they can keep doing. And it's a good point and a nice thought experiment. Dare I say the fact that you can have 2 AWPs on the CT side. However, let's say that Cadian is buying the AWP on ramp. Let's say that Device is playing the AWP outside. It also limits what Device can do in the middle of the round. Normally, as an AWPer, you're free to go wherever you want to after the first encounter. Now, if you have Cadian playing the AWP on ramp, you're also limiting Device a little bit. So you think that is a trade-off that is worth it, considering how well Device has been playing so far? You have to think about it this way. Device can move to ramp as a rotation, and then Cadian from ramp goes upstairs. So it's a nice mechanism that works there as they work in tandem, so to speak. And it's one of the rotations that they can do. And on Nuke, there's like 10 of them. So obviously, imagination is only your border there. And you have to think about it this way. It always enables the riflers to be a little bit more aggressive, because AWPs are going to be locking down those areas of the map where it's kind of anchor-ish positions. Speaking of the riflers, I think the man on the screen right here, Exertion, was one of the few players who stepped up on Vertigo. He tried his absolute best to find the openings. He was involved in a lot of stuff, sometimes with success, sometimes with little success. On Nuke in particular as well, I think the duo of him and Torsi on the CT side is something that's causing a lot of different teams problems. What is it Exertion is doing so well on his CT side with the way he's constantly being aggressive and seeking the duels? I would say the variability as well. If you look at the heat maps where he's getting a lot of kills, it's all over the place. He's getting kills in main, in store, outside. Like he's just kind of everywhere. He's being a nuisance, and ฝั่งลงสตรีมคือหลับเลยหลับน็อกไปเลยนอนมาประมาณ3 ชั่วโมงกว่าแล้วตื่นมาทำงาน and he's maybe sometimes too active. พอทำเสร็จปุ๊บก็นอนต่อประมาณตอน8 โมงตื่นเที่ยง definitely one of the best ones. เที่ยงกว่าแล้วตื่นสายวันนั้น He's going to deliver some of the nasty headshots. Sometimes I like to put the teams up against each other. ที่บ้านซื้อข้าวมาครับ going up against Device. You have a guy like Stam going up against a guy like Brolan in similar roles. They play the rotation. I think there's one position on this map when it comes to Nuke where the difference between the 2 caliber of players is very big. You have Jimfat playing the anchor role, the ramp role for Mouse, and you have Cadian doing the same thing for Astralis. I think in that particular matchup, it's safe to say that Jimfat is significantly better. So what can Astralis and what can Cadian do in order to mask the fact or almost hide away from the fact that ramp potentially is a weakness? I already spoke about it. The double เป็นที่มาใส่ทุกวันเหอะไอ้วองพี่วองผมใส่มาเป็นปีแล้วเสื้อตัวเนี้ยเป็นปีพี่เป็นปีใส่ตั้งแต่ก่อนพี่มาดมาบ้านม่วงนะพี่บอกผม cover เป็นพี่มาดได้ไงพูดงี้โกรธ all that kind of stuff is possible. So Cadian playing ramp, I don't think it's a big of a deal, despite that being พี่มาดคือผู้นำเทียนและเป็นคนอีสานด้วยพี่มาด So as I hear you saying it, there is แต่เขาชอบบอกว่าเขาไม่ใช่
that fact, you know, maybe ย่าเป็นคนอะไรนะ aggressive on ramp or being a little bit more สรุปแกเป็นคนอีสานหรือ to เปล่า rotate lower, etc., etc. So if you were to point out a weakness on the mouse side, what could that be? You said they won 4 in a row. They play against the best teams in the world. They are looking solid on Nuke. Anything you've seen that could be exploited? ซันนี่อีสานนะแต่คนที่หาจริงคนหาแต่ผมก็มั่นใจว่าผมเคยกดเจอแกสมัยที่แกแบบบูทขึ้นมา 6K แล้วปวดใจจัดฟรีทีมจัดฟรีเกมของอีกทีมนะแม่งอยู่ทีมกูซันนี่ล่อซะแบบทีมสะเทือนใจเลยรถไอติมมาดึงครับทีมปืนพกเก็บ5พี่เวอร์เกินพี่เป็นการลงทุนที่ดี against Mouse, and honestly, that's their winning condition, I would say. Sometimes not being able to localize a weakness is also a sign in itself. You know, that must mean the Mouse is playing at a very high level. Speaking of a high level, we have 2 commentators ready for you to follow you through this, what could be the last deciding map between Mouse and Astralis. Nuke is upon us. ถึงว่าทำไมช่วงนี้จาก56เหลือ54 Kind of, yeah. He tries to be nice sometimes, otherwise a couple of jabs. What is quite nice, Cadian quoted at the start of this tournament, the best version of Astralis will not be seen in 2024. I kind of disagree. This might be the best Astralis we've seen in about 3 years. And still, a declaration of intent, if they feel like they can get better and better than what they're presenting right now, that is a scary prospect. Oh, yeah. I mean, if they're hitting the ground running in a way that I did not expect. It's been one tournament of disaster at the fall finals, a Rio that was underwhelming, and now at the world finals, they are showing ไม่ต้องจับภาพเองก็มันสบายมาก teams in the world, and they have a chance here to 2-0 Mouse on Mouse's own map pick. And they get the CT ใช้ไม่ได้นะไม่ดีนะ Oh yeah. You would assume you're not going to pick the T side unless you've lost your down. เอาเลยครับเริ่มกันเลยนะครับในแมป2ดาวปืนพก Kevlar as well and a fast play. Is that a smoke you just threw out there? I think it's a decoy. Okay, that would be. Is it? Yeah, so they've got 5 sets to Kevlar. Yeah, it's a decoy. ซื้อดีคอยมาเลย Underrated. ทำไมคนถึงเริ่มกลับมาซื้อดีคอยกันแล้วนะช่วงนี้คนกลับมาเริ่มซื้อดีคอยกันแล้วแชทพอทราบเหตุผลไหมการซื้อดีคอยผมมองว่ามันเป็นยูทิลิตี้ที่มีมพอสมควรอยู่ประโยชน์คือใช้กบเสียงนิดหน่อยปืนคู่ครับทีกมาโดนเฉือนไปก่อนเลยหัวขาดเลยครับเซอร์ชันนั่งยิงหัวดีไวครับระยะได้เจี๊ยหัวแตกไปเอาเลยครับหันหลังมาแล้วกว่าจะได้ครับแต่ได้มาก็คือได้ครับไม่เป็นไรยิงหัวสวนคืนมา2-3สแตร์กับสตอนคู่กัน2 คนนี้สแตร์กับสตอนเห็นแขนก่อนครับจังหวะนั่งหลบสวยลูกหมดแล้วถอยหลังรีโหลดไปรอจังหวะยิงให้เพาะมาถอยกลับทันทีครับหลังไซโลนั่งยาวครับผมเพราะว่าซื้อยื้อเวลาได้ครับจบแล้วครับอย่างนี้สแตร์ไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์โอโนเฟกโอโนเฟกโอโนเฟกโอ้โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ Yeah, he gets 8 seconds through it, but I can hear Torji coming, and it all falls apart. But มีตึงเลยครับ as we've been discussing all day, Nuke is one of those maps with the force fire. It does make a lot of sense. Round number 2, opening kill from Zershan as he finds device, and still pretty admirable effort there. มีตึงอยู่ Stay, good effort, couldn't quite convert it. But here we go, round number 2, going to be a difficult one here for Mouse. Brolan, great efforts there as we get into the scouts and MP9s. ฮะมีสเกลที่ดีไวซ์ครับผม2 กล้องราคาถูกครับปืน2 กล้องพยายามเปิดเนตมาครับเปิดมาหายิงได้แท็กมาครับครึ่งตัวสเปซสวนคืนโอ้ยโอ้ my god ครับดีไวโอ้ของจริงจัดของจริงจัดไม่ไวทอริตี้มาไม่ครบไอ้โฟก57ชุนหัว1โอเคไม่เป็นไร nice try มันมาไม่ครบไปเบสซี่มันไปเฝ้าเมียมันคลอดลูกเมียเขาคลอดลูกเลยต้องไปเฝ้าให้แจ็คมาเล่นแจ็คเล่นไม่ค่อยโหดแจ็คเล่นได้แค่ฝั่งลุกฝั่งรับเล่นไม่ได้คือฝั่งรอบลุกเนี่ยจะได้ทีมไวทอริตี้จะเล่นดีแต่พอกลับมาเป็นฝั่งรับปุ๊บแจ็คมันเป็น stand in เล่นรับไม่ได้เล่นรับปุ๊บมันก็จะโดนตีแตกเลยประมาณนั้น
Couple of flashes, 1 HE. ตัวดีโฟกด้วย Waiting for a bit of ทีมไหน intel เก่งกว่ากัน Time is ทรง of พอ the กันครับ essence. แอสโซลิสกำลังกลับมาเป็นดาวแดงที่ They're really taking their พวก time คุณ with เคย this. รู้จัก Looks like they want to go ดาว for แด the งรุ่น side เดือด together. Device is waiting with the scout. One tag though, he could even if he goes down, one tag could be enough. There it is. Yep. โดนเฉือน Headshot หัวครับ though, and แต่ได้กดเลือดมา oh, they're going up the vent. Good call. What a bold call. I mean, if he's ได้ยิน waiting แต่ right at ทำอะไร the ไม่ได้ top แล้ว there, this would have been a เพราะว่า disaster for them. Now he has เขา to climb หัน up กลับ the มา vent to ดูอยู่แล้ว follow, but Yimpat, no, run away. เกือบได้เลยครับเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ได้หัวไอ้จิมนี่ตึงแน่นอน Okay, a little bit exciting towards the end there, but good calls after slowing it right down. Time was of the essence, but we'll be แต่รุ่นนานๆเนี่ย to control the vents and รุ่น deny แบบ the kill. รุ่นทุก Gabby แชมป์อะ certainly รุ่น looking ให้หมด dangerous อะ there, as we are going to see the opening kill from Xertion. Nice work from Device as well, clean through the smoke. เข้ม And then Jim Fat, that pretty much decided the round. There was a fighting chance of a Device getting the tag, but ultimately Zico coming up next. And a perfect start here for Mouse. Yeah, nice calmness. ผมว่าแมปใครแมปมา รอไปวัดแมป3ทำแผนมาดีจริงแอสโซลิสแต่พอเจอนุกนี่น่าจะตึงอยู่ They're not completely flying ส blind. วัสดีครับ So ว่าไงเขาเป็นแบบนี้ that little ขอบคุณ surprise คุณ factor สลัด they had สลัด is สลัด not quite สลัด1991ด้วย Helmet. Is he doing his best ปีเดียวกันเลยนะ right now? That's the only other game leader that was doing that. ยิงไล่มาครับ Yeah, that's ปา a เน good สสวน point, but คืน it's the helmet is the most baffling, hasn't it? พยายามที่จะโพกสวนควันไปฮะ Thrown away. Let's see if it works out for him. If he just gets one kill, I suppose he'll have something going forward to the next round. Does need at แขก least สู one. แถวหน้านาของใหม่งานดีใช้ Just ได้ not a fan of all of the weird mismatch แปลกๆนะ coming out from Heroic แปลกๆนะ in this. It just feels like if you trust เอาละเตรียมบุกเข้าไซต์ครับ win gun round straight up, you wouldn't บุก be เข้า A แบบเต็มกำลัง And you're also fighting for ไฟเซเว่น now. Okay, Brolin บินยิงมาครับเทรนเนนบอลเลน nobody else โด here. นสตอนครับยิงหัวสวนคืนครับเซอร์ชัน So that is a gun that will be retrieved, a Galil at that. ได้การิวมาครับ At this point, I feel like Yabi and Device อาจจะต้องถอยแล้วปล่อยให้เขาแพนไปก่อนครับทำอะไรไม่ได้ครับ But for Cadian and Stout, เพราะว่า4-4 เอาปืนไปโยนเล่นก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ครับ การเงินของฝั่งตำรวจมันหายากครับต้องลำบาก Nice little headshot there through the smoke again. แล้วดีไวซ์ครับยิงทะลุสโมกได้ทอซี่คนมันจะแบกอะครับ ยิงทะลุสโมกยังได้ค่าเลยครับ And เดี๋ยวไว้2ตัวที่ยิงที่ทะลุสโมกเลย I suppose, as we do see 3 เข้มจี๊ด survive ครับ the round, but 3 is on the board as well. Mouse on their แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ flying start. ใครมาแล้วก็ยกไม้ยกมือ ขึ้นมาทักทายกันได้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอแว่นครับผม วันนี้เป็นทัวร์นาเวนบาสพรีเมียร์บาสพรีเมียร์เวิร์ไฟนอลครับ ระหว่างทางทีมแอสโซลิสปะทะทีมเมาส์อันนี้เป็นแมป2นะครับ แมป2นี่เป็นแมปที่เมาส์เลือกมานุกนั่นเอง ตอนนี้กำลังขึ้นนำอยู่ครับ3-0 มาดูฟูลบายของทางด้านฝั่งแอสโซลิสกันแอสโซลิสตอนแรกฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ หลังรับแคเดียนมาใช้เวลานานอยู่นะครับประมาณ3ทัวร์นะตอนนี้เริ่มเข้าคู่เข้ามือครับเริ่มยิงกันเดือดขึ้นยิงกันดุดันยิงกันได้ดีนะครับสำหรับคนที่ดูมานานก็จะเข้าใจว่าเป็นทีมที่มี2ออฟเฟอร์นะครับซึ่งก็ใช่นั่นแหละนะออฟเฟอร์หลักกับ Device ครับลองมาแคเดียนอินเกนลีดเดอร์ควบกันมาแมปนี้เนี่ยเป็นแมปของฝั่งรับนะครับโดยมาตรฐานแล้วถ้าไม่ได้โดนทำแผนพิเศษใส่ไข่หรือฝีมือต่างกันจนเกินไปนะครับไม่ควรบุกได้เกิน5ไม่ควรบุกได้เกิน5นะครับในครึ่งแรก5นี่ถือว่าน่ากลัวมากๆแล้ว4นี่คือมาตรฐานนะครับ5นี่คือเยอะมากกว่านั้นคือสุดยอดAlthough there is quite a bit of spam still flying his way. And the grenades as well. Device ครับเนตเก็บเซอร์ชันไปจังหวะปักควันครับห้องแรมโดนไฟครับปิดไล่มุมนี้ที่ใช้ไฟลูกเดียวไล่จบเลยนะไล่เสร็จแล้วต้องรีบครับต้องรีบหาอะไรทำต้องคิดแล้วว่าจะไปไหนต่อจะดันยิงหรือว่าจะลงไปที่ B กันแน่A little bit overworked in the position right now. You can see outside's a bit of a problem, and they're making their way towards hell. He probably goes down. That's if they check him. ปืนยาวครับดีไวยิงมา1อีกตัวหนึ่งเจ็บหนักอยู่เห็นบอมตกเรียบร้อยครับ Still a tough position for Mouse. Sure, you go 1-for-1 there. Generally favorable. รู้เลยว่าเขาอยู่ไหน Device found out where ขึ้นไปแล้ว at least a couple players ขึ้นไป are in ขึ้นไป
ทีมเตรียมบุกผ่านเฮเว่นครับถอยกลับเข้ามุมทันทีครับสแตร์รู้เลยนะว่าเขามาถอยครับถอยยาวหลบแฟดมาได้ครับหลบแฟดมาได้หลบแฟดลูก2ไหมปล่อยครับปล่อยผ่านอุ้นลงมาได้1ฟรีครับโอ้ยสวยจริงครับแต่เป็นบอลเล่นครับยังไม่จบบอลเล่นจะเอาให้แต่ไม่มากพอครับเพราะว่าโดน2มุมครับสวยจริงให้เกมมันได้ลุ้นหน่อยครับให้เกมมันตึงๆกันนิดนึงเกมมันจะได้ไม่นิ่งเกินครับนิ่งเกินนิ่มไปIt's a convincing round there. Well done, Astralis, and need to keep to their winning ways. So the money's actually pretty bad. They're fully invested. สวัสดี2กล้องนะครับแอสซิส2-0ครับ Make it rain เวอร์ไปไม่ดูแมป3เหรอแปดสวยครับผมเข้ามาเก็บแจบี้ไปได้ครับแลกสแตร์กับเจนดาชูวี่มาเซอร์ชาเองเข้ามาก็ตายเหมือนกันฮะ3-2ได้แพทเรียบร้อยครับเจนดาดีไวส์หาปืนก่อนผมไม่ได้แล้วต้องไปแล้วจะลองแต่หยิบปืนไม่ได้ก็คุณต้องเซฟแล้วนะเพื่อนสั่งเซฟแล้ว There is still decent money on Stair. They're going to be able to buy into the upcoming round on him. Although there will be concessions that have to be made. It's down on just 3. โดนบุกนับ4ครับโดนบุกนับ4 Drop him a FAMAS at the bare minimum, but a quick and ferocious play coming out of Mouse. Yeah, I love to see that. It was P250s, Mac 10s, Tech 9s, and a lovely upper rush. ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับเมาส์บ้านใครบ้านมันครับเมาส์ไม่เปิดโอกาสนะให้ถึงนั้นเอาได้เล่นเลยนี่ขนาดเป็นแมปกันที่ค่อนข้างกันจ๋านะแต่ช่วงนี้ในทีมใหญ่เจอมาเนี่ยแน่นอนครับมันมีเรื่องของการทำแผนเคเดียนครับยิงได้อยู่ต้องถอยแล้วนะเดี๋ยวปืนตกได้ตรงนี้มาสวยแล้วLoss bonus is somewhat established there, so there is a buy going forward into this one. There was the Mac 10 and that flashbang, courtesy of Torji, that really set them up. You can see how awkward that was for Stairs. He tried to dismount from the huts. But as mentioned, though, money okay, but the scoreline starting to get a little bit out of hand, considering the บุก5การันตีไหมว่า looking more and more like บุก5ถ้าได้ปืนพกคือสบาย the offer device once more, and need to start posting some rounds here on the CT side. We'll see if it's going to be more of the same. They want to keep that pressure towards the upper bomb side. They found so much. แบบนี้ปกติแมปลับนะครับลับจ๋าๆเลยแต่พอทีมใหญ่เจอกันปุ๊บเนี่ยแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้กลายเป็นเรื่องของความเก่งของแต่ละคนความเก่งของแต่ละทีมหย่อนไฟไล่ไม่ยอมให้ยืนบนไซโลครับทะลุไฟออกมาร้อนขากันเล็กน้อยครับป้องกัน A เอาไว้ได้แล้วตอนนี้ถ้าทะล่าเข้ามาคือโดนยิงฟรีครับไปก่อน1ครับแต่แลกเลือดมาเลือดเกือบหมดครับบอลแลนต้องถอยไหลยาวเพื่อนไม่กล้าเข้าเลยครับตอนนี้ติดควันไปครับอ้าวไม่มีใครเปิดท่อให้อะดิเรียบร้อยตัวแตกเลยครับเจ้าหน้าจิ้มมุดท่อครับเมื่อกี้โอ้โหจะมุดอะดิจะมุดfrom Astralis there. You can see Stair more than ready for the upper execution this time. Wasn't come on, bro. Come on. And completely blind on the huts. Well done. Good counter utility on top of that. ถือว่าใช้ได้ฮะ The player towards door as well. I think it was Yabby was able to หยุดความร้อนแรงของเมาส์ไปได้ครับอีก1ราว Yeah, try to double dip. A exec worked last round. This time around with the hesitation, not going to find anything. Very nice. Bear in mind, they don't have the loss bonus or a plan bad. So, yeah, another compromise setup. Mouse managed to make this work with the upper rush before, though. ปืนไม่ดีครับมีการเร็วแค่กระบอกเดียวนะการเร็วฮีโร่แต่เทคไนครับสุดจัดช่วงนี้ในระหว่างถือการเร็ววิ่งใส่กับเทคไนวิ่งใส่นี่ขอแนะนำครับเทคไนจนกว่าจะโดนเนิร์ฟไปได้เรื่อยๆเทคไนในมือโปรน่ากลัวจริงๆอยู่ที่ชุดเดียวครับของชุยเตรียมบุกเข้าบุกมาแน่ครับที่ A มาแน่โอ้ยแล้วดิ้งมาได้ปืนด้วยครับหนักเลยโอ้เซอร์ชันแบกจัดอะดิเซอร์ชันกับบอลเล่นครับเอาแล้วครับดีเกิลครับทำเหตุเทคไนเป็นเหตุสังเกตได้ครับโอ้โหเรียบร้อย
Oh, that's so sick. The fact he gets the AK as well. Discombobulates the upper setup. เซอร์ชันแซบ to pull the trigger through the hut as well. รัวเลยครับเข้าเมนมายิงหัวปุ๊บเก็บ AK ยิงไปอีกตัวรัวแบบนี้คือต้องปล่อยเลยนะโหแล้วช้อปปิ้งปืนสนุกเลยครับบอกได้เลยว่าการที่เขาชนะในราวแบบนี้เนี่ยมันส่งผลเยอะมากนะมันส่งผลเยอะมากดอกปืนให้เพื่อนแล้วครับพอเพื่อนขึ้นมาเก็บไม่ได้ถ้าต้องอ้อมไปเดี๋ยวเสี่ยงตายสุดท้ายได้ปืนกลับไปติดไม้ติดมือเกือบทุกคนครับมีจิมครับยังไม่มีปืนชุยอุ้ยโอ้ชุยบินไม่ลงปืนโดนแคเดียนนั่งดักไว้สวยอยู่แคเดียนพยายามจะบินลงแรมครับบินลงแรมส่งผลต่อจิตใจทันทีดูเลยได้เฉือนหัวแบบน่ากลัวจัดนะแล้วตัวสตอนคือโดนแบบโดนเทคนายยิงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะยิ้มเลยชุยยิ้มหวานชุยบอกยิ้มหวานGG Let's go แมป3มาอย่างเงี้ยบอกเลยจริง 5-2 แล้วอะไปแพ้แมปแบบไอ้ฮีโร่บายแพ้ราวฮีโร่บายมันหนักเกินตำรวจฟูลบายแพ้4ปืนพกเซอร์ชันครับโดนสตอนยิงไปได้เปรียบกว่าครับดีไวซ์ยิงเสร็จ1ตัวต้องรีบถอยครับชักไม่ทันครับชักช้านาวีไม่ได้ฟอร์มตกครับตอนนี้ฟอร์มขึ้นครับฟอร์มขึ้นเครื่องนะครับพีกมาได้หัวครับเอาหัวอีกตัวไม่ได้ครับแต่รู้ว่าบอมตกนะห้องล็อกเกอร์เปิดกระจกรอขึ้นไปคือตึงแน่นะครับขึ้นไปตึงแน่ไม่รู้มุมไหนครับไม่รู้มุมไหนทำมิ่งจัดหัวแล้วบอมตกนี่โอ้ปิ๊บลงไปเจ็บขานิดนึงนะชุยThat's the round they needed. And bear in mind, the money's just not established, nor is the going back and forth in these last 3 rounds. Astralis can't afford to lose to Tech. มีเซอร์ชั่นมันมีครั้งหนึ่งที่ผมพลาดอยู่ยิง5ตัวจบที่โค้ชเชิญมาตบบ่าแล้วหันไปสายหน้าฮาจัดแต่ช็อตนั้นอย่างจี๊ดเลย These gun rounds are convincing that it's not handling the upper pops very well. Exactly. Yeah, just bolster the A side defense at the very least, and you should be clear here. In fact, 3 การริว2เทคไนครับพร้อมลุยdoesn't look like they're going to be going for the straightforward A exec. 5-3 ครับ Probably want to send a majority of their players down secret with some crossbow. ราว9 Once again, just playing back. ประเด็นคือห้ามพลาดนะครับแต่น่าจะพลาดได้ตึงแน่นอนครับในแบบนี้ห้ามสูสีโอ้โหแล้วโดนบอลแลนเจี๊ยหัวไปครับโอ้ยเทคไนเกตกันทำไมทัวร์นาเมนต์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับปืนเทคไนมันบัฟเหรอเทคไนคือแบบอินฟิกมอร์ดาเมจกับaccuracy เหรอโลรีคอยเวอร์จัดอะเทคไนแฟลชสวยมากแต่อะไรแคเดียนยิงได้อยู่ดีไม่เช็คกันดีสเปย์มาเข้าเมนเทคไนวิ่งเข้าครับเทคไนยิงตายลงมาเรียบร้อยครับเทคไนจริงๆด้วย get เทคไน bro get เทคไน bro โอ้โหดีไว้ได้1ดีไว้แรกอุ้ยดีไว้ไม่ออฟแล้วออฟวิ่งว้าวแย่แล้วดีไว้โดนแน่เลยมาดีไว้โอเคเงาดีไว้ครับได้อยู่ชื่อช่องอ่านว่าไอแว่นหรือว่าไอวานครับไอแว่นครับเรียกได้ไม่ว่ากันมุมดีอะเดมุมดีเวอร์จัดอะดูดิดีไว้ก็ไปจะแบกอย่างเดียวเลยชนะเรานี้นะครับแต่แห้งจัดชนะแบบยังแห้งอะบานบัวบอกไอหวานครับอีวานอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดดีไวไม่ได้หล่อแค่หน้านะหล่อด้วยวิธีการยิงนะโอ้ยมีเดี๋ยวไปยิงครับสตอนไม่ไหวแล้วสตอน
And they don't want to overstep too much. They've already got a smoke there at the entrance of lobby. They're clearing พ every. ยายามพีคเช็คครับพีคเช็คตอน Plenty of cash, but they've gone for the นักล่าอีโคครับ MP9 นักล่าอีโคตัวละ600นะนักล่าอีโคเอาหน่อยดิบูทมีโป้ Information at least, they take a lot of damage, but no frags given over. Anything but a Glock. Yeah, exactly. Yeah. มีแค่ก๊อกมันจะฆ่าไม่ได้นะห้ามนะอันตรายนะโอเคอยู่ครับเทคนายคิวเก็บตังค์ไปครับปั๊มตังค์เยอะแค่นั้นปั๊มตังค์เยอะปล่อยผมยิงได้ตัว600ผมยิงได้ตัว600ปล่อยผม This is looking like a tie game for Strawless. This has been one of my favorite series. สวัสดีมิดฟอร์จูนจากบ้านแดงด้วยนะแจมบี้ครับเก็บตัวสุดท้าย5-5ครับผม Seeing these guys flourish and Cadian actually เริ่มมาแอสซูริส keeping everyone contained as well after that pure like jubilation they had in the previous round. Everyone's feeling so great. ก็ต้องมาดูครับว่าจะทำมาได้ดีแค่ไหนครับเพราะถ้าจบ 7-5 แล้วได้พกมาผมว่าเฟี้ยวอยู่ The Glocks when you take down the P250s, which has been an issue, and they managed to get it over the line here and tie things up. I feel like the question right now, though, for Astralis remains: you had 2 MP9s. ค่อยดูเป็นแมปที่แมปฝั่งรับจริงๆหน่อยครับไม่ใช่แมปฝั่งลื่นครับ I feel like you have to. There's only 2 rounds left. You have to upgrade. You gotta go for ลื่นยาว ขออนุญาต not worth sacrificing the round. You know, Stiko and Pimp were really talking about this one on the desk. Is Cadian going to bring up a double op to try to defend ramp? And at this point, money is a luxury. You have quite a bit to work with at this point. Go for it, and they do. There it is. Finally, the double op. The economy has stabilized for Astralis, and this is really their calling card, their signature for the defensive side. Yeah, they still got 7K on the price. So yeah, this is definitely the right call. And ขอบคุณครับมิฟอร์จูนโชคดีจังเลยฮะปกติผมสตรีมบ้านแดงบ้านม่วงเลยมี2บ้านแดงคนดูจะหลอมๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งทำมาประมาณวันที่5ได้ As we will see him tuck himself towards red, an awkward spot. Flashbangs coming through. ปกติภาคโดต้าครับนี่บ้านรองครับเคาน์เตอร์ได้เป็น Watchparty แชมปี้ครับโดนกดเกือบหมดทางอุ้ยอ้าวสวยเลยโอ้ยเดี๋ยวเขามา3อ่ะดิซ้อมคืนให้ก่อนแล้วพีคมายิงครับเป็นชุยครับยิงไม่คมพอครับยิงไปฮะสแตยิงคมกว่าแจมบี้ครับปาดออกมาครับยิงไปได้อีกตัวเหลือโทซี่ครับแค่คนเดียวกลายเป็นแคเดียนถือออฟแล้วครับ My off now เรียบร้อย 6-5 Great recovery, great mental fortitude. They were what down 5-2. เอาราว13แมปนี้หน่อยครับ The pistols as upper pops kept coming through, but now looking super solid. ถ้าให้ลุ้นควรจะเป็น Asteroid like you said, ให้ลุ้น there's like 3 kills available. The fact he's over. ดีไว้มันก็เฟี้ยวนะมันเอาอีเกิลออกไปนั่งตรงนั้นได้ยังไงวะมันมีออฟกับอีเกิลมันเอาอีเกิลไปนั่งตรงนั้นเลยนะ So they've actually got the lead now. 7-5 still possible. 13-5 เลยเหรอสวัสดีคุณฟ็อกซ์ด้วยครับไอฟ็อกหน้าEE โอ้โหวิ่งเข้ารวดเร็วครับราวนี้ไวจัดไวเกินครับราวนี้เมื่อกี้ไม่ใช่รีเพย์นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่รีเพย์นะครับ 7-5 นะครับเมื่อกี้ตัดภาพมา2 วิจบครับเมื่อกี้นึกว่ารีเพย์ครับแชท Zontic's trying to make up for it. At the moment, that's Chopper pressure towards ramp. He's alone with the 5-7. He still gets one. And then the M4 peaks. Zontic's again! Again, he goes in with the multi-frag. ไม่ดึงภาคโคตรเท่อย่างชอบอะ In the last 2 rounds and potentially extending play into OT. It's created a pretty good timing here. They don't seem to have any idea where he could be coming from. นึกว่าดูรีเพย์ไวเกิน push the ramp ไอ้หนุ่ม itself. And like they're busy, right? Like they've got ideas. They're clearly putting things in place. This isn't one of those moments where they're ช่วงที่เห็นไอดีคนโดนฮิ้วไปเยอะมากเลยช่องรอใครพิมพ์อะไรแปลกๆอย่าพิมพ์นะเว้ยไอเจ3,000อ่ะผมว่ายังโดนอยู่นะเว้ยตัวนะผมเปิดหน้าเนี่ยย้อนขึ้นมาว่าใครกดติดตามบ้างใช่ไหมเพราะว่าจะเปลี่ยนชื่อสตรีมมีคนโดนฮิ้วไป2 คนเมื่อวานโดนแบนแต่ไม่ได้โดนเพิ่มมานะโดนหลายวันอยู่ Waiting to step up. Our footsteps being heard. อย่าลองของกับคำนี้ไม่รู้เหมือนกันโดนทวิตปะ
so close. Absurd, yeah. What a maneuver, what a play. God damn, he hit ช็อตโต๊ะช็อตโต๊ะ Who can blame โต๊ะระเบิดช็อตโต๊ะ Collateral damage. The table's gone down, Anders. In all my years, I've never เสีย seen ดายจัดอะ that บัฟ justified แคมป์จัด epic. ช็อตโต๊ะ He โต๊ะ hit it with some force. เลือด Oh my ทะลัก God, อะช็อต bleeding. บัตรลัสได้แชมป์เลยอะ For the first time. ไหว first บัตร Never First let blood. anybody question Real Neo's first passion blood. for this game. So here Ime is in the deep เขาให้ไม้ไปด้วย And as that nade goes forward, it's a warning of the presence that Navi do indeed have in position. Full-blown utility starts to be thrown, and fire at Ime's feet. He has to go into the peak, and down he goes at the hands of Rain. Are we talking OT? Fire on both sides, 20 seconds. Alexi tries to get the spam through, and he will find a headshot. Faze have to continue. They have to push in. They're still fighting. To keep on going. เอาองค์เก้าอี้ไปหมดแคเดียน Frozen หลุดจัด covers. Trying to push us out of regulation. JL just หน้าคนเป็นไง ถ้าโดนจมูกกันเต็มมาจมูกหักกันไหมกลัวโต๊ะมันบางครับแต่แรงขนาดเลือดออกได้ผมว่าจมูกหักแน่นอนเลือดเต็มแรงจัดผมรอแอสโซลิสได้แชมป์ตัวนี้อยู่อะเพราะช็อตนี้เราพากอยู่จำได้ใช่ป่าวะกรี๊ดจัดอะ Looking through the hourglass, he hits it. ได้ป่าวะ Nonsensical. โคตรเดือดอะตอนเนี้ย Damn, I could have watched that all day. Those guys are pretty good at the old commentary, but that's neither here nor there. We've got the second half เป็นเนื้อโคตรมา of Nuke เขาสลับแรงเราหมดเราโดนเกิน8เราไม่ไหวแล้วนะเคาน์เตอร์หนักไป I can't believe โดต้าได้12เคาน์เตอร์ได้8อ่ะเกิน8ไปจะเริ่มจืดแล้ว They were the lowest ranked team, a slew of bad results, amounting in a alien swap on the in-game leader role. They take Bro out. And ผมอยากได้ครึ่งหนึ่งของคนนะ right now, but right now they are all being humbled. มาดูแอสโซลิสกันมา Taking down the world number 1. They're taking down another elite team Mouse, and they might get it done in 2. And there wasn't like an open runway here. It's not like Mouse. แต่นี่เป็น Watchparty อะ had a 5-2 start on their ใส่ตึงมากไม่ได้ That's as good as they really ตัววีวัน can เลย get. คนนั้น And now พวก5คนเดียว ground their way back into it. Can they find the pistol here? It doesn't look great. หัวลั่นเลยครับแต่ด้าน device ตัวแบกหัวลั่นไปแล้วครับเก็บแคเดียนแรกไปครับจิมแซพยายามจะลั่นขึ้นมาครับเป็นโบเลนครับเก็บได้เพิ่มเติมปึ๊บโอ้โหชุยครับสวยงามจัดๆครับเมาส์สวยงามจริงครับคลีนเลยครับปืนพกของเมาส์ครั้งนี้ปกติเมาส์จะไม่ค่อยเอาปืนพกนะและแน่นอนเมาส์ได้ปืนพกมาอย่างนี้ นั่นหมายความว่าแอสโซลิสซึมจัด บอมล่วงไม่มีบอมให้วางด้วยเมาส์ชนะพกอะคิดว่าไงโดนเมาส์2พกติดอะสะดุ้งเลย very important pistol here for Mouse, and they win. โดนกดเมาได้พกแบบนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเบราอะไรแปลกๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยแอสซิสเข้าที่นั่งลำบากมากเนี่ยตกที่นั่งลำบากแบบมากๆบุกยากหน่อยโอ้ฟอสบายนะฟอสเทคได้นะเอาละสิโอ้โหแพ้เราดิจนยาวนะแล้วเขาปืนกลนะปืนกล2บอกถ้าโดนปืนกลยิงนี่ให้แย่เลยนะห้ามนะ One person Cadian jumping down secret immediately. This time they send 2. So if Maos have prepped, they might have seen the strategy before. ตัวบล็อกควัน A little different this time. Smoke goes in the face of Bolin tags him in fact, and they're สแต trying ก to ครับ steal เกือบ towards outside. This เกือบ is พัง putting a lot of pressure on Torzy, but he's got จิม help in tow. สเปรย์ทะลุควันมาได้ device ไปเรียบร้อย He's unsure if there's anybody in this, but yeah, beyond โอ้ยยิงไม่โดนครับหันหลังครับโอเคครับดอก2ไม่วืดเลยดิแจ๊บบี้ได้ปืนด้วยแบบนี้โอ้โหแล้วสแตกครับยิงหัวโทซี่มาได้ด้วยครับโอ้
ปืนมาเลยครับสตอนปืนมาพยายามแจ็คเรียกครับโซชั่นยิงทะลุเดือดครับชั่นโอเคครับชูวี่แค่เกมได้แคเดียนลงมาครับพยายามจะเลื้อยเข้าท่อลงมาเลื้อยลงบันไดลงมาไม่ไหวพอครับแชมปีตัวนี้สตอนบอมดรอปเห็นปืนก่อนยิงมา1ตัวครับรู้นะว่าอีกตัวอยู่ไหนโอเคเลยครับบอลเลนยิงหลังยิงยากครับหัวมันก้มตึงถึงจะยิงมาได้ดีครับแต่แน่นอนเดี๋ยวหายหลายแสนอยู่ครับเทเดอร์แอสโซลิสIt was looking good for Astralis, but like you said, the fact that they regressed into lobby right there, I think they actually were able to see the bomb at some point in the lobby as well, so they knew that they just had to congregate in that space and wait a second. Okay, the force buys continue. Force buy ครับมาต่อเทเดอร์แอสโซลิสเอาแล้วหยุดไม่อยู่แล้วหมวกเสื้อ2คนAK 2คนดีไว้กับสแตร์ครับส่วนที่เหลือปืนก๊อกแก๊กครับเอาแล้วเอาละสิมันจบแล้วจริงๆมันจบตั้งแต่เสียปืนพกแล้วฟอสต่อแล้วถ้าเรานี้โดนก็จะไหลแล้วนะไหลจริงนะต้องไปโดนนะครับต้องไปโดนอะไรแปลกๆแต่เอาให้ครับสแตร์แลกสตอนมาพยายามแจ๊ครับแจ๊โอ้แจ๊บบี้จะเสกอีกแล้วแจ๊บบี้พอก่อนแจ๊บบี้เสกอะไรขนาดนี้แจ๊บบี้สมองไหลจริงครับฟอสแต่สมองอีกทีมนะครับไหลจากดีเกิลนะครับไปแล้วครับทะลุบีออกมาแล้วโอ้โหมาแล้วเดี๋ยวฟอสมา2 รอบแรกแพ้แต่รอบ2ได้แพ้โอ้แคเดียนครับอย่าดูถูกมือออฟเก่าแลกมาแล้วยิงเดือดครับแจ๊บบี้ยิงในเซอร์ชันมาครับจิมต้องเซฟแล้วผีจัดอ่ะแล้วจะล่าให้ด้วยดิไม่เอานะครับขาวนาวีไม่รู้สึกอะไรนะเวลานาวีโดนด่านเนี้ยหรือเปล่าgoing against the book and managing to have a very ไม่ทำได้รู้สึกอะบอกเลย after getting the advantage with the pick you can see Yabi's objective there was to get Info towards upper he nails the headshot and they dive down towards the lower bomb site there was no chance of a retake no chance of the round going ฟอร์สู้ฟอร์ครับเมาส์เพราะว่าต้องฟอร์ไม่ฟอร์สู้ไม่ได้เดี๋ยวตังไม่ถึงอยู่นี่ยิงแก๊ปมาครับทอซี่ต่อเลือดสแตร์มาได้70ครับถือว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ยยิงโดนแบบนี้เพราะตัวนั้นโดนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับโซครับขอแค่โดนนัดธรรมดาพอใครจะแชมป์รายการนี้ตอนนี้ตึงอยู่3ทีมมี G2 Spirit แล้วก็ Absolute ถ้า Absolute ตบเมาส์ 2-0 คือของจริงมากๆซึ่งตอนนี้เขาตบไปแล้ว1 เกมอันนี้เป็นแมปที่ทางด้านเมาส์เลือกมานุกกำลังตามอยู่นำ 8-7 จริงแต่แมปนี้เนี่ยแมปนี้รับได้เปรียบแอสเซอริเซอร์ก็เลยเหงื่อตกพอสมควรเพราะเสียไปเยอะมากในรอบฝั่งรับแชทว่าไงครับใครได้ครับ G2 Spirit หรือว่าจะเป็น Absolute สักพักหนึ่งเมาส์บอกลืมผมยังไงพี่นาวีตึงบ้านไปแล้วนะทะลุมาหันหลังให้ทะลุสโมกไปไหมชูวี่ยังควันปิดมุมมาครับยิงทะลุกดเลือดให้ทะลุควันไปครับชูวี่ขอหัวได้ไหมครับโอ้ยซ่อนในควันครับซ่อนในควันซ่อนสำเร็จพวกซ่อนชุยมุมนี้ตายฟรีครับควันหมดคือโดนแน่ครับเรียบร้อย
เขารู้ใช่ดีไว้มันเดือดเลยดิเดอะบอลเลนครับ5-7ยิงแจมบี้หัวแตกครับได้ปืนไปครับทางด้านบอลเลนถือว่าโอเคแล้วนะบอลเลนไม่ต้องลองก็ได้เซฟปืนเอาไว้ใช้ราวหน้าได้สบายๆครับมี AK บอลเลน AK เสื้อกับ M4 เสื้อกำไรไหมไม่แย่สำหรับทางด้านเมาส์แอสเซลิสนี่กลับมาเป็นแอสเซลิส100 แผนนี่ครับเข้มจัดทีมนี้ผมเลยถามย้ำอีกทีใครเขาเป็นหลังบ้านแอสเซลิสเล่นเข้มจัดอะชัดเวอร์ปะคือจากตอนแรกนี่ไม่มีภาพแล้วตอนแรกตัวก่อนหน้านี่แอสซิสไม่มีทรงแล้วตอนนี้มาแบบน่ากลัวจัดไม่มีครับมองก็ทีมไหนเก่งสุดเหรอตอนนี้น่าจะเป็นพวกทรงๆแบบ Navi Vitality แต่มันสู้กันได้หมดท็อป 10อะท็อป 10เกมนี้มันไม่ต่างแบบโดต้าไงมันสู้กันได้หมดผมมองว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันในหลายๆทีมเอาเรื่อง AK5 ครับ Asterisk ในขณะที่ Mouse มี AK กับ M4 จากเรียลที่เรียลบอลเลนไม่เล็กเงินรางวัลรวม1 ล้านนะโอ้โหไม่เล็กนะตัวเนี้ยนิกมาของ Counter Strike เหรอต่อคนตอนนี้นะ Tough ask for him to find anything here, but Shuhei actually taking a big risk pushing the Compig not really NIP No, exactly. Like if anything, garners some very valuable information allowing Brolan ใช่ก็เป็นทัวร์เฉลี่ย1 ล้านหมดนะในเกือบทุกทัวร์1,750,000พอๆกับโดต้าแหละไม่ต่างบาสที่ใหญ่สุดแล้วขอบคุณคุณตาลด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามตาลใช่towards lobby, found this information, stepped to be bomb site, and now we see that Mao's they're having to recalibrate their defense. They're going for a push. ดันทะลุเอาไซด์มายาวมากเนี่ย I don't think that there's any eyes on this, so this could ปีนขึ้นไปที่ถึงเดินเฮเว่นครับผมด้วยพยายามแบบว่ารอเล่นสั้นเพราะว่าปืนเขาจนครับปืนเขาจนต้องเล่นสั้นอุ้ยแล้วเซอร์ชั่นยิงโดนหัวด้วยครับน่าเกลียดจัด5-7ครับยิงหัวแตกไปเลย 3-2 ครับบอลเลนเองก็ได้คืนมาครับอุ้ย2ไรเฟิลกำลังจะมาแล้วดิแจบบี้ครับต้องคอสขึ้นไปบนให้แจบบี้ได้ตัวสำคัญครับสวยอยู่ 2-1 ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบได้แผ่นแล้วแต่ตัวหนึ่งถ้าโดนเนตตายคือแย่อยู่แจบบี้ได้แจบบี้วัด1-1แล้วดิแคเดียนครับประสบการณ์ครับประสบการณ์ระหว่างกัปตันโอ้แล้วบอลเลนไม่มีคีดครับบอกเลยขอแค่เดินหนีพอครับขอแค่เดินหนีเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับเดินหนีอย่างเดียวครับเดินหนีอย่างเดียวพอครับมันโปรโดเฟกไม่ได้ครับไม่มีคิดแล้วเขาน่าจะรู้ด้วยว่าไม่มีคิดพีกออกมาวัดครับผมแล้วยิงชนะครับแกเดียนนี่ไม่ใช่คอมเมนเดียนนะครับ12-7ยิงจนปวดตายิงจนปวดตาครับใครล้อผมMao's made things really interesting there. That was actually a very high-level round, despite the fact that it was just pistols for the majority of Mao's players. The reaction, the ผมรอดูเลยถ้า 2-0 น่ะผมรอดูแคเดียนเลยโฮกเลยใช้คู่ต่อไปคู่ไอ้ดองเขาดูตารางไม่ชัวร์รีเช็คตารางแบบไม่คู่ต่อไปเป็นลิควิดไวท์ทอร์เตทะลุมาห้องเบนครับดอยพีออกมาครับยิงเจอบีล่วงไปครับแต่แรกกับจิมผ่านให้ครับเซิร์นปาไฟดักกดมาครับมุมตายไปเรียบร้อยครับโจซี่บุกเข้าต่อเนื่องจัดครับทางด้านแอสเทอริสโอ้โหทำไมไม่มีดาบเคาน์เตอร์ไซด์ว่างดาบไม่ว่างครับดาบไม่ว่างพยายามอัพไปเรื่อยๆอยู่ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆเพราะว่าเตะดาบโลดาบออกไปเยอะอยู่เยอะจัดการดาบเยอะเกินเดี๋ยวคนไม่กล้าพิมพ์ยิงสวยครับบอลเลนได้มา2 ศพเลยโอเคอยู่ครับ
นับ8ครับผม8-10เบรกเกมมาได้ดีครับบอลเลนแบกเรื่อยๆครับบอลเลน You can actually just dictate based off of whose nameplate it is, who is going to be re-aggressing for them. Love the coordination on the mouse side, something that they definitely had to address with their failures at prior tournaments, and they have talked about that in interviews. The fact that they ถ้าเกิด need to come back ตัวไหลลงแรมลงมาได้นี่เรียบร้อยบอกเลย หวานแห้งๆแต่ซื้อนะ Device Off อุ้ยแล้วไม่มี Utility เลยครับแอสลิปไปอย่างนี้จริงๆเหรอไม่มี Utility เลยเนี่ยนะเราได้จะบุกเข้าได้ยังไงอะควัน3 ลูกแล้วพี่ไปอย่างนี้เลยเหรอโอ้พี่สดจัดเลยอะไหนดูดิควัน3 ลูกของเขาอะควัน3 ลูกของเขาอะโอ้ยฟิกไม่โดนครับพยายามจะฟิกให้เสียควัน1 ลูกแล้วนะและแน่นอนครับเซอร์ชันรอยิงจากซีเคนอยู่เซอร์ชันบอกได้ฟรี1 หัวสเปซสวนแรกมาเซอร์ชันเอาให้อะเก็บ2ไปดียูทิลิตี้ไม่มีบุกยังไงดีที่ต้องวิ่งเข้ามายิงอย่างเดียวอะแต่ครับเอาอยู่ครับแต่ควันปิดเหมือนเดิมแจบี้พยายามยิงคอสหลังให้ครับทะลุทะลุเมนมาแล้วครับโอ้แล้วแจบี้เอาไว้เฮ้ยเหลือเซอร์ชันกันตัวเดียวโอ้แล้วแจบี้เดียวแบบนี้มาบุกเข้าได้ยังไงอ่ะคุณแล้วเอาแล้วครับหน้าแดงแล้วเมื่อกี้เห็นคนหน้าแดงเส้นเลือดขึ้นหน้าหรือเปล่าเห็นคนหน้าแดงกับเส้นเลือดขึ้นหน้าหรือยังครับอาการออกโค้ชบอกเบาแคเรียนเบายังไม่ชนะเบาโอ้ข้างจัดสโมก3 บุกเข้าจะหลุดเซอร์ชันเอาให้แล้วอ่ะยิงไป2อ่ะเซอร์ชันยิงฟรีไป2อ่ะไม่ไหวอ่ะดูดิเนี่ยยิงฟรี2 ตัวฮัลโหลเวอร์มาก2-4แล้วยิงหมดอ่ะ2-4อ่ะใช่หรอซุปกระดาษโนกระเนตโอ้ยไม่ครอบครัวนี่แล้วอีกไม่ครอบครัวนะที่ลีกสงครามนั่นเลยทีนะเตะกันมันแล้วสับหลังกันหนุกแย่แล้วแชท12หรือเปล่า12อยู่แล้วโอ้ยเมาโดนแน่นอนโอ้แล้วแคเดียนมันแบกอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนนะแคเดียนและของเพื่อนนะยิงไป12 ตัวแคเดียนที่คุณล้อมันล่อคุณแล้วเต็มมา2-0นี่ฮั่นอย่างเงี้ย2-0ไม่โอทีหรอกถึงแม้ช่องเราจะโอทีบ่อยแต่ไม่โอทีหรอกขั้นไม่โอทีนะโอ้แมปเขาเราก็เก่งนะอย่างนี้อุ้ยโทซี่ครับโทซี่จะเอาแต่พอเถอะอย่าเอาเยอะโทซี่โอ้แกบีมันเวอร์จังวะมันเวอร์จังวะ4 match points here on Nuke for Astralis. You predicted it, Henry. You thought this was very possible. ดาวแดงของจริงว่ะผมว่าฟอร์มแชมป์มากๆอะดาวแดงอะแบบสุดๆอะฟอร์มแบบฟอร์มอย่างนี้เลยอะฟอร์มแชมป์เลยอะจริงนุ้ยเนี่ยถ้ามาถึงตรงนี้ได้ตบเมาส์นุกได้ถึงแชมป์นุ้ยไอจะเอาอยู่อะไวท์ทอริตี้มันมาไม่ครบอะเอา12-8ครับเรา21ก่อนโมแล้ววิ่งเข้าครับซัดไปแคเดียนตายไปก่อนครับโดนแฟดนะครับแชมปี้ผีเข้ามายิงมุมตายให้ครับเพื่อนเก็บซ้ายเก็บขวาให้สลุสโมกมาสับปืนบกยิงเอากันหน่อยไหมครับแจ๊บหัวมาได้ครับ12-9เมายังยื้อชีวิตไปต่อได้ Little cuddle in the corner there didn't work out for Astralis. They hold on by the skin of their teeth. แต่แผนดีเนี่ยไอ้สปิริตมันมีปีศาจดองอยู่ไอ้ดองยิงอยู่นะตัวนี้ไอ้ดองยิงนะไม่ใช่ไม่ยิงนะเมื่อวานอ่ะใครได้ดูอดูบิททีมสปิริตที่เจอไวท์ทอริตี้คือต้องเลิกบุกบีเพราะว่าบุกบีไม่ได้บุกบีติดไอ้ดอง
คือต้องเปลี่ยนแผนไปเอวยาวๆจนหลอกจนไอ้ดองง่วงแล้วให้กลับไปบุกยิงไอ้ดองเวอร์จัดไอ้ดองอะเอาเลยฮะมาอีกแล้วออสมาอีกแล้วแอสลิสไม่มีกลัวปืนน้อยแต่มีปืนนะยิงหัวตายเหมือนกันข้างจัดอะยูทิลิตี้ไม่เต็มอ่ะปืนนิดหน่อยพอแอสลิส12-9โอ้ผมอยากเห็นเรียกของแคเดียนเลยครับถ้าชนะนะถ้าแพ้เดี๋ยวไปดูกันแมปนะเจอหนักไปหรือเปล่าเนี่ยแว่นเอาแรกมาครับแรกเอาไซวิ่งมาได้ข้อมูลไปแคเดียนตายทันทีครับอุ้ยแลกข้อมูลดีแลกข้อมูลได้เอาบอมไปตกกลางทางแต่ไม่เป็นไรครับเก็บปืนมาได้ออฟมาครับสตอน4-4ครับปืนมาแล้วเหลือเวลาครับ50 วิรอจังหวะหาทำเข้ามาดูกันว่าแฟด2 ลูกนี้จะบุกเข้ายังไงดีครับแฟด2 ลูกนี้จะบุกเข้ายังไงดีเซอร์ชันเล็งรอบมุมครับเล็งรอบมุมโหตำแหน่งรอบุกครับมาดูกันว่าจะทำท่าไหนครับแอสโซลิสท่าไหนหรือหลายท่าอาจจะต้องวัดกันที่สแตร์ก่อนครับถ้าคุมบนได้นี่เฟี้ยวอยู่รอจังหวะแฟดเลยครับเอาครับ20 วิได้เวลาลุยครับไม่ต้องรอปลายแล้วครับตึ๊บเขาให้ขาวครับเต็มไปโอ้4-1ฟอนมาชนะจริงครับแอตลิสได้จริงโอ้บอลเล่น1-4บอลเล่นตายครับ2-0ครับได้ไปเซมิไฟแนลเลยครับแต่นั้นแอตลิสข้างจัดครับเราชนะในซีรีส์ถัดไปคือเขาไปรอแล้วนะครับเขาไปรอชิงทันทีนะครับโอ้โหภาพยังไม่มาครับแคเดียนยังไม่ระเบิดพลัง What we saw against Navi yesterday wasn't just a one day off. It wasn't just Astralis having one good game. They do it 2 days in a row. They beat Navi, they beat Mouse, and they now find themselves in the semi-final at the Blast World Final Singapore. What a turnaround from the Astralis that we've seen 1 month ago in Denmark on the home soil, struggling to get around together, and now they're just here. Advancing straight into the semis. It's the energy, it's the level of communication, it's obviously the level of Counter-Strike that we're seeing on the server. สวัสดีครับสวัสดีคุณเจด้วยที่บ้านแดง Henry and Maui, you know, both ดาวแดงครับผม Flash coming in for Stan Heaven, and we could hear it here as well. They're constantly communicating, they're constantly helping each other. It feels like there's brought new life into Astralis. I know you don't understand Danish, but you understand Counter-Strike language and you understand energy. Would you agree with me that what you're sensing ชุดนอนแต่สกอร์นอนมาตอนนี้ rebirth almost 2020นะซีรีส์โบ3ได้กด20 when you're winning, that's the first thing. And obviously they're on a wave of basically winning map after map. It's generally nice to know that players are capable of getting ideas and making ยูทิลิตี้ไม่มีพี่เวอร์จัดอ่ะเขาไม่มียูทิลิตี้แล้วเขาบุกเข้าอ่ะจะไปยิงอะไรขนาดนั้นขอบคุณชิโร่ซายาด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามชิโร่ซายานี่เชียร์ทีมนะเชียร์ทีมที่มีน้องชิโร่หรือเปล่าเชียร์ทีมสปิริตหรือเปล่าเหมือนกับคุณโมเนซ่าที่เป็นโมเนซ่าโอ้ยตายชื่อตามดีใจครับเรามาลุ้นไปด้วยกันนะผมก็เชียร์เหมือนกันโอเชียร์ทีมสปิริตกลับมาแล้วครับดาวแดงแบบไอสุดอ่ะหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะพ่อหนุ่มไอสุดหยุดไม่อยู่แต่เขาจะรู้กันนะเวลาช่องนี้เชียร์ใครแล้วอ่ะเขารู้กันนะช่องนี้ไอ้คาเดียนของแท้จริงนะเว้ยจังหวะไฮปลั่นอะไฮปลั่นทีมอะมันน่าเกลียดจริงเรานั้นอะเรานั้นคือแบบมันมีไรเฟิลแค่2 กระบอกปะไรเฟิล2ปืนพก3ปะแล้วมีควัน3 ลูกจะหลุดควัน3 ลูกพี่บุกฟูลบายด้วยควัน3 ลูกปืนน้อยกว่าชนะในแมปนุกบ้าตายแล้วราวสุดท้ายที่เขาเดินออกไปล่อออฟให้แล้วออฟบอกว่าปาดออฟตัวนั้นตายคือชนะเลยนะลุยเลยนะลุยทันทีเลยนะโอ้โห I think the playstyle wise
Astralis had a good idea what works against team like Mouse, and I think they were just really จีทูก็ได้อยู่แต่มันไม่เปียเท่านิโก้มันเดือดอยู่นะจีทูมาโยเนซี่ทั้งใจครับได้เลยเอเชียโมเนซี่ Clearly looking good, Astralis right here. It's nice to see them play well. It's nice to see Mouse weren't too hard on themselves as well. You're คู่ถัดไปจะเป็นในด้าน Vitality ปะทะทีม Liquid ครับผมรออีกราวๆ15 นาทีนะอยู่รอกันก่อนนะครับให้ยอดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งยอดให้เขานะถ้าเกิดยังมียอดดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็จะให้เรานะครับในครั้งต่อๆไปด้วยโอเคไหมไงก็ต้องขอให้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอยู่ด้วยกันก่อนเปิดทิ้งไว้ก็ยังดีนะครับ Now you've just done it to Miles as well. You're into the semi-finals. What has changed? Like, where did this switch turn around? อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนเมื่อกี้ Oh, we had time to practice. Huh? Everyone giving us like 4 days of practice for the first tournament, and then we had like 5 days of practice for Rio. บอกว่ามีก่อนทัวร์4 วันแล้วก็วันจริงอีก5ได้งัดกับทีมจริงแล้วก็เรื่องของปัญหาของการเลือกแบบนิดหน่อยก็ต้องซ้อมไปเรื่อยdue to the confidence of knowing the system and the structure เขาบอกว่าดึงความมั่นใจให้กลับมาแล้วก็แหลกครับขอบคุณครับประโยคนั้นผมไม่รู้ว่าพูดอะไรฮะแหลกได้ครับ Looking like back to the heroic days. How did you get them more comfortable again? Is it just because it's your system? I mean, it's hard for me exactly to answer because I'm just doing me, you know, like I'm trying to hype them up, tell them พยายามที่จะ hype ทุกคนขึ้นมาคือทุกคนเห็นใช่มันนั่นแหละคือสิ่งที่เราทำ They know that I'm very direct and you know, it also gets the best out of them knowing that, you know, you have a captain that's applying pressure to you and that's expecting and demanding of you. But I think also you could see at the first 2 tournaments how quickly Star was into it, and now Device as well, showing exactly what he's made of. So yeah, we are a tough team when things are going in the direction that they are right now. Device ก็ได้โชว์แล้วว่าจริงๆแล้วเขาเปรี้ยวแค่ไหน Kind of picking into some of their strengths. How much of this was like the preparation and มีการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง some anti-stratting with this แล้ว because ก็ it looked ทำแผนอะไรบ้างเพราะว่ามันดูเหมือนคุณแบบมั่นใจในตัวเองมาก One of our main goals for the tournament is actually kind of like sticking to the playbook and trusting เราก็ทำตามแผน playbook adjustments ง่ายๆคือทำแผนไว้แล้ว but it's maybe also picking the solutions within your strat book for แล้ว the ก็ team to play ดูในเซตบุ๊กว่าเวลาเขาโดนอย่างเงี้ยจะใช้อะไรแก้แผนง่ายๆคือแบบรีดไลท์เอาบุ๊กไปหมดแล้วคือแอสเซอริสบอกทำแผนมาตบเมาส์เสร็จแล้วอะครับก็คือก็แค่ทำตามแผนนะครับแล้วก็ชนะ I broke my elbow 9 days ago บอกว่าไหลเพิ่งหลุดด้วยนะ so yeah broke it Friday biking was back บอก to ว่า practice ไหลหลุดมาช่วง9 วันที่แล้วก็เนี่ยก็ต้องทำท่าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าแขนดูเหมือนจะยังไม่พร้อมนี่ขนาดแขนยังไม่พร้อมนะหรือว่าเพราะว่าเขาโบกเอลโบวะเขาเลยยิงโหดขึ้นเอเดียน I can feel pain and with no chance of playing individually up to this tournament, you know, my focus has just been on trying to help accommodate the boys as much as possible. So yeah, a broken elbow, but one arm is enough apparently. เฮ้ยบอกว่าโอเคนะต่อให้ผมแบบว่าไหล่ผมหักไปอะแต่มือเดียวก็พอบายเคเดียนมือเดียวก็พอไหล่หักนะดูดีๆแล้วผมไม่ได้สังเกตเลยนะว่าเขาแบบคาไว้ในท่าที่ไหล่เขาเจ็บนี่คือไหล่เจ็บนะไหล่เจ็บแต่จับเมาส์แล้วยิงได้เพื่อนบอกถ้าข่าวดาวแดงแชมป์จะตัดผมทรงเอลิกโอ้โหผมขึ้นช้าไม่เอาดิหนุ่มศอก I'm speechless. Obviously, it must hurt. ศอกยังไม่ใช่ไร resembles in the practice as well. แล้วมันไปทำท่าไหนวะ It must be a tough thing to deal with. Also mentally, like you're a clearly new team and everything's going bad ever since the roster change really happened. And another thing is kind of happening ไม่มีเผลอบอกเลยตีทีแขนหักอะสงสารนะนี่ไม่ได้สังเกตจริงๆนะสาบานได้เพิ่งเห็นเลยนะเพิ่งเห็นเลยว่าพอเขาย้อนกลับไปก็คือมีแบบภาพแบบงอรอไว้แหละตากล้องก็แบบเก็บอาการมากแสดงว่าแบบทำการบ้านดีมากนะว่าเตรียมตัดภาพนี้มาตอน3แล้วเนี่ยคือ
ผลงานของทีมงานที่ทำแบบมีประสิทธิภาพมากๆแบบสุดจริงเขาเตรียมไว้แบบว่าเตรียมทุกอย่างไว้แล้วคือคุณจะภาพแบบอินเทอร์วิวแล้วมีแบบว่าไฮไลท์ประกอบคำถามแล้วอะแสดงว่าโคกันแบบเวอร์จริงโคกันหมดแล้วว่าเราจะสัมใครถ้าเกิดระหว่างแมตช์นี้ใครชนะเรา3คนนี้ใครฝั่งนี้ชนะเรา3คนนี้คือเตรียมซิทูเอชั่นไว้อะน่ากลัวมากการทำอย่างนี้หลังบ้านจริงเหนื่อยนะเหนื่อยมากนะเพราะมันต้องไวมันต้องทำเสร็จในประมาณ 2-3 นาทีอะไม่ใช่เรื่องง่าย The first one is Vitality, is Jax, is the Saivu show showing up in order for them to stay alive. It's elimination time between Vitality and Team Liquid. I am very Vitality ครับมาไม่ครบนะ Vitality ประทะทีม Liquid เองเมื่อวานอัลติเมทยิงได้น้อยด้วยนะแต่ก็แต้มต่อของเขาก็คือตัว Vitality มาไม่ครบนะครับมาไม่ครบ Vitality อาจจะนำในราวของเกมบุกนะแล้วก็เกมรับก็จะทำออกมาได้แย่ตามสภาพไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในวันก่อนหน้าของทางด้านสกอร์ Vitality Let's go Liquid แชมป์ที่ไอแล้ว What Movember does is we're the largest men's mental health charity in the world, and we've identified that esports is one of the best ways to reach kind of isolated young men. For me, mental health is so important to make sure that you're vigilant of how you're feeling. It's something that you can't take for granted just because things are going good. You always just need to be aware. How should we try to cope with uncontrollable stresses? I mean, I remember I walked out the Blast Fall Final in 2019, and before the game started, I was like, we know how to. น่าเสียดายที่ครั้งแล้วเราไม่ได้มีโอกาสได้พากย์ไม่ได้มีโอกาสได้พากย์ And then I walked out, and then I remember I was just บาสที่ผ่านมาเห็นว่าเดือดจัดโดนระเบิดเลยเวลามันชนกับทัวร์โดต้าเนี่ยน่าเสียดาย In 1 year, I had a child being born, and then my dad died of cancer later in that year. I had some crazy anxiety attacks. I'd basically be in my bed for like 6 to 8 hours, just like I could take deep breaths, but I couldn't. It was like I couldn't get enough oxygen. I think the players though, they get it the very worst because people don't realize that outside of the game, they also have a normal life. You play so many matches, you have shit travel days, like so many things that go into this. It's not really in your ability to choose how you perform in game. I think definitely overwhelming part about Counter-Strike is the schedule. It gets just tiring to travel from event to event. People, when they want to blame you for something or they want to criticize you for something, they come at you from a point of where they're anonymous. They don't have their face, they don't have their real name there. Death threats and all sorts of things. We're all human at the end of the day, aren't we? Yeah, exactly. If you're going to get stressed out, it might be bigger than you, you know? You don't really have a choice. You can only decide whether or not you're going to address it. That's what this is day one of. How can we create psychologically safe spaces that help improve mental health such that the hundreds of thousands of young people that watch this tournament engage on Twitter and all the media streams go, I want to be just like you. At the time, it was nerve-wracking to talk about it, but now I have no problem doing about it. And you see the wonderful benefits of being able to speak out about it. So when those things happen, what strategies do you guys use? Maybe it's praising them or saying, don't worry building about them back up. Yeah, building them back up. Part of being a pro CS player is looking after yourself. I actually started doing this to people when I meet them, like talking each other up before going on camera. It just makes people happy. We're looking to twist our tail in our favor. Struck down by G2. The pressure is on. We are ready to establish ourselves within the best. It's not always going to be smooth sailing. The comeback starts now. I hope they're ready for what we have in store.
Fright Night about to get a whole lot scarier for one of these two teams, as either Team Liquid or Vitality will meet their end at day number 2 of the Blast Premier World Finals. For the Liquid, it has been a story, or a battle rather, of consistently trying to make it through to those playoffs. Where for Vitality, sure, they've lifted a trophy this year, but they come in with a less than ideal shape without their full 5-man roster, because Deco, as we saw yesterday, มันรู้แมปก่อนเปล่าไม่รู้ครับไม่ได้อยู่หลังบ้านรอบนี้ sure, he put up a valiant effort, but รู้ก่อนก็บอกไม่ได้นะ when you're not coming in with your full ผิดกฎนะห่วงนะ And he mentioned it. He's playing a roles that he did not really play ห้าม before. นะ It is only natural that you're going to do a lot of mistakes, but at the same time, they are using Jax in a sense where he is allowed to do these mistakes. If he loses a fight, there's always a teammate trading him. There's always kind of help behind Jax, so he can help the rest of the team. So it's nice dynamics. Yeah, I feel like we saw kind of the difference between, you know, T side Vitality with Jax in the fray versus the CT side, because, you know, first half of that first map, he was top fragging at one point, right? He was really putting up impact, but it's when he has to go into kind of those more traditional anchor roles, which we see Mezzi, you know, leaving him to be putting in those roles. โกงเว็บเลยนะ รู้แมปก่อนนะ difficult, right? I think it was most evident on Mirage where he's having to play that BAPS position. I mean, yeah, it's an infamous BAPS position, but at the same time, he was finding some form of impact in terms of info pushing. He was always there. It was not like Jax was a liability that you can, you know, target him and you're gonna win the rounds off of it. It definitely shows that he's capable of fitting in, even though 2 maps of practice that they had prior to the event is just almost nothing, basically. But at the same time, I think that he is capable of pulling his weight when it comes to, you know, playing Tier 1 Counter-Strike right now. Things got surprisingly close on that second map of Mirage. I think there was a couple of hero plays, or one hero play in particular from Apex that nobody expected him to pull off. But talking a little bit more about some of the head-to-heads going down against Spirit yesterday. Obviously, we got to see Zaiwu taking on Donk. You said, you know, this could decide maybe who takes the edge towards มันมี that ผล position. ต่อเว็บลง They ทุน ended up with the same amount of kills, didn't they? So we didn't really learn anything about that race. We only learned that it's going to be incredibly close until the end. So something we already predicted before, but at the same time, it's beautiful that these two players of this caliber are not crumbling against each other, despite having vastly different playstyle, vastly different role, one being an Oper, one being a rifler, entry fragger. So, you know, it is nice to see that we are still competitive ahead of the end of the year when it comes to this top 3 player of the year. Yeah, and it's definitely nice to see Zaiwu โดนพิซซ่อยวูแบกหน้า gearing up towards that RMR, towards the major as well, which I'm sure they have their sights immediately set on. Tell me about the comparison, though, between the two Orpers this time around, because obviously Shiro versus Zaiwu, that was one discussion. Ultimate, though, this is his rookie year. I mean, he's surprised us all by coming out and having amazing impact, but how would you compare these two, like stylistically? There's no hiding the คนละรุ่นคนละรุ่น just struggling as of อัล late, ติเมท and กับ it is พิซซ่อยวู natural when ออฟดิ you're ฟโบรอะ jumping up 2 ยิงไม่ tiers, ออกอะ basically อัลติเมท from อะ tier 3 to tier กับ 1, โกด and อะ you're being scouted like that. It started well, but people have started to figure it out, and you can immediately see it on the stats resolving in the last 6 weeks. Like Zaiwu is putting ดู up แต่ his ADR usual ต่างกันเกือบ performance, ครึ่ง which หนึ่ง is bonkers to เวอร์ say จัด that usual performance is 1%. เปอร์เซ็นต์ multi kill คือ 26 It happens, and the impact resolves around that. Obviously, หนึ่งใน4 ราวคือจะต้องยิงเกิน 1 ตัวแน่นอน พิซซ่อยวูใช่ไหม But at the same time, Ultimate hits his number when it comes to Anubis that I remember from the fall finals. Let's talk about that exact series going down back at the เมื่อวานใน finals, นับ because it was ยิงดีมาก incredibly นับ close, ยิง and โค I ตร think ดี we could all basically see that พิซซ่อย Zaiwu วู was จะเอาให้ the man that วัน really นี้ kept 2-0 Vitality in that game. Yeah, I ต้อง remember รีบ it หน่อย was นะเพราะว่า close as a 2-0 แพ้ไม่ score, ได้ but the maps were แพ้ actually กลับไวนะ กลับไปแข่งกับนาวีที่ดีแอร์พอร์ตเลยนะ It was a Vitality อะ and ถ้า that แพ้ was where Ultimate was pulling out tricks against Zaiwu, and even though it doesn't show on the scoreboard, I remember Ultimate having like insane rounds จริงๆทุกตัว condition เดียวกัน into that overtime. Yes. So it ทุก might ตัว happen condition to เดียว them กัน again. Potentially, how would you classify Ultimate ถ้า versus จะบอกก็คือ Zaiwu? ส่วนใหญ่อะมันมีบอกอยู่แล้ว They like แต่ to ผม play ว่ามัน same แอบ brand บอก opening, or is it a little bit different? มันแอบ I บอก mean, กัน it is different. บางคนมันอยู่ในกลุ่ม Ultimate พวก is known for the aggression, but at the same time, we're talking กลุ่ม about the แปลกๆอะ teams มันเอามาบอก that- ผม so I แบบ can แมป really ตรง predict ทุกรอบ what มันน่า Ultimate เกลียด has นะ in store for us for this event or the events in the future, for example, the major, because ถ้าแอบบอกก็ play ผ a ม little ได้ more versatile, แต่เอามาบอก running ใน around ช่อง the ผิด map, กฎอยู่แล้ว being ยังไงก็ even ผิด more defensive ซึ่งสุดท้ายต่อให้คุณเอาไป sometimes, แบบ being แอบบอก less เนี่ย of มัน a ก็สาวถึง liability ตัว when it มัน comes ก็ to ผิดอยู่ดี these มันเสี่ยงเกิน openers. He cannot afford to die too early into the round, มัน and เสี่ยง therefore ต่อ the อาชี aggression พ is ผม naturally going to มันจะเสี่ยงต่อ fade อาชีพ away การ a งาน little ผม bit, whereas ไม่ดี Zaiwu นึกออก is ใช่ไหม known for being versatile god. He can do it all. He can play well with pistols. I saw it with Galil, with Op, with AK. He's moving around the map. Whatever team needs, he's there, and he's there delivering. That's the most important part. So after that head-to-head back at the full final, there was a little bit of fallout, if you will, which you noticed in terms of Liquid's results on that side of things.
Yes, I noticed it, and it was mainly due to Yekindar, obviously, and he was having a rough time individually, and it all kind of, in the recent results, translates in the fact that they have not won a single best-of-3 game in the last month. Ouch. Yeah, and only taking down complexity, ranked 12th in the world. Every other team inside the top 10. So many games against Faze as well, which just seems so cruel for Twist, right? Going up against what used to be his old in-game leader. รอบที่แล้วไปถามของดาช่าผมยังโดนดุเลย ผมโดนดุเลยด้วยเขาถามกลับเลยนะเว้ย It was Anubis and Nuke. We didn't even need that third and final deciding map. This time it's going to be Anubis, Dust 2, and Nuke as that decider. Does this make sense? ผมแค่บอกไว้ว่า Absolutely. ผมแค่จะได้เอาไปทำกันบ้านว่า Liquid are feeling like they should have won it last time. แต่วิเคราะห์แมปบอกแมปยังไงเพราะว่า maybe could have won it more cleaner. ผมเป็นมือใหม่ของ Counter Strike ผมบอกเขาไปกัน because the playstyle and how they play around the map is just makes sense. Now, if you did hear some barking in the background, that was indeed Jack. แน่อย่าได้เชื่อ Up for this best. ไหนท้าพนม I'm sure Connor อย่าได้ and เชื่อ Mo are equally as fired up to be getting into this. That was Jax out in the. Yeah, he's mogging, he's mewing. It was either Jax or it was Stanley, your new dog. Oh my. Sorry, yeah, I forgot his name. It does have a Lee at the end there. He's not that old. Stan the man. Or it was the Scrum dog. It was one of the. เมื่อวานยิงไม่น้อยนะ yeah, we're yapping. That's what we do here, Freya. And we've got another best of 3 to talk through, Mo. I think, obviously, we've got the odds here to Vitality's favor, and that's wild because it is still with a stand-in. I'm of the mind today. I think Vitality should take the Navi approach. Just bomb out. Focus on the major. They've got all the excuses, okay? If Navi can go ahead and lose today and just kind of... Everyone in the world, he just needs to have a deep run no matter what. Wow, Navi didn't need that. Okay, so everybody else plays poorly. Saiwu pads his stats. Yeah. They bomb out, they get extra time off, they let Liquid go forward, they get more tape on North America, and they get 4 more days in Singapore. We need the confidence, so I'm ต้องบุกก่อนนะครับ เป็นแมป for sure. เอาหัว Oh, Jax, man, you don't want to see Jax winning? I would love to see it. And Anubis this is at least the ลิควิดเลือกครับดังนั้นวาโทตี้ได้เรื่องบุกก่อนนะสปริงครับยิงหัวนับล่วงไปเรียบร้อย some legs. And well, it's got itself an entry. Into the B bomb site they go. Jax, no contact deep water. I'm not trying to tell Vitality to lose. ไอ้แจ็คเป้าห้องลมควันครับ They don't need the win. Apex Apex holds the flank. ดันออกมายิงเดือดมาก 3-player pack on this flank. สวยงามนี่ครับทวิส A little delayed on that one, but hey, down he goes. ทวิสยิงเวอร์มาก Spinks who gets popped by JKS. 2-4 This 3-player แล้วมีคริสนะไม่ใช่ไม่มีคริสนะ perfectly placed incendiary, so we're gonna have to see something from Jax. แจ็คอุ้ยแล้วซวยวูโดนยิงหัวแตกไปแล้วโดนคิดแล้วเด็กอุ้ยแล้วแจ็คครับพยายามยิงให้สวยงามครับทีมลูกกิจแม่เจ้านานๆทีถึงจะเห็นคนซื้อคิดนะ ได้ราวสำคัญครับทีมลูกกิจ Retake timing was great. I think Apex where he Apex was, ก็เดือด could have used somebody ดันออกไปยิงโคตรเดือด behind him to draw some attention. That would have given him a free kill, but he was pushed up and maybe looking at his radar as well. Not totally sure what it was, but 3 guys staring เมื่อ directly กี้ at เอพิก him. หน้าได้ตัวหนึ่งครับหนักมุมอ่ะแต่ยากอยู่ปืนมันยิงตายยาก Obviously hoping there was 1 max. So Vitality come into this. ได้แพนครับดังนั้นฟอสบายครับ Vitality They've even got a lot of utility. ฟอสมาสู้ Hello Twists, hyper ดู aggressive. ยูทิลิตี้ที่เฟรมกับเอพิกซะก่อน Smoke play in round 2. ถ้าทวิสยิงดีมากเลยนะเมื่อวานได้ยิงดีจนแบบจำได้เลยโดนโอ้โหโอเคเลยโอเคเลยเคิร์นมายิงใส่ปาดยิงแบบไม่กลัวใครเยกินได้ครับเหลือคนเดียว I thought the smoke was on the โอ้ other ย side. วอเทอร์ตี้วันนี้ให้ยิงงี้วอเทอร์ตี้ผมว่า See him smoked out. ตื่นเธอจริงวอเทอร์ตี้เล่นเวอร์มากอะ Ultimate's วันนี้ holding middle, but not even. แพ้ปืนพกกันแต่ราวนี้ยิงแบบยิงเหมือนคนป่า ยิงเหมือนคนป่าถือปืนอะ It didn't look fully smoked. ยิงข้างจัดอะมันมั่นใจเลยเทวิสอะเล่นแบบมั่นใจคนนี้ They had the smoke down, so they didn't expect anyone to drop. ผมว่าวอเทอร์ตี้ว่ะแมปเลย Yeah, so he came through with smoke, right? อาจจะเห็นแบบไม่รู้นะผมรู้สึกมันอินเนอร์มันมาฟีลลิ่งมันมาฟีลลิ่งมันให้ว่าไวท์โทตี้มันกำลังมาแบบมามากๆอยู่ It's pretty cool play actually because like if you know when you do that as Twist, you would never expect someone to come from behind you. ทวิสยิงโคตรบ้าเมื่อวาน That plays. You're the guy who does the one cheeky tactic that round. And when Twist dropped down, he was able to listen for everything when it looked like there was going to be a quick setup to the A site. And then it got ยิง countered. มายิงเก็บเลยครับจะเก็บอย่ากินได้ให้ได้อย่ากินได้วิ่งหนีครับผมพาปืนกับพาระเบิดกลับบ้านมีเสื้อหมวกให้
โอ้ยโอ้โหสปริงโอ้ยแล้วเสียสปริงสปิน Nice rapid reaction as well. Take the same route as Twist. That was also pretty cool because there's no way they had the pre-plant tactic that was so unique right after Liquid's super unique pre-plant tactic, right? So they must have. อย่ากินหน้าไม่ตกเลย Just a little killer instinct. แต่สปริงเดือดไปหน่อยไม่เป็นไรคุ้มละ But now money's back in เพราะว่าโจร still a buy here for Liquid for when ปืนไม่แรงราคาไม่แรงยังซื้อได้เรื่อยๆปืนตกซื้อใหม่ขอแค่ได้แพน Hell yes, vitality. Little momentum Spin swing. X. Quick as can be. เรียกสปริง I think there's going to be eyes on ultimate tonight. HLTV ช่วยเราได้ Win for Liquid in their series against G2 where he just didn't get a chance to feast on anything. เซตยูทิลิตี้เข้าครับบุกผ่านถึงได้เดเมนมาเรียบร้อยไม่มีใครกดเอเมนนะครับเพราะว่าจนแล้ว JKS มุมดีครับไฟเซเว่นกดมาได้1ทวิสเองสเปซสวนคืนครับฟอร์มัสแต่ด้วยพลังที่ว่าฟอร์มัสลูกมันน้อยครับเลยได้แค่2ตัวเนี่ยถือว่าได้มาเยอะแล้วนะไม่แค่หรอกครับสำหรับฟอร์มัสแล้ว2ตัวเนี่ยผมว่าน่ากลัวอยู่เหลือสปริงกับสร้อยวูครับสร้อยวูเฝ้าเมนให้มาดูว่าสร้อยวูจะเอาให้ไหมครับแต่ปืนสร้อยวูไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ปืนไม่ค่อยเฟี้ยวโอเคโย 5-7 straight up 1v3 now for Spinks 5-7's been getting highlights here in Singapore. And 2-1แต่ประเด็นคือ40วิต้องยิงก่อนโอ้โหแล้วเป็นไฟเซเว่นของนับครับจ่อหัวไม่ได้ไฟเซเว่นนี่ของจริงมาก What's kind of crazy about this round is we saw Vitality versus Spirit yesterday and Spirit could not stop that B attack. True. แย่อยู่เริ่มกินเล็บor the A attack, even with the camera split sometimes. โดนทวิสแบกไว้ดิบุกไม่เข้าโดนทวิสสเปย์ไปคู่อะ But you know what? We had this conversation talking about the เริ่มแล้วสร้อยวู1วิก็แบกอะ which is not what แบกมากทวิส so I'm แบกมาก surprised he wasn't blind. เบรกเกมได้เวอร์จัดเลยครับทวิส 3-3 ครับ and we saw him his first kill of the round. That 5-7 is what kicked it เป็น off. เก้าอี้ That's true. So a little this, a little that. And team หรือว่าเขาบูสครับรีบลงทันที the rebound. เด้งไปเด้งกลับเลยครับอย่างงี้ Caught in the open. สเปย์มาแรกครับยากินด้า Gets it his at least. แรก Not fully 1-1 punished for it. Obviously lesser weapons here for Vitality, but a chance to pick one up. AK trades hands, and the pack pulls back. Almost out of nades here. What was your prediction for this match today? It was actually Vitality. ไม่ค่อยได้ดูลิควิดใช่ได้ดูลิควิดแล้วเมื่อวานได้ดูลิควิดแล้วรู้สึกตื่นเต้นเลยยิงเดือดอยู่ยิงโคตรเอา and their T sides. So แต่ดูอัลติเมทยิงตันมากเมื่อวานอัลติเมทมันยิงตันเกินมาเลยไม่ไหวอะดิ despite having Jacks like as a team. So ถ้าอัลติเมทลั่นหน่อยก็คงไม่ต้องมาเล่นแบบว่า eliminate match แบบนี้ right we had That is very true. Like Flames อัลติเมทมันต้องบุกด้วยกันนะหลอก1บุก4เป็นฝั่งบุกง่ายแอนน้ำเพราะว่าทางมันเยอะมันมีทางให้บุกเยอะมิดหลุดมามันเล่นง่ายถ้ามิดแตกคือเหงาอ่ะบอกได้เลย the caramel nougat เดี๋ยวดูครับต่อตัวกายกรรมตามหารอยิง20วิค่อยบุกครับ4-4พีกออกมาครับเฟรมพีกแบบ1 by 1ครับโดนทางด้าน JKS ครับแต่เป็น JKS ครับผมโดนเหมือนกันสเปย์กดสวนมาครับแตกครับสู้ให้เพื่อนแพนให้ครับให้เพื่อนแพนให้ทะลุออกมาคอนเนคเตอร์เรียบร้อยไซวูโดนยิงด้านข้างครับสปริงหลบไฟมาครับเห็นไหลเรียบร้อยโอ้ยอัลติเมทครับอัลติเมทที่แว่นว่ามันเอาแล้วนะครับ 1-3 ครับ Vitality บุกไม่เข้าครับผมมาแค่ราวเดียวเลยครับ Vitality มาราวเดียวแล้วก็ดับไปเลยดับเฉย Navi out but one of the interesting storylines about this tournament it's not as relevant as like who's going to be the best team of course but it is like the 3 players who are all going for number 1 this year ไอ้ทวิตพาอัลติเมทเข้าห้องดำเมื่อคืนอะไรวะ now Vitality and Saiwoo's got the ดู specifically but at least they didn't have ขาดเลยมันนิดเดียวบายเอเปก I think they can still operate เดียว maybe รีแอคชั่นของเอเปก 5%. Okay. Yeah. That's fair. หักปุ๊บพังปั๊บเลยเป็นโต๊ะเนี่ยโต๊ะที่ดีต้องไม่โดนยิงนะโต๊ะที่ดีรู้ป่ะ Best player on T side when they played against Jax Spirit, that was pretty impressive. Yep.
None of them got any CT rounds. โดนทางด้านยากินด้าครับแจ็คส์ Poor guy though, you sing his praise and then Yukinder comes swinging. You had a Tech 9 to try to stop it. เดินปาดเดินพีคเช็ค Speaking about players who had good times, I mean Yukinder's AK Hero ครับซอยวูปั่นยิงหลังมาซอยวูตายไปเรียบร้อยครับแต่คุ้มแล้วครับยากินด้าคุ้มมากๆแล้ว That's actually another reason why I'm like ต้องโยนปืนให้คนมีเสื้อหรือเปล่าโยนให้สปริงครับสปริงมีเสื้อ You know what we've been getting where he like dropped off a lot in map 2 map 3 ไก่ไก่ทำอะไรอ่ะไก่ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ไก่ทำอะไรอ่ะนี่ก็โดนเนตปุ๊บยิงเละหมดอะนะเสื้อไม่มีไก่ก็นึกน้ำไปเรื่อยๆนี่แมปบุกของจริงเลยปกติแล้วกันจะได้ประมาณ4 It's like it was interesting because like he had a comment on I don't know if it was Yukinder's performance in the like the player profile they did on him, but they were talking to Naf and he's like, yeah, you know, we're just having a tough time. He's like, you know, sometimes you play bad and then the next day อยู่เลยอะอย่างเงี้ย and เติมแรงอะดิ you just stomp and then you just get out of it. เติมปุ๊บดับปั๊บเลยอะ Watchparty Get out of it. And like the way he put it is like in his head, it's easy. Like the slump. อ้าวเราบูทยิงมาได้ครับเฮดเดนเฟรมโอ้ไม่ได้บูทด้วยซ้ำครับยิงแบบสดๆเลยครับ Another note right here. Ultimate Timing putting himself out there a little less. Ultimate Countered a little more. ซื้อออกมาล่วงแล้ว In a moment like that, that's relatively safe. ยังไม่ทันได้ยิงเลยครับ Ultimate แบบเมื่อวานไปเลย Ultimate ยากินด้ามุมถนัดแจ็ควัดที่มุมเดียวกันแบ็คพีกออกมาครับโอ้โหเลือดไม่ลดเลยครับยากินด้าแจ็คยิงแพ้2 รอบแล้วนะมุมนี้แย่แล้วเป้าเอเมนแล้วเอเมนรั่วกลับมาถ้ากับเพื่อนต้องรั่วหลังนะครับแล้วบอมไม่ได้หยิบด้วยมีโอกาสที่ยากินด้าจะเดินไปเช็คเจออยู่นะโอเคไม่มีเลยครับซอยวูครับกดหัวยากินด้ามาให้ยิงเหมือนไม่มีรีคอยเลยครับเมื่อกี้ of a headshot. ใช่ครับเลเซอร์จะจัด catches that flank. Of course, that's going to keep JKS a little more locked in towards A. Pressure on the Canadians to lock down this 2 versus 4 on the B bomb site. รอจังหวะเข้าทางด้านไซด์ B So much utility as well here for Vitality. So we'll see if they come in quietly มาดูนะ or whether we get one of these. มาดูว่าของจริงหรือเปล่าทางด้านทีมลิควิดหลบแฟลชไม่ทันครับนัฟขาวยาวครับ Great flash. Naf never sees it coming. Twist still could catch them off ทวิส guard. Cover's got to be good by เป็นหลังเรียบร้อยนะครับสวยงามจัดช็อตนี้โอ้โหแต่เฟรมก็ซ่อมให้เรื่อยๆครับเฟรมบอกผมเอาครับเรานี้ผมเอาทีไม่เอาผมเอา Very clean, smooth moves off of the back of maybe what was an overstep from Yukinder. Because remember, kills Jax, but then goes for that deep water play. And that's where he ends up being found out by Zaiwu, which enabled the setup of the 4v2 on B. And that B split. ขอเวลานอกทันทีฮะเป็นนั้นทีมลิควิด So hey, it's a nice long range duel here for Zaiwu at least, but it does allow for a situation where here, you know, the whole first 40% of the site is open. And I like that Vitality, you know, we see that kill from Zaiwu versus Yukinder. They never even sent anybody close to going back to take any kind of map control there. But we see the effect of a little slow to the play. 2 รอบแล้วนะแจ็คอีเวนต์ by Apex just really allowed for Vitality to sink their teeth into that 4-player exec. วัดกับยากินด้าไม่ไหวเลยยากินด้าเข้ามือว่ะมุมนั้นเข้าจัดอ่ะ So we may very well have the makings of a nice little half here, Vitality. Let's see what มี you คิด got. เดียวนะครับอยู่ที่ยากินด้า Grenades are good. Definitely like to see how we ultimate starting out on rounds like these. สวาปนะให้ยากินด้าไปเฝ้าบีน่าสนใจมากรอบนี้ไม่วัดละแต่แจ็คก็ยังคงนัวอยู่ที่เอเมนอยู่ดีครับแจ็คบอกได้ทั้งวันมุมเนี่ยเขาสั่งผมมาให้เล่นที่หน้าเอเมนพี่แต่รอบนี้ซ้อน2ไม่เชื่อใจแจ็คแล้วไม่เชื่อใจแจ็คแล้วให้เดอะแบกของทีมมาซ้อนแจ็คอีก1 คนให้ซอยวูมาซ้อนด้วย No one pushing mid just yet. Flamesy here could be the jackknife for เฟร this มครับ position. ส่งไฟให้ Right now the CTs are going to get a little nervous if they don't see any exec and แจ็ค they're ไม่สู้ให้ซอยวูมาด้วย in middle. โคชก็แก้เกมดีนะเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดยากินด้ายังอยู่ในโดนไซวูยิงแล้ว Looked a little stiff and that's why they ended up losing to the B split. So at least now they'll เป็นการแก้เกมเพราะว่าเป็นจุดบกพร่องของเกมอยู่ตอนนี้ตัวสำรองยิงไม่ดี
Oh, and he's locked in too, right? โอ้ Just hits him with the instant headshot. Twists wasn't โอ้ there โห with any flashbangs. ไม่มีทางได้รีแอคเลยนะครับการโดนแบบนั้นอ่ะ Stuck on his own. การโดนแบบนั้นคือไม่มีทางได้รีแอคนะหัวลั่นเลยครับหัวขาดอ่ะแจ็ค And maybe Jack's โอเคเห็นปืนก่อนแจ็คสบายเลยครับ JKS Apex ready for that จังหวะปืนมันยาวอะครับ prepared as he peeks into him 30 seconds to that clock and เวียน we're หลุด that bomb rotating over into นาฟครับมีออฟนาฟยิงวืดครับดอก2เพื่อนเฝ้ากลางแบบคมๆครับเฟรมยังคงแบกอย่างต่อเนื่องแต่เป็นสปริงนะที่ยิงหัวพีคมายิงขาครับทะลุตัวไซวูตายไปโอ้แล้วอัลติเมทยิง3ครับอัลติเมทมาแล้วอุ้ยแล้วขาเป็นไรครับขาเป็นไรไม่รู้แต่แพนได้ขาหมุนแต่ได้แพนสปริง and try to find the 1v2 twists. Oh, he walks in. Ultimate has made up for it, but can he โอเคเลยครับ Twists gonna win ไม่ได้ครับ after those 2 whiffs. Ultimate pulls out that. Of course, he misses the 2 easier shots. I mean, the second one was not super easy, but it was the makeup shot, so you kind of had to hit that one. Somehow, he still gets a highlight out of the round. So nicely ตลกเลยจังหวะตลกเลย1ก่อนเลยกระชากเลย2เลยแล้ว3ให้ด้วยเจ็บหัวเลยเอฟเฟกต์ฟุกอะไรวะ โอ้ยใครๆก็รักก็กิ่งซิกเกือบพอเมื่อวานไม่เอาวันนี้เอาเว้ย He put himself in a good spot and he dodged the first flash. เอฟเฟกอย่าบ่นเพื่อนนี่เอฟเฟก He had an opener, but really what matters is close. เพื่อนพยายามแล้วเมื่อกี้ You can lose some chances as long as you don't, ร้อนเลย last chance. You didn't have any more fallback position, so เราไซวูที่มันตันนะไซวูดูท่าจะตันๆนะ Tactical whiffs to give the other team a false sense of confidence. Oh, it's like how Navi bombed out of groups. Yeah, exactly. แย่แล้ว It's because Navi don't want to go into the major as the very clear favorites. That's not how they won Copenhagen. You know, it's all tactical. สงสัยวีตีตั๋วกลับบ้านไปดูไปเยี่ยมลูกเมสซี่ทรงนี้มีภาพอยู่ You know, one of those. That little triple โอ้ยไซวูครับโดนอัลติเมทยิงเละไปเลยโอ้โหเทคได้แจ็คครับได้อยู่ยิงสวนคืนมาครับเอเพ็กซ์เก็บอัลติเมทไปได้3-3 At least he gets a second kill out of all that. Do you think it's worth? They attacked it. Sorry, for who? Just for Liquid to go down 2v2. Oh yeah, it's hard to fall back. So I think that's why Vitality punished them. They jumped right on the setup because they said, okay, we have a chance to get 2 pieces of material back for this one trade that happened on Zaiwu, and only because it's down there. If where your Kinder's gonna go is like jump to walk up to watch the bridge, there's a chance that they can เก็บเอเพ็กมาได้ครับทวิส and they know Ultimate has to cover him. สะพานเดือด They risked it, but it's totally worthwhile for Vitality to go for the risk. I guess that's the way I would look at it. ถือว่าสุดจัดเลยครับอัลติเมทออกมาแลกได้ไซวูไปตัวแบกไซวูดาเมจ0ถ้าไซวูดาเมจ0ด้วยมาเทอร์ตี้ก็สั่นสะเทือนเลยครับสั่นสะเทือนหัวใจถือว่ากันไม่ได้เยอะนะเยอะจัดทำท่าจะไป6ด้วยซ้ำนะเทรนเนอร์ทีมลูกผิดเหลือ30 วิเท่านั้นทางเดียวที่พร้อมบุกคือบีตอนนี้เฟรมเคลียร์ให้อยู่เคลียร์ครบแล้วเหลือเห็นด้านนาฟที่รออยู่ปั่นปิดเรียบร้อยครับ 20 seconds and the smoke goes down, so Nap's going to try to interrupt the plants. Oh man, Flames almost สวยงามจัดครับ for a bit of aggression. สเปย์กดดันมาครับอีกมาแต่เป็นเฟรมครับเฟรมยังแบกแบบต่อเนื่องโอ้อุดโดนขาวอ่ะดิอุแล้วเฟรมทำไมมันเดือดขนาดเนี้ยเฟรมand pushes JKS into the clutch. Now they've got no idea where he's coming at, but it's usually this direction. Backs turn 2 คนครับบอกตำแหน่งเรียบร้อยครับเฟรมตัวแบกหล่นไปมีคิดนะครับ JKS วัดสวยอยู่ครับสปริง That's the kill, that's the clutch, and that keeps Vitality alive in this half. พอบอก6ปุ๊บไปเลยก็อยู่ที่5ไปก่อน to cut through this bomb site to find that space to get Spinks in. ปกติเฟรมยิงเหงาเลยเฝ้าบีอย่างเดียวตอนฝั่งรับเฝ้าบีกับ They had the instant smoke. ที่เอเพ็ก flash, but they had a จุ่มดอกจุ่ม after he died if they wanted. It looked like they were fine with Liquid trying something like that. Basically, is the way I would put it. And they did do a good job of punishing the setup right after. But this took a little bit of เชียร์ใครเป็นแตก
Flamesy and Spinks to make up for เน the ตตอด trades. มาครับลดไปหน่อยนึงสเปรย์เช็คไปก่อนครับเซอร์วูเปรย์กระโดดมายิงไล่ไปครับสเปรย์ทะลุควันแบบไม่กลัวใครครับโอ้ยแล้วเปิดแบบลูกหมดครับลูกหมดอุ้ยแล้วโดนระเบิดกดเลือดไปเล็กน้อยครับพยายามจะเอาปืนพกยิงทะลุมาด้วยบิงเข้า A ไปเรียบร้อยครับทะลุมาแล้วครับแจ็คแต่ติดกันเล็กๆน้อยๆเหมือนกันครับเพื่อนเก็บเคลียร์ที่เหลือออกให้หมดแล้วโอ้โหบุกแบบบุกแรงจัดเข้าอย่างแรงแต่ก็เพราะว่าลิควิดเองไม่มีปืนด้วยนะหมดเหมือนกัน No, Then a team liquid. really effective how key that last round was. Vitality recovering there. อย่ากินได้ครับหมุนหากันหมุนหาเหลี่ยมยิงกัน They're going to go back to the A hits in this game. We had the one good counter setup. เชียร์ใครเป็นแตกครับเด็กเชียร์แข่งแล้วครับยิงพี่ Twist fragging out with a Famas สรุปผมเป็นเด็กเชียร์แข่งหรือเป็นนักพากย์กันแน่ But it works so well for ขอบคุณคุณ SRT นะครับคุณใหญ่สำหรับการรีซับเดือนที่4ด้วย Ultimate tries to take a page out of the Flames book. As well with that A play that came out from Vitality against 5-4 ครับเทนเดนทีลูกกิจยังขึ้นนำอยู่นะถือว่าเริ่มบุกตีคืนมาได้ครับในราวที่9เข้าสู่ราวที่10ครับ We didn't really kind of get that same posturing at the start of this. มีเมตาปืนครับเมตาปืนใช้แต่ส่วนใหญ่เมตาปืนจะอยู่ที่ปืนเดิมๆยกเว้นแต่ว่ามันจะปรับอะไรมาจนมันโกงหรือมันดีจนเกินเหตุนะฮะเขาก็จะใช้ปืนนั้นๆกันเยอะพอสมควรอยู่อย่างเช่นเมตาซิกใช้ซิกกันรัวๆแล้วก็เนิร์ฟไปเลย Pretty calm Apex this event. Yes, yeah, true. That's the Jax vibes effect. ดึงมาครับอีโคเลยทีลิควิดดันเบนมาอุ้ยแจ็คด้วยครับแจ็คเอากี่ตัวแจ็คอย่าแจกนะแจ็ค AK ไม่ได้เลยนะ No one will remember it was just an eco. Definitely. Okay. That's happened twice. I think. Yeah. Well, he got one. Yeah. Zai was here to show him how it's done. But Jax he's just a good support. Because of Jax, Zaiwu gets 4. Because of Jax, Zaiwu is #1 on the year. The 480 round. No, that's support. Zaiwu. If I can't see enemy can't see us เมื่อกี้เป็นแผนแทงให้ไซวูยิงโอ้แต่คอดีด้วยให้ไซวูมาซ้อนแจ็คอะแจ็คมันหลอนแล้วจริงไม่ไหวแล้วไอ้แจ็คอะไหลจัดเลย 5 fingers. Like fingertip or like one hand. And ก็หลุด That's the only difference. Yeah. So palm grip. Okay. I don't know, man. I put my hand on แจ็ค the nose. แจ็คเป็นตัวสำรองแชทอย่าล้อแจ็คแชทบอกมีมึงอะเว้นมีมึงอะตัวดีเลยคุณละเนตได้ไซวูครึ่งหลอดด้วยใช่เลย Nice nade from Nav. อย่ากินได้ Not too worried about any เอา kind ไฟ of ครับ flank. ยื้อไว้ Vitality setting up for the 5-player split. Honestly, numbers come over as อยากจะ Ultimate เปิดครับ looks สู้ to join site. Utility's a little bit ค dry ม for ครับ Liquid, คมสุดในทีม but Zaiwu, he just comes out on โอ้ timing. ยโอ้ยยิงแบบไม่ต้องซ่อมยิงแบบไม่ต้องซ่อมอะครับโอ้ยมาเลยครับตื่นแล้วไซวูต้องแบกเพื่อนหน่อย Players on site. ต้องยิงเยอะหน่อย That wouldn't have Zaiwu would been. walk out. But even if they did later or something, there was no good way to hold versus a split in that setup. Look at the X's on the map. โอ้แบบ That's usually what you end up มุด playing. ไปยิงอะ Like, แบบ you get pushed ทาง out สะดวก or ก็มุดไป rotate ยิงเลย or the site gets smoked and you're เพราะ just. ถ้ากันในไซส์มันโดนเซตยูทิลิตี้ง่ายแบบเนี้ยโดยเฉพาะไซส์ B อะไซส์ B ถ้ากันแบบถ้าโดนเซตยูทิลิตี้แน่นๆนี่เละเลย ถ้าอยากดูทีมบุกบุกแบบนี้โหดต้องไปดูพวก Eternal Fire อะ He's like most ทำแผน like มาบุก Device แบบนี้ in the โคตร sense ดี of, like, Eternal Fire Device was always famous because จ he ริง was there, and then 2 เกี่ยว seconds นะเว้ย later, the player would swing, and then he get the easy kill, and then you'd be like, oh, I never remember a Device highlight because it's just so easy. So I would just the เสีย same หลัก thing. เลยอะ Maybe got slightly better aim or something, so it looks like ยิงเรียกความแม่น a bit more action. I don't know, marginally or something like that. But เก่งมาก he's just ahead of everybody all year long.
Never been less than a top 2 player ever. Crazy. And only ever beaten by Simple. เอาคอนแบบนี้ no ดูปี What a phenom. เลยฮะ6-5 Maturity เริ่มฟื้นคืนกลับมาไซวูทัวร์เปิดจริงครับ เปิดเลือดตัวเองครับ เดินไม่ถึง20 วิครับ เลือดหมดแล้ว Drinks milk. It's dreamy. เลือดไปอย่างไว A real เป็นทุกอย่างเลยครับให้ทีมไซวู career trajectory. เป็นมือไรเฟิลครับมือสไนตัวเปิดตัวปิดเหลือแค่ถือ C4 ไปวางนะครับไซวูทำทุกอย่างให้ทีมแล้วเปิดมองมาได้เลือดสปริงไป60นี่หนักอยู่แต่ซัดเข้ามาครับไซวูรอจังหวะครับสปริงเข้ามาเรียบร้อยเห็นหลังครับเห็นหลังยิงหลังไล่ก่อนครับพาเนตไล่หลังมาครับเพื่อนยิงไว้ให้ครับไซวูเอ็กซ์ทางด้านสปริงเก็บที่เหลือไปครับทวิสทะลุมาในทางเดียวกันอันนี้อันตรายอยู่ครับทวิสน่าจะได้ยิงอยู่ถ้าเกิดเดินเข้ามาไม่ระวังซึ่งแน่นอนว่า100 ทั้ง 100เขาจะไม่ระวังครับเขาจะไม่ระวังมุมนี้แน่เขาจะไม่ระวังมุมนี้แน่เดี๋ยวเพื่อนเรียกให้เรียบร้อยโอ้ยทวิสจี๊ดจัดเลย just made a step. Doesn't matter. Twist comes up big with the triple kill and posts another round for Liquid. ทวิสบอกอย่ารอผมยิงผมเสียทรง Get ทวิสเย้สูสีอยู่สูสีดรอปลงเยอะเพราะว่าเป็นตัวสำรองครับสวัสดีคุณเวสตี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามที่บ้านแดงด้วยนะฮะรวมถึงคุณเฉาครับคุณเฉาที่บ้านแดงบอกเลยนะว่า Volatility เนี่ยมาไม่ครบนะสำหรับคนที่คิดว่าทำไม Volatility ถึง drop ครับมาไม่ครบเป็นแจ็คมาเลยครับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แน่นอนว่าความต่างครับมีความต่างอยู่ไอ้แว่นแต่งเป็นอะไรเหรอครับดูว่าแจ็คจะเอาให้ไปแต่เพื่อนไม่เชื่อนะเอางี้คุณทีจะเชื่อก็เชื่อแต่เพื่อนไม่เชื่อแจ็คนะดูดีๆแล้วก็ตอนแรกแจ็คเฝ้าเอเมนอยู่คนเดียวสักพักขอเวลานอกปุ๊บมีต้องเปลี่ยนแผนหน้างานให้ไอ้ซอยวูไปเฝ้าหลังให้คิดเอาแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะโค้ชคือรู้คือผมก็ดูท่ามันแตกไป2 ราวแล้วมันไม่พอแล้วมันให้แจ็คเฝ้าคนเดียวไม่ได้มันก็ต้องให้มานี่มาเฝ้าไซวูเฝ้าหลังแจ็คอีกคนนึงเกียร์2 คนเฝ้าตอนแรกแผนมันเป็นเฝ้าคนเดียวแต่ก็เปลี่ยนหน้างานช่วยไม่ได้มันยิงแพ้แบบมึนไม่ขำหรอนักพากย์หลักยังขำเลยฮัลโหลโอ้โหหันไปเช็คขอบอย่างดีเครื่องติดขอบจะหลุดแล้วโมกตัวเองนะที่เด็ดเลยแต่ไม่เป็นไรซิมไอไซวูนยิงไป4 ตัวราวนั้นฟื้นเลยฟื้นความมั่นใจกว่าเดฟซิรอนอะเวลานอกโค้ชบอกแน่มันเปลี่ยนแผนบุกเลยรุดจัดคอไหนเอาคุณปิงปองจะล่อเขาโดนเขาล่อสวัสดีคุณจมกรครับกอดออฟเป็นไงบ้างวะเนี่ยเป็นห่วงยังเลย
ขอบคุณคุณคอมครับ12123121211สำหรับการกดติดตามนะยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องแม่ little back and forth. ยิ้มทวิตอารมณ์ดี At the end of the day, it feels like Zai was just kind of stepping up as he didn't do in the matchup. He is clearly making a difference, and enough of a difference that Vitality should be content with the way they brought that back to 6-6. Yeah, there's a couple of like weird deaths, I guess, but overall, I think the impact that he's been having, like this year as well, is another part of this conversation. Is this year, I think it's just his best year in terms of the eye test. He's playing like way more initiative. He's เริ่มเข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง6-6ครับ like a lot more. He's not just there making smart decisions all the นับ time. มีไฟควันครับพร้อม He's cooler, yeah. He's cooler this ไม่ year. ซื้อคิด He's นะ got a ว่า little ชอ more ร์ตี้ attitude to him. Yeah. And I like that. You know, that's where regardless of who you thought was one or two, Simple always kind of had him covered in that department. Not anymore. มาดูกันสร้อยวูปืนคู่สร้อยวูพร้อมรำที่เอเมน Should have been that new clip, I think. เอาให้ได้นะสร้อยวูแบบขอให้ได้นะขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้กวนขอให้รุยบุกมา3ครับเจอ2ปืนบวก1ปืน2ปืนบวก1ปืนครับโอ้ซายวอโอ้หัวลั่นเลยครับไซวูขออนุญาตตับ That's the kid right there. เลดเกมให้ใครครับคัมแบ็กไหวไหมแว่นแล้วดูนะเอาหน้าจิ้มกำแพงอย่างนานนะ And then become the number 1 player in the rookie year. It's just so weird. It's honestly, it's like, I mean, they might be listening. But yeah, it's evidence of assimilation. Yeah. เทคไนครับ 3 ฟอสไวครับแต่แทนทีมวิกฤตไม่ได้แพนแต่ซื้อว่ะไม่ได้แพนแต่ซื้อว่ะเอาว่ะมันจะเสกว่ะมันจะเสกว่ะ Yeah. He is the legend of Lens. Yeah. Lelu. Ziwu. Cyborg.วิ่งเข้ามิดแบบไม่กลัวตายเลยครับวิ่งมาแล้ววิ่งครับไปก่อน1ตัวเอเปกเอาได้แค่ตัวเดียวครับเอเปกแย่แล้วไม่เป็นไรครับปืนตกเป็นฟอร์มัสแบกยากครับเยกิน่า His decision could make or break this round. Jax in a very complicated spot. ขอร้องแจ็ค Oh, what? That no one told him about that? Nope, that ain't it. That's a little. So. That one ends up looking a little awkward, and because of it, it's looking like Team Liquid just break through. So Ultimate's Desert Eagle, Nafa double tech 9 kill. Oh no. Yeah, where's that one gone? That's unfortunate. I think that's just, I mean, I hate to throw him under the bus, but it's an example of somebody who's like not up to snuff at the very highest level of Counter-Strike. That's an odd little walk up from Jax. Unfortunately, nothing else was going on at the moment, so we got to watch the whole thing unfold. Nice and slow. โดนฟอสไวครับเราจะลืมทั้งราวนี้ออกไปครับเราจะรีเฟซราวนี้ออกไปชัดเราจะรีเฟซออกแล้วเรามาดูในราวถัดไป Different place where they paused and waited to reaggress, but it didn't feel like they had the sort of like heat map of what was going on. Some pretty good timing right there from Nafly. ปืนล่วง Some critical impact so far. So it makes it a tie game. เอเปกครับ CC Always bank on Naf, seemingly. 7-7 ครับผม He'll sprinkle in his impact and does so. เอาหน่อยครับเอาหน่อยฟื้นหน่อยอันนั้นทีมลิควิดมาแล้วนะทีมลิควิดมาจะจัดในขณะที่ Vitality โอ้ my god ครับ There's a filthy little CZ on the field. Sprinkled in with these MP9s. เชียร์ Vitality ครับ A team that doesn't look to be taking risks out of the gate. แต่ตอนนี้แต้มไม่ค่อยดีครับฝั่งรับเข้าสู่ราว15 7-7แห้งอยู่ปืนก็หนักๆครับแบกไม่ค่อยขึ้นไซวูยิงเป็น16แล้วไซวูบอกจบเกมต้อง30ถึงจะแบกได้
มาดูกันว่าไซวูจะจบที่เท่าไหร่แชทคิดว่าไซวูจบที่เท่าไหร่ดิแบบเนี้ยยิงเท่าไหร่ดิพี่ไซวู 40เลยเวอร์จัดเลยนะ40 Apex trying to find timing on the smoke, but they're already out from. เลยครับสเปย์กดมาไปครับไป Flashbang off the wall instead. Twist holds flank, but there's no immediate entry frag, so things don't go badly. JKS ครับยิงแรกมาแล้วเป็นทวิสครับกดไว้ให้ได้5 ต่อ 5ครับเลือดหมดแล้วนะทางด้านฝั่ง Liquid นับยิงแจ็คล่วงไปเรียบร้อยเซวูแบกโอ้ยแล้วเป็น JKS ครับยิงกดไว้ให้ดิเยกินด้าครับปืนที่เก็บมาราวเมื่อกี้เอาไปพีกมาครับนับยิงหัวคมๆครับเดี๋ยวสปริงโอ้ยเศร้าจัดเลยฮะเศร้าจัดAnd just enough time for that bomb to go down, just enough health for this to still happen. จริงครับคุณนภัสคุณรู้ได้ไงครับ That was great from everyone. แย่มากเลยไปฟังใครมาครับในประโยคนั้นคุ้นๆอย่างเลย Of course you're going to run through main and thinking that they've committed to the other site. So great kind of patient decision making here in a tight spot where you're lacking your most important resource, and every little bit of patience paid off. อุ้ยตบเมาส์แล้วไม่เอาแล้วเหรอเอเปกไม่เอาแล้วเอเปกไม่เอาแล้วมอมเอเปกพอแล้ว Didn't look like Jax was too entirely caught off guard by the smoke play, but just Nav quick on the trigger, in with the instant headshot. Having his way with him. มองมาไม่ครบนะวันทอร์ตี้อะตึงนะมาไม่ครบนะว่าไงน้องออมสวัสดีครับโอ้ยแล้วทะลุออกมายิงเลยครับน้ำบอกเก็บหมดนะทะลุไฟออกมายิงเร่งรอบแต่จัดเร่งรอบ Has given himself some kind of an opening because he just โอ้ killed ย the bomb JKS carrier, but now with that death หมดไว too much more นับ9ครับ Apex was hoping that that kill had drawn all the A players back, but Ultimate keeps a quick little eye on smoke โดนน้ำเมื่อวานน้ำก็ลั่นอย่างเงี้ยแหละน้ำโคตรเดือดเมื่อวานยิงแบบยิงคลั่งจัดถ้าไม่น้ำต้องมีขีดไฟเข้ามาข้างหลังของผมไม่เข้าใจตอนแรกเขาชื่อน้ำไปเฉยกูไม่มีใครพากน้ำไฟใช่ไหมที่ไม่จู่ๆเขาขีดไฟมาด้วยคือเขายกพี่ไฟมาด้วยทำไมเปกดดันเนฟไซวูได้อัลติเมทไปทะลุไฟมาครับยากินด้าเอาไซวูแตกไปเลยครับผมโอ้ยลากมาครับเฟรมมาในติดครับเอเปกอยากเอเปกยิงได้ครับไม่โดนกดยิงได้ไม่โดนกดยิงได้ไม่โดนกด It's going to give man advantage. อ๋อจริงๆนะไฟแล้ว Apex on the quarter health. JKS with bomb down has a player pinned behind sight, but he can't do anything, so he banks on Yakinder to join him through camera. Oh, and JKS. นี่ยากินด้าเขาซูมจอแบบสุดจัดเลยนะยากินด้ามีใครให้ใกล้กว่ายากินด้าไหมมีใครให้ใกล้กว่ายากินด้าไหมโอ้เหมือนนั่งก้มดูเลยทุกอย่างเขาเปล่าครับหน้าชิดจอจะจัดผมโดนจอแล้วอ่ะยากินด้ลูกสายตาเสียหมดโอ้ยแล้วใจเย็นจัดครับยิงตัวหลังก่อนด้วยโอเค JKS กู้ให้นะมีคนตอบให้ละบัตรประชาชนตัวจริงสำเนาทะเบียนราชค่าทำ 1,000 เปิดเน็ตเพิ่มด้วยThey've actually stabilized. Very nicely done here for Liquid. Handled this situation well. And when you can do topic that now often used behind his areas for sure. He said reference to an own teammate that died in a hit and run accident. And honestly, I think Liquid could have afforded to even lose this round. They came in with 2 Mac 10s and had lots of money left over. They could have had full AKs on this buy. สวัสดีคุณนุ่มฟูด้วยครับ
สวัสดีครับในบ้านม่วงใช้ชื่ออะไรเลยอยู่ด้วยกันที่บ้านม่วงก็ได้ครับบ้านแดงก็ได้ไม่ว่ากันอยู่สองหลังที่ดีครับใครยอดเราจะได้ขอฟีดง่ายด้วย Scoopy It's the humidity อยากกินได้มันแซบอยู่นะทำเล่นไหม It's a humid situation here มีแท็กไหลกันนิดนึงครับBoy-Trity I think it looks like you're going to need to have a นับ10เลยครับทางด้านทีม Liquid having another bad Anubis which is quite surprising uncharacteristic of him and I thought this duel between Flamesy and JKS was going to be more interesting I think that's where I was ยัดยื้อเวลาไป sort of ไม่ยอมให้เข้าเมนง่ายๆเลย frags to be dictated แต่รอบนี้แห้งๆอยู่ครับถ้าเขาบุกบีเนี่ยยังได้ลุ้นอยู่นะแต่ถ้าบุกบีที่พอได้แล้วครับปล่อยได้เลยครับปล่อยเข้า11ได้เลย He just needs to know that he's alive over there on B side while he's working on it ปรืดปาร์ตจะจัดสติ๊กมาครับโดนลุมยิงเป็นแชร์ครับเก็บไว้ให้ไซวูครับก็ได้ไปด้วยเดือดอยู่นะ ต้องเปลี่ยนไป A ครับซึ่งแน่นอนว่าไซวูกลับมาแล้วอุ้ยโหหลบแฟดพอดีครับเพอร์เฟกต์ไทมิ่งมากๆครับจังหวะแฟดแล้วไซวูโกดไปไหนครับนั่นน่ะยิงไป2ตัวโอ้โห2 ศพไซวูเสกให้ไม่ได้A great chance for Vitality to that momentum. That was becoming a gruesome situation for Liquid, but Twist saves the day. 4 frags on the round. Zywoo with a 3K on a deagle. 2 of them headshots, I think. พยายามแล้วไปวัว That's so nice. พยายามแล้ว One barely looks slow-mo. Zywoo's X factor is 100% been a part of the equation. ไม่เป็นไร No one shooting like him right now. แมปเขาก็ให้เขาแมปเราขอให้เก่ง Lot rests on Zywoo's shoulders. มันคางแรงกว่านี้เลยครับ Oh, well, quickly into the next round. มันการยากแบบนี้มันแมปบู That was the save for Vitality. TSpirit Yeah, this is the exact same scenario that เต็ม we จะวัด had ครับ yesterday with Spirit. แปดมายิงได้ตัวไกลก่อน Flawless half. ป่าไฟโอ้ยแล้วไซวูครับร้อนแล้วครับไซวูโมโหไซวูบอกกันให้มีพี่ไม่มีพังรู้แล้วนะว่าต้องบุกฝั่งไหนอะลิควิดรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องไปบุกฝั่งไหนไปเลยครับถือระเบิดวิ่งไปบีแล้วถือระเบิดวิ่งไปบีแล้วไปใครจะอยู่ก็อยู่อะเอไปดีกว่า And instead now it's 5v3 no trades back แต่คนฝรั่งเศสอยู่ไม่ครบนะดูดีแล้วของเน็ตโอ้ยอัลติเมทครับยังได้อยู่อัลติเมทบอกไม่ And he ends up finding one. So Flamesy sidelined. รีบถอยครับยำบุกบีเพื่อนพร้อมเข้าแล้ว Keep this flawless T round going. 40 วีครับผม T half rather. บีมิว2ครับ2-3 Vitality opt to go โรเท 2 ตไม่ทัน players แน่ in the distance. ไอ้ยิงไม่ชนะ Couple of smoke grenades still for Liquid, so an ดู execute จะได้รีเทค definitely เลย get them into a bomb site. We gotta watch for Jax's molly because it can land default. They're not playing to fight if the cross comes out. Or Sphinx's frag. Doesn't want to open it. He's gonna get flashed in. โดนแฟดเรียบร้อยอุ้ยแล้วทะลุออกมาครับทวิสแย่แล้ว Now Jax, what can you do in terms of pressure? สวยงามจัดครับแจ็คโอ้เอาละมุมเดิมโอ้แจ็คซื้อเวลาไว้ให้อะดิถอยครับถอยรอไม่ต้องรีบถอยรอไม่ต้องรีบเอาแล้วบอมอยู่ในควันครับหาบอมไม่เจอต้องเว้งยิงครับเหลือจะเชื่อครับหยิบบอมไม่ติดครับผมโอ้โห Not for Jax getting the kill off the audio on the cross. เมสซี่ไปเฝ้าเมียครับเมียคลอดไม่ได้โดนเตะนะครับ Fly that far. Thing had wings. Because it was while he บอ was มหาย streaking forward, and the bomb drops wherever you're looking. เอาแล้วตลกจัดได้ฮาอยู่ดอกนี้ยิงเสร็จบอมหายแล้วไอ้แจ็คมันกู้เกมให้แต่ยิงแบบปั๊บอะบอมล่วงอะแล้วบอมหายไปเลยบอมหล่นในควัน Well, you can't. There's smoke. เอาไว้คุ้มอยู่แจ็คโคลิควิดบอกโชกอะไรวะเอาใหม่นี่ Just look at it. ไปเบียร์คอนแบบอาร์เมลนี่โดนเตะนะอย่างนั้นเลยดูดีแล้ว All set up by the Flamesy Zywoo combo, long A. Excellent way to kick off. เมียคอดจริงเมสซี่ยิงได้อยู่คนนี้ round win for Vitality. แบกอยู่ A
across their 2 Anubises. แต่ไม่เป็นไรแจ็คก็แบกอยู่เราเมื่อกี้ใช้ได้อยู่ 2 Anubises. Anubises. Anubi. ไม่รู้จะรู้เหรอ I feel like I almost said it in a Danish ฉันถามว่าคลอดเองหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ตามไม่ได้เป็น FC ขนาดนั้น Anubis. เขาเมดมาครับไซวูเอ้ย Okay. ไซวูเอาไปเข้าอีกเหรอไม่เข้านะเอเมนนะเขาไม่ให้เข้านะถ้าไซวูถือออฟอ่ะเขาไม่ให้เข้านะเขาห่วงนะเอเมนอ่ะจะไปไถของเลยเฟรมบอกมานี่นี่ไถเอาคนเลยอ่ะไม่ใช่แค่ไถปืนไถยันคนนะดิ Kinder, what are you gonna do about it? อย่ากินด้าไหลลึกอย่ากินด้าเดือดWell, hey there, Chris. Nav's gonna molly deep. Apex gonna try to get them through smoke. No sir, no connection. Don't lose this 2v4. Stray bullets nearly killing Apex there. ตึงจัดครับอย่างงี้4-2ครับคิดว่าได้ลุ้นคงยากหน่อยครับในราวนี้คงจะต้องเป็น 11-9 ไปครับ Vitality They're roaming around. It's a position where Liquid looks like they're gonna just save, huh? จริงหรือเขาประกาศว่าเขาพายหรือว่าคอร์ดแบบธรรมชาติ They're in the Northwest Territories here. ขอบคุณเจนด้วยนะครับเจนมิเล่65สำหรับการกดติดตามครับอ่านชื่อถูกใช่ไหมก่อนหน้ามีคุณแอชคุงเกมเมอร์ด้วยเมตาแซนคุณคอมครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไอแวนครับผม4-2กระจายตัวกันตามหาครับตามดักดูเหมือนจะอยากยิงกระจัดให้มาดูว่าจะได้ไหมนูนเนี่ยโดนพี่เฟรมมาพี่เฟรมไถแล้วพี่เฟรมจะไถทวิตด้วยนั่งฟังวิทยุอยู่รู้นะ You can just commit to the other one without having to do a 50-50. But in that situation, there was someone there. Yeah. ไอเฟรมยิงเดือดมากเลย Hope there's actually no one there, so you can just, there's 5 seconds left. They'll never come from this anywhere. Nice hold from Jax. 23 ตัวแล้วว่ะแพทให้เดาใหม่ไซวูจบที่เท่าไหร่แบบเนี้ย23 ตัวแล้วอ่ะยิงไม่หยุดแล้วอ่ะยิงข้างจัดนะมี30นะถ้าชนะ Oh, I mean, if they win this game, it's going to have something to do with Flamesy. I'm sure of it. They're going to need him at some point. Bullets whizzing by Spinks.Kinder's not alone near him and ultimate. กระเป๋าโผล่ Kinder sees it. โอ้ but unfortunately จังหวะแฟดสวยแล้วนะแต่ไม่พอ Jack's not flashing it fast enough. ทำไมไม่เก็บกระเป๋าดีวะ The flash that made you Kinder shoot. Right. But Spinks did have to swing. Last time they did this exact same thing, like yesterday versus Spirit, so probably Kinder was just waiting for this. ดันกลางออกมาลึกนี่เราปล่อย A ทิ้งไปเลยเพราะว่ารู้แล้วว่าเขาไม่กัน A เมนแน่ครับส่งทางด้านไซวูกลับมาเฝ้า B บ้างครับแกมเบิลแล้วรอบนี้เขาบุก B ได้เลยซึ่งแน่นอนว่าเข้ากับแผนของ Vitality มากๆถ้าบุก B มาคือไซวูได้ยิงแน่ครับได้ Apex ไปก่อนเนี่ยกลางแตกแล้วNow he can just kind of operate on his own and allow for the 4-player liquid ย่ำแย่ครับอย่างนี้ set its sight on B. เอาไงดีครับบุก B 30 วิยังไงก็ไปแน่นอนอยู่แล้วครับ B โอ้แล้วเข้ากลับไปกัน A ครับโอ้ยไปสแต็กที่ A ครับทางด้าน Vitality แล้วแน่นอนปัญหาคือเขาบุก B อะดิรู้แล้วครับไม่ทันเข้า12ครับทรงนี้ยกเว้นแต่จะมีอะไรปาฏิหาริย์แปลกๆที่สเปรย์เข้าหัวคนนะครับแจ็คเข้าหัวคนถือบอมมาเมื่อกี้ถ้าได้อีกตัวก็ใช่เลยอ่ะกระเป๋ามันโผล่ครับอย่ากินด้าบอกซูมจอขนาดนี้ไม่มียิงพลาดVitality นี่ว่าก็คงต้องเซฟนะ AK เยอะ He's got to be the one calling for it, right? Yep. นับ12ครับแต่ด้านทีมลิควิด12-9สงสัย30ซอยวูคงจะเป็นได้แค่ฝันครับสภาพนี้มากสุดคงประมาณ24-25ครับ
on high alert. ช่ำๆเลยครับทางด้านทีม Liquid 3 rounds to close this. ช่ำๆเรียกได้ว่าแพ้เราก็ยังมีปืนเล่นครับทีม Liquid. Holding back the bridge play and denying Apex any mid-round moment as well. He's caught some good flanks this game. มองได้เพียงแค่ OT เท่านั้นแหละครับมีเท่าไหร่ต้องใส่สุดครับทางด้าน Virtuality เข้า12ไปแล้วครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้สุดครับใครต้องกลับมาชนะเลยถึง30แน่ตอนนี้ ถ้ากลับมาชนะเนี่ยถึง30แน่นอนแล้ว Three players didn't really get a chance to fight there for Vitality, but two tuck. คุณทีนี่บอกนะ2น่าจะเสร็จ Virtuality เลยเพราะว่าออฟตัววัดคุณอย่าลืมชี้วัดคุณอย่าลืมชี้วัดพ่อหนุ่มแจ็คที่เล่นตำรวจไม่ได้ด้วยจำไว้เพราะเขาไม่ได้ซ้อมแผนกันมา It felt like Liquid had this in the bag. อันนี้เป็นตัวชี้วัดเลยนะ Yes, we had a nice little resurgence, 2 rounds back to back. We had the twist, get the twist like 1v3 as well as the JKS over Jax แน่นตัวครับ as well in the 1v1. แต่ได้ Virtuality ที่ Liquid มันวัดไม่ได้อะคนเนี้ยมันจะยิงมันก็ยิงมันไม่ยิงมันก็อะไรก็ไม่รู้เลยนะแมปนี้มีให้เห็นแล้วนะไม่สามารถคำนวณได้นะตัวแปรเนี่ย even Spix got a lot of kills, but some of those moments have been awkward. ซื้อแบบแน่นๆครับ Some of the tactics, not just the last round. ส่วน Apex ยังเฉียดเงินไว้อยู่พยายามจะคุมการเงินไว้ไม่ให้เละมากครับไม่ได้ซื้อคิดมา Apex flashing for him though. But the last time it was Jax blinded 3 people. ใครยิงเยอะสุดในเกมการแข่งรู้สึกจะเป็นในดองในสักแมปหนึ่งถ้าตัดพวกทัวร์เทียร์3ออกนะครับตัดพวกทัวร์เบสเทียร์3ออกเราวัดเฉพาะงานเทียร์1แลนด์รู้สึกจะเป็นในดอง38ตัวหรือเท่าไหร่ผมลืมไปแล้วจำเลขแน่นๆไม่ได้ What looked like an original 5-player A hit. It's going to throw Yukindar over towards Dark. Liquid have been using a lot of time, sometimes not doing much. Ruffling some feathers over towards Dark, but no real follow-up behind that. Up on the other side of the map, this is what Liquid ไม่นับซูเปอร์ OT นะไม่นับซูเปอร์ OT ที่อันนั้นนะ Flamesy, this is the big round that he needs you in. Tim and Jax to face forward towards long. 30 seconds on that แต่มัน Apex is right behind. เลยยิงมาได้1ก่อนครับแจ็คแลกมาสวยอยู่ครับเฟรมเหลือเพียงแค่2ตัวแล้ว2ต่อ3แล้ว2ต่อ3Apexซ่อนแล้วครับ Apexซ่อนแล้วต้องซ่อนสวยงามครับ Apex สวยงามจัดบอมตกแบบนี้ปะเฮียกินได้พอเลยพอก่อนเลยพี่พอก่อนเลยพอก่อนเลย Yeah, that was idyllic there because you have Jax who gets the first kill, so they forget about Flamesy. That's the only way you can set up a 2K from that spot when there's 3 players coming in main side because the guy in the back will always hold for you and the other 2 can swing out wide. But if you take the first guy out, that's นับ10ครับทางด้าน Vitality to focus on this, and ultimate wasn't wide enough to see Flamesy. เจ็บหัว Well done. This kind of comes down to if โค้ดเรียกสั่งแล้วต้องลุย I'm not sure about when, but แต่เราเมื่อกี้ที่โดนไปก็เพราะว่าแกมเบิลนะเป็นสแต็กกับ A 3 คนเรียบร้อยเลยไปลุยโอ้อัลติเมทได้ไส้วูชีพแล้วอย่างนี้แย่แล้ว Oh my god, that would have been like the game right there. Luckily for Vitality, that was enough missed. You get Zaiwu out like that, that was a little too easy. ตัวแบกล่วงเดอะแบกหล่นไปแล้วแชท At a man disadvantage. มองไปถึงบราวหน้ามองไปถึงแมปหน้าเถอะ Follow up from Liquid on bridge. No real indication they even wanted to kind of force themselves in that way. 20ครับแต่นั้นทีม Liquid hold and Zaiwu stepping into his own death. Okay, the op on Apex, let's go. You've all been waiting for it and the time is now. อัลติเมทครับถือออฟเตรียมเดินปาดเข้ารอบนี้บุกบีเนี่ย Pressure coming Jax and Spinx's way in a second. หลอกเมนยาวไปครับหางมันทิ้งไม่ได้ครับ They got to make a move here at a disadvantage. Dropping an incendiary, trying to buy time. A players stop moving.
Utility usage just keeps coming out โด of น the ควัน B ปิดทีครับ defense, and soon enough they'll run out of nades. They start to see the presence. Liquid indicating that they're coming at this เรียกเพื่อนมาได้เลยครับอย่างงี้ Jail gets taken over by Twists. สเปซสวนคืนมาครับผมเปิดควันไว้ครับแต่ยิงไม่ตายครับแจ็คเหลือเลือดหนึ่งด้วยนะแล้วเป็นแจ็คครับบอกไปยิงน้ำไปครับแต่แลกตำแหน่งมากับเพื่อนโรเตชันกับมาเรายัดไว้ได้ครับยังยันไว้อยู่แต่อัลติเมทเอาคืนมาได้เยกินได้ยิงแล้วเหลือเอเปกแค่คนเดียวเอเปกถือมีดมาตายครับผม13 ต่อ 10ครับทีมลิควิดครับแมปตัวเองเอามาได้ครับ A well-performing Zywoo as the floor of vitality falls out beneath them. Oh yes, sweet revenge claim for Team Liquid on map number 1. โดนก่อนเลย You said it. They felt like they should แจ็ค have ไม่ won ตก Anubis วะ last ตก time these two teams went head to head, and a really great streak on that T side really propelled them forwards. เอเปกเล่นพลาดเยอะอยู่นะ Exactly as we said before the game. Actually, เอ everything เปกเล่นพลาดเยอะอยู่นะ as we spoke about it, and แต่เอเปกร้อนนะดูดีแล้วร้อนจีเลยนะร้อนจี๊ดเลยนะเอเปกแจ็คที่คุณล้อยิง12เอเปกยิง9 they were having as well from the previous matchup against them, and เนตวืดพอๆกันส่วนไซวูแบกอยู่คนเดียวโอ้แบกไม่ไหวแล้วไอเฟรมก็ยิงเอาอยู่แต่ได้ศพมา10แต่ ADR เยอะอยู่จะ10 for this event. I think Anubis is becoming extremely แพ้แบบ heavy when ADR เยอะกว่าอีกทีม เอาไง either through split แพ้นะแต่ยิงเยอะกว่าอีกฝั่ง in their opening game they were doing A split a lot, A hits a lot. Now they did it against Team Liquid, and Team Liquid did it against them. There were a lot of rounds which they ended on เมื่อไหร่ไซวูจะย้ายทีมวะ space of change because before that Anubis เมื่อไหร่ was วะ like this mid เมื่อไหร่จะมีทีมที่มันผมขอซื้อไซวูเถอะครับ A side is อะไรเงี้ย getting its love. ผมขอซื้อไซวูได้ไหมครับ I want to give some love from this particular matchup. Let's begin with Naf. Obviously, we talked about him yesterday and that 13-0 slacking that they delivered to G2 on map number 1. Obviously, didn't pan out exactly how they intended with the rest of this series, but great to see him once again just delivering. I mean, Mr. Consistent, right, for this Liquid roster. Yeah, and a lot of pistol kills actually to the start of things. It was kind of hazy. ราคามันเวอร์ป่ะ Everyone was trading the rounds. ไม่น่าปล่อยอะวะทันตี้ established themselves แบกจัดอะโค้ดอะ a guy that is so โค้ดอะ versatile, so reliable. Look at those from. We have not seen a clip from the same position. And he's just all over the place. ขันหน้าเลย On the other side of the server, I mean, I'm going to sound like a broken record once เรานับ again. ยิงแบบ ADR 85 It's a shame that Vitality ค่า couldn't 17 ตาย get things 16 over the นับ line, considering, you know, how competitive that first half ยิง was. ทุกราวอะ Split down the middle. Where do you แบกไม่รู้แต่ยิงราวละตัวแน่ issues came from then coming into that second half to kind of get some momentum and get those rounds back to back because they won't ๆดึงชีวิตได้แรกแน่นอน Yeah, I wonder as well. It's kind of hard for me to point the real issue here. I เกมนี้ just 4 กลุ่ม want กว่า to credit Zywoo here because throughout the map, I found myself multiple times thinking ซิมเปิลดองไซวูนิโกะรวมกันเลยมัดรวม all these 50-50 มัดรวม duels แล้วก็ that he's เละไปเลย taking is making like 70-30 in his favor, and it's ridiculous how consistent he is with those. For the most part, I think he's been finding Ultimate it, but it's just ขึ้นๆลงๆ the อยู่ rounds were so messy, and it was kind of hard to แค่ยิงได้อยู่นะ build up upon the rounds economically. เราเมื่อกี้ยิงไซวูเละเลยนะ Look at one messy Ultimate. example because round 18, Zywoo opens things up with a 3K and he's got a deagle, and I'm thinking, okay, this is the moment where Vitality managed to change the tides. Maybe they're going to string a couple รอบ of ที่ rounds ดีเกิล back ยิงไป to back. 3 นี่สะดุ้งแล้วนะ What happens next? สะดุ้งแล้วนะ แต่ไม่พอ It is เลย true that this kind of is a anti-force buy that honestly Liquid should be winning much more cleaner. In the end, it happened that Twist had to recover 1v3 situation after some stellar shots again from Zywoo. Like, he's in out of position and he's still getting these. So it's kind of nice individual setup that they had there with Zywoo being the one kind of bringing the round back, but then Twist above all players from แว่น IGL ตารางมีไหมครับ bringing the 1v3 ลงไว้หน้าเพจแล้วครับ You ตาราง touted him as ที่คุก the biggest fragging in-game leader, or one of the biggest fragging in-game leaders that we have at the moment. Would you put anybody else up there? ลง with ใน him? คอร์ด Do you ปะ think he kind of takes the cake ตารางวันนี้เหรอ number 1 position currently? I would definitely put him as number 1. I think Suhi has his moments where he's pretty well, and I think from top 5 teams, as well, Alexi B actually played pretty good tournament here, even though despite early exit. But I think that wasn't more of an anomaly. I think Twist is a guy that you will always rely on having some sort of impact when it comes to shooting. But Suhi is, I think, close second maybe. Yeah, I think that's what we were kind of maybe concerned about when Twist was moving on into this role, right? Is we want to see that superstar form still coming out. It would be, you know, almost a crime to see that removed from the Counter-Strike scene. Can you give any words to like
how difficult it is and how much of a feat this is, particularly for Twist, to keep up that individual form while still calling those shots, because we heard him. He's obviously going to be super vocal during the game. He is, and he's not only macromanaging, deciding what are we going to do with certain rounds, but he's also micromanaging. He's asking for certain nade drops whenever he needs to adjust the execute, depending on the read that they have. So he's able to kind of see the game on, it feels like he's playing with two monitors. On one monitor, he has like an overview of the whole team, and he's ready to kind of micromanage. And on his second monitor is like his crosshair. He's focused on that, and he's like, it feels like he's dividing his attention into too many places, and he's doing so well at it. It's kind of impressive. To wrap up the conversation that we were kind of obviously we're not going to compare them on a basis of ultimate competing for 1 to 3 in terms of that world ranking, which we're presuming that Zywoo will be hitting unless something drastic changes at the RMR or the major. How do you feel it went down in this first map of Anubis? Actually, for the head-to-head kills at 3-4 in favor of Zywoo, I honestly thought, just from spectating the game, that the head-to-head will be much higher countered towards Zywoo. But overall, clearly Zywoo was a better player on the server. He was bringing more impact, but as I said, Liquid are 2-0 ไม่จริงไหวพี่คูปไหวดิ but it's also coming out through great game plan, and honestly these 8 attacks Navi แข่งกี่โมงดีแอร์พอร์ตแล้ว Navi I do think, finally, I think it was in the final round where Ultimate managed to take down Zywoo in mid, right? And then everything just kind of spirals, right? It's in terms of that impact that we saw Ultimate having, we can't doubt that he's having a lot of impact on the server. No, and he's having rounds where he's missing 3 shots and then he's recovering and suddenly getting a triple kill. It's an up and down roller coaster situation for Ultimate, but we're already used to that. He has a liability. I mean, he has a leisure to do that. He has kind of moments where he can shine and carry the game. He's also has moments where he's kind of quiet, but there are so many people on stacked Liquid lineup that can just pick the pieces up. Mentally, where do you think Vitality's heads are at right now? Because they were close หนักกว่าหลายทัวร์แล้ว back and potentially pushing us to OT. Too strong ขอบคุณครับ They're away from going home, and I think ขอบ they คุณมากๆครับ True despite not Storm having a full lineup to come here with, this is not something that they were expecting. And the only thing that they can really lean back on right now is the experience, are the vibes. Make sure that this does not really affect you mentally, because I still think that this is a team that should be in competition for the playoffs and top 4. However, they're having a tough times against most of the opposition that they're having here, and Jax is trying his best. So far, it's not enough. Yeah, Jack's certainly bringing the vibes, but will the vibes resurge on Dust 2? That's going to be Vitality's map pick going down after this short break. Showed up as a question mark for this new Liquid. Scouted by Twist. Ultimate makes sure that he locks this down. This kid is the real deal. I needed to find the chair first. My name is Roland Ultimate Tomkowiak. I come from Poland. I grew up in a small city around the town Poznań. You might know this town, Neo is coming from there as well. I was just enjoying the people around there, everyone was nice. The important people in my life, still they are, my family. มีคนโดเนทมา80 บาทเขาบอกพิดเซต ขอบคุณครับพิดเซต What I'm grateful for is that they didn't ย่อมาจากอะไรครับพิดเซตเพชรซิต First time I played CS อะไรคือพิดเซต 2000 ขอบคุณคุณแบล็กวันนา92ครับสำหรับการกดติดตามด้วย brought me into it. I started playing after that. I really enjoyed the game at the 1-1 ครับออฟบอก 1-1 แต่โอเคเพลงนี้ขันอย่างเดียวโยนไปบอกเพื่อนจะหลุด How you feel when you win against someone. จะรั่วอ๋อปิดเศษมีคนปิดเศษให้นะพิดเซต Some singletary game or something like this. I just enjoy ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับปิดเศษครับผม I enjoy being better than other person, And that smirk, it just keeps growing. Ultimate. I feel like my first professional organization was AGO. At the time it was very big jump because they were known. Yeah, I mean it was nice feeling being seen by those guys that were, let's say, idols at the time. 1-1 จริงหรือเปล่าโนม It was tough at the time. มาดูกัน I made plenty of adjustments in my game. เชียร์ Vitality นะโดน 2-0 นี่ดีแอร์พอร์ตเลยนะ It made me eliminate นะ hardworking. แพ้ไม่ได้แพ้กลับบ้าน
resilient, let's say. I feel like I can learn a lot from the people around me, like the way ทีมเล่นเคาน์เตอร์หมายว่าเล่นไม่มีทีมเนี่ยชอบได้แบบไปยิงแล้วแพ้ตลอด language, like Counter speaking game English overall is like I thought I'm very good at it. Maybe I'm not that great as I thought. I cheated. จาบาโวเปิดเสร็จจบแบบขอจบแบบ1-1ได้ไหม You know, be myself, play my game and my game only. A 1v2 for the kid. New on this block. จบรอแบบ1-1โหดอยู่นะ Ultimate's gonna try to lock it in. Yeah, Ultimate's got him locked in. Ultimate จะยิงลั่นเป็นพิเศษถ้าเกิดเจอทีมคอมเพล็กซ์เชื่อผม 100% Living on the road is kind of ไม่เอาเพิ่มเอาแค่1-1พอของเดือนนี้พอแล้วแค่นั้น The next one we just it's kind of วันนี้วันสุดท้ายของเดือนแล้วอยากเกินเลย It just ขาดได้แต่อยากเกิน Like I'm sacrificing this for the future. I have plenty of challenges in front of me probably still. I'm just starting. ไม่ไหวอ่ะ LXCB เขาไม่ปล่อยหรอกยาก Always was like being the best player in the world. Like the only thing I can do is like try my best to raise the bar as high as I can. ครับพี่ Ultimate Like try to be the best player that I can possibly be. And the legacy, I think it will come itself. We all know you were a dominant beast when it comes to VP days, at the start of Liquid as well. But right now, there are some struggles you're going through. Do you understand why and what's going on? Obviously, like I'm working on it. ยิงได้เนี่ยอายุเท่าไหร่ Like what is happening, and I think a lot of it comes from kind of ขออนุญาตส่องสักครู่ mental things in a way. For a long time, when you kind of cannot find your form and cannot find the necessary success, especially with like อายุ 25 นะ rosters all the time. แล้วส่องจอขนาดนี้จะได้ไปถึงอายุเท่าไหร่วะเนี่ยส่องจอแบบซูมจอเวอร์จัดอะยิงได้ The team does everything to support me, and the organization does everything to support me, and I'm kind of figuring it out right now, and I feel like I'm kind of like on the right track. We've also seen with some of the games recently, you've had a couple of games where you go back to the super version of yourself. พอได้ที่เมสซี่เขาไม่อยู่อะ A little bit further, like okay, we're on the right track. คือเมสซี่เขาไม่อยู่แล้วไม่ว่าคนมาแทน I kind of understood that like maybe I was taking it for granted for a long time, and ทีนี้แย่เลย and you kind of start to understand that like hey like need to step up. Exactly, yeah, and these games kind of just you store them in your brain just to like remember how it feels. Obviously, we never love to see Yukender in a slump, but I can appreciate so much just how candid and authentic he's been about it, right? Because you can't deny when you're in one of those periods, you've got to be open and honest about it and go, hey, we're working on it as a team. And I hear that Liquid have had quite the approach to actually trying to help him get out that slump. It's no secret that the guy is aware, and the whole team is giving him space and resources to kind of make sure that he's feeling well, not only on the server, but also off the server. He's working with the best in the field, and that's kind of clear to see that is helping him. What I want to say, one angle we haven't touched ever upon, is that the fact that he's not performing well is not coming from the burnout, and that is an important sign. Yes. The burnout is kind of hard to deal with. Other mental issues when it's come to not confident enough, that's another deal. Yeah, I know this is $1 million question. I'm sure Liquid are trying to decipher right now, but what is the best way from your experience when you maybe have a player under your wing that's lacking a bit of confidence? I mean, I'm sure it depends on the personality, but it must be really tricky to try and not sure exactly what the causation is, right? I'm trying to think of some solution here, but honestly, it's something that a lot of teams don't have this luxury, but to take a break is actually super underappreciated way how to deal with a lot of issues when it comes to mentality. But top teams in Counter-Strike are not really having this luxury to be able to take a week off or 2 weeks off or just skip the event. Like, it's not happening. You have to be able to perform week in, week out, and well, it might be taking its toll.
let's talk a little bit about Vitality's map pick of Dust 2 if they want to keep their heads in the game here at the Blast Premier World Finals. Now, obviously, it's a bit skewed in the side of Vitality. That's exactly why they've chosen to pick into this map. Makes sense, obviously. French CS, you know, that's exactly where the flair of Dust 2 แต่ถือว่ามั่นใจมากนะปกติจะไม่เห็นใครเล่นแบบว่าพลิกไอ้แมปนี้เลยนะไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลย อันนี้ถือว่ากล้ามากนะ Vitality พลิกดัต2บ้านเลยก็ได้ตัว ESL มาจากแมปไม่ได้ผ่าน Spirit ให้ได้ก่อน Jax is replacing Messi, and for that CD side, Dust 2 is the only map that is kind of really heavily leaning into playing spawn-based Counter-Strike. If you have a spawn for long, you're gonna take long, so you never really kind of เมื่อบ่ายโมง know where86% Jax นะ is going to play, which could be your target. 86% นะ It's not going แต่ to อันนี้เป็น happen on Dust 2. 75% ตอนเต็มทีมนะ Vitality will be starting อย่า on ลื the ม C side of things. 75% ตอนเต็มทีมนะ That affects the whole Messi Jax discussion. Is that going to affect how Vitality approach this at all? ทุกคนพูดถึงแจ็คหมด And I cannot say to a certain extent where, because this will be the first Dust 2 we're going to be seeing. Maybe this tournament, I'm not really sure, but definitely from Vitality side of things. And I'm honestly excited to see what they're cooking, because obviously Zywoo's playground and he's having a good time there, but also it's purely this aim map where I think Flames, Spings, and even Jax for that matter can do a lot of damage that is going to cause some trouble for Liquid. I really want to see more from Flames, and I'm not putting the blame on him as an individual. It's more that yesterday versus Spirit, it was looking a little shaky. I think on this first map of Anubis, it wasn't, you know, that same aggressive Flames. I know that Launders wanted to see a lot more of those head-to-head duels going down. Didn't really happen. How do you expect him to be approaching Dust 2? Another good question, like you're keeping to do these good questions. It's really difficult to understand what kind of gameplay they're coming with. It's always something different that they have to adjust from the last game that they were doing, because obviously Team Liquid is going to be ready for that as well. Navi โดน1ไปแล้ว a certain kind of ไปก็โน1อยู่ก็บอกอยู่ว่าโน1 Navi อ่ะโน1นี่จะอันดับทีมของเปล่ากลับก่อนเลยอะดิ For both of these teams are going to rely heavily on pistol rounds, because Liquid, as we have seen, are not too great when it comes to pistol rounds on this particular map. Out of 14 they have played last 3 months, won just 4 of them, so measly below 30% actually is pretty bad, and you want to have that economy on a map like Dust 2. Long range duels, you can't fight them with MP9s. Stiko, I can't guarantee you many things, but I know you wanted more Ultimate versus Zywoo head-to-head duels going down on that first map. I think we can almost guarantee that to be happening on Dust 2, right? Orpus Playground. But for Ultimate, he doesn't have the same rating, which I think is totally fair as when you compare it to Zywoo in the past 3 months on this map. I feel like this is where Zywoo ก็ไปรอท็อป4แล้วว่าเซมิไฟนอลแล้ว He's going to be able to find out different angles to play with the knob, and I think it might actually work because, you know, Liquid is versatile. I like how they're playing, and they're showing it on multiple maps. Let's see how they do it on Dust 2. Dust 2 does lay and make for us potentially the last time we will see Vitality here in Singapore. Connor, Launders, that can't be true though. Whoa! Why'd you say it? Why'd you put it into the ether, Freya? It's all about what you say. We know who to blame now. Yeah. What are the odds now? Yeah, odds in the favor of Liquid, obviously up a map, and obviously again, Vitality unfortunately dealing with this stand-in. I mean, not all unfortunate. You know, it's not like somebody's just sick. Mezzi's at home celebrating the birth of his first child. ผมว่าโอกาสโดน2-0มีอยู่ต่อให้สถิติมันเป็นของฝั่ง Vitality เพราะว่าแจ็คมันเป็นตัวแปรสำคัญแจ็คมันเป็นตัวสำรองที่ I think he'd be a great parent. แมปเมื่อกี้มันเห็นชัดอยู่ Like a lovely guy.มันเล่นพลาดเยอะ I met him in London. Yeah. วันนี้ไอ้เพื่อนมันแบบให้ไม่ได้ด้วยซูยิงได้จริงแต่เพื่อนเอาให้คืนไม่ได้เท่ากับว่าตอนนี้ตกเป็นเขาเรียกว่าตกเป็นทีมรองนะเต็มระบบแมปแรกนึกผิดได้อันนี้เป็นแมปของ Vitality นะครับดัต2 I mean, maybe it has to do with the fact that there's a little extra communication in the rounds to help. ไม่รู้อะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน But like, where's Flamesy 2 days? เลขค่าพลังนะครับไม่ชัวร์อะไร That's not my Flamesy. It's pretty wild. เอาไฟปิดครับโดนสปริงยิงทวิสไปแล้วเปลี่ยนปืนทันทีครับสปริงยิงเดือดเฉือนหัวว่าครับสปริงแบกครับแค่นั้นแหละสปริงต้องยิงมากกว่าเดิมสักเท่าตัวเพื่อนเกมถึงจะง่าย Ultimate has come into this series as the lowest rated player at the event. Luckily for him, after Anubis, that's no longer the case. And that's a crazy thing to say when he's also a player who has won a 13-0. เอาในไซด์ครับเฉือนหัวขาดเลยครับโอ้แจ็ค Kind of odd. TS ยิงหัวเซอร์วูไปเรียบร้อยครับเหลือนาฟคนเดียว
in the rest of that debut series. Now, นับครับเจาะหัวเอเปกมาได้ who's also struggling. 3 หัวครับนับ If he would have helped more in the ที่เหลือ 13-0, they would have lost a round. All right, so you have to play your part. That's why his rating wasn't very high. You got to know when to hold him. Know when to fold him. รู้ทางด้าน CT Support มา Know when to go home. That's the thing with Counter-Strike players. They never want that ticket home. They're going to fight tooth and nail, even despite stand-in situations. ย้ำนะหาจังหวะครับนับ Is that like the most demure Counter-Strike player? Most demure Counter-Strike player. อยากเก็บของอยากเก็บคิดอ่ะ Who's doing less than him? Emotionally. นับวิ่งมาเอาคิดนะนับ It's a good question. I guess all มาเอาคิด to be honest. คิดมันแพงมั้งไงวิ่งไปเซฟคิดเพื่อนมา If you're not also like owning every game. ไม่ได้เซฟเสื้อคิดยากินด้ามันตก But not showing it. คิดราคาแพงตำรวจมันต้องแมเนจดีๆอีโคโนมีของตำรวจมันแย่ It's kind of in like a Finnish way, but like Nafly is almost in a Finnish way as well. Yeah, that's true. You know, if you told me Naf was Finnish. อุ้ยโอ้ยออฟดิโปเอเปกเอเปกบอกได้นะไม่ต้องให้ถึงมือสู้นะผมยิงได้เหมือนกันนะปืนเนี้ยบายเอเปก Brokey. Under tunnelครับ He was loud today. He did do some. He has done the double middle fingers at Liquid. Yeah. Naf wouldn't do something like that. Hit him with the double barrel. Early scout damage. You ultimate can't. Jack diddly squat. อันหมดระหว่างวัดระหว่างอัลติเมทปืนแก๊ป Come on, Vitality. Don't drop the ball on this one. Your util is good, but you're met by a smoke on door. Ultimate's going to try to find somebody climbing up. Missed it. ตัวยิงอยู่แค่นั้นอัลติเมทจังหวะชีวิตไม่ดีครับการเล่น Counter Strike ส่วนใหญ่ต้องเช็คกันหลายมุมหน่อยคนหนึ่งก็ต้องนั่งครับแล้วก็คานไปเช็คอีกมุมแล้วก็สลับกันเช็คจะใช้คนน้อยครับแต่ใช้คนนะปั่นหมดครับทวิสโดนเฟรมไปครับเจาะหัวแบบคมๆปั่นขึ้นก่อนไหมครับควันไม่ขึ้นครับโอ้ยแต่ยิงไม่โดนนะเกือบนะบุกเข้าไซบีแตกเรียบร้อยครับ Vitality บุกกันแตกครับบุกกันแตก Oh, JKS. Right? Man, that team. Okay, so is Liquid the most demure team? They're pretty chill. Yeah. Yep. Ultimate. I think Twist has the Ultimate พยายามจะยิงจิ้มหัว when it comes to Ultimate like when they pull off like a half by round win, it's เปิดตัวมาดีครับจะได้ Vitality นับ2ยาวๆนับ2แชทนับ2แล้วต่อไปเป็นเท่าไหร่นับ2เสร็จปุ๊บเป็นเท่าไหร่เป็นright back to reality very quickly. Almost like that time Doja flicked his eyes around and then felt like he was doing something wrong. Yeah. I know the gif. Twist does that with his ไหลครับ war cry. หน้าหลัง Good setup. ขอบคุณครับ JKS given a Mac 10 for his troubles and Vitality converted. Very long. จะพยายามเอา Mac 10 ไปแลกเอาตังค์นะ A lot of mid action, but it really just boiled down to Flamesy and Spinks getting entries. Easy as could be. Thinking about the finish thing, it would have been only like ends 2019 that could have been more overall relaxed. True. ผมบังตาไว้นะทวิส That team could not have gotten more finish. ใช้ปืนถูกๆไปก่อนครับเทนทินลิควิดได้ฟูลบายราวหน้าครับอย่างนั้นน่าจะนับ3นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแบบผิดปกติดันมาครับปาดยิงสวยอยู่กับเฟรมจังหวะปาดนั่งยิง JL cited jet lag. JL stands for jet lag, of course. So confirmed. เฮ้ย He said flying east. The meme was always flying west, but เฮ้ยหัวมือออฟโดนเอเปกยิงหัวโอ้โดนปืนเป็ดแก๊ปหัวไปดิแต่เมื่อกี้นักพากย์ยังเล่นเลยนะไอ้มุก JL อ่ะ stand for jet lag อ่ะโคตรแย่นักพากย์เล่นอะไรวะทำไมล้อนักแข่งวะเนี่ยผมเคยโดนซัดอยู่ล้อหนักไม่ได้ห้ามล้อหนักนะครับอันนี้ official นะ official เล่นให้เราดูแล้ว JL ย่อมาจาก jet lag We're allowed to do that?
They're trying out new things. Advanced tactics Luis. brought to Singapore by Blade. เล็งว่าเข้าครับ All in บุกเข้าไป order ใน B to ไซด์ question their แต่เข้าใจได้ consistency. ในเรื่องของการรอมันมีลิมิตกับมันเยอะ Blade's อันนี้ interview ก็เป็ where น he คำ said, ๆนะ "If we win this, we'll have too much confidence," and they bomb out of groups. Yep. แต่แผนต่อเนื่องครับนับ3ครับจะได้ Vitality ต้องไปวัดกันในราวที่4นะครับของทีมธุรกิจที่ Full Buy ครับ And then Device who said ว่า that จะเป็น non-international teams take จังหวะ longer ชีวิตที่ดีของเขาไหม to get going. That's the craziest thing. I wonder. I think that was more. Somebody's got to ask. เพราะว่าการโดนยิงเยอะๆบางทีมันเสียโมเมนตัมแต่อันนี้คือลิควิดก็ไม่ได้โดนยิงเยอะ Take that back, I think he'd be like. Because normally ไม่ you'd ได้โดน say ยิงเยอะถึงมันจะโดน international teams 0-3 take longer to gel. 100%. That's normal. 100%. That'd be the normal thing. Where are these pesky USPs hiding? I guess he forgot that his time on Nip did not count. แจ็คเอา AK ไปโปรยก่อนแล้ว1บอก Everybody's gonna get ต้อง swept กู้ away. AK Sorry, คืนกัน JKS. That AK is not. สวยเลยแจ็คโอเคเพื่อนเอาออกให้ได้เพื่อนเอาออกให้ได้ Thinks he makes a bit of money. เพื่อนเอาออกให้ได้ Vitality keep that streak เอ rolling. เปกโกรธแล้ว early. เอเปกเริ่มโกรธแล้ว 3-0 starts. เริ่มโกรธ Shabby, that's a lot of Mac 10 kills. Did Vitality send you เอ their เปกเริ่มไม่ถูกใจเกี่ยวกับการเอา AK ไปตก keyboard that Yes, they're แล้ว all ตัวเองต้องตายด้วย Vitality Cherry Extra Fly keyboard. Yes, I did get one. Yep. Thank you, Vitality. 6-1 ครับเฟรมแล้วปิงยิงไป 3-0 แล้วไส้วูยิง0ครับ using it too, ไส้ actually. วูไม่ยิงครับ แต่รอบนี้ถือแล้วครับ ถือออฟครับ ไส้วู Two setup Andy. พร้อม Yeah, if ซัด anyone wants to come land, I have a really good setup. ไส้วูยิงให้ทันเพื่อนหน่อย เพื่อนเอาไปหมดแล้ว เพื่อนแย่งหล่อหมดแล้วนะ รอบนี้เฟรมแย่งหล่อหมดนะ Any ไส้วู weekend, Yep, that one. any year. อัลติเมทเองก็มีเช่นเดียวกัน Smoke Luis. the door. We've already got the catwalk ปั่น climb ปิด up. ไปครับ We've had some very drawn out rounds at the start of this game, so let's see if there's a bit more of a Last map too. pace to Vitality, but with bombs still Call back him. towards spawn, Jack's gonna have to go soup that up. I wonder how he's looking to เตรียมไปครับ slot into the Dust 2 formula สุด of ท้ายถอยจาก Vitality. เอช็อตเนี่ยไปดีกว่า ไปดูเหมือนจะพยายามไปบุก A ลอง He's นะ seen this map many times. ดังนั้น Vitality ตรงนั้นติดอยู่ด้วยครับเฝ้าอยู่หน้าประตูครับ JKS Kinder might get away with timing. Big timing. โอ้โหยิงได้ Who's watching this flank? โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอเคครับแฟดสวยอยู่ครับได้ JKS มาครับ JKS gets found on blue box. Ultimate pressure's on, buddy. ตายแล้วครับลงมาเป็นไส้วูครับโดนอัลติเมทยิงไปครับสเปรย์ลงมาครับเฟรมเอาไปได้1ตัวครับ1ตัวเบ็ดเสร็จไฟเผารถไฟเรียบร้อย2-3ครับเอเปกแจ็คส์ไซวูยิงไม่ออกครับวันนี้ แบบนี้ He might come check แล้ว this in a ทะลุ second. ออกมาเรียบร้อยครับ Oh my god, Apex. Big เอเปก find. เอเปกโอ้ย 1v1. เอเปก5 นัดเอเปกพอ5 นัดพอเอเปกบอกพอ5 นัดอ่ะเหลือหนุ่ม Might have freaked out a little bit. Nafi like สวัสดีคุณโบย่าด้วยครับ top of the railing, waiting for me to jump up. เอเปก Really nice เอา shot here แล้ว from นะ Apex, and finally an important clutch going the way of Vitality. ถ้าเป็นผมนะ ไม่มีโดน5 นัดไม่งั้น To draw this round away. Apex comes through, clutch. Few bullets left in that weapon. Apex being so chill, man. โว้แจ็คส์อีกมายิงพลาดครับไซวูโอ้โห More chill. I bet if he becomes chill, everyone's gonna จื hate ด him. แล้วครับเจอไซวูวันนี้แบบนี้เริ่มแล้วอาการไม่ดีเท่าไหร่ครับไซวู Especially if it's like, you เอ know, เป he's ก not เดินยิงแล้วเอ This เปก map's looking like เอเปกดันยิงเรื่อยๆแล้ว because he is coming into this map as the lowest. ถ้ายิง rated ถ้า Vitality ยิงทุกวันนี่เอเปกเก่งเลยนะ Oh, I lied. Jax is สเปรย์ทะลุแร่ควันมาครับ 0-3 rating beneath him. ป่าไฟไล่ไปครับเจอไซวูได้แพน Apex, I feel like with CS2, alongside a lot of the other in-game leaders, just kind of had that uptick in form that was so fun to watch. Yeah. 3-5 ครับแน่นอน Creating เซฟ in-game ปืนไม่ leaders ต้องลอง kind of making the most of เยกินด้าจะพยายามอ้อมหลังไปหาปืนครับ CS2 allows you to play. เตรียมจะแลกนะแบบแลกนะหลบแฟดสูโอ้โหดีไงล่ะเยกินด้ามาหาปืนเยกินด้าบอกซูมจออยู่ซูมจอสุดอะคนเนี้ย It's also a ไม่ให้อะนะต้องไม่ให้ปืนนะต้องไม่ให้ปืนนะแจ็ค I thought I couldn't see Akinder's monitor on his เอาอ่ะ phone. Oh, is it เอาอ่ะ far แจ็ค away and, like, โอ้ยเขาได้ปืนมาแล้วนี่ changed his style. far below him, but no, yeah. กล้าเก็บเปล่ากล้าเก็บเปล่ากล้าแหละ
ไม่มีอะไรห้ามเขาได้ไม่มีอะไรห้ามเขาได้ There's a chance he might do that regularly. You wouldn't lick a public ซูมด้วยตา Well, you know. ซูมด้วยตาชิดจอแบบอย่างเงี้ยมันเห็นอะไรวะชิดจอขนาดนี้ผมลองแล้วปวดตามากเลยวะแชทปวดแบบปวดจัดเลยขอบคุณวันเมย์ด้วยครับสำหรับการกดติดตามครับที่บ้านม่วงขอบคุณครับไม่ใช่ขายวิญญาณและขายร่างกายให้แล้วยากินด้ายิงศูนย์อยู่เลยครับเข้าราว6ครับผมไซโวยิงศูนย์ยิงหน่อยไอ้นมยิงหน่อยแย่แล้ว Couple warning shots down through the mid smoke, but nobody around those barrels. ไซโวไม่ต้องยิงแว่นชนะราวไม่ต้องยิงชนะราวไม่ต้องยิงจำไว้แต่ปิงครับโดนน้ำยิงรู้มาเลย Pops up. Spinks just wanted a little peek, man. ไอเฟรมมันยิงทะลุหลอดไปหน่อยไม่ปล่อยให้เพื่อนยิงเลยทะลุควันออกมาแล้วครับ Flamesy is right now in mid. เฟรม He's got a good angle for this. โอ้ยเฟรมน่ากลัวจัดอะแบกอะช็อตนะบอกเลย Now they want to go mid B off this, right? They've got the right side rotation cut off. Now that what they're hoping is there's some scramble, either the cat push or a long push or คนหนึ่ง whatever. ยิงศูนย์คนหนึ่งยิง1 But they're actually คนหนึ่งยิงศูนย์คนหนึ่งยิง1อะยิงไม่ออกทั้งคู่ปืนตื้อทั้งคู่เฉยเลยแย่แล้วเราได้เห็นวันที่แบบวันไม่ดีของพี่ซวยวูแล้วโอเคครับอัลติเมทยิงมาแล้วครับนับเยกินดาซ่อมไว้ให้ครับแล้วอยู่ๆหมดเลยฮะทุกอย่างไวมากครับ JKS เข้าหลังครับ Yeah, oh man, beautiful stuff here for Liquid. I wonder if he opened the smoke and the kill feed kind of betrays us, or whether or not that's just Yikinder trying to help out blind. Either way, it feels like he saves ultimate. That was pretty explosive too. Like they dropped CT, no one saw them off of Cat, so จังหวะปุ๊บเดียวครับ that's an insane shot from now. And then if ultimate doesn't hit this right away, and then JKS gets both on Cat. Insane. Beautiful. โอ้ First round for โอ้ Liquid and 0-4ครับไซวูจะหลุดครับไซวูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอเปกบอกอ๋อนี่วะเนี่ย my off now No kills and off dip bro off dip bro to 3 in the kill matrix เราโดนเขาดันกลางสวนขึ้นมาแล้วทะลุมาเนี่ยยากินด้าจะทะลุไม่ last round where he got picked off on bridge. We got ultimate here. Not keeping up on the sheer numbers, but important duels are being won. หนังฟ้าครับนั่งยาวๆเอเปกปืนตันไปแล้วพ่อหนุ่มโกดของเราโดนอัลติเมทครับลั่นจัดครับอัลติเมทโอ้ยโย่ครับ 4-4 แล้วเป็นเฟรมที่ยังปาดอยู่ครับมุมนี้มุมดีเฟรมทะลุมิดเดี๋ยวมันจะต้องมีรอบที่เฟรมมันทะลุมิดไม่ติดแน่ๆไม่ต้องห่วงแล้วพอมันทะลุมิดไม่ติดนั่นแหละจะเป็นรอบที่ทางด้านไวท์ทอริตี้เละโอ้โหเฟรมวิ่งยิงอย่างกับคอมดูเต้โอ้โหHow does Flamesy go from that Anubis just now and yesterday to this? I don't know. Unreal. I don't know how they do it, man. Flamesy. How they stay locked. Flamesy. Some resilience from Flamesy. 3 kills. ยิงเละเลยเดินยิงอ่ะคนจริงอ่ะอัลติเมทบอกผมว่าผมก็ยิงนะพี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเรานี้วะ Great flash. โอ้เดินแบบเดินเวอร์จัดอ่ะเดินยิงอ่ะ How do you say scrawny in French, by the way? JKS ครับ Oh, okay. Which one do you prefer? Because like Apex is Apex, right? Apex. Siwu. Jets. Emenek. David Duvek. Su. It all makes way more sense now. Kenny S. Kenny S. He's here, by the way. Yes, he is. ที่ไปนักภาคเลซิสไม่พังเลยวะล้อเลียนคนฝรั่งเศสเหรอวะ It's always a fun time running into Kenny.
But yeah, you can say my alias. อย่าล้อเลียนได้ไหม You can call me Connor if you'd like. I've known you for 8 years now. You could ล้อเล่น start calling I me just Connor. forget Oh, about your other name. Yep. So that's me. ซิว yeah, corner. ซี How do you say corner in French? Coin. วะเขาพูดคำว่าอะไรออกมานะ For pimp. ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเมื่อกี้เขาพูดคำว่าอะไรออกมานะ All right, man. Oi. 6-1 and เขาพูด that last โค้ยหรือเปล่า round, well, that was the toughest one so far. What a comeback into ไซวูด it. ได้อยู่นะครับโดนอยู่แท็กนับ It's a เจ็บอยู่ Kabuzi. โอ้ยไม่ได้ครับแล้วอัลติเมทโดนดันออกมาโนโคบยิงไม่ตายครับผมเป็นอัลติเมทโดนอัลติเมทไปร้อนเลยครับ This is off of a myth or timeout. นาฟถือออฟเลือดโล And it's not the start you want because Naf gets tagged on the cross and Ultimate's dead out of the gate. นาฟ Vitality came into this second map with a very like meticulous จะดัน approach ยิง to the T side. โอ้ยเกือบแล้วครับนาฟ It's paying off, is it not? 5v3 off of the headshot from Spinks. He's got himself a double kill. Looking to catch up to Flamesy. ผมไม่มีอะไรแปลกๆเลยใช่ไหมฮะ With this pack 3 ต่อ 5 แบบนี้ No way this works. loves to แล้ว get เยกินด้าจะดันเอาครับเยกินด้าออกไปวัดอะดิออกไปวัดเลยเยกินด้าเดือดดันยิงอะ Apex carves a route into this A site so that the bomb can come and join him. There's going to be no challenge offered here by JKS seemingly. So หูเส้นสัญญายาวเลยเหรอซิวู hit that A site. โอ้เอาจัดอะไอคนที่กล้าเซ็นสัญญาหลายปีนี่แสดงว่าจ่ายดีมากเนี่ย Still, but now they're not. บวกกับทีมที่เซ็นน่ะกล้ามากโอเคเลยครับจู่ๆกลายเป็น 2-2 เลยครับจู่ๆก็กลายเป็น 2-2 เหลือตัวแบกครับตัวแบกของทั้งสองฝั่ง JKS ครับปะทะเฟรมหรือซิวูครับที่ยิงศูนย์โอ้ยเฟรมยิงไม่หยุดจริงยิงไม่หยุดจริงๆคนเนี้ยยิงไม่หยุดอ่ะ Things get a little sketchy. We don't even try the 1v2s these days, eh? เฮ้ยอย่าบอกนะจบครึ่งแรกยิงศูนย์นะซิวูไม่เอานะอายนะจบครึ่งแรกยิงศูนย์นะ Some people would. เกินพี่เกินไปพี่ I think maybe โหประวัติการเลยนะแบบ he's gonna get traded. ได้ลงทำข่าวเลยนะจบ Really needs to ครึ่งแรกยิงศูนย์นะพี่ซิวูพี่แบดเดย์เกินไปป่ะน่ะ He's gonna die, but I think that timing you do get away into the smoke at least. Yeah, but we're all min-maxing nowadays, and well, there's กูออฟมาได้ครับเทนเนอร์ทวิสโกดออฟเคาน์เตอร์สไตร์กำลังจะยิงศูนย์ว่ะ Oh. Yeah, when he sees them coming over. Yeah. ADR น้อยแน่เลย Yeah, but maybe it was part of the plan. You know, มันยิงไม่ทันเพื่อนไอ้เฟรมมันยิงเดือดเกิน Timeout. Come on, kid, you got this. Don't come home without a kill. แบบที่แล้วยิงไป23 ตัวแพ้แบบนี้ยิงศูนย์ชนะ Without a frag. โอ้โหมีแต่คนลุ้นอ่ะตากล้องลุ้นอ่ะว่าซิวูจะเปิดซิงตัวเองเมื่อไหร่อ่ะจะนับ1เมื่อไหร่ลาว9ยัง0อยู่เลย อย่า Yes, he did. เน็ตมาเอเปกยังดีที่ไม่โดนเอเปกตายนะเน็ตลูกนะติดอยู่นิดนึงแล้วทะลุออกมายิงด้วยครับเอเปกโอ้โหไอเฟรมเอาเฟรมเอาให้ป่ะเฟรมเห็นหลังโอ้เอาล่ะไอเฟรมยิงแพ้เราโดนดันกลางสวนคืนมาครับโอ้โหยิงไม่โดนด้วยครับซูวู Trying to press forward now. They've got him stuck behind Nubox, blinded entirely. Naf helping out with twists off Cat. Bomb is down lower. Nade from Spinks, about a boom. Oh, 2 health. He has 1 left. Insane. ป่าไฟมาครับไปยื้อซื้อเวลาตังไม่ตายไปครับป่าลูกเกี้ยงกดให้ครับส่วนสปริงพีกออกมายิงแพ้ยากินได้ครับ So hell, damn Yakinder. There's a couple moments there where I feel like Yakinder's trying to do too much, but in this round he gets away with it all. Damn, those are key moments there, actually. Yeah, and between now and Anubis, we had like Anubis. He was like the flank catcher. Here, he's had some very interesting rounds, and definitely a good play here all the way through. Good communication with Nafly. They identified where Zaiwu was and caught everything. ไซวูเพื่อนไม่แบ่งเริ่มอาการออกจัดแล้วไซวูไปแล้ว Vitality of 7 rounds. Zaiwu has 0 kills. เดี๋ยวภาคหลักโชคแล้วบอกราว10แล้วไซวูยิงศูนย์ราว10ยิงชนะไป7ไซวูยิงศูนย์รอแป๊บไซวู
Oh, it's Halloween today. Happy Halloween, everybody. ใครก็ได้เช็คลูกเมาส์เช็คลูกเมาส์ไส้มูหน่อยลูกเมาส์ฝุ่นติด Thai dressing up as a bottom fragger. Okay. โอ้ยโดนเล่นงานเรื่อยๆว่ะมาโดนบอกว่าไส้มูตอนนี้กำลังแบบปลอมเป็นแบบบอททอมแฟกเกอร์อยู่โอ้โหตอนนี้ช่วงหลังมันล้อไม่พักเลยดีกว่าเล่นงานจัดๆอะโดนเล่นงานอะเอารถไปครับเตรียมเข้ามาครับซัดให้แต่สปริงยิงหลังไม่สำเร็จเนี่ยแบบนี้ต้องบุกอยู่ดีครับที่ทางด้านในลองอัลติเมทหาจังหวะดีๆโดนแฟดเข้าหน้าครับพุ่งเข้าไซวูนับ1แล้วครับไซวูนับแล้วแต่เป็นแจ็คยิงให้2ก่อนเลยครับแบบเน้นๆปีนขึ้นครับแจ็คบอกเอาให้ไหมตัวนี้ถ้าเป็นเฟรมครับเก็บไปนับตัวสุดท้าย1ต่อ3ครับนับรอเนตดีๆครับมีได้เฟรมก่อนได้ไหมไม่ได้ครับขาดไปเล็กน้อยแล้วต้องพอเลยครับพอแค่นี้ดีกว่าBomb goes down and Vitality gunning for that 8-2 lead. ชนะแล้ว Vitality. One kill. Unbelievable impact. We give him that. ไอ้เฟรมยิง13ไอ้วูยิง1 Not an easy shot either. วันนี้นี่มันวันอะไรนักพากย์หลักอย่างจี้แล้วก็แคปเตอร์ที่ล่อจัดอะล่อเต็มจัดอะวันเนี้ยล่ออย่างเต็มปกติยิง1เอาแค่ปกติไซวูยิงแบบท็อปแฟกทุกเกมท็อปแฟกทุกแมปขนาดแบบเวอร์มันยังยิงแบบแล้วก็กลับมาท็อปแฟกอะมาตื่นแบบหน้าแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเลยดูขยี้ ADR 24ขยี้จัดโอ้โหไม่พักแล้วล่อรัวๆแล้ว Yeah, but the race for number 1, Launders. You know what's interesting though? Like, when's the last situation where Zaiwu bottom fragged on a winning map? You ever had that stat where when Zaiwu bottom frags, you know, they lose? Yeah, that's that. ไอ้ลงไซวู20 คิวบ้างครับแต้มช่องแค่น้ำเปิดให้ครับจัดไปแล้วนะหนุกลงคำกันระดับไซวูเดี๋ยวยิงกับมาเข้าไปต้องเปิดโปรอ่ะหนุ่มไม่ได้กวนนะต้องเปิดโปรอ่ะหนุ่มจริง Well, this could be one of those anomalies where it's not the case. Why? Because Flamesy has cranked it up. It's burning bright. เรา11ครับ Another tag. The thing is, it's not the first time he's hit that shot. Naf has been tagged twice, so if you count those as half kills, I was not doing as bad. This one's คนละแมปเลย for a good 91 damage. Get them numbers up. Yakindar on an off and lower. หายไปลุยโอ้โดนอัลติเมทยิงไปอีกโละเลยไซวู On a measly 1 going into round 12 of this half. โอ้แล้วอัลติเมทยิงไม่พักอะดิอัลติเมทกดไปเรื่อยๆอะอัลติเมทบอกขอกด2ก่อนนะครับขออนุญาตกด Whether that's by killing Apex or burning off the รอ lower ยิงอี player กศพ joining him with the bomb. A lot of saving this game. 3 ต่อ 4 ครับ deaths yet. แล้วเฟรมเลือดเหลือ6อะตัวแบกเลือดเหลือ6 I mean, maybe it's my fault, but it's kind of felt like a bit of a boring Dust 2 map. Oh yeah. There just hasn't been a lot of electric rounds. Playing very ใช่มันดัด2มันไม่ค่อยเล่นมันค่อย 4 players รัด saving ค่อย the ๆงัด first กัน 3. ดูวิซิปบุกไม่เข้างานแจ็คล่วงเรียบร้อย You know, it's all about posturing, and right now Vitality doing a อุ้ย good โอ้ย job. เฟรมครับตัวแบกโดนเนตตายไปแล้วครับอุชเคสสเปย์เก็บงานไปได้ฮะ Gonna add something to the scoreboard as we get to the tail end of this first half, and then we'll see what kind of tempo, what kind of pace they're gonna set. But Vitality have been meticulous here because they know they're on the chopping block. It's elimination that looms in this match. A stand-in scenario for Vitality is not ideal, but a Team Liquid that simply cannot beat top 10 teams. nice to see Ultimate playing this well. Here, I mean, it's 6 kills. เอาเลยครับ You have to watch โอ้ย AK ฮีโร่แล้วคนถือเป็นฮีโร่ซะด้วย AK ฮีโร่มอมโอ้ยไซวูได้เวลาแบกแล้วเพื่อนให้โอกาสแล้วนะเพื่อนให้โอกาสแล้วนะเพื่อนให้โอกาสแล้วนะไซวูได้เวลาแล้วนะที่จะยิงเกิน1ตัวในราวเนี้ยราว12ครับ AK ฮีโร่ไซวู Gets to play one with 100 HP.
ให้บอททอมแฟกถือ AK ฮีโร่เฟรมไปเปิดก่อนโดนก่อนครับออกมาครับไม่ตายนะครับแจ็คทะลุออกมาเรียบร้อยครับโดนไปก่อนครับ1แจ็คแล้วเป็นเอเปกครับยิงเก็บไปได้ด้วยครับไม่ใช่ไซวูเก็บนะครับไซวูกระแตกกระจายทะลุควันมายิงไม่ได้ครับผมเย่กินได้ยิงไปครับติดสโมกอยู่พยายามจะยิงเอาที่เหลือให้ได้ครับแตกนายอุ้ยแล้วกระโดดมาล่อครับเอเปกเอาไปต่อครับได้แล้วครับตัวที่2ไซวูตัวที่3ครับขออภัยสเปนทะลุมาจะหวังจะฆ่านั้นไซวูครับไซวูถอยมาปาไฟกดยื้อเวลาไว้โดนไฟสวนคืนไปครับมีควันกดไว้ให้คนปาควันเทสสุดแล้วเป็นสปริงครับยิงไว้กุดตัวสุดท้ายครับเฟียวนับ3ครึ่งแรกไซวูยิง3ประวัติอะไรของเราเนี่ยหลุดไปหมดแล้วเมื่อกี้ก็ขยี้นะธงฮีโรอีกคาเดียนแห่งฮีโรอีกหรือว่าไซวูต้องยิงน้อยวะพอไซวูยิงน้อยก็คือทีมจะชนะเพราะว่าทีมกระตุ้นว่าโอ้ยโกดเราไม่ยิงแล้วเราต้องยิงแล้ววะเราต้องยิงเพื่อเพื่อนต้องยิงเพื่อไซวูมีโอกาสแล้วที่จะได้ขึ้นมาเป็นนิวโกดซ้อมหน่อยหนุ่มกองเชียร์เคาน์เตอร์มันเชียร์มันจริงนะดูนี่มีแก้ควยด้วยได้เสียบไม้นั่นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามันคือไอเขาเรียกว่าอะไรนะมาร์ชเมลโล่ปะขอบคุณคุณสุพันธ์วสิทธิ์สุพันธ์นะวสลิดด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามที่บ้านแดงมาร์ชเมลโล่ย่างโหเอากองไปตีอ่ะข้างจัดเลยนึกว่าเป็นมาร์ชเมลโล่พร็อพมาร์ชเมลโล่จริงใช่ไหมบันดรอปตัวเคาน์เตอร์ไซส์2-5 คนนี้ครับในใจอินเกมลีดเดอร์ขอเป็นเจมส์ก่อนนะครับแล้วก็เป็นสโนว์น้องสโนว์เอาไออีกดีเอาบูมบริดจ์เนี่ยอีกคนหนึ่งแล้วให้เจมเล่นออเปอร์ดีกว่าครับเอาบูมไปคออีก2 คนเอากำลังนึกอยู่กำลังนึกลายชื่ออยู่น้องสโนว์ครับทีเด็ดไม่ได้เหรอเดี๋ยวเอาสติวี่ไปด้วยก็ได้ครับเอาสติวี่ไปด้วยกำลังดีสติวี่ 2K อีกคนเอาใครสแน็คเหรอได้อยู่นะขอมีมกว่าสแน็คได้ไหมมีมีมมากกว่าสแน็คได้ไหมขอตัวที่มันแบบจีที่มันทะลุสโมกแบบมันๆเลยเราเข้าไปคือเราไม่ต้องมีแบบแผนเราจะสโมกทางขึ้นบ้านทางเข้าบ้านเขาในราวบุกเราจะสโมกแรมแล้วก็ปีนเข้าไปเลยสโมกแรมให้ทีมแล้วก็ปีนเข้าไปโหดพี่ให้ซิมูหรือซิมเพิลครับผมไม่ได้พากพรามซิมเพิลนะเนี่ยเสียดายจังไม่ได้พากพรามซิมเพิลYou'd milk Zywoo. Is that what you just said? Nope. That's not. คู่ต่อไปจะเดือดนะเว้ยไปตามมาดูนะคู่ต่อไปยังไม่มีง่วงนะบอกไว้ก่อนถ้าง่วงเดี๋ยวลงไปอัดไอ้นั่นมาให้ลงแบบคาเฟอีนให้ดาวปืนพกครับผมดาว13หันหลังนั่งรอนะหันหลังนั่งรอครับเปรมบอกแทงเป็นบิสซอนแบ็คครับผมหันหลังแทงรออยู่อันนี้ไม่ได้ตลกนะครับหันหลังรอบปืนพกมันยิงยากจริงๆนะครับมันยิงยากจริงๆเพราะมันใส่เสื้อครับมันไม่มีหมวกหันหลังแล้วหัวมันโผล่น้อยครับมันยิงหัวไม่ได้หันหลังแทง
เอาจริงๆมันหันหลังแท้จริงๆนะโดนไปดิโอ้ยแล้วนั่งเกาะกำแพงกันเป็นเทรดแบบเดือดยิงหัวแลกหัวกระโดดยิงเก่งครับแบบบ้าบันนี่เซวูยิงเลยครับอัลติเมทได้ยิงเซวูไปได้นับยิงจนเหลือ 2-2 แล้วดิโอ้ยแล้วเหลือแจ็คกับเอฟเฟกโอ้ยเหลือแจ็คกับเอฟเฟกแจ็คปิดตาดูข้างนึงแจ็คเอาหน่อยแจ็คไม่แลกแจ็คถอยดีกว่า40 วิไม่ต้องรีบเรียกเพื่อนมาช่วยเอฟเฟกบอกชอบเลยจะวัดเลยใช่แต่มันหันหลังหลบแฟลชด้วยมันไม่ได้นี่จังหวะมันกระโดดหากระโดดเรียกมุมมันจะกระโดดเอาหลังเข้าไปแทงมันยิงหัวไม่ได้จะได้ไม่โดนแฟลชด้วยApex keeps coming. 20 seconds on the clock. Still no cross, so Apex should be on high alert. Sees the gun on the player car. Apex ไปคมพอคมแย่แล้วแล้วก็แพ้แล้ว Bomb goes down. โอ้ย No kit between the two. Oh, and Apex drops to Nafly. Pushes the clutch onto Jax instead. This could be a door open for Liquid early. เอาละครับมีควันอุ้ยโอ้ Jax has other ideas with a smoke on top of the bomb. He could cause this frantic moment, right? We're talking about no kit. It's a 10-second stick. Naf comes close. โอ้แจ็คโอ้ย Jax right back. เหลือเชื่อ Jax in the clutch is the thing. แจ็คแบก Sit down. That was great aim when that 1v2 started. Oh man. Just when it felt like Liquid were going to get to play out their T side, now pistol round to win thanks to Jax. He swatted him off like a fly here. มันไม่ได้สุ่มแมปครับมันเป็นแมปที่เหลือที่ไม่โดนแบนมันจะเป็นแบนหยิบแบนแล้วก็ดีไซเดอร์ I didn't hear. Oh. I wish I did. ทำเป็ดในงานยังไม่เคยเห็นเลยข้างจัด I don't know. ไปลุย Fast one though. Gonna try to take it back. Liquid. บุกมาไวเลยครับเข้าบีแบบรวดเร็วครับผมโดนสปริงยิงหายครับยิงไป3ครับผมโอ้โห Rush B An 11th round posted for Vitality and Dust 2 looking like they're คุณคิดว่าใน1ซีรีส์จะมีการ rush เกิดกันขึ้นเท่าไหร่รวมทั้ง2ฝั่งปกติผมภาคเนี่ยจะเห็นประมาณสัก2 ครั้งมั้งไม่เกินได้มั้งมันไม่ค่อย rush กันนะในโปรเทียร์1 rush กันน้อยมากน้อยแบบน้อยมากๆแต่ถ้าดูตุรกีบอยจะเห็นเยอะหน่อยตุรกีบอยนี่ไปแล้วไปไวทีมนั้นเทคได้ go rush Poor Team Liquid, 13-0 versus G2, lose the series. Unable to kind of take any best of 3 wins in the last month over top opposition. โดนเนตไปครึ่งตัวครับผม 5N ฮะ In the series, seemingly on a map or two, but then it's just blowouts the other direction, right? They always show they can, but their full map pool has never been. เมื่อกี้มีเสียงคนโดนเกาหัวครับแต่เป็นสปริงก็ยิงเรื่อยๆขอชนะแบบเซวูยิง4ได้ไหมผมจะมั่นใจมากว่านี่จะเป็นสกอร์ที่แย่ที่สุดของเซวูโอเค5แล้วเซวูเขินเนาะจะยิงตัวที่6ให้ด้วยแต่เพื่อนเอาไม่พักเลยครับนับ12เลยครับแต่ด้าน Vitality เราได้เห็นแน่ๆแล้วครับเซวูชนะแบบโดยที่เซวูบอททอมแฟกครับมาแน่นอนครับแชทมาแน่นอนเซวูไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะมีมหน่อยนะขอแบบมีมอะบอททอมแฟกซ์วูชนะแมปน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับที่ผมจะได้เห็นผมมั่นใจได้จะไม่มีทางได้เห็นแล้วครับไม่มีทางครับนี่จะเป็นครั้งแบบยิงที่2ยังหาดูยากอะเอาตรงๆนี่พี่ล่อที่โหลอะจะหลุดเอาเลยครับโกยมาครับโกยครับโกยแบบโกยเพื่อนไปด้วยครับนับยิงเพื่อนตายไปเลยครับสเปย์กดอัดมาครับแต่ด้านไซวูนับ6เลยครับนับ6เคยแย่กว่านี้อยู่ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้พากเสียดายโอเคครับไซวูบอททอมแฟกครับแต่ชนะเก่งมากอย่างนี้คุณพูดไม่ได้แล้วนะว่าไซวู 99% ของทีมไซวูไม่ใช่ 99% ของทีมจำไว้เล่นเป็นทีมไว้5 คนไซวูเพื่อนแบกรอบนี้ไอ
ไอ้เฟรมแบกไอ้เฟรมแบก and I think Stico Vitality proved exactly กลับมาได้ปะเนี่ยมีเวลาพัก10-15 นาทีแล้วใส่วูได้ปะเนี่ยไหวปะเนี่ย to Liquid. Not only that, it was dismantlement without the Zaiwu fire. มีให้เราเห็น So it's definitely showing the great. โดนพี่แจ็คอะ Well, Vitality. ไอ้แจ็คเอาบัตรไปไอ้แจ็คเอาบัตรไปแจ็คกูยิงโหดเห็นปะ I mean, the approach to this Dust 2 โอ้ยเห็นแล้วเจ็บเห็นสกอร์แล้วเจ็บจัดslow and steady. ยิงไปเจ็บ It wasn't relying on like too many flashy plays. It wasn't necessarily executing towards those bomb sites super fast. It was just relying เฟรมยิงไป on that 15 which seemed to be heavily in the favor of Vitality. It felt like Vitality were hyper aware during their defaulting. ทวิตยิงไม่ออกทวิตดับไม่ตื่นเลย There were certain situations where Ultimate was in lower tunnels, it was Yekindar sometimes there. You know, when you're playing against team aggressively as this, you have to be every single round cautious about these certain directions because once you ไทยก็เอาไม่อยู่ during the default ขอบคุณคุณอ้วยนะครับอ้วย you actually are losing a lot of nades to work การกดติดตามนะ that might come and bite you เหลือ60 คนเลยเหรอบ้านแดงบ้านแดงคนดูเยอะอยู่ Seiko, I feel like you're a bit clairvoyant today. A lot of the things you've been speaking have actually come into existence. Maybe because it's Spooky Day, I don't know. But Flamesy, ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไว้แว่นครับ I think he heard us. Boy, was he delivering on ปก this ติ map. ภาคโดตาทูครับเคาน์เตอร์ไซด์เป็นงานรองแต่วันนี้มีแต่เคาน์เตอร์วันนี้ไม่มีโดตาวันนี้เราก็จัดยาวให้สนุกดีครับดูเป็นระบบแบบ Watch Party ก็สนุกอย่างเลยนะไม่ต้องแบบว่าดูเยอะแล้วก็แหกปากเป็นเราๆไปนั่งขำได้เยอะอยู่ขอให้ดูกันอย่างสนุกพอนะครับเข้าใจว่ามีการล้อกันเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะนิดเดียวดูเป็นมีมดูเป็นมีม when he's in the zone, when he's in the form like we've seen on this Dust 2. I mean, the man is sharp. He รายการนี้ชิงของบราสครับผม too many resources as well to entry into the sides. He's kind of always เป็นทุกรายการรวมบาสเก็บแต้มมาเพื่อแข่งรายการนี้ดังนั้นทีมที่มาเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ระดับสูงหมดเลย either part of the duels which he very much can win on his own, but also he's having like teammates behind him who are capable of trading him if anything goes bad. รอบหน้าเป็นจองฟรี It's kind of exactly how you said it. It didn't really matter that they had not their full 5-man roster. เฟรม ADR 99นะหนุ่มๆ99นะหนุ่ม I feel like it was Flamesy 99นะหนุ่ม but the fact that Jax wasn't a liability and it didn't really seem to affect Vitality's game. นาวีทีมระดับทีมอันดับ1นาวีอันดับ1วันนี้อันดับ1เหมือนกันเรื่องกลับบ้านอยู่สายบนสายการบินน้อง Wonderful Boy ระดับสูงสุดอะตอนนี้ไปแล้วขึ้นเครื่อง It didn't work out, but Jax kind of solidified the full 10 seconds defuse and Nav was forced to push close to it ได้ครับ Jax was โอ้โหทำไมสิริอ่าน G2 สิริไม่อ่าน G2 วะ I loved exactly how he played that one. Let's go back around before we went into the halftime break because Zaiwu comes in with a hero AK. I'm thinking, okay, maybe he can get some work done, but he massively delivers. It was as well the round where Liquid finally decided to go for a double op setup and they actually get entry kills, I believe. And this was a 3v5 situation that they decided to go for the speed through the smoke. And I think it's actually super underrated strat when you're sneaking through your own smokes into the area of the map, it's kind of heavily contested. It might surprise the piece of card, and it did in this case. Zaiwu with a hero rifle, not having best performance, but they still tasked him to do it, and he delivered on the round. It was one of the most important ones because it could have easily วันนี้ได้เห็นแมป Anything that was clearly lacking from the Liquid side. When we reflect back upon that Anubis where you were praising them for, you know, the strategy coming into things and the fact that they'd clearly reviewed the demo of what went wrong versus Vitality last time around. What was different? แมป 3 G2 Spirit เอากี่แมปชัด G2 Spirit เอากี่แมปG2 Spirit เอากี่แมปตอบไปชื่นใจเอากี่แมป I think at some point he was 0-6 very close to 0-7 and แต่ตึงอยู่นะคู่ได้ขอ3แมปได้ปะเสียงแหบก็ยอม but nonetheless I still 1 ไม่ได้อะดิ 1 ไม่ได้อะดิ1ไม่จบอะ5 ไม่ได้อะหนุ่มโบ3อะ2-0 แล้วใครชนะครับเราใครชนะครับก็ผลิตแล้วครับหรือ G2 2-0ถ้าผลิตดีครับแต่ว่าเด็กเชียร์เด็กดองไอ้ดองยิงเดือดไอ้ดองดุ G2 ฟอร์มไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ไม่รู้บอกไม่ได้ล่าสุดผมดูนุกผม
ดูนุกคืออัลติเมทยิงโหดมากยิงโคตรเข้มอ่ะฟอร์มของอัลติเมทแบบนุกยิงแบบเดือดตึงจีอ่ะเดือดปุดอ่ะเดือดปุดล่าสุดเห็นในดองมากดเซิร์ฟที่โซนสวิตเซอร์เชียคนไทยกดเจอกันเนี่ยเขาบอกว่าสู้ไม่ได้เลยขนาดแบบพวกคนกดเจอเป็นพวกท็อปลอยนะไอ้ดองแบบ Don't expect anything out of him, and then once we don't expect anything out of him, I hope that will be the moment where he recovers. So just เข้าใจได้ I don't know. I'm just enjoying the show. กระทบไหล่นักแข่งใช่ช่วงนี้ได้กระทบไหล่เพราะว่าเขามาเล่นเฟสติโซนเซาท์อีสต์เอเชียนักแข่งยังไม่ไหวท็อปร้อยโดนเละเหมือนกันนักแข่งยังโดนมันยิงเละบุกมันไม่เข้าอ่ะถ้ามันเฝ้าอยู่ไซส์นั้นเป็นมันเฝ้าตรงไหนถ้ามันมี AK คือต้องปล่อยนะถ้าทีมที่ไม่ได้เซตยูทิลิตี้เข้มๆนี่พอเลยนะพีคมันมั่วซัวได้มันยิงหัวแบบเรียงตัวเลยทรงติกกับไอ้ดองทรงติกบางทีก็ยิงเดือกบางทีก็ยิงไม่เดือกทรงติกAt least for vitality, it doesn't seem to matter that much, which is another ดีแล้ว KDA 1อ่ะไม่แย่นะ KDA 1อ่ะโอเคอยู่ไม่เป็นไรถ้าเป็นคนทั่วไปใน KDA 1จะไม่ค่อยโดนล้ออะไรแต่ไม่ใช่สำหรับโกด KDA 1ไม่ได้นะโกดห้ามนะ KDA 1 I was ready to see vitality departing after Liquid start to this series. How does this shape เป็นว่านุกจะขาดเปล่ามานานเท่าที่ฉลามตัวเองมันไม่เอาเลย I'm going to still stick with vitality. ใครจะไปรู้อ่ะ Playing good enough Counter-Strike that I don't think they should end up last in this event. มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือเปล่า The full lineup is not here. However, I still think they're playing better Counter-Strike right now than Liquid, and that might be a little bit biased because I'm just, watching more of vitality and I'm more invested into the team than Liquid. But it is proving me that the maps, even like this, where they are not feeling that comfortable overall, I think those are the maps where they're kind of shining through and they're putting up a really good game plan to work with. So were your expectations for vitality even coming into this tournament with a stand-in? Nuke Liquid 50-50 surpass that of Liquid who have their 4-5 ล่าสุดเป็นไงบ้างนุก I think so too. I'm not expecting much from Liquid overall before them coming in for vitality. I was thinking that they could ล่าสุดไปแพ้ for the Part 4 Final แพ้ Vitality 11-13 ถือว่าสูสีอยู่ Liquid or vitality is going down on Nuke. ส่วนนุกเนี่ยเป็นบ้าน Vitality 88.9% โอ้โหแม่เจ้า Vitality 88.9% แต่มาไม่ครบนะเมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายเนี่ย 86% เล่นงานไปแล้วนะ 86% เล่นงานไปแล้วนะเมื่อตอนบ่ายอ่ะไปเชื่อมัวซั่ว 86% โดนนะดูดีๆแล้วโดนนะนาวีโดนบ้านตัวเองนะเขาคนไม่ครบนะมีโอกาสตบต้องได้แล้วนะแต่ถ้าจริงๆสถิติตรงนี้ไม่ควรเอามารวมของพวก Vitality นะเพราะว่าถ้ามันคัดออกได้เพราะว่าเป็นทีมไม่เต็มโดนหลอกสถิติต้องดูว่าใครเฉือนชนะใช่ต้องดูว่าใครเฉือนชนะได้ตำรวจก่อนโคตรได้เปรียบผมว่า Vitality โดนมาเพราะว่ามาคนไม่ครบไอ้แจ็คน่าจะเล่นรับไม่โหดพอเล่นรับแล้วโรเทตไม่โหดเนี่ยมันมีปัญหาแน่ในแบบเนี้ยเล่นไม่เข้ากันกับเพื่อนเพราะว่าแบบนี้เป็นแบบตำรวจถ้าแบบตำรวจโถมมาไม่ได้เยอะจะแย่ Vitality ถ้า Vitality เล่นปกติแล้ว Liquid ไม่โชว์ผมว่า Liquid ว่ะมันมาคนไม่ครบแจ็คเคยอยู่ฟอลคอนมาก่อนฟอลคอนเก่งนุกมันเป็นปัญหาของเรื่องการสื่อสารระหว่างทีมมาสิมีโอกาสซ้อมกันน้อยอะเนี่ยผมมองไปอีกทางผมมองไปในด้านแจ็คอาจจะไม่แบกเข้าใจได้แชทบ้านแดงคุณ Next บอกว่าแจ็คคืออยู่ฟอลคอนVitalityน่าจะกินก็มีภาพตรงนั้นเหมือนกันมองได้หลายด้านเรามาดูกัน 12% ที่เหลือจะเยอะแค่ไหนหนุ่มหาไว้ก่อนรอบนึงจบแบบนี้ต้องใส่ต้องไปโดบสักป่องหนึ่งเพื่อให้ไม่ง่วงในคู่สำคัญเงินไม่ง่วงในคู่สำคัญไม่ได้ฝนตกได้เลยว่ะที่บ้าน
มาแล้วแพ้อากาศฝนตกชัวร์เลยใช่ปะฝนตกปะตกแหละจริงๆก็ไม่ต้องผมรู้เลยผมเป็นคนที่แพ้อากาศหนักมากถ้าเกิดอากาศมันไม่ดีเงี้ยฟ้ามืดมาฝนเริ่มมาพอจมูกผมจะตันทันทีนะมีใครเป็นปะผมเป็นตลอดเลยโรงงานนิวเคลียร์คือนิวเคลียร์พาวเวอร์แพทแบบนี้ให้ใครถ้าตามสถิติจะเป็นของ Vitality นะแต่เขามาคนไม่ครบดังนั้นเนี่ยอีก4คนก็ต้องแบกหนักๆหน่อยต้องดูกันไปว่า Vitality จะเก็บมาได้หรือเปล่าตึงอยู่อะทีม Liquid เองก็ต้องใส่ให้สุดเขาจะไม่ทิ้งอะไรไว้ตรงนี้นะเพราะว่าสำหรับผู้แพ้เนี่ยจะกลับบ้านทันทีครับผู้แพ้กลับนะครับโฆษณาบาสทีวีออสตินเมเจอร์ครับเอาวะ Oh yes, everybody very excited for that Austin Major that's going to be going down next year. Have you ever been to Austin, Stiko? I have. Have you? As a player, yeah. Yeah? Did you enjoy it? I did enjoy it. I don't think I enjoyed the tournament. I think we went last there. But more time for going out, seeing the music, getting the nice food. Austin, แดงหมดทวิสก็เคยอยู่เฟสยุค more of an incredible spot right now นุกวินเลน 100% เหมือนกัน We have gone to that third and final deciding map, which is going to be Nuke, and there is a lot of history between these two teams. ตัวนี้จัดที่สิงคโปร์ครับที่กระชัย This map has featured last time around incredibly close 13-11 Vitality just about edging out ที่เจอกันตอน Fall Final เนี่ยเขาเล่นนุกนะครับเล่นนุกเหมือนกัน Vitality ชนะด้วยสกอร์13-11ครับอ้าวขึ้นสกอร์แบบนี้มันมีความหมายอะไรแปลกๆหรือเปล่าขึ้นสถิติเก่าให้ดูประมาณว่าเฮ้ยสนใจหรือเปล่าไอ้พวกนาย Vitality เคยชนะทีมลิควิดมาก่อนนะที่ Bass Fall Final ด้วยสกอร์13-11เนี่ยพวกนายเข้าใจความหมายหรือเปล่าพวกนายเข้าใจความหมายมันหรือเปล่า13-11 Vitality ชนะแต่ถ้าเรามองแบบเชิงลึกเราจะเห็นว่า Vitality เนี่ยชนะมาด้วยสกอร์ที่สูสีไม่พอนะครับแจ็คฟอร์มก็ขึ้นลงซึ่งเป็น stand in นะครับส่วนแมปที่แล้วเนี่ยเซย์วูก็ยิงไม่ออกด้วย That little bit of a break after that second map of Dust 2. They will be getting to the knife round shortly, where we will be seeing rather who'll be starting on CT versus T side. แต่เมื่อกี้แบกอยู่นะแจ็คเอเปกกับพี่คูปเขาแบกอยู่นะแจ็คกับเอเปกอะแต่เซย์วูเขายิงพอท่อนแฟกอะคิดว่าไงอะเกือบ 90% นะครับในด้าน win probability ครับของ Vitality 88.6 ครับผมเขาตีไป89เลยนะครับเรียกได้ว่าเหนือกว่าในทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นสกอร์ปืนพก4-5 5-4ครับหรือว่าแม้กระทั่ง CT round ครับ T round CT round เข้มจี๊ดเล่นไปทั้งหมด9 ครั้งนะครับในขณะที่ทีมลิควิดเล่นไป12ถือว่าสถิติของฝั่งทีมลิควิดเองก็ไม่ได้แย่นะครับเท่าที่ผมไปดูมาแพ้ทีม Vitality เองก็ไม่ได้แพ้หนักนะครับ13-11แถมตอนนี้เนี่ย Vitality มาไม่เต็มด้วยนะครับไม่อยู่ในสภาพ 100% นะครับไม่ได้อยู่ในสภาพ 100% ดังนั้นเนี่ยแฟนๆทีมลิควิดครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีบ้างหรือเปล่านะครับในทีมลิควิดเคาน์เตอร์ไซด์นะในประเทศเราก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คุณจะได้เตรียมตะโกนเชียร์เวลาเขาโยกยุมหัวครับยุมหัวซื้อวูในวันนี้ I'm actually okay with playing because that is clearly something that they've practiced before, they dry run it before, and that is where they can actually utilize Jax, you know, sending him in, being able to trade him, and lobby crunches are extremely effective way how to disrupt the T side of opponents pretty much on any level. So I'm a fan of this actually. We can hear that they are just about ready to be diving into the knife round. They're just waiting for Liquid to get situated on the other side of the heat stage. For the Liquid side of the equation, any big name that you're putting under the spotlight, particularly for Nuke? Is there any player that you feel like is the real difference maker when it comes to this map? I'm gonna
throw it again to Twist for That's a lot of pressure on this guy, no? I mean, he's playing positions where he needs to be pressured a little bit. So Twist is going to be the one that I'm going to look forward to seeing how he adapts for the CT side, especially. There's going to be a lot of rotations involved from him. Understandably so, he's going to be the one reading the game the most from the actual perspective and having this kind of bird eyes overview over the map of his teammates and then also of the opposition. So I'm going to be seeing Twist as being this rock solid and kind of wanting to see him recover from the Dust 2, which was rather poor. I don't know whether I'm being a little bit greasy, but I really want more from the head-to-head from Ultimate and ZywOo. I think that's fair to say after the second map of Dust 2, which I was saying, you know, it's an Orph's paradise. This is where we're going to see their best work. No, not necessarily. We didn't really see either of them shining super brightly. Didn't really matter for the side of Vitality. How do you think that's going to be going down on Nuke? How does that differ to a map like Dust 2? Well, for Nuke, again, you have this outside and it looks like Orph's paradise, but there's like 7 smokes every round thrown there. So it's really hard to do some kind of impactful thing with Op early on. But however, there are multiple ways where you can aggressively even hot. So I might be actually using this advantage to keep them on their toes and be unpredictable when it comes to aggression on CT side, especially. Knife round just about beginning to decide who will be starting on their favorite side of this particular map. You mentioned Twist in the positionings. When you're an in-game leader and, you know, you haven't been before, you're used to being in those star positions, how do you kind of decide that you're going to be keeping those kind of key areas of the map? Like, what's the process of that? Having the key areas on the lockdown means that รู้เลยว่าใครชนะมีดรู้เลยเมื่อกี้ So if teammates รู้เลยเพราะว่าฝั่งทีม Vitality เฮเพราะ Vitality เฮเมื่อกี้แสดงว่า Vitality ได้สับมีดชนะเลยเมื่อกี้เวลาดีไซเนอร์แมปเนี่ยหรือว่าแมปเหลือนะครับแมปตัดสินเนี่ยเขาจะให้ใช้วิธีการสับมีดครับผมเอามีดเนี่ยมาฟันกันว่าใครฟันชนะคนฟันชนะจะได้เลือกเลยว่าจะเอาฝั่งไหนก่อนแน่นอนว่าอย่างเงี้ยเนี่ย Vitality จะได้เล่นรับก่อนนะเพราะว่าเล่นนุกเนี่ย100/100เล่นรับก่อนอยู่แล้วสำหรับฝั่งที่ได้เลือกเลยส่วนฝั่งที่สับมีดแพ้ก็จะต้องไปเล่นในฝั่งที่เหลือนะครับใจมามากนะใจมากDo you think it's going to be a whitewash like Dust 2? Actually, I still cheer for Vitality here. I think they're a better team, but let's make it a close one. Okay, who's going to พิธีกรบอกว่าผู้ชายบอกว่าเชียร์ Vitality เขาบอกว่านี่เป็นทีมที่ดีกว่าVitality I'm going to give it to JKS. I think he's a pretty good nuke player. We've kind of slept on him, haven't we? I think he's actually a pretty good player, and if you want to get better on the map, ทำไมแจ็คแบกมีอยู่แล้วแทงไปกี่ตัว Yeah, I think ดูไม่ได้เนี่ยต้องไปดูในเว็บ ต้องไปดูในเว็บเลย I don't want to compare him to Nav because it's kind of different styles of play, but I think we can kind of sleep on both of those players. ก็แปลกเลย HLTV ก็ไปหามาได้นะไอ้แมปมีด But I think it's fair enough that JKS super reliable piece of the puzzle, and I'm excited to see if that does indeed come to fruition on this third and final map of Nuke. Well, cross your fingers, Freya. We'll find out who's going to step up for Liquid if they do step up at all. Our odds favor Vitality in this one as they just dismantled them on Dust 2, Mohan. It feels to me like Vitality are powering up to at least win a best-of-3 at this event. And I think that considering the context of the stand-in, to just dispatch of Team Liquid would do good for them. And then they could fall, and we would all just say, well, of course they have a stand-in in Jax, right? But a win here, just kind of one for the road, perhaps is I think the best case for Vitality. I think they can beat Team Liquid. I don't think their road in Singapore goes much further than that. But hell, beating Team Liquid means, of course, they'll have a chance to play at least one more day, and to do so in front of the fans. Put ZywOo on the big stage, get the lights on Jax. Ooh, baby, who knows? We're gonna have our first crowd surf at a Blast Premier event, I think, if Jax makes it to the playoffs. Well, they failed to win Anubis in spite of ZywOo's performance, and then they won Dust 2 despite แต่ด้านทีมลูกศิษย์ปะทะทีม Vitality ได้เล่นฝั่งรับก่อนนะครับในขณะที่ทีมลูกศิษย์ต้องเล่นฝั่งบุกก่อนควันกับลูกเกี้ยงพร้อมกับนับเนตมาครับเปิดใส่ปิงเข้าทางด้านห้องแรมครับZywOoยิงไป2หัวแล้วครับZywOo Makes it look good. แรก2เลยครับZywOoเดือดจัดนับแช่งได้แล้วถอยเลย Despite missing all the bullets he fired back on Dust 2.
So be it. Jax won that pistol round, clutched up, and gave Vitality a quick road to map 3. มายิงแขนครับถอยออกไปก่อน They're cautious about any kind of a heaven wrap. Little do they know, Liquid are entirely up in lobby. You see that Sphinx and Jax working together every single time. แลกกับนับมาครับสวิง They are going forward. เฉือนหัวสวนไปครับทวิส Bomb's going to get spotted. Jax's back has turned a little bit. It's about timing for him. And they're coming in his direction, but the reload buys him some time. Oh, 2 backs turn เข้ามาครับหลังเรียบร้อยก็โมหัวเช็ดเลยครับเหลือเอเป็กตัวเดียวปะทะกันกับทางด้านเจเคสสวิส They know into the back of him, and now JKS ready on the vent. He doesn't know. เรียบร้อยครับมาก่อนครับทางด้านทีมลิควิดได้แพนและยังยิงชนะด้วย Twist on the pistol. That's from a 3v5 after Zywoo gets his first 2 kills. คำทำนายลิควิดชนะพกได้2ยกจบ 5-7 Vitality นำเอาวะ We had some antics, some tomfoolery, น่าเสียดายจัด you know, a laughing Apex ดิสเซวูยิงไป2ให้แต่ไม่สามารถ quick reality check as Liquid win double man อุ้ย disadvantage. ยิงกินหน้า UMP ปืนเท่แชทปืนเทพเลยปืนเทพเลยบอกเนี้ย in this head to head right now. Liquid's inconsistencies, Vitality's stand in. There's a whole layer of unknowingness wrapping up this match. Wonder how they transpose from here. They've got a lot of outside เข้ามาทางเดิมครับ They are spawning ramp. It's going to be a heavy ramp hit. ลงมาแลมแบบเดือดจัดมาแบบมาครบอ่ะ Does he see this? Yes. เขาเห็นแล้วเนี่ยจะดันลงมายิงครับเฟรมเปลี่ยนมีดรีพีคมุมใหม่ครับสวยงามจัดครับแต่แรก1-1เนี่ยหันกลับมายิงอีกตัวไม่ทันเดือดไป Doesn't have to go much further. Could just hold on to the map control, but the scout shot เล็ง whizzes ไปที่ by. ขา No ครับ damage done. No พยายามจะ issue, เล็ง no และดึงเข้า worry. No stopping that bomb from going down. โดนแพนมาครับผม Works beautifully. แพนได้ในราว2ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับจะได้ Vitality เก็บเลยครับเก็บปืนเล่นราวหน้าเลย What's Jax's real name? Is it Jack? No, it is. Oh, I feel like I know this, but I just super French. UMP เอาดิเมทบอกปืนอะไรวะเนี่ย Let me pull that up. It's Audric. One more time. Audric. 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 เซฟครับ Wow. Okay. Last name Jug. Do we have the lore on why his name is Jax? No, actually we don't. I don't. เกือบสวยแล้วเฟรม We've never asked, have we? ได้อีกสักตัวนึง haven't. ออกไปวัดแบบเดือดจัด Audric. ตัดสินใจวัดดีนะ Audrax. It's a bit of a stretch. It's a bit of a stretch. It's like the male equivalent of Audrey. Audrey, yeah. Yeah, Audrey. พร้อม 2-0 ครับผม Vitality เองเนี่ยต้องเร่งเครื่องหน่อยนะฮะต้องเร่งเครื่องหน่อยไม่งั้นได้ขึ้นเครื่องครับไซวูครับออกไปแก๊ปหัวเจเคสมาได้ Settle down, Zywoo. เดือดอยู่นะยิงเอาซ้ายได้ปืนมาเรียบร้อย Apex Background shooting bullets past Apex, who goes in for the free AK upgrade. ได้ AK กลับมาครับ Apex True. SMG. การที่ดันออกไปยิงนี่ตัดสินใจดีมากนะ Alexander เพราะว่า Graham Bell. ตัดออก1บวกได้ปืนดีมาในขณะที่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ปืนเต็ม 100% นะครับถือ MP9 กับ UMP อยู่ยังพอได้ลุ้นอยู่ Moving that ump ever closer. ถ่วง Apex. จอเรื่อยๆครับ Waiting and waiting เย and กิน waiting ได้ and timing it well. ไฟซื้อเวลาไม่ให้ลงสิเกตครับ And then their smoke's gonna fizzle out, and Zywoo's gonna get a chance to nab Zywoo himself another. ไม่วัดต่อ He ครับ doesn't stick around. Ooh, kind of two minds right here. น่าเสียดายครับ I ผ feel ม like there would have been a chance to maybe. There's the rotation though. They freed him up to go downstairs, so Apex is in time. ต้องรีบลงนะครับ He's got a good gun as Apex well. บอก Jax Jax comes down to join him. Here's the rumblings of the approach. ไปไล่ Apex เรียบร้อยนะ Jax on 30-second timing needs to check this. เดี๋ยวไล่30 วินาทีนะ It's a weaker upstairs. ที่เขาจะต้องเร่งตัวเองหน่อยครับทีมลิควิดเวลามันจะหมดแล้วพุ่งเข้ามาเข้าเมนครับ1ศพก่อนเห็นเงาก่อนเห็นไปโอ้ยแล้วแทงให้เพื่อนสวยจัดเลยครับเหลือคนละนิดเดียวเท่านั้นเองครับคนละนิดเดียวไซวูโดนแท็กคนละตัวคนละนัดพอได้แพนแล้วอ่ะดิ
นับครับแผนติดแต่เลือดแบบเลือด5ครับโอ้ยแผนไม่ทันครับนับสวยงามอยู่หรือว่าจะได้แผนแล้วนึกว่าจะแผนเอาตังค์ทันnearly takes down 3 with an MP9. Obviously, the setup for the round. ไหวอยู่เดี๋ยวมิเก้แบ่ง for Liquid, who they lose a player early, but they get all the rotations downstairs. So the fake works out beautifully. Just goes down one man. That's Spinx. มีออฟแล้วครับ ultimate ไม่มีใครกล้าปาดกลางนะเพราะว่ายังไม่มีออฟครับซูบูถือปืนแก๊ปอยู่ออกมาอย่างงี้มีภาพอุ้ยโดนจริงอัลติเมทโดนแท็กแล้วก็เอเปกก็ยิงซ้ำล่วงไปเลยโดนสเกลยิงแล้วตัวนิ่งครับวิ่งไม่ออกตัวระเบิดไปเลยโดนยิงแล้วเจ็บจัดSecret will play a role in yet another Team Liquid round. Jax ลงเขาใส่ไว้ก่อนนี่ And CT is not wasting any time clearing this out, huh? Spinx ค่อยเดินมาครับสปริงได้ไปได้ด้วยนะอุ้ย JKS ครับกดเข้าหัวแหลกมาเอเปกเสียปืนไปครับ Apex takes a step and dives to twists. Looks like this A site's still getting split. You've got 2 players back here. Yeah, this is surprising. There are still options, and Zai will remember just with the scout. Bomb is in the middle of the pack here. Zai will wait for a chance to strike them down. สวยงามจัดครับพีกออกไปได้หัวเลยครับไซวูดีเกิลครับดิ้งกับบานไปดิเอาแล้วเข้ามาหลังไซโลครับโดนเฟรมยิงหัวไปยิงตัวระเบิดไปเลยทวิสลองแต่ไม่ได้ครับไซวูคุ้มค่ามากครับได้ AK กลับไปแบบเต็ม I thought that was what made the most sense. I mean, they killed the secret rotation as well. I thought for sure they go lower in that spot. That was an interesting moment because I feel like you have Vitality sitting upstairs just going, oh no, they killed our secret flank. Now they're going to know. And they have the longest possible rotation. Jax dropped out of heaven. But doubled up back here was perfect. So great read on the situation here for Vitality. สเปย์มาครับวิ่งไวครับเทคได้พุ่งเข้าครับบุกเข้า A แบบดุดันครับเสียไปก่อนครับแต่สปริงแล้วเราเทคได้ครับไป2ครับแจ็คหัวขาดไปเรียบร้อยไซวูพยายามสเปย์ครับทูสโมเก็บเพื่อจะวิสไปได้ครับแผนบอมเข้ามาครับเทคนายลาวครับของจริง Yeah. Oh my gosh, is that the round? They're gonna have one coming up in heaven and lurk outside. มาแล้วครับเทคนายขาดไปนิดนึงครับขาดไปนิดนึงเฟรมรีเทคคืนมาให้ครับเพื่อนล่อบนให้ครับบอกแจ้งเรียบร้อยขาวอ่ะดิเรียบร้อยเลยครับแล้วกระโดดเข้ามายิงครับได้ไปต้องกู้แล้วครับเฟรมเพื่อนมาแบกให้ครับสุดท้ายควันทันนะดิโอ้ยแล้วยิงได้ครับทางด้านนับอีกนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยเฟรม Wow, very few bullets left there for Nafla and he makes it happen. That's a clutch to him. It was a nice move from Flamesy. He jumped to make sure he was running in from. But the second frag with the Tech 9, that's where it just becomes too much. First one, okay, but both upper anchors dying at the same time. And this is with so many Vitality players. 0.33 วินาทีครับ 0.33 วินาทีครับ One of those moments that should have never happened. ตบแล้วโต๊ะตบโต๊ะไปที You can't take down the black lights though. The Sable is sturdy. Will break you. นี่ก็ขายสปอนไม่พักบอกว่า you can't take down the black light เป็นแบรนด์โต๊ะเขาในของทัวร์นาเมนต์นี้ black light ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงครับแต่เห็นมีโค้ดส่วนลดด้วยครับ black light ครับทุบโต๊ะพังแล้วเดี๋ยวสปอนโกรธนะครับห้ามทุบแรงบุกมาได้3เลยครับเซนต์ทีมไม่ควิดอยากแทงเลยซื้อเวลาเพราะกะว่ากู้ทัน 0.3 เองนิดเดียว
แลกมาครับ JKS เกือบพังครับผมแลกกับ Apex Zaiwu finally not working with the scout. You taking up the responsibility of outer. ยามพีค2ยิงครับสู้ Liquid positioning and สู้ยิงเยอะ lower vent play. ยิง6เฟรมยิง7เฟรมยังไม่ดับครับยังไปต่อครับเฟรม Because they think that Spinks is definitely not alone down there. Right? He was just sent forward on an operation ด้านสปริง on เอง his ก็ own. เดินไล่ๆไปครับไล่ๆหามุมเหลี่ยม Try to move forward instead. โหยื้อเวลารอครับทางด้านทีมลิควิด50 วินะ Nothing red, nothing silo, really liquid up in lobby. They're going to go ramp is ไปแรมไปห้องแรมเลยโหแล้วเฟรมตัวเดือดด้วยกับซูวูแปดสวยอยู่ได้มา1ก่อนครับแล้วเพื่อนคำไว้ให้โอ้ยแลกมาแบบนี้ครับตึงจัดนะครับถอยขึ้นทางด้านเนเว่นนาทีครับซูวูเหลือ3แล้วครับทางด้านทีมลิควิด Apex บอกเดี๋ยวเอาเองที่เหลือครับไม่มีได้แพนอยู่แล้วครับ20 วิขอแค่ Apex ยิงไม่พลาดครับเวลาไม่พอครับบวกกับคนก็ไม่พอ 15 seconds they are going to 15 วิครับ Zaiwu can he figure this out He just turned away ได้ยินเสียง oh second guesses it โอ้ยแล้วกดกล้องขู่เลยดิแล้วยิงให้ด้วยอะไซวูอะไซวูแบบไม่ให้อ่ะไม่ให้เหลือยิงไม่เหลือโอ้แล้วกดกล้องต่อหน้าเลยนะได้ยินเสียงเท้ากดกล้องขู่ไปเลยแบบอยู่นะเว้ยอยู่นะเว้ยยิงนะเว้ย yes they do you can upgrade pick those up this is also one of the ไซวูมันเอา what we see from them sometimes หลับแมปเมื่อกี้แต่แบบนี้มาจะจัด some maps they just are really adamant about their outside crosses 4-1ing here ramp sometimes ระวังเผื่อฟอสบายนะ Apex เมมจัด Apex calling to be worried for the force but it's not the case Team Liquid looking to take one on the chin round 7แต่ไม่ฟอสนะครับมีอีเกิลแค่บอกเดียวครับเหลือเป็นกอกล้วนโอ้ขอบคุณคุณอิสระทีวีด้วยปกติภาคโดต้านะครับแต่อันนี้ทำ2บ้านครับบ้านม่วงบ้านแดงเพิ่งเปิดครับยินดีด้วยนะครับที่แวะมาเจอกันซูบูไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับผมบอกได้เลยว่าถือว่าตีมาได้เยอะอยู่นะตีมาได้3ตอนราว7โหดจัดลิควิดถึงแม้จะเป็นเพย์ที่ทีม Virtuality พลาดบ้างนะครับโอเคแค่ไม่พลาดต่อไฟฟอร์เก็บดีเกิลมาจะพีคยิงครับดีเกิลอุ้ยเรานับอุ้ยโดนหัวครับทะลุมาเกือบตายนะครับซิวูApex ครับโอ้ยอย่ากินได้ยิง Apex ล่วงไปอีกเดี๋ยวยิงแย่แล้วโดนกดตังค์กันดิไม่ดีเลยห้ามเลยอีกตัวไม่ควรนะอีกตัวนี้ไม่ควรนะเดินไปเก็บปืนให้ด้วยครับอย่ากินได้เฉือนขาขาดครับโอเคอยู่นี่ทีเด็ดคือเขาซื้อดีเกิลมาบอกเดียวถอนปืนไม่ได้2บอกแล้วไม่ได้รวยจัดด้วยนะฝั่งตำรวจ that's the saying with him yeah because of the 1v4 เพื่อนแนะนำแหล่งซื้อเสื้อทีครับเพราะว่าเสื้อมันสวยทุกตัวเลยปกติไปเดินในห้างเดินเลือกอ่ะ only to him he understands the language of movement it ain't pretty folks pistols again for Team Liquidมีทีมน่าเชียร์ไหมแว่นมีอยู่ผมว่าผมจะเชียร์ไอดองอ่ะThey haven't really had to call on Jax to do too much in this third map so far, but that's because Flamesy's bringing it from Dust 2 forward into the decider of this series as well. Flamesy is officially here. If he can do it back-to-back, then you know my questions about him and my worries really for Vitality. That was genuinely my main reason ดึงมาครับพยายามเอาปืนพกเข้ากดสเปรย์กดแรกอัลติเมทเอาหัวให้ครับคมอยู่ในอัลติเมทไม่แย่เลยWhat are the odds? ซูวูครับ Zaiwu kills Yakinder, but the Heaven player still shot, so that's 2 CTs found out. Nothing สวย you งาม can do จั about ง it though. Poor Naf on his own, and they smoke him off. จะต้องลุ้นในราวที่มีปืนเข้มๆอย่างเดียวแล้วครับทีนี้ทีมก็คือ He's got the bomb. แต่นี่ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะ It's just one player down there. Go ahead. ถือดีเกิลมาได้เกาปืนออกสักกระบอก2เขาบอก Oh, but it's Flamesy.
That's right. ให้ปล่อยเขาถือเงินดีๆเงินครบ Bad half the day's done. Yesterday you said tomorrow. G2 Spirit ใครดี Spirit ปะองค์ดีดองยิงเดือด G2 ยิงไม่ค่อยเข้มวันนี้เมื่อวานยิงไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ That's how the bugs get in. Nap up close. Naf. He's got this one locked in as he goes up 11-4 and makes sure that Nice no try. bomb plants can be had, no kills to be stolen. Now this will be ถ้าทางจะได้เชียร์Watchparty ต่อนะทรงดีมากเพราะว่าลั่นกันทั้งทีมเดี๋ยวยิงดีไม่ได้ยิงแย่โดยเฉพาะไอ้เฟรมนี่แรงไม่ตกเลยไซวูแรงยังตกนะ3 แมปแรงตกไปแมปดัต2แต่คือไอ้เฟรมยิงเอาจาก11แจ็คนี่เป็นตัวสำรองนะครับยิง1ไม่เป็นไรแต่ไซวูกับเฟรมนี่ห้ามเลยไซวูเฟรมห้ามตกเลยครับเกมนั้น G2 วอร์มไปเฉยเลยต้องดูต้องรอดู G2 ฉลองชัยไหมพีกมาครับโชว์ปลายหัวไซวูยิงทวิสต์ล่วงไป Doesn't die in vain because Zywoo finds the climb up. How do you know he's going to do that? Zywoo, he just knows. How do you know? You know what I mean? This guy. He knows you better than you know yourself. Does he know there's one back mini right now, one top silo right now, one cross seeker right now? Yeah, the secret cross. That's the question. But Flameseeker won't answer it as he looks to head downstairs after holding off the NAF play out ramp. That was a key duel because now Zywoo isn't responsible as much for watching the cross. You can just stop the late mini. แต่ปกติเรา G2 ชนะทาง TSpirit ตามสถิติถูกไหม But Ultimate didn't hide the approach down into these tunnels, right? He flashes for the cross and. He's not playing clock. Jack's coming in to pick up the ramp. Where's his like? ไปต่อห้องจกครับผมจะแน่น Ultimate เมงนี่เฝ้าปุ่มอันตรายอยู่ด้วยควันพิษไม่ให้ดูเขินเกมบอกปีนขึ้นมารีเทคเช็คยืนเดือดจัดมุมนี้มุมแบบบนไซโลอะมองไม่เห็นเลยนะยืนบนนี้ยิงเถื่อนจัดแต่ถ้าควันหมดก็ยืนไม่ได้ครับควันหมดต้องรีบลงบุกเข้ามาครับผ่านกระจกแล้วยิงเข้มจัดเลยดิแต่ไม่ไหวครับแจ็คเอาให้จะจัดแจ็คโอ้ยเกือบได้ตัวสุดท้ายครับแจ็คแต่ได้อยู่นะเคสออกมาครับโดนปืนพกของซิวครับผมเทคนายก็ไปด้วยมายิงสวยงามอยู่ครับแจ็คยิงไป2ใน3นะกดโอทีกับที่คุยฐานะภาพกันมายังครับแว่นภาพห่างไปเรื่อยๆแต่ได้อยู่มีลุ้นอยู่ฮะถ้าได้สัก4ถ้าได้สัก5แล้วกันนะสัก5นี่สวยเลยHave an opportunity. He's been pretty good on these like raw duels as well. But that's sort of indicative of how the game is now swinging. Like Flame is suddenly on dust who's way too. เอเปกกินระเบิดเข้าไปเต็มๆครับผม70-40เลือดเต็มเหลือ60ครับนี่ก็เดินไปรู้ลงซีเคทไปเรียบร้อยครับ3คนเอกไนท์ราวอีกแล้วครับAnd then Team Liquid apex in his energy. Ignite but now we're starting to get it. You know, now we can feel him winning again. It was funny because it was worrying because when he was losing, he still wasn't. You know what I mean? Yeah. It wasn't even just about the happy moments. There was just a lack of emotion. Subu. I thought, my God, they've broken him. กับฟาวในห้องล็อกเกอร์ But he's back. He's back in full force. ถอยกลับเปลี่ยนรีพีคมุม Nav. I will see nothing here as the pistols do get ever closer to that hut or the potential for the 3-player ประเด็น burst คือ or that nade from Apex. ความน่ากลัวคือมันเอาแน่ครับซูยิงทวิสไปได้ครับต้องรีบลงแล้วเพื่อนคอสไฟมาดีจัดครับเล่นระยะดีด้วยนะเทคนายบุกไม่เข้าครับโดนเล่นระยะหมดไม่ให้ลองไม่อยากลองใกล้ๆเดี๋ยวโดนแตะหัวแตกสวยงามครับคลีนเลยทางด้าน Watchparty as they post a strong CT side. Yeah, these rotations are สวัสดีครับสุขสันต์วันฮาโลวีนครับวันผีเมื่อไหร่แว่นจะผีรักเราสักเธอ What do Liquid want to try to do now? We've got Mythos coming in with some ideas. You know, one of the Liquid have won was just that สวัสดีครับสวัสดีพี่หว่องนะ upper pop that they pulled off with the ขอบคุณคุณบานาน่าซ่า001ด้วยนะ
And it's the pistol and conversion, isn't it? ขอเวลานอกแล้วครับในนั้นโค้ชทีละคือนาวีกลับบ้านไวเนี่ย Yippee! He actually managed to not. โอ้แล้วยังเคียนต่อนะยังเคียนสเตตของดัต2 7คิวดัต2 Just couldn't go negative one time. ไม่แน่หรอก57นะ Something to point at, but no. ผมว่ามีภาพอยู่ Even and then turns it around on Nuke. แต่ปิงดันทะลุสโมกออกไปนะเกือบจัดดันทะลุสโมกมายิงแล้วไม่ถอยด้วยนะเดือดจัดอะ Good posturing from JKS if he wants to wrap into the A side. เต็มครับเก็บให้เก็บ JKS ไปครับทวิสเกือบตาย Their awareness is so good at the moment. ไม่เข้าแล้วครับออกมาโดนแจ็คยิงแน่ครับแจ็คยิงพังหมดเปลี่ยนมุมยิงทันทีครับแจ็คสเปรย์ทะลุสโมกหาไปก่อน M4 30 นัดอะ M4 รุ่นไม่จุกบินโชว์ครับโดนไฟกระโดดออกมายิงแรกไปครับโดนไฟเผาขาแต่ไม่เป็นไรครับเป็นทวิสครับเลือดเหลือ14 1-3ครับทวิสราว11โดนเนตเกือบพังครับเปลี่ยนปืนกระสับมาทวิสเอาหน่อยไหมเอาโดนแจ็คครับโดนแจ็คตอกเก็บCouple of very hard kills. Like Spinks could have died on the push to Nafly 100%, but he hit a great spray. Every bullet in the last one a little bit through the wall. You had this push on the timing. ไปที่8-3นะครับตอนนี้ He was a hair away from disappearing in. อาการออกจากแคปเทนทีมลิควิดพีเออร์หน้าตาแบบหน้าไม่ดีเก็บอาการไม่อยู่ Were more simple. They knew exactly what Liquid wanted to do from the beginning of the round, and they countered this. I think call from Mither probably out of spawn just to try to make this a mini wrap into an A hit. 8-3 ปืนจัดครับเทเลซิวูครับ14-2นะครับดูเขายิงข้างจัด cheering as they picked up the knife round understandably solid CT side looking to post a 9th a cheeky position here from ชนะมีดมาโอ้ยแล้วเดินชนกันแล้วเสียเอเปกไปก่อนเลยครับ JKS เดินมาเก็บเอเปกไปได้ได้เปลี่ยนปืนครับเป็น M4 จุกแบบเข้มๆหมุดท่อรอไปครับโดนทะลุออกมาเรียบร้อยครับผมบุกเข้า A แตกแล้วนะแผนไปทันทีนั่งแผนทันทีครับซิวูอัลติเมทเฝ้าอยู่ครับหัวโผล่โดนยิงหัวครับผมโอ้อย่างนี้9อย่างนี้ไม่ไป9นะครับอย่างนี้8-4ครับผมโอเคเลยครึ่งแรก8-4นะเอาอยู่นะเอาอยู่นะไม่แย่เลยนะครับสำหรับทางด้านทีมลูกอีกครึ่งแรกนะ8-4 I am the head coach of Team Liquid. I've been involved ไม่แย่ครับ since 2006. ขอบคุณคุณไดโน่นะครับซิดนีย์ด้วยสำหรับการกดติดตามครับผมขอบคุณครับ 2016. I had some childhood friends who grew up at the street next to mine, a few houses down the road. ถ้าได้พกได้อยู่นะ They were playing together as a team. And คนดูบ้านแดงจะ70คนแล้วครับในขณะที่คนดูบ้านม่วงล่อมา650แล้วครับเวอร์มากนะวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลยพี่โตมาใหม่แว่นถามแทน2กล้องน่าจะมาอยู่ส่งนะส่งนี้น่าจะมายาวพี่โตเตรียมมาแล้วไอ้แว่น CS2 บอกเขาย้ายมาไม่เป็นไรเปิด2บ้านดีกว่าเปิด2บ้านเดี๋ยวส่งยอดคู่โหดกว่าแปลกๆนะครับผมจะไม่อ่านพอเดี๋ยวอ่านเลยจะต้องผวนไอ้แว่นเคาน์เตอร์สไตล์2เวนนี่ไงพรุ่งนี้ภาคเคาน์เตอร์ก่อนเนี่ยเคาน์เตอร์เริ่มบ่ายโมงโตต้าเริ่มดึกโตต้าเริ่มเย็นเคาน์เตอร์ยังไงก็ได้ดูยาวๆก่อนไม่รู้ว่าจะดูเคาน์เตอร์จบเลยไหมอยู่ที่ยอดถ้ายอดดีก็ดูจนจบเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน that impresses me the most. One thing is obviously the individual skill, but another would definitely be the discipline, the individual discipline that I see from every member of our team to do what needs to be done, even though it's not always the fun stuff. The three main things as to why you're taking a time out as a coach. พรุ่งนี้มอนทันเปิดล็อกมอนทันเบต้าไหมให้นอนด้วยไหมต้องนอนนะมอนทันเปิด10 โมง
คือถ้ามีเวลาเล่นก็คือเปิดสตาร์ทสตรีม10 โมงเล่นแล้วบ่ายโมงพากเคาน์เตอร์แล้วก็ยาวถึงตี 4โดตาอย่างนั้นเนี่ยกี่ชั่วโมงรวมเวลาตื่นแล้วน่าจะประมาณ17 ชั่วโมงนะรวมแล้ว17 ชั่วโมงเลยนะอย่างนั้นแล้วเวลานอนไม่เหลือนะดูดีแล้วพอหลังภาคเสร็จต้องมีเวลาโตเตะอีกนะโดต้าอย่างโดต้านี่กรุ๊ป2ไม่มีแลนด์นะ ESL Dream League แลนด์นั่นเป็น ESL 1 during the amount of timeouts that you have available. โน้เล่นมอนฮันเวิลด์มันเลยเนี่ย Within the next year, Sleep is for the weak. We help bring No. Liquid back on track to where we No want to weak. be, and that We is strong. obviously being a contender. ปัญหาคือเราถ้าเล่นเกมอย่างเดียวนอน4 ชั่วโมงอะได้ถ้าฟาร์มของแลกหรือว่าเล่นลงแรงโดต้านอน4 ชั่วโมงอะสบายเลยแต่ปัญหาคือเราทำงานเนี่ยมันต้องใช้สมาธิไม่งั้นลิ้นมันจะพันกันแล้วมันจะง่วงพอภาคเคาน์เตอร์เกิน8 ชั่วโมงมันจะเพลียมันจะไม่ไหวที่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องเก็บแรง and hopefully for Team Liquid is exactly what they did in the last round, simply winning one with barely taking any damage. A little timing through the smoke and the hut walkout sprinkles one in for their attempt to take it all back on the defense mode, but vibes at an all-time high for Vitality and 8 rounds in their back pocket. It is. Now, pistols have been very friendly to them. Zywoo has just been such a สู่รอบปืนพกครับ He's 14-3. This T-side pistol could actually dictate the game. I certainly believe in Liquid CT side more than their T-side. 8-4ครับผม Variety ทีลิควิด Unfortunately, what I expected a little bit with their nuke sometimes. It's one of 2 or 3 maps where I think they haven't really figured it out yet. ต้องได้ปืนพกนะครับเทรนนิ่งทีลิควิด This would take the edge off for sure. It's a tense moment, I'm sure, for Vitality, who I know Jax is here on the team. They haven't won a nuke yet with him. Job's not finished. A little bit of posturing going on outside of main ยิง with หนั the กขึ้นไป smoke ครับ play. เห็น Flames เรียบ comes ร้อย through it. เตรียมบุกเข้าเอไวครับกระโดดเข้ามุมตายครับซอยวูบินยิงครับผมเฟรมบินยิงครับโอ้โหเฉือนมาได้ด้วยครับแจ็คส์ Yes sir. Damn. Sat in the back โอ้ of ยิง that 4 site. ได้แพน I feel like Team ใช่เลยครับ Liquid just กลิ่น fizzled จัด That's กลิ่นมาจัด some good aim right there from everyone involved. It's just wild that it was like nowhere to be found yesterday. You know what I mean? Day to day Vitality looks so much better. Oh yeah. Flamesy particularly, and even Zywoo. You know, like Zywoo's like obviously Flamesy's was a poor performance. Flamesy had no help Zywoo had no help yesterday. Yeah. Flamesy should have been better. Apex has just been not really as he can be a bit better overall. Sure, but it doesn't have to be that much better. And then Spinks is just like good here and there. Yep. It's a little awkward, but you know, ใช่ ยิงโหดมาก consistent แจ็ค 3. Of Right? course, yeah. And especially when you have the stand-in, right? It's the classic. It's like your stand-in's going to bring something to the table, but that's when you no longer have the option of leaning on your 5th player. Even if, you know, ถือว่า your fifth, let's เฟี้ยว say เฟี้ยว Messi is the 5th best player. โดนปืนพกแบบนี้นี่หนักอยู่ But you don't have him anymore. เพราะว่าโดนแล้วไม่ได้ยิงสวนด้วยแล้วเขาได้กวาดเกือบทั้งทีมบวกกับได้แพนเนี่ยหนักเลย But hey, pistol kills, they're worth 2 each. And well, they did have an off day yesterday. ตื่นนะแจ็คThat they have turned it around because now it doesn't look like a SMG stand-in's บอก gonna ครับ hold บวกกับ them เทด้า back. ซี Convincing ยากินด้า pistol victories and a ต้องรักไก่กันหน่อย super strong individual level from ในขณะที่ Flamesy. Variety ก็ปืนแบบเน้นๆเลยฮะ To love about the Vitality win conditions. สปริง Spinks doesn't get the best of the ยิงมาไม่ได้ clash นะ towards ไม่ได้ Ramp. เลือดเลยนะครับไม่ได้เลือดเลยนะ AK Threat, of course, of all of a ไม่รู้ sudden เกิดอะไรขึ้น players flying at him, but it doesn't look like And he has Liquid want to pull that trigger yet. And he's still on lower ammo right now. Hasn't reloaded after that first spray. ดันลงเดิน One of the good guns of the round. เก็บยาวครับ He's readying ไป this เลยครับ attack, but ไป round แล้ว open. This is they must be quite aware that it's ไปเผาไว้ oh, actually like the setup here from Liquid. I don't know if they catch the timing. 1 นาทีนะเดี๋ยวเวลาอยู่ They have control side. They can be pretty quick to this flank. Really comes down to this flank, I think. ปิง Yeah, Spinks is not watching for this just yet. Hello. อุ้ย And farewell. Now there's pressure. Now there's a lot of pressure on Vitality. เอาแล้ว So SMG's doing good แจ็ค work ครับ with ยิงสวนมาซิวูต้องรีบแพนแล้วครับ follow-up, coming in with the เพื่อยิง impact, โคเวอร์ไว้เปลี่ยนปืนทันทีฮะ ball going.
เป็น3-3ครับยังหายใจฟื้นอยู่ตอนแรกนี่ตื้อเปิดประตูมาส่งแฟลชสวยครับพีกมายิงได้เป็นไซวูครับผมแจ็คตายแรกมาครับไซวูยิงเก็บเหลือ1-2ครับแต่เลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเฟรมเลือดเหลือ1นับครับไม่มีคิดด้วยครับนับรู้ว่าอยู่มุมไหนแล้วแต่2-1ยิงไป1ก่อนครับเหลือแต่เวลาแล้วครับโอ้โหแค่เล่นกับเวลาก็สบายครับเฟรมเพราะว่าไม่ต้องแลกยังไหวเลยครับไม่ต้องแลกก็ได้เก็บปืนวิ่งหนีฮะนับสุดท้ายไม่ได้เอาปืนไปเล่นนะสวยงามมาก This was a great setup, I think, overall from Liquid, considering the guns that they had, but a couple of key duels. This one versus Zaiwu and Yakinder in Decon, I think, is massive. Yakinder slowed down this fight. He could have actually had a good chance of winning the round, along with Naf, and then the other one was Flamesy breaking out into ramp. 10-4ครับผมราว15 Vitality ยิงเดือดจัดยิงเดือดแบบมาก 3v5 for Vitality just to show now that not only on an individual level do they have it but they're bringing in the X factor แจ็คบอกเล่นรับแล้วทีมได้มาเยอะขนาดนี้เล่นลุกก็คงสบายเพราะว่าบุกแบบมั่นใจเดินจริงอ่ะเดินจริงโอ้โหครับผมนะพยายามจะเฉือน winning a best of 3 and of course at the same time just one single best of 1 win over complexity. And the craziest thing about this Singapore shortcoming is going to be that they started both of their series with a map win, one of them 13-0. And they ended up, not even winning more rounds in that series somehow. This is because they got stopped on the next 2. No nades here for Liquid. Not great guns either. We'll take a blunder here from Vitality. Or something really crafty from Naf, and he did find something good here. Nice angle. ยิงเข้มจัดครับนับ He comes in with the double to Jack, so back-to-back 3v5s is what's demanded of Vitality if this early team momentum ยิงได้ได้ยินเรียบร้อยครับเกี่ยวตัวหลังมาได้ถึงได้สู้ครับ as he lets the first one go through and blindside Zaiwu. Then doubles around. ผ่านมาจะเอาอีกตัว positioning here. Oh, Yakinder, he's โอ้ slippery. ยากินได้เข้าหลังโหดจัด Apex comes back. สวยงามครับยากินได้ Wonderfully played from Yakinder downstairs. ยากินด้ามันเปรี้ยวมากราวนี้ยากินด้าเอาให้เลย to start the CT endeavor here for Liquid. Classy moment from Nafly, picking a perfect spot to catch a lurk. This is a round where I feel like ตัดโอกาส Liquid ตัดโอกาสเลย almost didn't have enough money to justify buying. They came in with almost no nades, 3 MP9s, and now they've upgraded. มองไปถึง OT เอาเว้ย perfectly played เอา from เว้ย Naf, and the second kill to pair with it. Look at นับ this. 5ครับชนะทีม Liquid Look at it. จบเท่าไหร่ดีนะคู่นี้จบเท่าไหร่ดีนะ So ready for Jax. น้ำกับเบียร์กินได้ยิงกับบูดูเลย 13-11 12-6 Frustrating if you're Apex. You go all the way into vent. You clear the vent corner. Just all the walking you had to do right there. พี่ปิดจะทำแอร์ไทม์ช่วยแว่นสบายเลยนะ You get hunted. So tough pill to swallow if you're Apex and ปาไฟซ้ำครับ a chance for a shift ไปบูก็รอไป in Liquid's favor. But it's going to take a step up from someone. Ultimate is right back to the bottom of the board. ผีก็ออกมาครับทวิสแฟสสวยจัดครับได้ซื้อวูอีกแล้วนะเสียซื้อวูไว้ครับ will be now a 4-event streak with a sub 1.0 rating. พยายามวอลแบงเช็คเผื่อได้นะครับเฟรม Was that on the edge of main or straight through the door? It's like towards the front of main, but yeah, he hit it from back here. That was nice. เฮ้ยเมื่อกี้วอลแบงโดนทวิสตายเหรอดูไม่ทัน I feel like a kill like that's when you know someone's really feeling the game. Yeah. If you needed more evidence after 13-11 ครับทวิสยิง30ตัวแผลบ in the flow state, folks. เอาครับ10-5 JKS gonna pop up. อุ้ยขึ้นมาจากซีเคทเลยครับสบายตัว JKS กวาดหมด It's only กวาดหมดเก็บหมด If Liquid play their cards right, they can do this. They definitely can. They got CT side. They have survived that low buy win. There is now บุกยากครับ pressure นุก on Vitality. แน่นอนต่อให้ถืออยู่10มันก็
we can obviously look at ไม่ใช่สิ่งที่ Flames have an even better game than ง่ายๆเลยครับเขาถือ6ครับ6 ต่อ 10แต่แน่นอนครับแบบนี้คือนุกครับผมฟูอีโคครับแต่ด้าน Vitality ก๊อก5กระบอกเลยนะแบบก๊อกเปล่าๆ5กระบอกใช่ครับคุณกระมังอันนี้แมปกันแบบจ๋าๆแบบนุกทีมไหนเล่นดีสุด Vitality เกือบ 90% แต่มาไม่ครบเป็นแจ็คมาแทนเมสซี่แผนอาจจะรั่ว wrote an all chat after he got wallbanged by Flamesy like that. I would love to. He wrote, "Effing lucky kid. It's always the kids, man." Wait, what? He actually wrote that. โอ้ยโดนกรอกครับผม Twist, you're not that old. กระโดดเข้ามายิงจนได้ครับ The wisdom of in-game leadership is aging Twist too quickly. ออกมาพีคยิงครับสแต็กก๊อก5ครับผมได้ปืนไป2กระบอกแล้วนะได้ปืนไป2กระบอกแล้วนะไม่เขาตัวล้นๆเลยนะคือเป็นก๊อกตัวล้นๆแล้วลุมยิง5คนได้มา2กระบอกแล้วนะเสื้อไม่มีอะไรเลยอ่ะก๊อกแบบก๊อกเปล่าๆอ่ะ You cannot simply plant lower. Look at the full kit's utility โอ้ coming โห in. Just forget about it. ถ้าแพ้เรานี้นี่คือแย่จัดเลยนะทั้งทีมลิควิด Nobody has rotated down here at all. 20 seconds, and they haven't even considered it. They're going to go for the full-on retake. This means that Vitality want to win, they got to double up either decon or control side. That's it. If they don't take control of that and they just go for the plant, they play within the ได้แผนเรียบร้อยครับ You got to think they're going จะปิง It's wild. It's แบ่งมุมเลยครับ3คนได้เวลาแบ่งมุมแล้ว fine here. เสื้อไม่มีอะดิ Vitality ต้องยิงหัว Jax turns around. โอ้แจ็คครับออกไปตายตัวนึงก่อนเลยแลกมาครับซิวเหลือเพียงแค่คนเดียวแล้วไม่น่าไหวครับได้1ก่อนครับ1-1นะ1-1แล้วประเด็นคือโอ้ไซวูโอ้โหไม่โดนฟูอีโคก๊อก5กระบอกแบบไม่มีเสื้อไม่มีเสื้อ They had nothing. No way. Sometimes you see a way out. โอ้โหยิงตัวยังยิงเป็นวันอ่ะก๊อกอ่ะ One guy on the stairs. The molly to the stairs is the only thing that stops that refrag. It's so gross, but เขาไฟพลาดอะดิ so good. Whoa. That is แย่เลยครับรั่วเลยทีนี้เฟรมครับยิงหัวเยอร์กินด้ามาได้ด้วย Hold on. At the beginning of the round, did they have any guns? ใช่มันปาไฟแล้วติดไอ้บันไดเพื่อนเลยเข้ายิงหลังไม่ได้โคตรซวยเลยซวยจัดนะพลาดมากเรียกได้ว่าพลาดเลยนะ Maybe a P250. This was literally such a winnable map. วิ่งผ่านไฟไม่ไหวมั้ง 7-10 into your next โอ gun. เคเลยครับสปริงมันได้ยินเสียงเนี่ยมันก็หันยิงทันเลยนะ Even on this round. เลยครับ JKS ลูดมาได้ตัวครับ JKS เหลือ3 ต่อ 4ครับลิควิดยังไหวอยู่นะครับถ้าได้ราวนี้ยังไหวอยู่นะครับถ้าได้ราวนี้แต่ต้องได้ราวนี้แบบไม่เจ็บหนักมากนะ 1v3 with no armor. Yeah, 4K on the round. All rifles. Flamesy gets the Glock kill, and then Zywoo from that point forward had an M4. Simple as that. You gave him an M4. Insane. And he wins. มันสแต็กก๊อกแล้วมันยิงโคมเกินเลยในรอบสแต็กก๊อกโดนไฟไล่มาแล้ว30 วิเหลือพร้อมบุกเองเอาแน่ครับมุมนี้มาชัวร์ JKS ออกไปยิงบุมปีศาจดันออกมาครับ25 วิแต่สวนดึงออกมาครับเดซิวูโดนเล่นกับเวลาครับ JKS เลือด18ครับเพื่อนลงมาให้เลยครับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะดิตัวสุดท้ายครับเป็นไซวูครับผมได้แปนไปด้วยครับเอาสุดจัดครับ12-6แล้วครับมาแล้วครับซีรีส์พอยต์ของทางด้านทีม Vitality มาไม่ครบแต่ใจมาไม่ครบแต่ใจมา
And that is why, dude, I swear Counter-Strike is simply the best. Yeah. Because any round with any tools at any moment, if you believe, ไม่ได้ and if you are ราว as กอง good มั as น the likes มัน of มัน Zywoo, เวอร์ไป On the same day that Counter-Strike came out. แชทราวกองมันเวอร์เกิน Top 2 player for the last พี่ 5 มัน years. มันก๊อก5กระบอกพี่เสื้อไม่มีพี่ไม่มีอะไรเลยพี่ Unreal, man. โดนอีโคแบบ buy your items, ฟูอีโคอ่ะมันโดนแล้วมันไม่ไหวอ่ะโดนอย่างนั้นมันไหลนะเว้ย Oh, you need a stun to set up the ult? Come to Counter-Strike. Get yourself a Zywoo. เราต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่มันศูนย์มันยิงคนฟูวายตายไม่ได้โอ้โหมันไม่ควร That was the one criteria. มันห้ามดิอย่างนั้นน่ะครั้งที่แล้วที่เคยเห็นที่มันในไซบูยิงกับเอเทอร์นอลไฟมันยิงไป5ตัวคนเดียวอ่ะยิง5ตัวแบบเลือดลอยอ่ะ Unbelievable game. We got Stinks and Flame Packs at the bottom of the board here, getting their asses carried by 2 studs in Zywoo and Flamesy. จะถามว่าใครรู้บ้างที่งานบาสมีขายเสื้อไหมจะไปซื้อผมว่าไวท์เทอร์ตี้ไม่รู้นัดไวท์เทอร์ตี้ไม่รู้ว่าเสื้อขายที่ไหนเขาไม่ซื้อปืนด้วยไม่ซื้อเสื้อด้วย The burden of Team Liquid again. Just it's been a rough month as far as the season. 12-6 ครับผมมีปืนแค่กระบอกเดียวครับ JKS ส่วนที่เหลือที่เป็นพกแบบรอลุ้น 5-7 รอลุ้นดักมาได้ครับ JKS ยิงมา2ครับ JKS เอาอยู่ครับ JKS โอ้ JKS เสกครับ JKS เสกมา JKS เสกมาต้องเรียกเพื่อนมาเก็บนะต้องเรียกเพื่อนมาเก็บนะต้องเอานะปืนตรงเนี้ย3กระบอกรออยู่3กระบอกรออยู่รออะไรอะไปพี่ก็มาเห็นเอเปกแล้วครับเห็นเอเปกโอ้ยเธอโดน57ยิงหัวลั่นเลยเอเปกได้ AK เลยแล้วอยู่ๆไม่ต้องซื้อปืนครับแต่ปืนครบทั้งทีมเลยทีมลิควิดเอาดิฟอร์สมาชนะสวนอ่ะ JKS แบกอะดิได้ครบอ่ะ5 คนขอคลีนด้วยได้ไหมอ่ะจะได้มันๆหน่อยขอคลีนอ่ะแบบสปริงตายแบบไม่มีใครตายเลยอ่ะลิควิดอะแต่ลิควิดไม่ต้องล่าก็ได้นะยืนรอได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลย20 วิจะได้เก็บปืนไปเล่นราวหน้าแบบชิวๆเลยมีปืนครบ AK แบบเต็มตัวตีกันนะแต่ต้องซื้อครบอยู่แล้ว It had such a weird feel in the first couple of maps. Yeah. There's just like something off. It feels quiet. Yeah. Everything feels overall quiet these days. Yep. These 2 days. Just like a tempo coming out on Dust 2 felt like มองไปถึง OT felt like they were so afraid to make mistakes. มองไปถึง OT Like there was a certain uncertainty about themselves. But it's from there that they kind of put in placeไม่ OT หรอ this series. ไม่มีคนมารอดูไอ้ Again off of the back ทีม of สปิริตเหรอวะ back to back in performance. They're still in it. เจ็กมาจัสติน Team Liquid gonna have to dig deep. Huge moment for JKS. โอ้โห Still a 5-round difference and elimination เปิดประตูไปครับ every step of the way. It's ผ่าน gonna ออก be มาก่อน fast tempo. กระโดดออกมา JKS เอาคืนให้ครับแล้วตาย3เลยครับสปริงครับเอา JKS ออกให้สปริงยิงออกไปอีกตัวหนึ่งครับเป็น3-2ครับโอ้แล้ว2-2แล้วสปริงได้อยู่นับ8ครับเทเลทีมลิควิดเอาละสิโดนนะลื่นๆแบบนี้ The CTs are sort of back on their feet. This round will still be expensive for them with the 3 frags that come down, but JKS looking to have a map, man. He's been pretty sharp in these past couple of rounds. ขอปิดแบบเทคไนได้ไหมปิดเทคไนอ่ะโอ้ฮีโร่สปริงฮีโร่AK the single rifle round win. We saw JKS set them up with his triple. It is Spinx's chance to shine. ตัวโยกครับไปก่อนเลยตัวแบกโดนไป36 Let's see it. เสื้อหมวกครับฮีโร่ให้เพื่อนแทงแล้วลุมยิง Charge Deagle in hand, Glock behind him. กอก5กระบอกยังยิงชนะปืนนี้จะแพ้ได้ไงเห็นเงาก่อนครับยิงกราดไวครับฮีโร่ตายไปครับพีคลงมายิงมี AK สปริงครับฮีโร่อยู่ครับระเบิดนะต้องรีบหนีก่อนเดี๋ยวระเบิดล่วงแจ็คแจ็คบอกเอ้าตุยอยู่หรอเพื่อนตายหมดแล้วนี่หว่า
We always said the CT side could still come through. ก้าวจริงครับก้าวจริงก้าวจริงไปไวเลยครับ Hero to Zero Trying to piece together round by round. พี่โตกลับมาอีกที Looks like they may have motion for a timeout after this. สวยสวยงาม See if they need the extra time to chat. Look, we're trying to keep it focused. ขยับนะครับขยับตรงขยับตัวกันนะเอาแล้วครับอยู่ๆเกมตึงครับเหลือแค่ราวเดียวครับสำหรับเขาทางด้าน Vitality หรือจะยื้อไปต่อครับอีกยาวๆยัน16ราวกันแน่ One of the final chances to end this season on a high note. We're going to go back บุกเดือดบุกไวครับบุกใส่บุกเลยครับทางด้าน Vitality 12-9ครับปาดเข้ามาเป็นเยอร์กินด้าครับสเปย์กดมาได้แจ็คทะลุไปเหมือนกันครับได้ยิงด้าคืนมาครับอุ้ยแล้วหนักมาไม่เห็นครับสวิตเข้ามุมตายครับแต่ไม่ตายแล้วเป็นเอเปกตายไปอีกตัวครับผม10-12ครับผม It's gonna have to be a little more complicated than that. It might, go all the 24 rounds now if you're going to go for the double upper pops and have them. ภาพ OT มาเลยภาพ OT มาเลยเวลานอกลั่นเลย And this situation's a little messy. This push is so common, obviously, these days. Out to second vent from mini side, you just get such good fights on such good timings and. It really helps that they're feeding JKS, who's having a fantastic CT side. คุณจวยด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามที่บ้านแดง I'm not sure why they want to take the fight to him backside. He's consistently delivered output. ไม่รู้รีบไปไหนครับ Vitality This is given Liquid chances. JKS just touches 20 off of that round. รอฟูลบายราวหน้าครับทางด้าน Vitality เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเต็มตัวครับเทนเนทีลิควิดเพราะว่าเงินเหลือเยอะพอต่อให้ตายแล้วชนะก็ยังมีตังค์ซื้ออยู่นะออกมายิงครับเก็บแจ็คเก็บเฟรมไปครับพีกออกมายิงไม่ไหวครับไม่ได้ใครเลยไม่ได้คนเดียวแล้วได้ JKS มาครับซูวูโดนอัลติเมทยิงตายไปครับเอเปกแค่คนเดียวครับกระโดดมาโดนอัลติเมทเก็บอยู่ดีโอ้บายครับเอาแล้วโอทีหรือไม่โอทีโอทีหรือไม่โอทีเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แล้วรูปหัวเลยครับรูปมือปิดตัวบิดลำคอวอร์มรอเผื่อต้องไปโอที They thought they did something wrong and that's why they lost or they got unlucky. So they tried it again and it worked. They did the mini split, slower into upper, a couple right things in place and they won the round. Sometimes it makes sense to repeat. ฟูลบายครับ Vitality ในขณะที่เทนเนทีลิควิดเองเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ครับห้ามแพ้ครับเทนเนทีลิควิดในขณะที่ Vitality แพ้ไปโอที This is a nice advantage for them. Great damage done. Apex doesn't want to use that full belt. ยื้อเวลาไว้บ้างครับในด้าน Vitality แต่เสียเลือดหนักอยู่ครับ Apex เลือดไม่ค่อยดีนะถือว่าหนักอยู่คุณจะต้องลุ้นให้มือออฟอย่างไซวูครับเปิดออกมาให้ได้ก่อนสักตัวหนึ่ง So the cross is a little bit weak right now. Twist can't actually fight this if they want to go outside. You don't normally see Vitality have problems with time. 1 นาทีครับค่อยๆไป One's here to replace ultimate, so he has to stick ramp. กระโดดลงเมนมาครับยิงแรกไว้ได้อุ้ยแล้วเป็นแจ็คครับยิงเวอร์จะจัดโอ้แจ็คครับเดินยิงครับเจอแจ็คเดินยิงโอ้เวอร์จะจัดโอ้ซีดปากเลยครับแบบนี้ตอกเลยจบเลยอย่างนี้เป็นทางด้านสปริงครับกำหนดตำแหน่ง JKS ไว้ได้ต้องรีบเปลี่ยนมุมทันทีครับเพื่อนลงมาแล้วไป3-4เลือดน้อยมากครับทางด้าน Vitality เอเปกกับแจ็คนี่คนละเม็ดพอครับไซวูโดน2เม็ดพอเหมือนกันครับได้เอเปกมาเรียบร้อยเยกินด้าไซวูครับต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วเหลือ3-3แล้วกระโดดลงไปบีแลมครับข้างล่างมีอยู่เป็นเยกินด้า
โดนเฟรมยิงพังไปครับได้เวลาครับไซวูต้องทำไงไซวูเช็คลองไว้ลงมาโดนเลยหุ้นละทามมิ่งครับโอ้ยนิดเดียวเท่านั้นเองครับเมื่อกี้ถ้าได้ยิงนี่ฟรีวินเลยครับปักแผ่นบอมมาครับ2 ต่อ 3ยังมีโอกาสอยู่ทางด้านทีมลิควิดจะได้ไหมครับต้องมาดูกันไปครับทางด้านอัลติเมทประตูคู่เปิดรอไว้ครับเราดักรอไว้ถูกตำแหน่งรอจังหวะปิดประตูมาครับเราเดินข้ามไปเตรียมขึ้นไปที่บ้านแต่มีคนดักอยู่แต่เป็นเฟรมครับเอาไม่ไหวห้องกระจกรัวออกเรียบร้อยแล้วครับเวลาเหลือครึ่งเดียวเท่านั้นโดนเนตกดเลือดมาครับหันหลังหลบแฟดไปหลบแฟดดอก2ได้ครับไซวูรอขอซ่าหลังมาไซวูยิงไม่ได้1ก่อนแล้วเพื่อนเก็บตัวสุดท้ายมาได้ครับจบไปที่สกอร์13 ต่อ 11ครับทางด้านทีมไวท์ฮอลลิตี้ไม่ไปต่อที่ OT That's what he needs. 2 great maps like that from the stars. Flamesy, Zywoo come together, but who makes it possible? Who closes out? Jax. By the skin of their teeth, Vitality keep their heads here at the Blast Premier World Finals. Relief, elation, understandably so on the side of Vitality, but for Liquid, เนี่ยเราเก็บทางซีรีส์นะเราไฮป์ดอกเดียวพอไฮป์อย่างเมื่อกี้1 ครั้งต่อ 1 แมปกำลังดีคอจะได้ไม่แตกล้อเล่นนะสักประมาณ3 รอบ My heart is actually still racing from this past few rounds. ตึงจัดอะ It all comes down to Jax as well to close it out with the stunning double entry on the positions that แจ็คมันเดินยิงมันไม่ได้เดินยิงเวอร์จัดเลยเดินยิงเวอร์จัดเลยแล้วใครถามเรื่องเสื้อนะคนนั้นยังอยู่ไหมไปชวนคุยเรื่องเสื้อตอนนั้นตอบไวไปเลยจังหวะพลาด I think after 10 rounds they had like something like 30 kills. ดูโดต้าไม่มีลุ้นขนาดนี้ถ้าจะมีคือต้องแบบเกม60 นาทีเราซัดกันบาย10 ตัวถึงจะมีโอ้ยคู่ต่อไปเป็นในด้าน G2 ครับกับทีม TSpirit ขอเสื้อครับ Mezzi, of course, coming into the Blast Premier World Finals. I mean, for Flamesy, I love that we got to saw the resurgence from him because map number 1 pretty quiet. Series yesterday wasn't necessarily his best showing. But the final 2 maps in this elimination series, he was just so clean with so many of these kills. This is the thing, you see that he's taking a lot of duels on his own terms. He's so confident in his ability, and maybe that's part of it coming from Dust 2. And this was kind of an important round where they won an eco right there, and actually he was the one taking the first frag on that. อีก15 ทีนะครับเดินมา and the frags that amassed throughout the whole nuke, super อย่าให้แว่นภาคย้อนคู่ฮิวอีกพอไอ้พันพันเลนิเซียนะทำไมหรอเกิดอะไรขึ้นกดไป100 กว่าคิวมันแดงคู่นึง I think it's a testament also to the side of Liquid for how competitive they did make that late game, considering you did have Flamesy มันแดงคู่เนี่ยมันทำอะไรมันก็ทำได้ I mean, they farmed a lot of เฟรมกับเดวิชใครหลอกกันไม่รู้ first half of the nuke, but at the same time, when it comes to Zywoo, I think his position is always in. ทำไมไม่ชอบไซวูนะไซวูแกน่ารักเป็นโค้ดด้วยดูในช็อตเวอร์เสร็จมันโดนไฟเผาหลังอยู่ไอ้เจเคสมันเลยเดินมายิงหลังไอ้ไซวูไม่ได้โคตรเฟลเลยนิดเดียว It's just wow. Yeah, should we relive that? Should we relive round 17? Because this was a round ขอบคุณคุณโมนาดด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณครับ It might have been a completely different story if Liquid had managed to win that round. We might be in overtime right now. We might be looking at a Team Liquid win. Yeah, I mean, it ช็อตเนี่ยเวอร์จริงไอ้เวอร์จัดอะที่โดนกอก5 คนยิงอะแชทมันดูแบบเป็นไปได้ไม่ได้อะแต่มันเป็นไปแล้วดูออกมา important frag on the Ekandar actually, and there was a little bit of a miscon where Molly actually made it from Twist's hands into the stairs right behind the Zywoo, where there was JK's waiting for him ready to trade, but he couldn't beat his teammates Molly because he would otherwise burn. The fact that he got pre-fire there actually in the angle that is non-existent, it's pretty impressive. I mean, he was trying to stick the C4 obviously, but Zywoo peaked before the smoke bloomed, and that was one of the most impactful rounds we've seen in Vitality. Certainly was. Incredible stuff coming out from Zywoo and the side of Team Vitality. ตอนแรกคือมันสกอร์มันดูเหมือนจะไปแบบไปเยอะๆอยู่ไปสูงๆอยู่แต่สิ่งที่มันทำให้เกิดขึ้นคือไอ้รอบกอง5นั่นแหละโอ้สัมภาษณ์ทวิตเซอร์ A series, Russ, that started off very well in your favor, right? We know how good your leaders can be. We then come on to this Dust 2, and it seemed like you just got stuck again with this, right? We're a bit of back and forth between maps and not knowing where to go with it. What is it like for you when you're going through this?
ทำไงถึงจะผ่านก้าวข้ามไปได้ It's just a fucking disappointment this series มันเป็นซีรีส์ที่เราเสียดายมากไม่มีการคอนเนคกันเลยระหว่าง CT ของดักสอง individual players a lot of saying I'm going to do this มีแบบการเล่นแยกกันไปเลยไม่มีใครคุยกัน but typically city sides is like a team effort so it's a bit disheartening when people are not playing for each other 100% มันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากที่จะชนะถ้าเล่นกันโดยที่ไม่ได้คุยกันเลยก็เลยลากมาถึงแบบนุกมันก็ไม่ง่ายนะถ้าคุณเล่นแบบกลัวก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่จะชนะเขาชกคนในทีมเหรอไอ้ทวิตอ่ะทำไมมันให้ฝัมอย่างเงี้ยทำไมไอ้นี่ฝัมอย่างเงี้ยมันโกรธทีมเหรอโกรธจัดเลยน่ะมันฝัมด่าทีมเลยนะมันด่าใครวะ I just knew from their time like when they had Jax before as a stand-in when we were on Faze that they relied on a lot of A orientation มันด่าใครวะ kind of just like sometimes I toldไอ้ทวิตด่าแน่อะด่าจัดเลยอ่ะมันไม่ควรมีอย่างนี้ในทีมนะเวลาให้ออกสามอะแรงเกินมันอาการมันออกเว้ยว่ามันจะต้องเปลี่ยนบางคนออกการที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยนะโดยมาตรฐานแล้วอ่ะเชื่อผมไหมคนที่ควรโดนเตะคือทวิตมันจะทำให้มันจะทำให้ภาพในทีมมันไม่ดีแต่มันเป็นguys probably running past snap screen. He shoots him like 3 times, gets repeaked, headshotted. กลัวทีมจะแตกอะ It's like I see a shoulder of one guy on the left. I look at him, the guy main peeks me. ร้อนเลยร้อนจัดเลย Like CS nuances combined with just getting too late into the half. T-side nuke is a lot about hitting the right timings and getting the right duels at the right time. ไม่ครับ Liquid แพ้ครับ Vitality ชนะ 2-1 Or like people would lose track of CT players or so, and yeah. CT side, obviously, game's much easier when you get more T rounds on the board and 4 rounds against. เขาดองแคเดียนเอาทวิสมาอินเกมลีเดอร์ให้มันเตะไปไหนนี่มันเกิดอย่างเงี้ยมันถ้ามันเตะอย่างเงี้ยถ้ามันเด้งร้อนอย่างเงี้ยใครเล่นไม่ถูกใจมันก็เตะเรื่อยๆอย่างนั้นเนาะมันไม่ได้ดิบางทีมันเพลเยอร์มันไม่ได้เล่นแย่ตลอดเวลา Now we have even more fucking time after getting knocked out in another event. So if we can't do things right at the next one, then yeah. มี F word หลุดมาบึ้มละIt's rough. I don't want to say we're not clicking because ใช่มันแรงไปการทำแบบนั้น That's why we're confident to be fine, go on to these maps. It's fine. มันต้องรักษาภาพพจน์แล้วก็เรื่องของมูดในทีมการสัมแบบนี้คือมันเป็นการงัดคนในทีมแบบออกมาเลยให้คนทั้งโลกเห็นเนี่ยมันไม่ได้ถูกไหม And I know it's in us, so it's just like yeah, it's there. I just needed to crawl out again. Hopefully you can bring it to life, TRMR, man. Thank you very much. Shout out to Swiss, even in such a tough moment, giving us such an eloquent and insightful exit interview. Kind of reminds me of Alexi B's exit interviews when you feel like he's already done the post-match analysis. He already knows exactly what went wrong with the team, and there's a lot to be building off of, obviously going into the RMR, and fingers crossed the major as well. It almost felt like he was watching the game from our POV because how detailed answers some of them were. It was pretty impressive how he manages to keep an overview over not only the last map but also map that happened 1 hour ago on Dust 2. So บอกแบบช็อตๆเลยแบบช่วง3อินเทอร์วิวแรกนี่แบบน่ากลัวจัด performance from the practice บอกเลยว่า environment into the official เราจะเล่นกันได้ยังไงวะคือมี F word หลุดมาเต็มเลยมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณจะเล่นโดยที่แบบทีมคุณกลัวซึ่งมันไม่กลัวแน่ๆใช่ไหมมันยิงมันกำลังชกบางคนในทีมอยู่แบบชัดเจนมาก and maybe not believing in what the team has practiced before and this is always frustrating for an in-game leader if your teammate is playing one way in practice and then in official games in tournaments where you have to put that practice into actual game plan people are just kind of doing their own thing and that is frustrating. That does mean that Liquid eliminated last place. No! How does that, or does it rather, alter your expectations for them going into the RMR? As Bank said, they're going to be staying here in Singapore to be boot camping and they've got a decent amount of time. แค่คิดว่าใช่แค่คิดว่าแพ้มันต้องแพ้มันเกมเงี้ยมันต้องมองถึงแต่โอกาสชนะไหมมันต้องมองเห็นแต่โอกาสชนะ last place in this event obviously Australia is exceeding my expectation that no time for that but Liquid are actually going home and กี่ทัวร์โมเนสซี่ไงน้องโมเนสซี่อะไอ้ดองยิงเดือดอยู่วะเจอดองไหมไอ้ดองฟุ้นแต่อย่ากินได้ให้มันไปหาหมอตาโหถ้าพูดเราไปแมป3นี่ยาวแล้วนะนี่3 ทุ่มกว่าจะพักเสร็จสตาร์ทเกือบ
เกือบ4ใช่ไหมสตาร์ทเกือบ4อยากได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งไปดูงานเกมอย่างนี้ของเคาน์เตอร์เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่เคยไปเลยโดตาก็ยังไม่เคยแต่ภาคเคาน์เตอร์ไม่เคยไปเลยแต่ก็ไม่เคยภาคโอฟีด้วยเป็นคอมมูแคสเตอร์นาวพูดไม่สุภาพทำไมนาวพิมพ์คำว่าแม่มันออกมาแย่มากเพื่อนในภาคตัวนี้ใช่เหรอจริงก็บอกไม่ได้เดี๋ยวทำงานเดี๋ยวรออีเซลแบงกอกเอาไม่ใช่โดตาทัวนึกว่าโดตาทัวอัพพรุ่งนี้โดตาวันที่1อัพแพทก็อัพคืนนี้ก็มาตรฐานแล้วก็อัพคืนนี้ประมาณช่วงตี 5 ถึง 7 โมงน่าจะมีแพทใหม่ทำไมคนอื่นพิมพ์ว่านาวไม่ใส่ใจไงนาวไม่ได้ดูไงนาวไม่ดูตอนที่ว่าคนอื่นไงแย่มากเอาวันพูดว่าอยากให้ดาวแดงแชมป์มันจะกลับบ้านโฉมเลยอยากเขาพูดไปแล้วดิดาวแดงมาแล้วเรามี V3 เลย V1 V2 ล่วงแย่มากไหนคุยเรื่องอะไรกันเย่ไม่เอาคุยเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องอาบน้ำมาพี่เฟมินิสต์มันโหดเกินพี่ผมเป็นไอดอลผมไม่ไปที่อย่างนั้น Winning is only the goal. We are about to make this look easy. Monacy does not miss. ผมไม่ไปที่อย่างนั้น G2 ขออัพเดี๋ยวขอดูตารางแบบ We are not afraid to face anyone. Pressure only fuels us to perform better. It is with conviction. เมาส์เจอ Vitality End up chewing through the defense. You know what we are คนแพ้ตรงนี้ลงไปเจอเฟส We have shown คนแพ้ตรงนี้ลงไปเจอเฟสไปต่อสาย Asteris No tricks, just treats in our final series of the day. As once more we get to see G2 and TSpirit. ถ้าชนะจะไปรอยาว No elimination in this series, but a spot straight through to the semi-finals is up for grabs here. ไม่ใช่อาบอย่างนั้นดิ World Finals for G2. It's been a story of hopefully righting their wrongs from Rio. นานี่ย่อมาจากนานาชาติแน่ๆ Seeing exactly what they were putting that practice time into developing as a team. But Stiko, this isn't just any head-to-head. This isn't just Spirit taking on G2. This is น้องชิโร่ คมๆเลย one of the most touted head-to-heads throughout the latest age of 2024. And just to bring it into context, Donk is obviously the one running for the top 1 of the year player. It's pretty much first year of competitive Counter-Strike, and he's been donking on everyone apart from one guy, and that guy is sitting right behind me. พอเลยนะ8 OT 70 ลาวคอเจ็บเลยคอเจ็บแบบเจ็บคอ He has his number throughout the
majority of 2024 as the second best rifler, and it's been อาบจริ pretty งนะ impressive how ที่มั่น consistent ใจ he's เขาอาบ been แน่ beating Donk. You can ๆ see แต่ that เผอิญเราไม่ได้ duels อาบ that คน they've เดียวเดี๋ยว encountered ไปอย่างนั้น throughout นะ the whole year has been เขาอาบแบบ 71 2 คนนะ 50 to หรือบาง 21 ที in อาจจะ favor อา of บหลาย Nico. คนแล้วเขาอาบ Open ให้อะ the มันไม่ duels ใช่เรื่องที่ดี 8-4 เลย in นะ favor of Nico. It all comes down to the นิ fact สัย that ไม่ดี he's just better ประเทศ against ไทย this เป็นประเทศ specific ธรรมะ opponent. ธรรม It's โม kind of impressive to see the คุยเรื่องอะไร consistency กัน out of it. Yes, that round conversion was a stat that blew my mind when I first saw that one. Tell me stylistically, Stiko, because you just released a very in-depth video looking at both of these players and exactly how Nico manages to get the best of ปืน Donk. พกยิง How ที has he แมปหนึ่ง managed to ยิง figure เป็น him out? 10 ตัว Because I feel like นี่ he's ก็ the only player that we've seen do it. Obviously, they're both riflers and they're great aimers, but the vast difference is in the roles. Nico being the lurk role on the T side, he's going to be unable to, go for more of a flank position. He's not going to give a chance to Donk in most of these, whereas Donk is that pure entry fragging power on TSpirit. So he's the one encountering Nico for the first time. He's like being surprised by some of the positions. Nico is using คู่หน้าเชียร์ทีมไหนครับ ผมเชียร์ทีม Spirit ครับ It คู่หน้า always has kind of purpose behind it, and therefore Donk's time against เข้า Nico ใจเขาถึงได้มาทำที่ไทย is incredibly hard to deal with. Can you tell me stylistically how these two have kind of matched up in terms of maybe the evolution of Donk as a player as well? Because obviously he วันนี้ไม่ได้ช็อตทำลายคอ โคตรมันอ่ะวันนี้ใช่วันนี้สนุกจัง He matched Nico's highest ever land rating in a grand final back in Katowice. They both at 1.7, which is absolutely insane when Donk was lifting his first trophy. How have you seen Donk kind of develop throughout the year to keep up this consistent level? Yeah, absolutely 2 รอบ reinvented ผัก the way 2 รอบ riflers ผัก are ไว้ให้ playing. ชัด Obviously, คิด the เผื่อ Donk จะไป slide ลอง is แล้วเจอเกลือ the signature move that he's doing. He's being really aggressive. He's making sure that he's all over the map. He's making sure that he is kind of delivering on all cylinders, but at the same time, Nico is kind of like more, I don't want to say stationary, but he definitely requires help from others a little bit to set himself up. And in the end, it all kind of comes down to, Donk being and Donk sliding pretty much everyone, and then Nico finding the perfect counter to specifically this type of counter. นี่ก็เหวอจริงจังหวะแบบยิงจนอีกทีมเหวอเลยนะเว้ยยิงทะลุสโมกอ่ะน่ากลัวจัดอ่ะยิงเหมือนแฮกแมปอ่ะนี่ก็ยิงแบบนับวิจริงๆนะน่าเกลียดมากอ่ะ in between those two and Donk ยิง being แบบ in his first โอ้ย full year of Counter-Strike being so ดีเกิลนิโก้มัน young, ของ it can จริงอ่ะ actually มันไม่ play ใช่ tricks ของ with his ปลอม mind. มาเลย Maybe we should check in with Donk to see how he's เรียว feeling อ่ะ up against Nico. เรียวดีเกิลเพลเยอร์ Nico, looking at him as a player, one of the best rifle players in the game. น้องดอง What do you think of him? คิดไงกับนิโก้ He's one of the greatest players บอก in เป็นหนึ่งใน the CS history. เป็นหนึ่งในเพลเยอร์ที่สุดยอดมากในประวัติศาสตร์ I เลย respect him. So ผมนับถือเขานะ I don't know to be ไม่รู้ honest สิ what to say. Like ไม่รู้ว่าต้องพูด it's ไง like อ่ะ Nico. แต่ก็ Everyone นิโก้ knows, ทุกคนรู้ so ว่านิโก้เล่นไงเป็นยังไง Is he a player you look up to because he obviously plays rifle? Very strong individual player. Is he a player you look at in that way? yeah, I was looking his games a lot, but like I know it's like casual practice for the players who wants to become better, and you're just watching the player who is the best. So that's it. Now, ไอ้ดองไม่ตะโกนแล้วเดี๋ยวนี้ G2, for you personally, Nico ไม่ใช่ versus Donk, นี่ไอ้ดอง he wins a lot of these head-to-head อานูบิส duels. ก่อนครับโอ้โหอานูบิสก่อนแบบโอ้แล้วแบบทะเลทรายติดกันอานูบิสมิราจโอ้ปิดด้วยฝุ่นอีกโอ้3ทะเลทราย So you feel like, is it 3ทะเลทรายโอ้ย maybe scared or not? 3ทะเลทราย Not really. อานูบิสมิราจและนัดด้วยข้าเกียรติทราย But you ready for the challenge this time? It's going to be different. ข้าไม่ชอบทราย I like it. Fingersไม่ crossed ชอบ for ทราย Donk, because yeah, as history would say, Nico always getting the better of him. And is it a question of maybe Donk putting too much respect on Nico's name? What do you think? It might be, but it definitely underlines that it is psychological and mental problem, and obviously, well, แมปแจ้งเกิดเลย is also a mechanical one. อานูบิส but อ่ะ we'll see on the first map. โดนไป8 OT วันนั้นกลับมาพากชิวๆกะว่าตี 1หลับไอ้แซมบอกแว่นเดี๋ยวผมไปแล้วนะตี 1 ครึ่งสรุปวันนั้นจบรอบไปตี 4แมปเดียว80ราวหนุ่มไม่87 11ราวพี่8 OT อย่างกับเล่น3แมปถามจริง spaced out their attack pauses, how they dealt with lost rounds, and they looked a little ตั้งแต่ bit เกิดมาไม่เคยเห็น I think we have seen from them in some of การไปเข้าห้องน้ำก็ได้เห็น the interview obviously with the Donk and Nico is it's just a very interesting conversation.
And Stico's done a whole video on this, watching every single duel that they've had this year, which is really cool. That'll definitely check out. I suspect โอ้ขอบคุณคุณโฟมด้วยครับ คุณโฟมเลิฟ999 placement of all time. And I think that straight up, that's going to grant you a long and sustainable career of being able to beat all the best riflers ever. Because it doesn't take great aim to have good crosshair placement, actually. Just practice and knowledge. But Donk matches up. He's just a bit more quick with it sometimes. And เริ่มกันเลยครับแต่ด้าน G2 ปะทะทีม Spirit ครับผม Spirit อิสราที่สังเกตได้เลยว่าตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเมตาที่คนเขาซื้อดีคอยกันเยอะขึ้นนะซื้อดีคอยกันเยอะขึ้นมากๆฮันเตอร์ถืออยู่ลูกหนึ่งอย่างในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยผมเห็นซื้อดีคอยกันบ่อยมากในรอบพิซซอนะน่าสนใจ Right, that's what Zontix was saying that the time off was going to help this. แบบนี้เป็นแมปบุกนะครับแบบนี้เป็นแมปบุก Spirit เลือกแมปมาครับส่วน G2 เลือกบุกก่อนครับสร้างโมเมนตัมเข้ามาที่เอเมนไฟเผาน้ำครับร้อนน้ำไม่ช่วยนะน้ำไม่ช่วยนะเลยครับมาสยิงไปครับได้ดองได้หมดตี้ครับในนี้เหลือแค่เมจิกส์คนเดียวเสื้อไม่มีครับไปได้เวลายิงเอาตังค์นะ That's straight off peak form G2 right there. And adding quickly, A-Site was a problem even versus Vitality yesterday for Spirit. That's a good point. They never actually รีบไปไหน adapted. แว่นเจิมไม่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 เจิม But that was off of the other side of the map, where Donk was playing. That was off of defaults that didn't end up with the full A attacks in general, but that was a problem. I felt like the rounds they won were the ones Vitality เฉินหัวครับ decided to go to B. Oh, just go defuse. If only it was that easy. If only you could buy time. But time comes for us all. เก็บของเก็บอะไรมา You don't look at clocks, time doesn't exist. เมมจัดเนี่ยวิ่งไปเก็บของเรือ So it's all in our hands. Like this pistol was in because he tore him up as he came flying around that corner. พอซื้อคิดมาก็ต้องเก็บคิดครับคิดมันแพง Talk all the numbers about ต้องเก็บคืนมาให้ได้ versus Nico, etc. and how Nico has the edge, but there's still this like weird undercurrent. บอสบายมาครับในด้านฝั่ง Spirit บอสแบบดุดันแต่ก็บุกแบบดุดันเช่นเดียวกันครับเมจิกขอกี่ตัวดีครับปีกมายิงแขนขาดครับโดนขาวไปครับยาวๆครับเมจิกเบอร์เดซี่ก็เก็บหัวดองมาได้ด้วยโรเทชันมากันบีเลยเพราะว่ายังจนอยู่ก็บุกบีเข้ายังจนอยู่ก็บุกเข้ายามจะเอา57ยิงกดไว้โซนติกขอสักศพได้ไหมครับยิงโดนตัวมาครับเจ็บๆเมจิกเพิ่งจะได้ไปแค่ตัวเดียวจากราวที่แล้วส่วนราวนี้โบโบเลยนะครับโกรนเลยครับร้นโบโบ I don't think it would necessarily like be a it's going to be an explosive finish. It's not going to be necessarily ยิงได้น้อยแต่ฟอร์สด้วยดุจัด Hey man, on a day when Navi gets eliminated in the last, anything is possible. Yeah. เป็นเรื่องที่น่าเศร้านี่ Yeah. ทันเซอร์สแน็ค I have my เก็บ MP9 ไปด้วย about both teams for sure. But I was I think feeling pretty good about what we saw. ไปถึงก็ไปถึงแอสลิสที่เขาให้เหตุผลนะแอสลิสเขามีเหตุผลอยู่ที่เขาฟอร์สบายเขาบอกว่าในแมปนั้นเขาซ้อมฟอร์สบายมาแล้วแบบสู้ได้แล้วชนะเยอะเขาก็เลยฟอร์สรัวๆพลาดจัดก็ถือว่าเป็นวิธีการเล่นที่น่ากลัวนะครับค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว สแน็คเหรอต้องรอดูว่ายิงได้น้อยเฉลี่ยช่วงนี้สแน็คได้ทำผม But if you watch something like that, it's going to permanently, for the next few months, it's going Force to alter some. the way you look at the team because you just saw how bad it was. You really saw how bad it was. I kind of thought, oh, มี2 SMG ครับ they can forget about that. Overall, เจอกันที่ 3-0 ก่อนเลยหรือเปล่าเตรียมบุกเข้าบีอีกทีครับเดินมายาวๆไปครับตีลองยาวๆไปถอยกลับกันเล็กน้อย Mob's not jet lagged. มอสคือไอ้เจ็ตแลกกับทัวร์นี้นี่กลายเป็นของคู่กันแล้วอ่ะโดนล้อเจ็ตแลกกันยาวๆโอ้มอสไม่เจ็ตแลกนะแต่มันมี JL ที่เจ็ตแลกไปนะโดนนักพากย์ชกรัวๆ JL ย่อมาจากเจ็ตแลกวันนี้นักพากย์หลักที่รัว
ผีออกมายิงครับโดนโซนติกเจาะหัว2โซนติกเอาจัดๆครับแล้วบวกปืนคู่ของเมจิกไปอันนี้ไม่ดีนะเพราะว่าเสีย3จังหวะดันกลางแล้วโดนควันปิดขโมยปืนอีกหวานเจี๊ยบเลยช้อปปิ้งปืนเลยแล้วโซนติกที่แบบ57นะไอ้ดองโอ้กว่าเราจะหากันจนเจอโอ้โดยดองเกาหัวขาดอีกafter running as well. I thought Snacks also ran. No. อ้าวไอ้ดองบอกมี AK ใช้ไวอย่างนี้มี AK ใช้ไวเลยไอ้ดองได้ AK ราว3เอาดิ Twist dropped the tutorial on this on X. Give me AK. Maybe you can learn something. Don't care. Just give me AK. Pick up the bomb though. He's out of there. Let's it go. And so Zontic's double ส่วนติกบอกไปหาเองไอ้ดองไปหาเองไม่งั้นให้ป๊าช็อปเปอร์หาให้โอ้โหเอาละสิแบบนี้ไอ้ดองโหดอยู่บอกเลยถ้าได้ถือ AK เฝ้า B คือเลิกบุก B แล้วเลยก็เมื่อวาน Vitality ก็เจอ AK ไอ้ดองยิงไปลาวเดียวแล้วก็พอเลยอะโค้ชบอกเรียกคุยแล้วไป A รัวๆไป A ประมาณ3รอบแล้วค่อยวกกลับมา B อ่ะกันอีกฝั่งก็คือแบบไม่ก็คิดเอาไวท์ทอตี้เมื่อวานเจอคือไม่บุกแล้วอ่ะยิงไป3ตัว AK เข้ามายิงแบบหัวแล้วก็พอไปเลยอ่ะพอไอ้ดองอยู่อ่ะพอเลย Sometimes it's unlucky and sometimes maybe sheมาเลยครับชอปเปอร์เก็บไป2ครับชอปเปอร์โอ้ขาวสวยครับได้ชอปเปอร์สวนขึ้นมาแต่ปัญหาคือเสียไป2โอ้โหวตที่บาสครับให้60-40เลยครับผมส่วนชาวประชาที่ทวิชไม่รู้เท่าไหร่ There's been some criticism for the T sides of G2 as of late. Ancient versus Liquid being the real red flag. 2-1 ครับแต่ภาพแบบกินจะออกไปที่ 2-2 อยู่ครับตอนนี้ That game had the online pundits asking questions. The noticers such as จังหวะบุกคอนเนคเตอร์ครับโมเดซี่สแน็คไปแน่ครับมอสไอ้ดองโรเทชันกลับมากันครับมาดูว่าไอ้ดองจะเอาไหวไหมครับกับตัวเด็ด3คนทีเด็ดเลยครับน้องโมเนซี่ต้องกู้คืนให้ครับไปดองเก็บมาหลังเสาแล้วโอ้ยไอ้ดองยิงแพ้ครับโดนสแน็คยิงหัวก่อนเอาแล้วโดนควันปิดครับผมไม่ได้นั่งรอครับไอ้ดองโดนเขาเดินออกมาก่อน2-2แล้วมอนเดซี่ยิงซอนติกไปได้ครับ 2-3 เอามาได้อยู่ครับเดี๋ยวG2 เล่นเข้มอยู่นะเรียบร้อยครับ AK ที่ได้มาไวใช่ครับเอา AK ไปไม่ได้ยิงโดนสแน็คยิงหัวหลุดไปเลยThat's like literally the scariest moments for anybody facing G2. ไหนว่าดองไหนบอกไหวว่าดองที่ไปได้มาในเรา3ครับคืนเลยครับคืนไวแต่ก็ยังว่าเลยนะครับแบบนี้แบบบุกแบบบุกจ๋าบุกจ๋าโมเดซี่บอกอย่าบังดิผมจะยิงพี่ Guys, it was like clown car commercial. Sorry, like early 2000s. I don't know. Was it the Beetle? I don't know what the hell you're talking. สมติอุตส่าห์ไปหาปืนมาให้ Cruiser, what a whip. ขอเวลานอกก่อนเลยครับทางด้านโค้ชทีม Spirit ขอเวลานอกไวมากนะน่าจะอ่านแผนกันสำคัญแล้วอ่านแผนได้นะอ่านแผนออกต้องรีบสั่งกันก่อนที่ยังไม่ได้สั่งไม่แน่ใจว่าโค้ช G2 พูดอะไรไม่แน่อาจจะปล่อยเกมไหลเพราะว่าสภาพเกมยังดูดีอยู่ไม่กวนน้ำไม่ขุ่นส่งกำลังใจให้เด็กดองครับกับโซนติกดับนี้แว่นให้ใครดับนี้ให้สปิริตครับเลดเกมชนะแน่นอนครับแต่หนีไม่พ้นเนี่ยเวลาดูสปิริตนี่ค่อนข้างอึดอัดนะเดี๋ยวจบแบบนี้ที่บอกผมนิดนึงก็เตือนผมหน่อยว่าให้ผมไปล้างหน้านิดนึงอาจจะลงไปเอาเครื่องดื่มชูกำลังใช่ดูสปิริตบุกคุณจะรู้สึกง่วงแน่นอนผมจะบอกให้เดี๋ยวครึ่
หมดครึ่งแรกผมขออนุญาตลงไปหยิบเครื่องดื่มชูกำลังรอเลยมาแน่ Doesn't take any real risk, and that's fine. You got plenty of time. You get that utility back out the other direction. TSpirit. Donk's even gonna. No, I was gonna say give it up, but he sticks around a little while. ปั่นปิดยาวครับไม่ยอมให้มา The util of his own. ไม่ยอมให้เข้าสเปร์สปีดบุกชาเวลาเล่นบุกสปีดจะบุกแบบ30 วิสเปย์มาครับแต่นั้นฮันเตอร์แลกมาได้ครับเมจิกสวยงามดันออกไปแลกตรงนั้นบีลองถือว่าไม่แย่นะครับ It's a key duel to take and they go 1 for 1 but they come with info as well so now pressure goes back towards Zontix but this side of the map is pretty well fortified you have Shiro here with the op as support a flash for him too but no smoke to block. So again, this entry pack. เลยครับโซนติกเก็บเมาส์มาครับส่วนสแน็คขาวมาครับจุงโดเรซี่ครับเก็บโซนติกสวนคืน3-3ครับชิโร่เอาแล้วชิโร่พีกเรียกครับพีกเรียกโอ้โหแล้วเป็นไอดองครับผมไอดองเอ็กชิโร่โอ้ยมันจังหวะแบบยืนล่อให้ด้วยนะมีพีกล่อแล้วถอยกลับให้เพื่อนยิงเวอร์จัดGoing 1 for 1 for Hunter is worth the information. Keep Shiro on this side of the map. They've had some struggles over here, but this is a good setup that deals with the pops, like keeping Zontix up on the pillar, and Shiro can't get flashed in the spot that he's. ดองชิโร่แอนติเลทัมพีสแลกกันคนละหมัดอยู่ครับทางด้านทีมสปิริตกับ G2 โอ้โหแล้วโค้ช G2 ใช้พลังเลยครับเปลี่ยนเกมกลับคืนเหมือนกันครับโค้ช G2 ไม่รอนะครับไม่รอให้เสียโมเมนตัมโค้ช G2 เห็นแล้วโหถือว่าโค้ชของทั้งสองฝั่งนี่สับแผนกันไวมากเพราะว่าหลังจากที่โดนโค้ชสับแผนมาเนี่ยโค้ช G2 เองเอาเหมือนกันครับเดือดจัดอะไม่มีการปล่อยไหลนะคู่นี้เมมจัดเพราะว่าสำหรับคนชนะเนี่ยจะได้ไปรอในเซมิไฟนอลครับในขณะที่คนแพ้จะต้องไปควอเตอร์ไฟนอลแล้วเหนื่อยแน่นอนสำหรับคนแพ้ไม่ยอมให้เจอด้านฝั่งสปิริตนั้นออนไฟครับคือเวลามันชนะมาบางทีมันจะชนะแบบต่อเนื่องมันจะยิงแบบมั่นใจการโดนเบรกแบบนี้นี่นั่นนอกจากการคุยแผนแล้วยังเป็นการเบรกโมเมนตัมในของฝั่งทีมสปิริตอีกด้วยโดนดีคุ้งที่บ้านแดงด้วย First one lands on bridge. Second one lands in dark. ไอ้ดองอะไรวะปืนใครทะลุหน้าออกมาปลายปืนใครทะลุหน้าออกมาเมื่อกี้ชิโร่เล็งเลยวะLet's see how this setup plays out. Shiro holding the cross. มีควัน2 ลูกนะ Keeps them in sight instead, right? So ได้ยิงสักตัว2 ตัวก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วเนี่ย with the first dark smoke and then what? Put up a wall for the commitment. เดี๋ยวมาดูกันว่าทาง G2 จะ nice try ด้วยมั้ยหรือจะ very good โอ้ยเมาส์ครับดีเกิลยิงหัวชิโร่ไปครับไอ้ดองยิงเก็บมา2ก่อนครับสเปย์สวนคืนสเปย์กดมาหน้าหลังไอ้ดองโดนยิงตายเหมือนกันครับแล้วบุกเข้ามาได้2จริงครับสเปย์ทะลุสโมกมาแล้วเขาขโมยปืนไปได้แล้วครับทางด้านฮันเตอร์1-3ครับมีตึงๆแน่ครับอย่างนี้ขอ1ตัวก่อนได้ไหมสเปย์สวนคืนได้ไหมสักคนหนึ่งอ้าวแล้วออกมาไม่ไหวครับเสียไป2อุ้ยน่ากลัวจัดเลยครับน่ากลัวจัดนี่ขนาดไม่มีปืนนะครับนี่ขนาดไม่มีปืนนี่ขนาดไม่มีปืนเทคนิคอลพอสครับโอ้ยทีมงานครับทีมงานเกิดปัญหาทีมงานเกิดปัญหา I want Nico to try to break this desk I know he can't I went and I checked them they're ไอ้ดองยิงหน้ายิงหลังนะเจอดีเกิลยิงอะบอกได้เลยว่า G2 นี่รอบจนเขามีดีเกิลนี่อันตรายนะครับฝั่ง G2 I think so นิโกโมเนฟี่อะไรพวกนี้ถือนี่ยิงเชียร์หัวขาดหมดนะ You think he's got him insured? Yeah, I mean I think you should for sure. Your mouse hand? Your voice insured? It's not going anywhere. I think we should though. We probably should get insurance. เสียงมาเลยไอ้ดอง3-3ครับราว7สูสีคู่ขี้ตูตีดูดีตึงBut I'm gonna make a claim. บุกชาร์จบ้างครับในนั้น G2 See if this B site gets tested again. Did they not ฟูลไรเฟิลครับ
The vitality game, you gotta go A. You're going to the wrong site, boys. Did Donk not just teach you a lesson with that? นักพากย์หลักบอกว่าเฮ้ยโหไอ้ดองสอนแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ไป A อ่ะไม่กลัวไอ้ดองเหรอดีกันละไม่กลัวไอ้ดองไงไม่กลัวดิเขาบอกให้เขาดันมาไอ้ดองล่วงไปแล้วครับป่าไฟปักเสาไปครับมีมือเหมือนกันครับทางด้านจีทูยิงไหลยิงหัวยิงตัวยิงขาครับยิงไม่โดนครับต้องถอนแล้วครับเพราะว่าเขาบุกมาเข้าเรียบร้อยยกเว้นตรงนี้จะมีคนยิงได้นะเปลี่ยนปืนมาครับทางด้านนิโกรอระเบิดเข้าเซตเท่านั้นไฟดักยื้อซื้อเวลาครับปัญหาแล้วครับสโมกหมดก่อนป่ะสโมกหมดก่อนหรือเปล่ายังโชคดีนะครับที่ยิงสเปรย์มาไม่โดนครับโชคดีจัดแล้วเป็นโซนติครับเอาเมาส์สวนคืนให้หัวขาดแชะหัวไปครับเหลือ2-3ครับแต่เลือดศพเลยครับดังนั้นแต่ด้านสปิริตครับต้องเอาหน่อยครับส่วน G2 ขอซื้อเวลาพอครับอย่างนี้มีคิดอยู่2คนนะครับนั่นคือปัญหามีแฟดอยู่1ลูกครับนิโกเอาโซนติกออกไปให้ส่วนสแน็คเอาเมจิกออกครับแน่นอนว่าชิโร่คงไม่ต้องลองแล้วแต่ชิโร่บอกอยากลองดูครับพี่ยิงมาให้แขนครับยิงตัวแตกไปครับไปต่ออีกตัวได้ไหมเขาเดินหนีแล้วครับกู้มากู้อะไรกู้หลอกไม่กู้จริงรู้ตัวไม่ทันครับส่วนชิโร่ปืนตกครับอย่างนี้Nice kill there from both Nico and Snacks actually. If they didn't get one each. แลกกันเดือดจัดเลยฮะ Could certainly have that bomb getting stuck with the smoke in play. Nice try from Zontix from Ebox with his 2 frags. They did do their best attempt, but it was Nico entries in the end. Second kill from Zontix is really what kind of convinced them to come through. But of course, whenever you put that smoke down towards long, you've got to be wary for the peak over top. Yes. Zontix just kind of approaches it without that. ถ้าจุ่มทันไหมเมื่อกี้ไม่น่าทันนะ Gotta be ready. โอ้ยลานอกเลยครับทางด้านโค้ชทีมสปิริตตึงจัดยังไม่พ้นครึ่งแรกเลยครับใช้ขอเวลานอกรวม2ทีมไป3แล้วนะเรียกได้ว่าใส่สุดจัด In English I'd be able to definitely be closer I think. Yeah, never mind. มันพอดึงโมเมนตัม Forget about it. เกมสูสีแก้แผนโค้ชมันพอแก้แผนมันบวกกันเดือดจริงมันดันเข้าบีกันรัวๆเลยครับฝั่ง G2 มันไม่กลัวเลยนะไม่กลัวไอ้ดองไม่มีการโดนกดอ่ะแต่รอบนี้สวิชไปถึงนั้น A เมนครับไฟกันรัชไม่ได้นะติดไฟเผื่อใครครับดันเข้ามาตามทามมิ่ง And they even have Chopper. I think they are sort of clued into this idea of conditioning that. They're worried about the A side eventually getting hit after what happened yesterday, but I fear that they're เห็นเขาก่อนครับยิงพลาดครับชิโร่เพื่อนต้องซ่อมครับแต่เพื่อนซ่อมไม่สำเร็จชิโร่เอาคืนมาได้1ครับแย่แล้วแบบนี้พลาดแบบไม่น่าให้อภัยครับชิโร่ไม่น่าให้อภัยครับ Hunter's gonna have a 1v1 queued up. กระโดดมายิงแลกกันนานอยู่ฮะเสีย2-3ลองแน่ครับแบบนี้เพราะว่าระเบิดตกแผนแล้วรอเพื่อนได้ครับไม่ต้องรีบเน็ตเปิดมาครับเผื่อได้เมจิกเปิดหมอกไปเดินเข้าซ้ายไปครับเพราะว่ารู้ตัวว่านั่งอยู่ข้างล่างคงไม่ดีเท่าไหร่เขาต้องได้ยิงครับโมเนซี่บอกขอยิงสักตัวได้ไหมรอจังหวะใครพีกออกมาเพื่อนแฟดไว้ให้สวยครับทางด้านโมเนซี่ได้2ไหมครับกำหนดตำแหน่งได้ยิงเชื้อหัวมาแต่ติดกำแพงไปเพื่อนเก็บมาได้ครับเหลือเพียงแค่นิโกต้องถอยยื้อซื้อเวลาครับไอ้ดองมาแล้วถือระเบิดดิไอ้ดองโดนนิโกยิงครับยิงเละไปเลย There's 2 guys that are going to be able to win a 2v3 consistently. It's Nico and Monesi. Beautifully played. I don't want to see it both ways. Yeah, I know. I don't know. I don't. Who really does, to be honest. It's been so fun. I can't really understand how ยิงพลาดแบบจังหวะแรกครับน่าเสียดายมากๆแบบมากๆเลยครับแบบมากๆเลย Slick one from Nico. เมื่อกี้ไอ้มาเลซี่ให้ทำอะไรหยิบออฟไปหยิบออฟอย่าเพิ่งดีใจไปหยิบออฟก่อนพี่ไปหยิบออฟก่อนหยิบออฟให้ผมก่อนพี่เอาละครับตาม SMG เรื่องทีม Spirit ราว9นะครับ5-3บุกมาได้5เลยครับ G2 กำลังจะตบทีม Spirit คาทีม Spirit แมปแล้ว
together. One bit connect. They're not obviously like simple electronic. They're not both just good, but it's like their camaraderie is also on another level. Sure. We thought. Well, I don't think, I don't think they dislike each other. No. But on another level? I think so still. Like when CS2 first launched, I remember watching Monacy geek out and teach everybody all these little tricks and gimmicks, and it's just him and Nico streaming in a hotel room, a prac room together. I can't think of many other duos that I think it's on a really level. had those moments. It's on A level, sure. If they stick together, I think it's on งัด another เข้า level. กลางมาเรียบร้อยครับแต่นั้นฝั่งโจนเตรียมบุก A เนตสวยครับโอ้เนตดีมากๆครับเนตสวยมากๆผีออกมาได้สักหน่อยไหมครับได้ไปไหมไม่ได้สักตัวครับโอเคอยู่ครับเป็นทางด้านชิโร่ครับเนตเก็บมาได้ครับเสียไป2แรก3 2 ต่อ 3ออฟวัดออฟสั้นกับออฟยาวแต่โดนล็อกอยู่นี่ไอ้ดองลองมาดอง on the storage exit, but that smoke grenade over towards Long is just going to keep Magics out of the round, and so ยิงคมยิงคูครับ this is G2 to go up 6-3. They got the เม memo. จิกบอกเดี๋ยวเอาแน่ I think the coolest part is wait. โอ้โหยิงแรกไม่ไหวครับนั้นเมจิกดันออกมาแล้วไอ้ดองพยายามจะเนียนครับจะเนียน Still on the site. Had never left. 6-3 เลยครับ We don't know how much is true or not, but I think for sure in terms of testimony, in terms of Monacy's development, ขอบคุณคุณ I don't know say ด้วยครับสำหรับการกดติดตามผม that have helped over time. I think sometimes when players are this good, you can't really credit anybody else, to be honest. Like Technical pause อีกรอบครับ he did a video with Vitality and ขยับ it was หู like ฟัง his ปรับ first กัน or ไหมฮะ second year, and they're like, so how does it help having like the psychologist and like the the physical coach, and then having your actual coach, and then Apex and all the facilities? He's like, doesn't really help me. They're like, how much have you learned about the game from this? And he's like, not much. It's like, how do you teach someone at that level? Right. But we have seen that Nico has helped Monacy, which that seems like that's something that could have definitely happened. แมปบุกครับแต่โดนมา6ตอนราว10นี่ตึงมากเพราะว่ารอบนี้อีโคครับฝั่งทีม Spirit and basically just about as good as สงสัยจะนับ7เหมือนกันครับ Spirit เคาน์เตอร์นี่เทียร์ 1เลยของ Counter Strike ดีตัวเดือดเลยนะครับตัวเดือดเลยกระโดดออกมาจะเอาปืนเขาครับโดนกวาดหมดฮะกวาดแบบเลือดแทบไม่ลดครับมอฟ Speaking about somebody who's kind of been elevated by Nico, I think ไม่ขาว getting to rifle in a bomb site like B site on Inferno next to Nico. It's awesome to see Mobs kind of come into this project when there was questions about what sort of positions and roles he was even going to be afforded the likes of the other stars on this team. And yeah, definitely. Man, it's really nice to have seen the growth for Mario. OG เคยทำนะ Just a nice little addition to this current G2 project. Yeah. And I think on that front, like Hunter's been his Luigi, because Hunter's given him a couple of his spots specifically. Does that make Snacks Wario? บูบายครับแต่ได้ทีม Spirit 7-3 ครับมาดูกันว่าชิโร่จะเอาให้ไปเลยดองจะตื่นหรือยัง I know I'm Waluigi. Yeah, you're lanky like that. เพราะว่าโดน G2 หนักอยู่ครับแต่ได้ทีม Spirit คุงเรียกได้ว่าตื้อหัวกันหมดฮะตอนนี้แต่พลาดจังหวะสำคัญแล้วพอจนแล้วจนยาวครับเกมมันจะไหลๆหน่อยดอกเนตแบบปีศาจจัด AWP forward as well in the hands of Monacy. They're close on this bomb site. Does somebody step พอกันเลยครับในคู่นี้ไม่ต่างหรอกเรื่องเทียร์ทีมแต่ G2 จะได้เปรียบ Spirit อยู่ได้เปรียบเรื่องแผนแพ้ทางเจอกันทีไร G2 ก็ชนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Donk's been kind of getting owned here playing on the B site. Let's see if that changes now. Playing back default's a little different. มันเทียร์เท่ากัน Usually we're Magic stands. Spirit ตัวนี้ได้เป็นผลพลอยได้จากตัวมันปิดเรียบร้อยครับ
ดองพีกออกมายิงเกือบตายครับผมไอ้ดองรีพีกมุมใหม่ครับโดนไปตายคู่เลยครับไอ้ดอง The rifle shine for G2 No kill and he goes down on the road to an 8th round win and เหลือชิโร่กับซุนติครับผมราว11 gonna have to come through clutch separated จะ but ลองฮะ closer no kit between them at the moment ชิโร่เอานิโกออกให้ครับ There's the ไม่ kit คิด on นะ the ground so that'll be scooped up on the approach to the bomb ยิงมาชนะด้วยครับเนตสวนกดเลือดกดออกไปลดเล็กน้อยพีกออกมาโดนยิงครับผมแปดเข้าซ้ำปิดตาครับกู้ทันอยู่ครับผมพี่คิดนับ4ครับทางด้านทีมสปิริตโอเคครับโอ้โหเข้มจริงครับผมมีตลอดครับมีทุกเดือนอยู่แล้ว Counter Strike เงินรางวัลเท่ากันครับในช่วงนี้ก็คือแต่จะไม่มีทัวร์ใหญ่อย่าง TI ที่เงินเฟ้ออย่างนั้นนะเธอบอกว่าเลยว่า TI ได้เงินเยอะสุดแล้วนะของเคาน์เตอร์อยู่ที่1 ล้านนี่แหละที่ TI จะมีหนักๆหน่อยเคาน์เตอร์ก็จะไปมีตรงอีสปอร์ตด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเชฟฟี่ด้วยแบบนี้เป็นแบบบุกครับถ้าเกิดจบ 7-5 นี่ถือว่าสุดยอดมากๆโอ้ยแล้วขาวครับได้โซนติกมันยูทิลิตี้มันปีศาจเกินครับเทนเนอร์ G2 จังหวะโยนก่อนเข้าบุกคมมากอีก็มายิงแรกครับเก็บเมจิกไปได้ด้วยครับฮันเตอร์3-5ครับฮันเตอร์เกือบตายนะได้แค่เกือบเท่านั้นเองชิโร่เริ่มตึงเขาเล็งกันดักกันอยู่ครับยังไม่ตัดสินใจเข้าเอเมนนะครับถึงแม้จะได้ฆ่ากันไปบ้างแล้วได้ยิงกันไปบ้างแล้วดันกลางสวนคืนออกมาครับชอปเปอร์กับชิโร่พยายามลักไก่ฆ่าสวนคืนซึ่งแน่นอนครับการทำแบบนี้เนี่ยเมนโล่งครับเมนโล่งไม่มีการเซฟเลยทั้งนั้นเพราะนี่เป็นราวสุดท้ายในครึ่งแรกครับมาดูกันว่าจะเป็น 8-4 หรือ 7-5 กันแน่ครับของ G2 หรือ Spirit G2 show presence That's the last piece of util right there between these two A defenders, that solo flashbang. So gonna have to bank on Shiro's off, but currently burned out of both bricks and heaven. Can't really go for a peek. Couldn't stop Snacks from crossing over. เดินเข้ามาเรียบร้อยครับตายฟิวก่อนครับ Snack แน่นอนว่าได้ข้อมูลเรียบร้อยครับ Snack เขาโรเทชันกลับไป B ครับมีไอดองเฝ้าอยู่มุมเดิมได้ยินเสียงไอดองรู้แล้วไอดองเรียกแล้วเพื่อนเรียกให้แล้วนะครับแต่ได้ชอปเปอร์พยายามจะแทงให้ครับแจ้งเพื่อนมาแล้วว่าไอ้ดองอยู่มุมไหนครับผมบอลเนซี่พีกมาโดนไอ้ดองยิงเก่าครับหลุดไปแล้วครับชิโร่เก็บมาให้ครับเป็น 7-5 ครับผมโอ้ยเอเคโกกว่า M4 ครับเอเคยิงหัวนัดเดียวตายใส่หมวกก็ยิงตายครับในขณะที่ M4 ยิงบวกไม่ตายครับน่ากลัวจัดขอไปเข้าห้องน้ำนิดนึงครับ3 นาทีทันแบบหยิบกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังไม่ไหวแล้ว Behind you. City. That's a mid guy. Holy shit, Broky, man, you fucking legend. Can I see heaven? I'm picking city start. 2A1 heaven. Up Xbox. I'm flashing above. I'm picking stuff. Left side up. Same. Dead side. Defuse. Done. Yes! But two cannot be left side. Trying to hold it. Could be middle. On balcony, hold it short. Okay, I won't see one. I'm going down. Banana utility, pushing. I leave. That's the banana. Could be long. The banana. Nice. Second mid player. Big goal! I think I'm on the wall. I will. Short. I need sound. Yabi! The bomb is banana! Sound. He's middle, Totion behind him. Close to you guys. Nice, boys. Nice! Guess where I killed from? Yeah, it's on top of C1 against them. This is the position. It's your balcony. Flash close.
Can you flash cross? Okay. Kitchen. Falling. Two kitchen. Dead AP. I think two kitchen, boys. You can cross. I'll plant. Plant short. One kitchen. Kitchen, one low HP, kitchen low HP. Oh! Backside. Low. Side. แย่ว่ะไม่ได้เอเปกวะ You saw Modi. Yeah, both low. Backside. เคยได้ยินเอเปกแบบ voice com รอบหนึ่งเอเปกด่าเพื่อนนะโคตรแย่เลย Nice. Lol. Nice, Igor. What the fuck? Nice. Come on, guys. Let's get the fucking last tower. Didn't count? กินเครื่องดื่มชูกำลังแบบติ่มๆอะเสียบหลอดกินเท่ปะดื่มกันไหมชัดแบบติ่ม Let's go, bro. You have a lot of AKs ๆล้าง around เลย stairs. ไม่เหลือเลย Maybe 1 HP. เดี๋ยวง่วงแบบไหน8 OT แบบนี้แหละไออนุบิสนั่นแหละ8 OT สุดจัดเลยสุดจี๊ดเลยคู่อะไรนะไอฟอนาติกกับชื่อทีมอะไรนะฟอนาติกกับอะไรนะ Nice, Yano. Don't press it, please. M80 ใช่ M80 ฟอนาติก Back into อุ้ยแล้วคนดู Anubis we YouTube go. 80เลย G2 อะไร hanging on อย่าลืมกดติดตามนะ to a 2 คนที่บ้านแดงหรือเปล่า lead. บ้านม่วงอีก Spirit 600กว่าคน T-side now looking to take over. This is where they did their best work yesterday versus the likes of Vitality. We'll see what G2 can do in terms of holding them back. Spirit wanted to take it here, Mohan. They did. And I mean, 5-round CT is actually okay. It's not like Spirit's best day or anything, but it could be okay. I think it's more so the way they were playing. Maybe Donk could have been a bit more liberal, on the peaks and the swings. เข้าสู่ครึ่งหลังครับผม round 13 ครับ7-5 G2 ปะทะทีม Spirit ครับผม Hunter even had a great half. They were just very explosive and they're looking solid. So it's gonna be a close game. น่าสนใจเนี่ยแต่คนดูเยอะนะคนดูเยอะ Seems like. สบายๆครับรอบปืนพกคนดูเยอะมากนะ Back off. วิช72,000คนดูที่บ้านแดง 40,000 ของช่องหลักบาส Has indeed deterred him. So we go 4 players walking out middle here for Spirit. เข้ากลางยาวครับ Spirit. Rotations are starting to come out towards middle. They're both going to attack. It's 4 players. บอเนซี่ปืนคู่ได้กี่ตัว1ตัว2ตัวโอเคอยู่ครับเพื่อนคอสมาให้เก็บหมดตี้เลยนี่มา4ก็ไป4บอเนซี่แทงแบบคมๆอ่ะเข้าปืนคู่แทงได้3 kills for Snacks. He's nearly neutral. 2 kills to go, Mo. Oh, true. They actually ใช่ทำโซนเราช่องหลักคนดูเลยไม่เดือดเข้าก็จะเข้าตรงนี้ก็คือคนดูถึงจะเริ่มเยอะตอนช่วงเวลานี้เพราะว่านอกดูกันได้ไทม์โซนเนี้ยคนต่างประเทศน่าจะเริ่มดูกันราวๆ3 ทุ่มเนี่ย2-3 ทุ่มได้เป็นเวลาที่ดีแต่ทัวร์นี้เราเริ่มประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงขอบคุณสุดหล่อนะจ๊ะด้วยเนี่ยสำหรับบ้านแดงFor a while, yeah. He calls all the pistol rounds. So they also had a really great pistol round percentage. ขนาดแบบไม่ได้พาเคาน์เตอร์นานๆเป็น700ถือว่าเป็นยอดที่ใช้ได้ I just still never believed that. Like it was some kind of like psyop. ช่องแว่น80 ล้าน It does just sound insane. He would just call pistols. 80 ล้านนี่ขอผ้าคนเดียวพอเนี่ยรวยเลย Snacks, what do you? He doesn't even see him. โฆษณาแบบช่ำ All right. เอาเลยครับ85ครับเดี๋ยวได้ G2 ไหลหรือเปล่า Maybe the 36 map streak ends today. เป็นฟูอีโคครับจะได้ทีม Spirit มีแฟลชลูกหนึ่งนะชิโร่ First time we've seen Anubis between these 2 teams. แจ๊ะชอปเปอร์ตายไปก่อนครับแมปบุกด้วยแมปบุก Head to head, of course, between G2 and Spirit favors G2 immensely. ใช่ครับรายการนี้แข่งที่สิงคโปร์ครับก็สามารถไปดูได้ตั๋วราคา 5,000 6,000 7,000 นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าตั๋วจากช่องหลักทางหลักน่าจะหมดไปแล้วเหลือแต่พวกเว็บขายตั๋วเถื่อนครับตัวผีแต่ตัดมาครับพุ่งเข้าไว้ขอแพนหน่อยได้ไหมครับกระโดดยิงตายไปครับอย่างนี้ไม่รอดครับซอนติแล้วแพนไม่ลงพื้นนะโอ้โหไม่ได้แพนครับน่าเสียดายอยากจะยิงก่อนOne foot in front of the other here. He's doing it, folks. It's a good ใช่ good start here for คนไทยก็เจอพวกโปรเยอะมากเห็นว่าบางคนเจอดองด้วยนี่ใช่ไหมคนที่ไฮแรงมากท็อปแรงของพวกท็อป100เซิร์ฟ4
คนไทยที่เป็นคนไทยก็จะเจอกันรัวๆได้เห็นลงกลุ่มทางด้าน Counter Strike อยู่เป็นผ่านตาอยู่นะครับผมขอบคุณนะครับที่คนในกลุ่มนั้นก็แวะมาดูช่องเรากันเยอะนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องแว่นถึงแม้จะมีภาคผิดพลาดแบบอะไรกันบ้างอย่าพยายามไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นเลยอีกออกไปยิงลองครับเดือดจัดยิงลองเปล่าครับอันนี้เรียกลองยิงหมอเฟียเก็บไปแบบเข้มเพื่อนเกินครับดันออกมายิงไปได้2ตัวนะข้างจัดครับการทำแบบนี้แฟลชสวยด้วยนะส่วนทางทีมสวิตเองไม่ทันได้ระวังแฟลชเลย3-4ไปครับดึงยื้อเวลาไว้ไม่ยอมให้เขาดันกลับมาในคอนเนคเตอร์ครับเอาแน่ครับที่บีไซด์มันปิดไปยาวๆไอ้ดองยิง73หนักเลยบอกให้อย่างเงี้ยใช่ไอ้เมาส์จริงดีจริงครับคุณสุพิม Like you look at Monacy in the spot. 14-7 อ่ะ You know he's gonna make something of this. ยิงตีคู่กับมอนเนซี่ไปเลยครับสแน็คยิงฟรีมาได้ด้วยนี่แล้วเก็บเงินยาวๆผมโอ้โห MP9 ครับยิงเก็บตังค์ไปครับสแน็คแปดยิงเก็บมาครับพยายามจะยิงสวนไว้ให้กันอยู่ครับผม G2 อันตรายจัดตอนนี้เหลือขอเวลานอกรอบสุดท้ายอยู่นะครับทางด้านทีม Spirit แต่น่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Whether it's the pistol rounds, the setups here. สวยจริงจังหวะแฟดโดนคู่อ่ะอันนี้ต้องชมคนแฟดนะสวยมาก13-0ให้มันเป็นความฝันไหมมันไม่เกิดขึ้นจริง13-0นะมันไม่เกิดขึ้นจริง Clock's ticking to your spirit. Spirit ครับ10-5เหลือเวลา1นาทียาวๆครับบุกตามสไตล์ Spirit แต่โดนเขาดันออกมาครับโยกเลยครับหัวโยกไอ้ดองเอาเลยครับไอ้ดองโอ้ยดองยิงไม่ได้เลยครับแย่แล้วโอ้โหจังหวะซ่อนเข้าฟันพอดีด้วยครับสวยจัดเลยฝั่ง G2 อันนี้ไม่เกินจริงเลยครับที่ G2 เขาเรียกว่า counter play ของฝั่ง Spirit มากดูเหมือนจะเป็นเรื่องของ play style นะที่ counter play จัดดังนั้นทีม Spirit เองเนี่ยถนัดเล่นบุกกับเกมช้าครับแต่ดูเหมือน G2 บางทีจะมีนอกจากแนวรับที่แข็งแกร่งจัดแล้วยังมีจังหวะดันออกมายิงแบบเวอร์วังมากๆเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยรู้สึกว่า utility ของฝั่ง G2 คนเซตแฟลชเซตอะไรนี่เฟี้ยวจัดอะเซตแบบคมจัดโดนหนีบครับ11-5 ครับ We got everyone on the board positive here for G2. Is that what we're seeing? เหมือน G2 ที่แพ้ทางนาวีมันมีแบบเรื่องของโปเกมอนกอลสารอยู่ครับแพ้ธาตุแพ้เพย์สไตล์ซ่อมไม่ไหวครับโค้ชขอเวลานอกเลยรอบสุดท้ายของทางด้านทีมสปิดโค้ชโกรธแล้วหน้าแบบหน้าโกรธมากไอ้ดองบอกว่ายิงไม่ไหวดันไปไม่เห็นสักตัวแล้วก็ชิโร่กับหมอนของเขาทำไมชิโร่ต้องพกหมอนมาด้วยแล้วเขาต้องพกหมอนใส่กระเป๋ามาป่ะหรือเขาเอาหมอนแรนดอม just random pillow คือยกมาจากโรงแรมแล้วเอามาซ้อนหลังได้ไหมขอบคุณคุณวัชริตด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามที่บ้านแดงผมเห็นตลอดเลยชิโร่กับหมอนขาวเอาเลยฮะ Spirit แผลรูดแผลยาวครับขอสักลาวให้ชื่นใจได้ไหมฮะโอ้โหไหลจัดครับจาก 7-5 ป่ะตอนนี้ 11-5 แล้วไอ้ดองครับทะลุสโมกมาได้นิโก้ครับพยายามเซตสโมกก่อนครับซอนติก
เอเมนเรียบร้อยให้ซอนติกเฝ้าขึ้นตัวช้าครับตามสไตล์สปิริตเนี่ยสัก40 วิค่อยไปอีกทีบางราวเองก็รอถึง25เนี่ยค่อยไปเลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่ารอกันแบบอึดอัดครับซึ่งตรงนี้ใน G2 ผมเดาว่าทำแผนมาได้ดีมากคือไม่มีรั่วเลยนะครับเวลาเจอสปิริตเล่นช้าใส่คือเล่นแบบใจเย็นสวนเลยดันเข้ากลางมาสวนครับไปกดดันรอพยายามเผาหาเดินหาโมเดซี่เล็งดักรออยู่ครับอุ้ยแล้วเป็นโมเดซี่ครับยิงชอปเปอร์มาได้ครับแบบเต็มAnd last time it worked. This time it puts pressure on Spirit to get into the B site with nobody actually succeeding out. ควันปิดมาครับสเปย์ตามทามมิ่งมาสเกือบได้ครับจังหวะดีสุดๆรู้นะว่าอยู่ปัดเปลี่ยนมุมมาครับโดนดองยิงหัวตายมอเดซี่โดนไอดองอีกแล้วครับเกตดองครับซอนติกเป็นในด้านฮันเตอร์ครับเข้าหลังมาได้ฮันเตอร์หลังในหลังอีกทีครับผมโดนชิโร่ครับเจาะหัวแตกขาดทันทีสแน็คครับ1-3ถึงแม้ว่าเลือดจะต่างกันมากๆแต่คงต้องเซฟอยู่ดีครับสแน็ค Sure, Chopper doesn't get the success in middle that we saw versus Vitality, but Donk doubles down. That's the perfect example of setting up in a post plant where they've got the smoke down on the right side. They have players holding down the other trophies for him, so he can focus forward on the only gap. ดังบอกผมยิงได้แล้วนะพี่ Play it like a violin. Every single time someone walks in, a little หลังแสดงว่าไม่เป็นไรแสดง headshot. ตัดสินใจได้ดีแล้ว spot, obviously. แค่การแบบสัมผัสไหลก็ทำให้ใจร้าวรานกันได้การบุกช้ามีทั้งข้อดีข้อเสียผมมองว่าถ้าคุณคมพอมันทำได้แล้วคุณต้องคมพอนะคมแบบเฟเวอร์ลิตทำอะไรก็จะดูไม่ผิด For Donk specifically, but it's not enough to give Spirit odds in this game. They need to prove a little bit more. ไอ้ดองมันเป็นเด็กมหัศจรรย์อายุมันน้อยแล้วมันยิงเวอร์มากในหลายๆครั้งนี่มันยิงโปรในระดับเดียวกันยิงดิ้นเลยนะแต่ถ้าเจอพวกระดับท็อป10ด้วยในบางทีผมว่าไอ้ดองไม่ได้ยิงแบบขนาดนั้นนะแต่ยิงดีอ่ะยิงดีอุ้ยชิโร่พลาดไปเสี้ยววินาทีครับนี่ตัดสินใจกดยิงชายนักพากย์หลังนี่บอกชูดเลยครับลุ้นไปด้วยครับนักพากย์หลักScooping up a little bit more utility, taking an additional smoke over towards long A so that it frees up the Nico Modesty duo towards middle. ผมก็คิดถึงซิมเปิลเหมือนกันครับคุณมูลชัยยามยิงครับยิงกดยิงคู่จังหวะเงาครับโอ้ยเอาแล้วครับไอ้ดองซ่อมเรื่อยๆไอ้ดองซ่อมให้ในจังหวะที่เพื่อนดูเหมือนจะพลาดไอ้ดองซ่อมให้ยาวๆเลยนะแต่เพราะอีกทีมก็พลาดด้วยเหมือนกันครับในจังหวะที่พีคไปแล้วยิงไม่ได้ครับโมเนซี่พลาดแบบไม่น่าให้อภัยครับแบบนี้4-3ครับไหลลงมาคาน้ำซอนติกยิงสแน็คไปได้ไปต่ออีกนึงเล่นเอเมนครับไหลเข้า A ทันทีซอนติกขอเก็บข้อมูลกันหน่อยรู้ว่าอีกฝั่งเหลือน้อยครับวิ่งเข้า A ไปแล้วไหลเข้ากลางสวนเหมือนกันครับทางด้านดองบวกกับเมจิกส์พาบอมเข้า A เรียบร้อยดูเหมือนทางด้าน G2 เองจะอยากหันกลับมายิงด้วยสักหน่อยนะเผื่อเดินเจอใครครับฮันเตอร์และมาส์เขาจะแพนไปได้แล้วครับขอสักนิดนึงครับขอสักนิดนึงใช่ 2 shots missed in a row, that doesn't happen very often. So they'll have to ของนี้ฝึกกันได้ count their blessings, but at least they got ของนี้ฝึกกันได้อายุน้อยๆแล้วยิงได้ขนาดเนี้ย It could have easily been Monasty's เหมือนสตาร์นิกที่มาแล้วแบบสตาร์นิกของโดตาที่มาแล้วแบบอายุยังน้อยอะแต่น้องเล่นตั้งแต่อายุติดเดียวนะเริ่มคือเฟอร์วันเวอร์เกินนะมันเคยขึ้น1 EU มันก็เกินแล้วโอ้ยิงไอ้ดองล่วงเลยไอ้ดองบอกผมปืนตกพี่ปืนผมตกพี่ goes back to the favor of Donk over Nico in the head-to-head is going to slowly erase that narrative that Nico's got his number. Yeah, but he's like 2-1 down. It's a lot. It's going to take a while. A few games for sure. Definitely. It's interesting because Nico is, but one by one. He's like top 5 still in the year. So he's still around the right numbers, but yeah, kind of traditionally where you find the best rifler of the year. Yeah. Now we got 2 riflers in top 5. It's awesome. Hell yeah. Uncharted territory. CS2 for life. In 2024. น้องมาตั้งแต่ตอน14-15
ยิงเข้มเนาะเปิ้ลแกกลับมาแข่งให้ฝั่งทีมฟอลคอนนะครับล่าสุดก็มาในฐานะตัวยืมก่อนตัวเทสถ้าเวิร์กก็บรรจุแต่ผมว่าเวิร์กอยู่นะแกยิงเวอร์ไม่ล่าสุดแต่เพื่อนไม่เอาเท่าไหร่ครับเรามาดูกันว่าเพื่อนจะปรับตามได้ไหมให้อารมณ์แบบอัสเซอริสนะครับให้เวลาสักนิดหนึ่งก็คงดีขึ้นแต่การแข่งขันกับเวลามันก็เป็นสิ่งที่ต้องเสียเงินครับเสียเงินกับเสียโอกาสไปก็ต้องมาดูว่าทางนั้นผู้บริหารของฝั่งเคาน์เตอร์ไฟท์ฟอลคอนเขาจะจัดการยังไงนะตรงนี้รอดูอยู่ผมนี่ตื่นเต้นเลยกำลังทำใจรอได้ภาคซิมเพิลสักรอบหนึ่งแบบยิงแบบพรำๆเลยอะกระโดดมาครับหาข้อมูลชอปเปอร์เนตสวนคืนไหมไม่โดนใครเหลือไม่พักเลยว่าแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีนนะไม่รู้ว่าเราควรทำอะไรดีครับฮาโลวีนนะเฮ้ยเป็นผีรอบนึงตกใจป่ะตกใจแล้วนะทิกซอร์ทีมีใครอยากให้ลูกอมแว่นไหมยิงออกมาครับยิงไปได้ครับดองสเปซสวนไปครับผมยิงต่อเนื่องครับดองครับหมดยิงหมดครับสับยำปืนพกก็ไปดองบอกเปลี่ยนปืนมายิงต่อเลยได้ไหมพี่ไหลยาวมาครับด้านสปิริตบุกเข้าต่อเนื่องครับผมจาก5นะครับนึกว่าจะโดนปิดยาวตอนนี้ไหลมาถึง8แล้วครับได้ภาคโซจีนเหรอครับไม่สิไม่รู้ว่าจะขอยังไงด้วยซ้ำเมเจอร์จีนตรงไม่รู้ว่าจะขอยังไงที่มันเข้าไปดูในเกมได้ถูกไหมเมเจอร์จีนแต่ผมว่าเราต้องขอ permission บ้างไม่งั้นเดี๋ยวช่องปิวถูกไหมแย่มาก A couple important moments on that mid bridge as Spirit's T side has unfolded. ยามหาครับหาโอกาส Both the success and shortcoming of G2, but now it's just a whole ton of smokes and an early support system for Snacks. Nico trying to move down into the A site, but still keeping eyes on mid, right? เราจังหวะเผาเข้าครับเผาเข้าเช็คมุมเปิดแฟลชซ้ำเข้าครับสแน็คแจ้งเพื่อนทันทีว่าโดนครับยูทิลิตี้มาต้องหันมาช่วยครับเทนเนอร์นิโกแล้วทิ้งปาชอปเปอร์ครับอยู่บีแค่คนเดียวอยากจะสู้เอเมนแต่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะผมมองว่าเป็นมุมที่มีโอกาสเสียหายเยอะนะเสียหายเยอะไม่มีใครดันกลางเข้าไปเรียกความกดดันด้านข้างด้วยนะเท่ากับว่าตอนนี้ในเอบุกยากมากจะพยายามยิงแกรบดูครับยิงแรกดูชอปเปอร์ก็ไม่มีใครกล้าเข้ากลางมันอันตรายเกินครับโดนในโมเนซี่ล็อกเขาอยู่ด้วยถ้าจะเข้ากลางไปในอาจจะต้องเสียยูทิลิตี้เยอะพอสมควรอยู่30วิตามสไตล์ครับเตรียมเอาแน่แล้วแบบนี้ดันออกมายิงสู้ครับทางด้านนิโกจ้าอย่างนี้ยาวนะอย่างนี้ยาวนะดันออกมายิงโอ้โหใจร้อนเองเลยครับทางด้านนิโกหมดครับโดนกวาดหมดโอเคอยู่ครับเมาส์ยิงได้ครับเปลี่ยนไป AK ครับเมาส์จะมายิงเอาจนให้ด้วยครับไม่ยอมให้เขาถือ AK ครับไม่ยอมให้เขาถือ AK จะเอาจนให้ได้ครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงครับ AK เดินต่ายตามหลังมาได้ยิงแบบคมๆครับไอ้ดองหันหลังมาก็ยังยิงหัวได้ครับโอ้ That's pretty solid. That was the system working at its finest there with all the pressure in place.It looked like G2 were making a ton of right steps. Hunter ออกไปยิงเขาพี่นิโกโอ้ข้างในบ้านชิวๆเมื่อกี้แต่ใจร้อนนะดิอยากได้อะดิรอจน20 วิอ่ะโค้ชขอเวลานอกเลยเมื่อกี้โค้ชแค่ตีแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตาสบอกเอ้ยทำไรนิโกอย่าได้เราไปนะอย่างนั้นนะเมื่อกี้โอเคแล้วเมื่อกี้เราดีมากแล้วเมื่อกี้เราดีมากแล้วYou brought it up. There was a lot to be desired over towards that B site with the way he just kind of felt. He felt like ไม่แน่ใจว่ารอยอะไรไม่เป็นรอยอะไรเกิดแล้ววะไม่ก็เป็นแผลตอนอายุเด็กๆทรงๆไอ้ดองยิงเดือดนะมันอุตส่าห์ใจเย็นจนเหลือแบบ25 วิสุดท้ายแล้วลองออกไปพีคดูวินาทีที่เขาตัดสินใจดันออกไปคือวินาทีที่พลาดมากนะเพราะผมว่าโฮอยู่ในบ้านโฮอยู่ในไซต์มันโอกาสยิงได้มันเยอะกว่านะทีนี้จนยาวเลยครับจนยาวเลยครับวันที่3เกมเหนื่อยอยู่เอาเรื่องนะ
full anti-eco. To the difference and ก็ต้องมาดูว่าวันนี้จะได้เห็นไหมเพราะว่าถ้าสปิริตได้ในอนูบิสเนี่ยผมว่ามีโอกาส3 เกมสูงมากๆสูงมากๆแบบมากๆเลยอันนี้บ่ายโมงนะปกติ4 ทุ่มครึ่งจบแล้วนะเมื่อวาน4 ทุ่มจบนะเพราะว่า20 ใช่ไหมวันนี้ดูท่าจะประมาณเที่ยงคืนอะถ้าหนักหน่อยก็ตี 1แต่ไม่น่าถึงตี 1นะไม่น่าถึงตี 1 G2 even do. Yeah, they've been crafty mid setups. They just don't have like the utility right now. กระโดดมาปืนคู่ครับโดนแม็กเทนเสาไปครับชอปเปอร์ติดขาวไม่เป็นไรครับผมแลกมาดีโกดีเกินครับไว้ใจได้จริงๆดันออกมาเอาปืนด้วยนะครับโอ้ยเดี๋ยวชิโร่ก็ซ่อมคืนให้ครับเสีย2เสียหนักอยู่ครับหยิบปืนสวนคืนมาพยายามจะสเปรย์ยื้อดึงไว้ฮะไม่ยอมให้เขาหยิบปืนไปอุ้ยเมาส์ครับยิงชิโร่ล่วงไปเลยครับแย่แล้วครับ2-2แบบนี้อันตรายอยู่นะครับอันตรายอยู่นะครับต้องติกสวยงามโอเคครับเมาส์ไม่น่ามีอะไรประหลาดแล้วนะครับยกเว้นเมาส์จะยิงหัวให้ซึ่งมีภาพอยู่ Mob's last seen on this push towards Donk and now Zontix can chill and ถามถ้าไปเยสแบงคอกแล้วงานเลิกหลังพีเอสปิดจะกลับบ้านทางไหนดีครับแท็กซี่ฮะแท็กซี่เลยก็วันธรรมดาผมอาจจะขับรถไปไม่รู้ว่าแต่ไม่อยากขับรถเข้าเมืองเลยวะมันค่าจอดแพงหาที่จอดยากด้วยตัวมันแพงตรงนั้นนะไปแพนครับไปดอง10 วิหาปืนครับได้ออฟมาเรียบร้อยมาดูดิว่าสปิริตจะทำท่าไหนเอาแล้วเห็นนะเขาได้ออฟกลับไปนะซึ่งผมมองว่าดีมากนะสำหรับเมาส์ได้ยิงได้ออฟกับส่งผลเยอะมากในการที่เมาส์ให้ตายในราวนี้แล้วได้ออฟกลับไปส่งผลเยอะมากๆในเรื่องของการเงินของฝั่ง G2 ทีมสิทธิ์ใครเล่นไม่ดียาโทโร่รอเสียบทำเล่นไปกลายเป็นแข่ง 2-2 มาแล้วนะยาโทโร่ของโดนัททัวร์ใครมาไม่ทันเขาแข่งจริงๆนะว่ายาโทโร่โดนัททัวร์เราได้แชมป์ด้วยนะเป็นทัวร์โชว์แมตช์ 2-2 นะครับขอบคุณคุณ if you ด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณครับเขายิงนะและยาโทโร่คนเดียวกันนะฮะไม่ใช่ยาโทโร่ตลกนะยาโทโร่จริงๆอะJob's not done despite them being on fire. TSpirit trailing by 1 and the guns come back out for G2. 11-10 ครับราว22ครับ going into 23. มาดูกันว่าในด้านสปิริตออนไฟเนี่ยจะโดนออฟไฟตอนนี้หรือเปล่าก่อนปิดคอนเนคเตอร์แล้วดันออกมาครับลักไก่เล่นนะลักไก่เล่นค่อมหลังให้เมาส์ครับตัดสินใจดีมากครับที่ดันออกมายิงแบบนี้เพราะมีโอกาสสูงมากที่จะได้โซนติกครับได้โซนติกปะกลัวอยู่เพราะควันมันปิดอยู่นะควันมันปิดอยู่ควันมันจะหมดแล้วควันหมดดันออกมายิงนานไม่ได้ครับโซนติกโอ้ยดองไอ้ดองได้เมาส์สิแล้วภาพมาครับแชท11-11หรือเปล่าไฟเผากลางครับแฟดดึงเวลาไว้หลบแฟดไปได้นิโกะรอจังหวะนิโกะบอกเดี๋ยวเอาแน่ครับต้องเอาให้ได้ครับที่ตรงนี้โดนไฟยื้อเวลามาโมเนซี่ยิงชิโร่ตายครับปาระเบิดไม้ดองปาดยิงหัวครับยิงแบบคมจัดครับขอแท็กเดียวพอมีไฟยื้อเวลาไว้อีก1จังหวะครับแต่ไรแล้วนิโกะได้หลังไอ้ดองครับโอ้ยตัวแบกหล่นไปแล้วเหมือนกันเสียเนตมาครับกดเลือดมาจิกไหมฮะมาจิกเลือดเหลือ70เท่านั้นครับต่อเวลากันไปครับอย่านะครับอย่าเสียเพิ่มเด็ดขาดครับแต่ด้านทีมสปิริตไม่มีไอ้ดองแล้วนะตัวแบก2ตัวในทีมหล่นไปพร้อมกันครับแต่แลกกันข้างในซ้ายมีฮันเตอร์ครับกับสแน็คบุกแน่มีแฟดกับมีเนตมีแฟดสเนตมีแฟดมีควันมีเนตดันเข้ามาได้แล้วครับมุมหนึ่งนะเอ้าเราสแน็คครับโอ้โหเรียบร้อยไปครับไม่ครับยังโอ้เป็นโซติครับผมนับ12ครับโอ้ยสวยจัดเลยครับแต่ด้าน G2 3-2ครับไอ้ดองโดนยิงหลังครับผมนิโกแบกครับแค่นั้นแหละนิโกแบกมากปืนมันหันพอดีโดนแฟดใช่ไหมไหนครับจังหวะแฟดขอดูนะ
Oh, it's an underhand flash from Snacks into the repeat. There we go. Okay. Snacks hits him with the old razzle dazzler. Yes, and that is 12-10 ครับผม And that's sketchy because to throw that ประเด็น flash คือห้ามโดนเลยครับแต่ด้านฝั่ง Spirit ในขณะที่ G2 ครับโดนได้ราวหนึ่งแต่ทางที่ดีห้ามโดนครับไม่ควรโดนทางที่โดนก็ไม่ทางที่ดีไม่ควรโดนครับมาดูว่าจะจบแบบ10-30เลยไหมครับ G2 มาแบบจัดๆครับเล่นแบบเฉือนคมมากครับเฉือนคมจัดๆเลยครับ G2 ไม่ง่ายเลยฮะแฟดสวนดึงออกมาครับเสียเมาส์ไปอีกแล้วครับไอ้ดองยิงดุอยู่ไอ้ดองปาดเข้ายิงซ้ำครับไอ้ดองวิ่งยิงเลยครับไอ้ดองไม่ไหวไอ้ดองเข้าไซด์ไปครับบุก A แต่บุก B แต่พ่ายครับไอ้ดองวิ่งยิงครับ Instant headshots on full buys over and over again. Last round, I think he only ทางที่โดนไม่ควรดีนิโกยิงหัวชอปเปอร์ไป straight up running forward as if he's ไอ้ playing ดุ a ม pre-fire 9 ชั่วโมงอะกับเคาน์เตอร์วันนี้เตรียมร่างกายมาพร้อมนอน3 บวก 4ไหวอยู่บวกเครื่องดื่มชูกำลังยอมผ่านคอตัวเองให้ No chance. You know, those are the kinds of instant headshots that you'd hope to see when we go back to the. Remember the round when he gets across into the bomb site? มันเดินยิงมันโหดเกินเว้ยปกติมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นแน่ๆมันไม่ง่ายแน่ๆไม่รู้ทำได้ยังไงอะเดินยิงอะนึกออกไหมขอบคุณครับแฟนสุดยอดจริงที่12-10ครับแต่ด้าน G2 Yeah, that's why even at this level, there's differences in aim. Like everyone thinks that, ใช่ to be a pro player. มันเดินหน้ายิงมันเวอร์เกินไหม And everything else is decision making. มัน But you can see how เราจะไม่เห็นบ่อยๆนะคนที่กล้าเดินแล้วยิงมันเคาน์เตอร์มันทำอย่างนั้นไม่ได้เป้ามันนึกออกไหมเป้ามันวืบอะเนี่ยนี่เดินยิงหัวโอทีดิพี่กู๊บอุตส่าห์กินเครื่องดื่มชูกำลังให้แล้วยาวได้ตี 1อะถ้าจบไวโกรธนะไม่เอานะแบบโดน 2-0 หรือ 2-0 ใส่เขาอ่ะขอโอทียาวๆอ่ะเชียร์ไปแต่ก็ขอดูแบบมันๆหน่อยได้ปะ more ใช่ปะ specifically with the other stuff and the aim, you're like untouchable. Doesn't matter how smart the other guy is. Yep. But it's fickle. Relying on something like aim. ไม่กดดันครับไม่กดดันเพราะว่าทีมสิทธิ์ได้ตรงนี้ OT ครับในขณะที่ G2 ได้ตรงนี้คือได้แมปถือว่าตึงมือครับสำหรับคู่นี้แต่ผมมองว่า G2 จะเหนือกว่านะครับเหนือกว่าสัก55-45แล้วกันนะประมาณนี้ไม่เกินนี้เท่าไหร่เพราะว่านิโกนี่เดือดจริงครับถึงแม้สกอร์จะ13-14แต่ปัญหาจริงครับนิโกมีปัญหาครับกับคนนี้เล่นเดือดลั่นจัดด้วยครับเมาส์รู้สึกว่าเราหลังๆนี่แค่เมาส์โดนไอ้ดองยิงเฉยๆนะครับมันก็เลยดูแย่ไปหมดเลยตอนนี้พอโฮแบบใจเย็นแล้วไอ้ดองยิงเมาส์ก่อนไม่ได้เนี่ยเฟี้ยวอยู่มอร์เนซี่กดชอปเปอร์ไปครับได้ข้อมูลมาครับแต่มีคนเฝ้าหลังไว้ครับเมาส์เซฟรอจังหวะบุกเข้าบีไซด์ครับเข้ามาแล้วครับไอ้ดองไฟหมดเมื่อไหร่โดนแน่ครับไอ้ดองบอกโดนไฟอีกลูกอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้เอาแล้วเข้าไม่ได้ครับเพื่อนพีคมาจะยิงไอ้ดองเปิดหมอกมาโดนเมจิกยิงหัวครับโอ้ไปเปิดหมอกให้เขายิงกระบาลเข้มๆปาไฟแบบหมุนขวดครับเดินหลบเข้าเสาไปโดนไอ้ดองยิงตายครับแต่จริงเป็นชิโร่ยิงแล้วชิโร่ครับเข้าแพนไว้ครับโดนไหมครับแบบนี้3-3มาสเปทะลุสโมกให้ครับแต่ยังไม่โดนใครเหลือ2-3แล้วครับเมจิกยิงหัวมาได้อีก1แล้วโซนตีครับยิงสแต็กไปได้อีกครับบอลเนซี่ตัวสุดท้ายบอลเนซี่ยอมไม่ได้ครับบอลเนซี่ต้องใส่ดูบอลเนซี่ครับบอลเนซี่เล็งรอไว้ครับจะได้ไหมครับ1-3แล้วเมจิกกับยิงหัวส่งโอที Magics can't believe it. Him and Zontix cover, and we go OT. Yeah, OT after all that. That OT ครับ was incredible. แมปแรกมา OT เลยครับน้องโอ้โหแมปแรก OT จาก 11-5 นะครับกลับมา OT ครับผมเอากี่ OT ดีครับโอ้โหผมไม่ชอบเลยครับภาคแบบนี้เคยโดน8 OT ไปครับบอกเลยครับ8 OT ไม่ใช่เรื่องตลกครับภาคไปหลับไปนั่งขำแล้วครับอย่างเงี้ยโอ้โห It's not like it wasn't where he wanted to aim, but of course had to be on that shoulder peek pre-fire, nasty stuff. The second one running blind into the corner. I mean, after the rounds that Donk have ขอ OT เดียวพอครับแต่ขอ3แบบ
So ใช่ OT ของ Counter Strike จบยากเพราะว่าการเงิน ผมมองว่ามันแบบพอเงินมันเต็มเท่ากันเนี่ยมันตึงนะเว้ย มันสูสีกว่าที่คิดนะเวลาเงินมันมาแบบเท่ากันนะ But a little smirk like that, I think, goes a long way when Donk is sitting pretty 22 and 17. นะครับ OT 1 ครับผม มาดูกันว่าใครจะได้ไปครับใครได้16ก่อนสบายตัวอีกมาโดนชิโร่ออฟดิฟใส่อะดิโมเนซี่เขาถึงก่อนครับชิโร่ดักรอไว้ถูกทางถูกจังหวะถูกเวลาและถูกหน้าที่ครับโมเนซี่ดักทางถูกอะดิแฟดมาครับเวอร์จัดช็อตนี้ทางด้านสปิริตเครื่องร้อนครับวอร์มมาเครื่องร้อนเลยเครื่องมันร้อนสปิริตเล่นบุกเดือดมากเดือดมากแต่ทางด้านบุกอนูบิสเดือดเกมเงียบเลยครับกลับเข้ารับ A ยาวครับ3แต่อินเกมลีดเดอร์เดือดพอสั่งไปเลยครับแต่จะบุกว่ะจะบุก46 วิเอาแน่ด้วยครับชอปเปอร์บอกส่งของแล้วมาจริงอย่างนี้อินเกมลีดเดอร์สั่งลุยบุญแล้วเขาแกมเบิลเข้ามากันถูกไซด์ด้วยนะถูกไซด์ด้วยนะเซตไฟเซตแฟดเซตระเบิดเซตลงมาครับโดนแฟดขาวไปดันสวนยิงมาครับเป็นโซนติกเก็บไป2โซนติกแบกไว้ให้โซนติกแบกแบบจัดครับไม่เสียหายครับไม่เสียการงานเอาหน่อยครับสนติก Nicely done from Zontix. Haven't really had to say his name. Obviously him alongside Magix in that last round push us to OT, but this one is more critically all him to recover that commitment into A. We saw like back at, oh my god, that's how we held. Oh my god, that's more than insane actually. เมื่อกี้ดูไม่ทันกันเลยมันเข้ามาจังหวะพอดีไปเลยวะHe had less than an inch of gap. That was actually all Monacy all day. Unreal reaction out of Shiro. ชิโร่นี่เข้มมากเลยนะชัดทำไมคนพูดถึงชิโร่น้อยกว่าคนอื่นวะแทนที่เป็นมือออฟเหมือนกันหรือว่าเพราะว่าอยู่สปิริตแล้วคนพูดถึงไอ้ดองมากกว่าชิโร่ใช่แน่เลยผมรู้สึกเลยว่าชิโร่นี่แบกมากเลยนะแบกสุดๆอะแล้วสเตเบิลออฟเฟอร์มากชิโร่ยิงโคตรเดือด Calls it right away. I think that makes sense. They don't have to use them for CT, so whatever it takes to get 2 here on T side. ลีดไลอาบุ๊กผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงทำไมคนชอบล้อว่าไอ้เมจิกเป็นผู้หญิงวะผู้ชายหน้ามันหวานเฉย Looking at it from his perspective, like, oh, Zero's waiting for him, but really, Monacy had a huge advantage. 13-12 Watch back the replay. So it's not as if G2 don't have the setups or the ideas. แชมป์เนี่ยฟอลคอนมันเหลือลาแชมป์จัดชุดนี้คนอื่นเปลี่ยนเขาชุดเดิมฟรีอีซี่ Spirit bring their best อ๋อชิโร่ไม่ได้เอ็มรอแต่ได้ยิงก่อนส่วนเมอร์ซี่เอ็มตรงแต่ลั่นช้าไปรอตามทัมมิ่งครับฟันเดอร์ It's one thing when he's in the clutch, but to open up 5v4 โอ้จริง with that flick of the wrist มอร์ซี่บอกต้องได้ผมต้องได้สักรอบนึงเริ่มโกรธนะมอร์ซี่รู้สึกว่าจะได้ยิงน้อยมากนะในรอบหลังมาเสือมอร์ซี่โอ้ยสแน็คครับมาเจ้าน่าจะเห็นลายอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ดูไม่ทันจังหวะเป่าขาดเลยครับสแน็ค maps in a row with a negative KD อย่าบอกนะว่าจะไปต่อที่ OT 2 กินออกเลยนะถ้าโดนเราเนี้ยนะSpirit quality not quantity perhaps as he picks up a critical 5v4 opening through smoke 40 seconds ถึงจัดเลยนะตอนนี้เพราะว่าคนน้อยกว่า1คนสำหรับทางด้านทีม Spirit ขอแค่ต้องดันให้ถูกทางครับซึ่งปัญหาคือไม่มีทางรู้ครับเดี๋ยวนิโก้ได้แบกแน่นิโก้เดี๋ยวนะได้โอ้ยิงไม่ออกด้วยครับชอปเปอร์บอมตกของกลางแบบนี้ไปเลยฮะเมจิกคงต้องมอบครับทำอะไรไม่ได้เหลือ10 วิมอบ Grabbing 2 is job finished. And Snacks with the 2K on the round as well. That puts him at 16.
เมื่อกี้ยิงไม่ออกเฉยเลยชอปเปอร์ไม่รู้กันเลย This could be it. The curse could be broken. ก็ผมว่าไอ้ชอปเปอร์ยิงได้บ่อยกว่าพี่กันนะยิงได้บ่อยกว่าเซตดียิงดีมันจังหวะหาปืนให้ดองนะยิงเข้มอยู่บางราวนะไม่ได้บ่อยแต่โอเคอยู่ Did not deserve for the wrecked, but snacks 2 kills on the round as well to close it out. Monacy staying stoic. เอาละครับ13ครับตึงมือจัด G2 show that this fight โอ ain't ที over. 1เฟิร์ส16นะครับผมว่ากลิ่นมาจัดครับว่าจะ15แล้วไปโอที2กลิ่นออกมากๆอุ้ยขาวโอ้ยไอ้ดองครับยิงใครได้ไปด้วยยิงฮันเตอร์มาได้ด้วยครับกับเมาส์ครับผมข้างหลังกระโดดลงมาพร้อมกันครับโดนโซติกยิงไปอีกครับไหลไปครับทางด้านสปิริต2-4ไอ้ดองยิงหน้ายิงหลังพร้อมกันน่ะเดือดจัดเสร็จควันมาเรียบร้อยครับควันขึ้นก่อนแล้วค่อยเข้าครับไม่มีใครใจร้อนทั้งนั้นปาไฟไล่อุ้ยเฟกช็อตเวอร์จัดครับได้บอลเดซี่เอาคืนมาได้แล้วเอาต่อครับบอลเดซี่โดนไฟมาแต่บอลเดซี่ก็หยุดไม่อยู่ครับยิงไปตัวที่3แล้วเหมือนเป็นแค่ไอ้ดองคนเดียวโอ้โหบอลเดซี่เก็บ4 Disgusting. Save Donk for last. ฟลิกแบบ And we got it on film. โอ้ยดอกเจ็บหัวเลยโดนนี้เจ็บหัวเลยเวอร์จัดอะตัวแรกอะอัพเขาให้อะยิงเหมือนแบบมี5 นัดผมยิงไป4 ตัวพี่5 นัดใน1 แม็กผมก็ยิงไป4อะGod, I love that reaction. He can't believe น้องโมเนสซี่อะเวอร์จัดเลยดิ 23 and 16 off the back of that one. Beautiful. The kind of individual ไม่มีสวยกว่านี้แล้วนะให้ดูในทัวร์นาเมนต์นี้ช็อตเมื่อกี้ดูคลีนดูสะอาดดูเวอร์ดูแบบอิมแพคดูแบบสุดอะโอ้โหได้ฮะซอนติกแลกสแน็คตัวครับเดือดพอกันแลกกันเอาแล้วเสียเมจิกครับโมเดซี่ยังไม่หยุดอีกครับยังไม่หยุดอีกเหรอยังไปต่ออีกเหรอโมเดซี่ใครก็ได้ครับขอสักนิดนึงครับเบรกหน่อยเบรกมันหน่อย This is more where you want to see him play from. Where does the round end? That's the question. They peeled out of the A side entirely. They pulled the goalie. G2 could have an easy walk in if they've got the right read. เขาคอจัดแล้วโมเดซี่ตอนนี้ To be very consistently. คนเข้าคอคนเข้าคอ To avoid the CTs, but look what Donk finds. He runs the perimeter. They don't see anybody ตอนนั้น out G2 here. ครับไหลกลางไป And now suddenly Shiro will เลื้อยครับเลื้อยไอ้ดองเลื้อยไอ้ดองผมไม่โหพี่ผมเลื้อยล้อมกลางสำเร็จครับเอาแล้วอย่างนี้ขอแค่ติดยูทิลิตี้สักอย่างหนึ่งมาแน่ครับไอ้ดองได้ยิงหลังครับไอ้ดองมาแล้วครับไอ้ดองบอกผมเลื้อยอยู่พี่ผมเลื้อยมายิงหัวพี่โดนบีบเข้าไซส์เหมือนกันไอ้ดองยิงหลังปีปาวางเป้ารอคมครับชอปเปอร์ทะลุควันออกมาแบบใจร้อนใจเดือดปืนมันยาวไปหน่อยอะนี่ชอปเปอร์กลายเป็นเหลือ2-2เลยครับเพราะว่าใจร้อนไปนิดนึงครับชอปเปอร์เสียชีล้อไปครับกลายเป็นไอ้ดองต้อง1-1ครับแล้วได้แพนไอ้ดองบอกเอาไงดีว่าขอปืนใหม่พี่ผมไม่อยากรีโหลดขอปืนใหม่มาปาระเบิดมาพีกมายิงไม่ไหวครับโอ้ยชอปเปอร์ไม่น่ารีบเลยครับชอปเปอร์ Oh, Chopper walked through the smoke. Donk was out there with Chopper. the wait for your best guy to go. เมื่อกี้สบายอยู่แล้วครับเมื่อกี้สบายอยู่แล้วไอ้ดองบอกพี่รีบทำไมวะพี่รอผมดิชนะแล้วเมื่อกี้โอ้ยโกรธจัดเลยอ่ะไอ้ดองโกรธแล้วอ่ะไอ้ดองโกรธมากๆอ่ะ They could have waited for this plant to go down. They didn't want to do it together. โอ้ชอปเปอร์ไม่น่าเลยว่ะเมื่อกี้เป็นราวที่แบบ14แล้วอ่ะต้อง14แล้วทุกอย่างทุกไทมิ่งดีหมดแล้วอ่ะ That's just too much to handle. ใจร้อนเกิน
ตัดดึงมาครับฮันเตอร์ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอินเนอร์มาเต็มไปเลยไหลเข้ามาครับโอ้ยแล้วขาวสวยเลยได้ไอ้ดองมาด้วยได้ไอ้ดองแบบนี้สงสัยจะปิดแมปนะครับสงสัยจะปิดแมปนี้แล้วจะนับ16เลยหรือเปล่าครับได้ไปเมจิกอีกตัวครับผมโอ้โหแล้วหมดตี้ครับเหลือ2-5ครับ2-5ครับไม่ต้องลุ้นครับแบบนี้ร้อนครับร้อนจีครับร้อนจีควันปิดไฟมาครับสอนติเอานิโกะมาให้เหลือ2-4แต่ต้องใจครับต้องลุยต้องใส่ต้องลุยกันแล้วครับชิโร่ขอเสกแบบเดียวกันที่มอนไนซี่ทำได้ครับทำได้หรือเปล่าครับชิโร่เรียบร้อยครับโซนติกพยายามจะคลัชแมปหน่อยครับสุดท้ายเป็นมอนไนซี่ครับยิงแบบไม่ต้องเซว่าออฟดิฟโรอ่ะทำดีจัดครับมอนเนซี่ต้องให้เขาจริงครับต้องให้เขาจริงเสียวลาวสำคัญเลยครับกอดมอนเนซี่เลยครับครัชมากเพราะว่าถ้าไม่ได้มอนเนซี่เสก4-1มาให้เนี่ยผมว่าสบายนะครับ4-2เลยครับที่ยิงไป4ตัวถ้าไม่ได้ราวนั้นเนี่ยผมว่าโมเมนตัมขาดเลยครับมันควรจะเป็นราวของไม่ปิดแบนเหรอไม่ปิดแบนเหรอไม่ได้นะสับออกนะหยิบขนมมาแบนโชว์ไม่ได้นะกูจัดโกรธนะโชว์แบนอะไรโอ้ยทีมงานช้าเลยนะเมื่อกี้ทีมงานช้านะตัดภาพช้านะเมื่อกี้หยิบน้ำตาลมากินเลยต่อให้วันนี้ผมมาเชียร์ทางทีมแต่เชื่อผมเถอะครับโมเดซี่โคตรแบกครับวันนี้โคตรแบกไม่ผมไม่ได้เห็นแบบว่าเอาเงี้ยนะเราที่โมเดซี่ยิง4เป็นราวที่ดูคลีนและสะอาดตาที่สุดแล้วแบกที่สุดแล้วในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเท่าที่ผมพากมาสุดจัดมันไม่ใช่เรื่องที่เขาพลาดแล้วนะมันเป็นเรื่องที่โมเดซี่มันเก่งนะเว้ยช็อตนั้นอ่ะคุณอย่ามองว่าอีกทีมพลาดนะผมไม่มองว่าอีกทีมพลาดเลยมันเข้าเกือบพร้อมกันเลยนะเว้ยแต่มันเอี้ยวมุมหลบยิงมันเท่มากนะช็อตนั้นอ่ะมันเท่มากนะคุณมันเท่มากนะWe have this B hit coming in, and again, Dong is losing out on Nico, which was an occurrence that was happening throughout this first half. But I want to actually highlight the whole round because it's a 3-3 scoreline, and Spirit are actually on a pretty good run for having a solid CD side. But they are fumbling this 2v3 situation purely because of I'm going to call it. You should never smoke B main in that situation. I see a lot of top teams and even casual. โอ้โหแล้วคนดู YouTube 100แม่เจ้ามาจากไหนแล้วคนดู YouTube 100โอเคนะผมเปิดมาใน YouTube เนี่ยประมาณวันที่4คนดูผม100ผมดีใจมากนะอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะคนดู YouTube หรือเปล่าขอบคุณนะขอบคุณคุณวีดีนะครับสำหรับการกดติดตามให้ YouTube ด้วยใครยังไม่มาก็ไปกดให้หน่อยนะครับจะได้ส่งยอดนะครับยอดดีๆเราจะได้พากันต่อได้ในตัวถัดไปนะเราจะได้เอายอดเนี่ยไปโม้เขาว่าเฮ้ยคนไหนยังดูนะหนุ่มขอได้เปล่าอะไรนะรอบหน้าเขาก็อาจจะให้นะเสียงอินเกมหมอน่าจะไม่มีมั้งทัวร์นี้เห็นว่าไม่ได้ทำเสียงอินเกมให้เขาไม่ได้ตัดเกือบจะหลายโอทีแล้วน้องมันแบกเกินนี่เดี๋ยวน้องโมเนซี่อ่ะเอาปลาช็อปเปอร์มาเล่นพลาดด้วยดิแต่ช็อตนั้นยังพลาดจริงเว้ยใจร้อนเกินควันมันจะหมดแล้วอ่ะมันพลาดจริงนะเว้ยช็อปเปอร์อ่ะช็อตดันแบบผมโกรธเลยอ่ะแบบหลุดเลยอ่ะขออภัยด้วยนะช็อตนั้นหลุดจริงเว้ยมันอิโมชันอลมันหลุดจริงalways going like first in and he has very little amount of help from other teammates. It was like reoccurring theme and Donk is just purely owning everyone on the server as well. You can see the tag. เตอร์สไตล์2มันเล้าเกินนะดิมีเล้าทุกคู่นะขอบคุณโลมาโลบาด้วยนะครับการกดติดตามขอบคุณครับ I noticed the round number at the top as well. It's kind of the late game when we saw that resurgence from Donk. The fact that he was able to be fair to Spirit, even though they did ไม่ได้อยากเทียบนะแต่ถ้าเทียบกับไอ้โดนาทัวร์แชทคิดว่าไงอะตรงนี้โดนาทัวร์เดี๋ยวจะมีแพทนะ Yes, the composure was there. เดี๋ยวจะมีแพทประมาณตี5 ถึง 7 โมงเดี๋ยวมาแน่ So for Dong part, I really like the approach, the fact คุณเนยเดี๋ยวผมมาเชียร์ดองยังชัดอยู่อะว่าโมเนตี้ยิงเวอร์มากอะใครไม่เชียร์ไหวอะน้องโมอะไอเด็กดองยิงไม่ไหวอะ
can throughout this first map. 100% mobs. I'm gonna give credit. ขอบคุณครับขอบคุณคุณไตโต้โวโวด้วยครับ ขอบคุณครับ I mean, pretty good and rolling start at the beginning. ยินดีต้อนรับสู่ช่องแว่นครับ Eventually went for 22 kills, 82 ตุ๊ด ADR, which is one of the most ADR on the server that we're having. But the amount of impact and openers he's had in the ก็ first ขอบคุณครับ half ขอบคุณ was KRT insane. ด้วยครับ I ขอบ looked คุ at ณ the ครับ scoreboard. การกดติดตามครับ At ขอบ some คุณ point ค it รับ was 6-0 in ขอบคุณค opening รับ duels. ถึงจะไม่ได้รีดแบบว่ารีดเสียงแบบภาคท้ายบ่อยนะ In favor แต่สำหรับผมแล้วผมขอเซฟนะครับ pretty เพราะว่านี่ก็ impressive 10 ชั่วโมงแล้ว opening rate for ยังมีอีกหลายวันนะยังมีอีกหลายวันสำหรับผมเพราะผมต้องลากยาวไปถึงวันที่ 15 ของเดือน 12 เลยฮะไปกลางเดือน 12อ่ะนะฮะต้องเก็บเสียงไว้รอเผื่อไว้บ้างวันหยุดนี่แทบไม่มีเลยฮะช่วงนี้ก็นอนวัน4 ชั่วโมงนิดๆหน่อยๆนะครับขอบคุณเจมส์โซฟานะครับสำหรับการกดติดตามครับขอบคุณครับ I think it's actually 37. แบบ2เหรอผมว่าสงสัยจะโดน 2-0 ว่ะสปิริตสงสัยจะโดน 2-0 ดูจากโมเมนตัมอะไรหลายๆอย่างแล้วกู้คืนยากกู้คืนยากจริงนี่คือไม่ใช่ไอ้ดองไม่ลั่นนะไอ้ดองก็ลั่นชิโร่ก็ลั่นนะโซนติกก็ลั่นนะลั่นแบบลั่นจัดแล้วอ่ะยังไม่ไหวเลยอ่ะคือที่เหลือคือรอแบบเมจิกลั่นกับไอ้ชอปปี้มันไม่ได้ไงชอปเปอร์ไม่ใช่ชอปปี้แว่นชอปเปอร์ There were multiple rounds where he had M4 and he could have got more and against ยังไม่ได้ผ่าเลยวะ suddenly MP9 เดือนหน้าว่างบ้างบอกไม่รู้ยังไม่ได้เช็ควันเลยถ้าว่างแล้ว2-3 วันสงสัยต้องไปแล้วว่ะไอ้ที่หัวยังไม่ได้ผ่าจริงเชื่อไหมเดี๋ยวโตมากแล้วนะไอซีที่หัวนี่ตึบเลยโดนหูฟังกดมามันจะเป็นโปลิ่งข้างในซีปะวะต้องไปผ่าจริงกลัวอยู่คอนเนซี่เด็กสวรรค์แล้วพี่ของจริงจัดนะคนนี้ขอโทษไม่ได้คอนโทษเลยวะเนื้องอกไอ้หนุ่มถ้าได้แบบนี้คือมันได้แบบนี้มาผมมองถึง 2-0 เลยอะแบบจริงจังเลยมันมองได้ถึง 2-0 จริง how vocal it is, how hyped up he is. When the camera is on him and it's freeze time, for example, he's really locked in and he's listening. But once the round starts, the amount of ideas and the rotations that he's triggering is actually insane. I love it. มาเมมเลยนะ to happen when you have a good individual game. มาเมมจัดอะดูโค้ดเลยรอบนี้เมมจัดอะขอเวลานอกใส่กันรัวๆคือโมเมนตัมอีกทีมาคือโค้ดขอเวลานอกเลยนะเว้ยเวิร์ดอะเบรกโมเมนตัมอะ Spirit side of the equation, obviously a big narrative coming into this was G2 just มันไม่ยอมให้เกมไหลอะโค้ดอะของทั้ง2 ทีม They've been such a difficult team for คือ them คอสู้กันจัด This is probably one of the more competitive maps that we have seen in this head-to-head series. So does that give you any hope for the rest of this best of ของผมน่าจะไม่ได้ฝังกะโหลกเดี๋ยวโฮโฮได้อยู่มั้งไปให้หมอจับเลย G2 when it comes to maps and those 2 maps that Spirit won ได้เข้าผ่าไปแล้วแชทให้ไปแล้วเรียกขอโดเนทไปตอน GI ได้เต็มหลอดเลยยังไงก็ผ่าได้บวกกับงานจ้างของเดือนเนี้ยที่ผ่านมาได้งานจ้างเยอะด้วยได้ไปที่ Thailand Game Show ปินแล้ว I think one of the things that we're going to be looking จังหวะดี for map number ได้เงินงานจ้างมาก็นะไปโรงพยาบาล I'm sure we're going to be spending some time in front of the booth because เกมนี้แมปกันหรือเปล่าพี่แล้วแต่แมปครับแล้วแต่แมปแต่ละด่านมันไม่เหมือนกันบางด่านก็เป็นด่านบุกอย่างด่านเมื่อกี้เป็นด่านบุกนะครับอนุบิดด่านบุกแบบจ๋าด้วยส่วนด่านการจ๋าจะเป็นด่านนุกที่เหลือผมมองว่าจะเป็นเรื่องของการทำแผนแล้วต่างกันไม่เยอะ55อะไรต่างกันไม่เยอะเลยที่เหลือคือความถนัดของแต่ละทีมนะ keep hidden and it is going to eventually boil คุณอินโยดีบอกเอาค่าผ่าไปลงแมนยูแล้วหัวที่ต้องผ่าก็วางไว้ตรงนั้นนะเขาบอกอะไรแมนยู5,000แล้วก็โดนไปเลย 86% ดันนุกแล้วก็โดนไปเลยเหมือนกัน 86% ดันนุกไม่รู้ว่าต้องโกนผมเยอะป่ะถ้าต้องโกนผมเยอะไม่ค่อยอยากเดี๋ยวถามหมอว่าโกนนิดเดียวได้ไหมเพราะว่าผมมันขึ้นช้าไงแก่แล้วมีปัญหา ผมมันขึ้นช้างั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนนะที่กดติดตามกันในวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณคุณมานะครับMarch Love โอเคครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแบนครับด่านนี้ด่านใครด่าน G2 เลือกไม่แนะนำให้ดูแค่วิลเลจแมปของแต่ละทีมนะดูไม่ได้ให้ดูฟอร์มไม่เอานะอย่างนั้น
เผื่อไม่รู้อะไรนะวันนี้ 86% วินอ่ะโดนไปแล้วนะ86% วินด่านนุกอ่ะเป็นไงอ่ะ 86% วินโดนไปดิถ้าดาวแดงแชมป์ว่าจะไว้ฝงพงร้อนโอ้ไม่เอาแค่ทรงนั้นเวอร์เกินล่าสุดใส่หมวกแล้วอ่ะลนน้อมอ่ะเท่าที่จำความได้ผมดูไอ้ดองเล่นแบบนี้ยิงไม่ค่อยออกนะล่าสุดอ่ะแต่ฟอร์มมันเปลี่ยนกันได้นะระวังนิดนึงยิงเวอร์จัดอ่ะคุณโมเนสเวอร์จัดอ่ะคุณได้ดูป่ะช็อตที่ยิง4อ่ะโอ้โหยิงคือแบบยิงทีสปิริตต้องบอกเลยครับยิงขี่ราดอ่ะคุณช็อตนั้นอ่ะสุดจัดอ่ะยิงโหดเกินยิงขนาดนี้ยิงไม่เลี้ยงเลยโอ้โหฟรีวินลาวนั่นอ่ะควรจะสบายโมเนซี่มันยิงเละเลยดิยิงแบบไม่เคยเห็นจังหวะคีนเท่านั้นมาก่อนนะบอกไว้ก่อนคีนจัดอะคีนแล้วอีกฝั่งคือไม่ได้อ่อนนะจังหวะเข้าคือเพอร์เฟกต์แล้วแต่เชื่อผมเลย มันเวอร์มากอะโคตรแย่ถ้าประเด็นคือเวลาไปผ่าตรงนั้นมาว่าผมมันไม่ขึ้นด้วยนะสวัสดีดุกดุยนะครับสวัสดีครับมันแค่ดิซิชั่นพลาดเกมมันกดดันจอเปอร์เกมมันกดดันนิดเดียวเข้าใจได้4 คนแพ้เหรองงไหมพี่4 คนต่อ 2เข้าใจได้แล้วแบบเซตสโมกแล้วอะแต่แพ้ลาวอะเวอร์จัดอะ I now got to ask you a little bit about Nico because are you guys as a team แต่ชิโร่กับโมเนซี่อะผมว่าพอกันยิงเดือดแต่โมเนซี่วันนี้มันออนไฟเกินใจมา this is a factor that he just seems to overtake and dominate him I mean honestly like when you play let's say like this when you playโมเนซี่โอซิโวฟlike I didn't really understand during the game how many times he actually won duels against him but you know when you look at stats after สิงคโปร์แบบอากาศไม่ดีหรือว่าน้องแบบthen you have to understand that like it was actually a lotฟิกเวอร์จริงตัวแรกคือแบบโอ้โหตัวแรกฟิกสุดจออะเวอร์จัดนะ it just means like maybe คือแบบที่แบบ some situations นึกว่าเปิด Nico has เต็มบอ more ร์ด experience เวอร์จริงyeah but yeah, I mean it's just statistic. Like we don't really focus on that too much, but it's very nice. If Nico keeps doing it, I like it. Very nice stats indeed, if you're on the side of G2. But from that first map, we obviously had a little bit of a check-in. Very even in terms of the Donk versus Nico head-to-head. Do you expect that to be differing when we're moving on to G2's map pick that is going to be Mirage? I think that Nico was actually quite not warmed up, I think, for Anubis. I think there could be more impact coming out of him. That's why I fear even more when the numbers the G2 are even more dominant. สมมติวันนี้ยิงเหมือนวันนี้ให้แจ็คอะสมมติให้แจ็คแบกเอเปกยิงน้อยกว่าไอ้แจ็คนะเผื่อไม่รู้เอเปกกลัวไอ้แจ็คนะดาวที่ไอ้แจ็คเดินไปตายเอาโดนเอเปกมองแรงแต่จบเกมมาไอ้แจ็คยิงเยอะกว่าดีทูมได้แบบแรก He's obviously seen a hell of a lot of different styles. Obviously, Donk has his own kind of characteristics, the way that he's innovative, kind of that rifling role. But the fact that Nico is kind of the only player that knows how to do it. I think that's what makes this head-to-head so exciting, and it also makes it exciting to see if Donk can find the answers to then, slap back to him. Yeah, I actually found some other players that are similarly stats-wise, but those are mostly OPers, and that is going to be more natural. มาร์ฟครับมาร์ฟกำลังมาร์ฟอยู่เมื่อกี้อะไรอะมาร์ฟอย่าให้โลโก้เห็นนะเว้ยเดี๋ยวเขาต้องตัดอีกมาร์ฟหมอมองกล้องหมอบอกตัดก่อนดีกว่าเอาชัวร์แต่กล้องเปลี่ยนมุมยังไวแต่กล้องรู้งานแต่ก็บอกสวับเดี๋ยวมันโชว์โลโก้อีกเดี๋ยวโดนโกรธจริงนะเว้ยบอกไว้ก่อน Makes sense the fact that G2 แต่เขาบอกเช็คแล้วเขาไม่โชว์เช็คแล้วเขาไม่โชว์ได้อยู่ One of which being 13-1. ไอ้นิโก้อยู่หยิบขึ้นมากินโชว์เฉยข้างจัด Still see Spirit having a chance in this best of 3. ไม่เซฟให้งานเลยนะนิโก้ไม่เซฟให้เขาเลยนะปกติเขาให้เซฟนะนิโก้had month off and
they could have actually practiced and prepared specifically some maps against specific teams. This could play a role where they might bring something surprising for G2 to finally beat them. On the other hand, they beat actually on Mirage lately. So another thing, which is a great scalp, honestly. Yeah, definitely. It's been quite 50-50 for Spirit as of late. We're talking 4 wins. ต่อติดชื่อแข่งขันกลับบ้านเลยว่าไม่ให้เลยเพราะว่ามันมี2แนว1คือขายต่อหรือ2เอาไปให้จัดต่อ They are going to be starting on the CT side of things. So ส่วนใหญ่พวกจอพวกนี้มันผมจะเห็นว่าหลุดออกมาขายต่อกันเยอะแต่จะหนีไปคนพวกคนที่รู้จักของออร์แกไนซ์จะได้ไปก่อนได้ในราคาถูกกันนะเวลาเขาลดจอพวกนี้แต่เขาก็จะบอกว่าเป็นของพวกไปแข่งนึกออกไหมคนในได้ซื้อก่อนสบาย On Mirage, he's put in the short position, and he's incredibly impactful. And this is by far statistically best map for Zontics. ซื้อใหม่ง่ายกว่าคน It's just going to happen naturally when you're a short player and you're fighting for mid. แต่งานเคาน์เตอร์น่าจะมีสแปร์ไว้หลังบ้านเยอะอยู่แล้วการเพลย์ต่อยจอผมว่ามีสแปร์รอเลยถ้าจอสแปร์ทั้ง3ผมว่าได้ลุ้นอยู่การปัญหา You were talking about him in the green room being a little bit ข่าวนักแข่งใช่หรอขโมย SSD เหรอมันแห้งขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วทำไมพี่ขโมย SSD ได้ปะอะไรวะเขาไม่ตั้งใจเปล่าหยิบติดมือเลยนะโดนใครแบบแกล้งเปล่าโยนใส่เป๋า The impact he has, I think it's quite ต้องเตรียมนะบอกไว้ก่อนไม่มีไม่ได้นะเคาน์เตอร์ต่างกับโดต้านะโดต้าไม่ทุบนะหรือทุบวะแต่เคาน์เตอร์นี่ทุบโต๊ะหักเลยนะโหดจังนะมีห้องเคาน์เตอร์ไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับประมาณ 3-4 ทัวร์มาแล้วผมเพิ่งทำเลยดังนั้นถ้าภาพผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเพิ่งทำมาตอนช่วงeSport World Cup ประมาณเดือน7 ป่ะเดือน7 ปีนี้นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองภาคเพราะว่าเขาให้ฟีดมาเขาให้ Watchparty ของ eSport World Cup ผมก็เลยเอาตรงนั้นมาขอแล้วก็ได้เรื่อยๆเพราะผมอยากภาคมานานแล้วแต่มันเข้าถึงยากคุณเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ฟีดถ้าเกิดเราไม่มีผลงานอ่ะเราเป็นนักภาค Dota 2 ไงเราลองขอไปแล้วเรามีแบบเราเคยภาคมาแล้วยอดมันโอเคอ่ะเขาก็เลยให้ต่อดังนั้นเนี่ยถ้าอยากดูกันต่อเนี่ยก็สนับสนุนผ่านการกดติดตามนะครับบอกเพื่อนแล้วก็นั่งดูนะครับบอกเพื่อนแล้วก็นั่งดูให้ยอดไปแล้วยอดตรงนี้ผมจะไปส่งเขาพอเขาเห็นว่ายอดประเทศไทยดีขึ้นพัฒนาขึ้นตามระดับเขาก็จะให้เรามาเรื่อยๆนะครับเขาจะให้เรามาเรื่อยๆ SSD สติวีดูเคโดนใครขโมยไปวะ Why are they able to get such successful pistol stats? Like, it is pretty insane the consistency they've shown in that department. Malps, Nico, and Molisi are one of the best pistol players in CS2 right now. Pretty dangerous trio, if you ask me. This is only the second map of a 3-man map. Come back into it. Do you think they're going to? นี่สตรีม2 ช่องทางนะครับมีบ้านแดงกับบ้านม่วงนะก็เลือกได้ของทางเลยแต่บ้านม่วงตอนนี้ค่อนข้างคึกคักนะส่วนบ้านแดงจะดูแบบเงียบๆถึงยอดจะชน100นะทีมกันบ้างก็ได้ครับไม่ว่ากันอ่านทุกทางนะครับบอกไว้ก่อนพี่ครับเป็นสิวที่จูทำยังไงดีครับพี่เคยเป็นไหม We're safe mode. We're over here in our little casting cubicle, but Faze saying it right in front of him. ไม่เป็นไรครับเราอ่านให้แต่เราไม่ตอบนะครับขอบคุณครับผมที่สอบถามมาลองถามแบบ ChatGPT นะผมว่าได้คำตอบที่ดีอยู่อันตรายครับลองถามคนในแชทก็ได้ครับคนในแชทน่าจะเคยเป็นกันบ้างยังหลุดแล้วตัวทัวร์ทำไมช่องพี่มันดีเลยเยอะจังเพราะว่าบางทัวร์เขาไม่ได้ให้ฟีดนะช่องเราไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวที่สุดส่วนใหญ่เขาจะให้ฟีดช่องที่เฟี้ยวสุดหรือไม่ก็คือเราจะได้ในพวกของทัวร์ ESL เราจะได้ฟีดนะครับได้ฟีดแต่ในทัวร์อื่นเราต้องลุ้นเอาว่าเขาจะให้หรือเปล่าถ้าเขาใจดีเขาก็ให้สุดท้ายเราเรื่องของยอดอ่ะถ้ายอดดีเขาก็มีโอกาสให้ซึ่งปัญหาก็คือถ้าเราไม่ได้ฟีดยอดเราก็จะไม่ดีเขาก็จะไม่ให้เรื่องออกไหมจะวนเป็นอย่างนั้นคุณแอสด้วยนะครับแอสคุณรู้ครับแล้วการกดติดตามด้วยครับ What I'm curious about is, do we get a dunk CT side that's lights out, or is it going to be a T side thing? Right. Run.
ลั่นยาวไปไงปืนพกคู่ครับผมยิงมาได้มอสเป็นโมเดซี่ครับยิงหัวไอ้ดองครับกับชิโร่ไปด้วยครับโอ้โหโมเดซี่เดือดจัดเลยนะแค่นี้เป็น Watch Party นะครับไม่ได้เป็นฟีดนะเพราะว่าเขาเตรียมให้ไม่ทันโมเดซี่ครับกระโดดปาครับได้ชอปเปอร์ไปด้วยครับยิงไปครับโซนติกอุ้ยโซนติกโอ้ยโซนติกที่ไม่ใช่โซนเอาจัดครับวันนี้ยิงไม่พักครับยิงไม่พักโซนติกขออีก2หัวโซนติกเสกหน่อยโซนติกหลบมาสวยอยู่ครับเป็นนิโก้ครับผมปืนพกของเขาสวยจริงขอสักครู่นะครับ Hunter IGL on pistols. Hunter's got a pretty good pistol himself too. ถือว่าตึงอยู่นะครับทางด้านนิโก้เนี่ยเมื่อวานเข้าใจว่ามีแมปหนึ่งยิงปืนพกไป10ตัวเลยนะครับ10ตัวเลยนะถือว่าเวอร์มากนะในสกอร์ปืนพกของนิโก้เวอร์จริง Keep eyes on Monacy as he swings with the big green more often than not. Force buy ตามภาษาทีม Spirit ครับ In the force buy of round 2. มาดูกันว่า Force buy ของเขาเนี่ยจะเดือดแค่ไหน So much X factor back in that first map. ถ้าอยากได้ดู3คนต้องเชียร์ทั้งนั้นทีม4เยอะหน่อยครับแต่ผมว่ายากครับผมเอาตรงๆยากมากครับ Late regulation. Even that one post plant where Magix and Zontix are able to post up multi-frag. ยิงกดมาครับเกือบติดหลังเพื่อนครับแต่ได้เมจิกไป It was there. มันนับวีแมน Monacy levels. Down close on smoke as bomb travels back through T-spawn. Absolutely forfeited B bomb site. So G2 have the right idea. ลิงใส่กันครับ anything back that direction. Shiro also moving around in spawn, but first and foremost ถือว่าตึงอยู่รอควันหมดครับควันหมดได้แรกใครแรกใครโอ้โหเป็นโซติครับ And actually, I think they know now that it's going to be the B site. โซติกบอกเอาผมเอาแอดมาได้ครับถอยไว้ก่อน MP9 a little late, still gets in there. จังหวะ MP9 ครับเป็นโซติกไม่ไหวครับเลือดโลสุดท้ายต้องปล่อยไปครับถอยไว้ก่อนน่าเสียดายที่เมาส์กับฮันเตอร์โลมากๆเลยถ้ามีเนตสักลูกหนึ่งที่ได้ลุ้นอยู่แต่ก็นั่นแหละนะครับเซฟไปครับผม I got a little nervous for G2 when Shiro is able to put the เก็บ scout ปืน on เท่า the ที่ไปได้ครับ window, but ทางด้าน MP9 Get the tag. that one tag นับ makes it 2ครับ easy for G2 the MP9 player to push out and either Mobs and maybe Mobs and Hunter อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนานเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทัวร์นี้แอสโซลิสเก่งกว่าเดิมมากๆนะเรียกได้ว่าเหมือนอัพตัวมาครับไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาเหมือนเข้าห้องการเวลามาครับแอสโซลิสรุ่นแคเดียนเดือดจัดเลยครับเดือดแบบเดือดตึงจีอ่ะหลังบ้านทำงานเวอร์จัดครับมาโชว์ของในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทางด้านแอสโซลิสหลังจากที่ทรงไม่ค่อยดีครับตอนนี้ทรงงานจัดลุ้นแชมป์เต็มตัวครับแบบไม่ได้เป็นเรื่องตลกครับการมาของแคเดียนที่ไม่ใช่คอมเมเดียนนะทำให้ทีมแอสโซลิสกำลังลุ้นแชมป์บาสแบบเต็มตัว This year though, it's still don't even know who's going to be number 1. That's really cool. It's like the remnants of what was a time in Counter-Strike where we used to have eras with the best team over time, right? And like even though we had lost that, การมาของแคเดียนจะทำให้แอสโซลิส players over years, but now we've lost that too. We've got more options. And I think you know โดนนะล่าสุดแล้วตอนนี้เทนาไปไหนแล้วตอนนี้เทนาไปไหนแล้วไปแล้วไปดีแล้วแฟนแมนยูบอกไปสักทีส่วนแฟนทีมอื่นบอกไปทำไมวะอยู่ต่ออีกสักพักไม่ได้เหรออยู่ต่ออีกสักพักได้ไหมไอคนเชียร์เทนาอยู่นี่รู้เลยว่าไม่ได้เชียร์แมนยูนะ Astral's the strongest overall, but they kind of stopped there when the game got more figured out. คัมแบ็กครับเชื่อผมแมนยู I mean, แมนแอตลิตจะดีขึ้น mathematically would make sense, right? MR12 more mathematically. เลยครับจังหวะ math guy first. ส่องดูครับคอนเนคเตอร์สเปย์เช็คมาครับเมาส์แฟร์สวยนะได้ชอปเปอร์มาเรียบร้อยป่าไฟเข้ามาครับพร้อมกับเน็ตไปเผาไล่ทางด้านฝั่งรถตู้ครับมีไอ้ดองนั่งหลังเก้าอี้อยู่ครับเมาส์ยิงฟรีครับได้ชิโร่โอ้เลยยิงไม่ไหวครับยิงแพ้ยาวๆครับผมแต่ด้านฝั่งสปิริตทรงนี้นับ3ครับไหลยาว I believe the guys on
Talking counter had it pegged at 75%. หนักเลยครับตอนนี้โดนน่วมผมบอกได้เลยนะว่าไม่เป็นไรครับสำหรับแฟนๆทีมสปิริตยังมีวันพรุ่งนี้นะถึงแม้เขาจะแพ้ในรอบนี้แต่ยังได้ไปแข่งต่อในวันพรุ่งนี้อยู่ดีนะเพราะว่าแพ้วันนี้เนี่ยในรอบของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแค่ไม่ได้ไปรอในเซมิไฟแนลเฉยแต่ต้องไปเจอเหนื่อยหน่อยครับควอเตอร์ไฟแนลต้องเหนื่อยหน่อย Last place exit I think Eleanor tweeted out that since 2019 for Navi and first a lot of different teams but ถ้าเกิดจะลุ้นแชมป์นี่คงต้องลุ้นให้คนอื่นเอา G2 ออกให้แล้วฮะปีออกมายิงแรกครับพันเตอร์กดหัวไม่จิกกับคมครับผมสเปย์มาโดนขาวครับขาวของนิโก้ที่สวยจริงๆครับขาวสวยโดนหัวครับโดนตัว G2 are frying yeah there's something in the water now บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยแรงขนาดนี้หยุดไม่อยู่เลยครับมาแรงแบบหยุดไม่อยู่จัดครับ G2 I felt like G2 were always going to start hot on Mirage doesn't mean Spirit Navi ไม่มีครับ but Navi อยู่สายการบินไปแล้วครับเชียร์มากก็ไปเลยไอ้แว่นเชียร์มากนะYeah, they've got a better win rate so far. G2, a lot of confidence. They picked this map. This was on paper the harder part. Not that the series is going to be easy. Whoa! What are the shots being hit? Yeah. พังจัดครับ shots being hit. จิโร่จะโชว์ของเหมือนกันนะจิโร่บอกผมก็ยิงเดือดพี่ออฟอะแค่ให้โอกาสผมหน่อยพี่เชียร์นาวีเหรอในระดับหนึ่งอเล็กซีบีมันเฟี้ยวเลยใครไม่ชอบอย่างแอคก็ยังชอบอ่ะดีเด็ดจัดเลยทรงผมเซตไม่เนี้ยไหมอเล็กซีบีรอบเนี้ยแบกไปหน่อยเพื่อนเลยแพ้เลยยิงน้อยยิงเยอะเกินอเล็กซีบีวันนี้ยิงไม่ค่อยแบ่งเพื่อนจนสปิริตใช้เวลานอกทันทีครับโค้ชบอกเล็ง Alley's turn โกรธจัดหน้าโค้ชคือโคตรโกรธเลยมันว่าไงเกมเนี้ยผมว่า 2-0 จดเลยปะคุณโรนินจดได้ 2-0 ไม่พลาดไอ้ดองหลับยาวแล้วหน้าอย่างบู้อะ Sorry, what was that? I didn't say anything actually. Oh. Yeah. Thought you had a call. เอางี้กี่เปอร์เซ็นต์ Oh, that's right. We'll get there. เราจะไม่พูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันอ่านตาม HLTV คุณโรนินเคี่ยนจัดเลยอ่ะโอ้โห HLTV มันบอกอ่ะเราแค่อ่าน HLTV เพราะว่า HLTV มันเขียนอยู่ผมก็บอกอยู่ว่าอ่าน HLTV แย่มากจี้นะเราอ่ะจะจี้ได้อ้าวแล้วมาเซฟยิงโซนติไปก่อนนะดองแลกมาได้แลกหนักอยู่ดองดิ่งIt's just two little guys in a trench coat. One guy on the mouse, one guy on the keyboard. That's Donk. They're like meepos. อะไรนะมีโป้น้าพาไม่ใช่มีโป้ด้วยเหรอ There's two Maui snakes in there. Just yelling at each other. Yeah. Apologizing. สปิริตแพ้ทาง G2 จริงข้อสรุปแล้วบอกเลย Try to slide forward into the แพ้จัดอะ same slot that Mobs did out the gate, but ลงมาผ่านคอนเนคเตอร์ครับไอ้ดองแลกมา2เพื่อนเรียกโอกาสให้ครับไอ้ดองยิงคมเปลี่ยนแผนไม่ให้ดองแลกนะครับให้เพื่อนแลกให้ดองยิงเอามีโอกาสยิงได้ก็ยิงครับดองโคเวอร์สวยอยู่ไฟปิดยาวครับยิงมาแลกไอ้ดองเข้าหัวครับได้ AK มาแล้วไอ้ดองไม่กล้าแลกกับโมเดซี่เอาแล้วครับบินก่อน1รอบเปลี่ยนเข้าปืน AK ครับสุดท้ายไม่ไหวครับดองบอก AK ผมพี่เอาให้หน่อย Insane, man. The level of skill in that duel, you know? How carefully Wannacy approached that angle, knowing Donk's holding it, just visualizing, right? He didn't even need visual confirmation. He just needs to imagine it. โอ้โหสปริตเจอเฟสนี่ยิงเป็นลูกเลยยิงยังไงแบบคนละโลกกัน Right, he's at the perfect peak. It's the level of game that we're playing right now. The time to kill on the majority of the players in this series has been nothing short of impressive. It's all frame perfect. อุ้ยเจ็บไหมโซนติกมันปิดเนสครับ You know, if we get more action like we did back on Anubis, I can see G2 versus เดินทะลุล่างมาเรียบร้อยครับผมอันเดอร์พาสทะลุมา2เดี๋ยวแผนบุกกลางของ G2 นี่เข้มจัด
พยายามต้อนกลางเอาข้อมูลให้ได้นะพยายามต้อนกลางปิดให้ได้ when these 10 players take to the server. ปิดไล่บีบออกปิดไล่บีบออก Everyone versus everyone right now like G2 มาเลยครับเซตปิดเนสยาวไอ้ดองพีคยิงให้ครับไอ้ดองได้โมเนซี่มาพยายามทะลุสโมกเปิดไว้ครับได้ไอ้ดองไม่ได้อยู่ครับไม่มีใครคอสซ้ำไว้ให้ครับเสียดองไปตรงคอนเนคเตอร์แต่แรกกับโมเนซี่และเลือดแบบเดือดเลยครับ G2 นิโก้รอจังหวะลงจากอเลสครับชิโร่ป้องกันบ้านไว้ได้สวยอยู่ครับดังนั้นชิโร่ Well, Hunter sees the walk away. He can't do anything to stop it. So bombs stuck outside of the A site with majority numbers there for Spirit. They're feeling very confident, I think. Yeah, no one on the CD side really has to move. They've got almost everything covered. Some very standard spots. แต่ตึงอยู่คงไม่ต้องทำอะไรนะครับนอกจากรอเวลาหมดครับเอาจริงอ่ะ They got connector covered from the back and Zontic's just one final check on B doesn't see anything. Chopper starts to leave just as they start to exit. มาเห็นเจเนชิโร่ครับชิโร่ยิงเช็คดูยิงกดมาครับเหลือตัวสุดท้ายครับผมสแน็คพยายามจะเล็งแบบไปเลยครับควิกสโคปยิงแต่ไม่ได้ครับสแน็คได้อยู่เลย So Spirit getting themselves their second round. Yes, 4-0 start for G2, but ไปเลยครับ 4-2 it's the Anubis effect. Now Mirage truly begins as Donk continues to tear up kills in middle, whether that's the T's pushing up to Cat or ไอ้ดองยิงเดือดมากเลยนะดันเอาไว้ยิงกลางจังหวะพียิงกลางถึงขาขับในขาขับจะเห็นได้เลยว่า G2 นี่เอาเรื่องเหมือนกันยิงสวนในดองก็ได้คือทุกคนไวมากสโมกปิดมาช่วยแล้วเดี๋ยวโดนเปิดสโมกแล้วยิงสวนเลยโหดจัดไม่ปล่อยกลางครับโดนควันปิด2ลูก3ลูกปิดไม่ให้ดองพีคเก็บกู้ข้อมูลก่อนครับทางด้าน G2 ฮีโร่บายนะครับทางด้านฝั่ง G2 ฮีโร่ AK ฮีก็มาให้ข้อมูลครับผมโอ้นิโก้เปิดโปรแน่นอนโอ้แล้วฮันเตอร์ได้ไอ้ดองด้วยฮีโร่สตาร์ทฮีโร่สตาร์ทน่าเกลียดอ่ะจริงนิโก้อ่ะจริงๆนะเว้ยนิโก้ใส่คอนแทคเลนส์มองทะลุสโมกให้แขนให้ขาแค่ตาให้ตัวโอ้โดนปืนพกยิงกดนะครับเจเนนชอปเปอร์เพื่อนคอสมาให้ครับแมจิกเปลี่ยนกล่องมาครับชอปเปอร์โซนติกครับผมโอ้ยโดนนิโก้ดิ้งหัวอีกแล้วครับโซนติกโอ้โหนิโก้ขอร้องเถอะนิโก้ยิงไป3ครับนิโก้มันเวอร์เกินนิโก้ฮัลโหลแล้วโมเนซี่ได้แพนด้วยครับในบีเมจิกต้องเอาออกให้ได้ครับไม่งั้นแย่ถ้าได้ตัวนี้ได้อยู่เห็นตำแหน่งเรียบร้อยต่างฝ่ายต่างแรกครับฝ่ายเข้าเตรียมยิงโอเคเลยโมเนซี่ผีหัวดีเกิลในมือนิโก้คือมันเราไม่ต้องพูดถึงแล้วอะนาวินาทีนี้คงไม่มีใครกล้าแลกกับดีเกิลนิโก้อีกต่อไปแล้วอะดูดิเนี่ยยิงมาต่อทะลุไปต่ออีกตัวเห็นนิดเดียวนะตึ้มเขาให้โอ้โหใครจะลองก็ลองใครจะลองก็ลองอะพี่เอายิงอย่างนี้ Oh, that's what it's like to be talented. Oh, you get that kind of confidence. ไอ้ดองคุยแล้วไอ้ดองคุยไอ้ดองพูดเยอะว่ะไอ้ดองพูดเยอะโมโหไอ้ดองพูดเยอะมันแชทณเวลานี้คือเขาไม่สามารถหยุดเกมนี้ไว้ได้แล้วไหมมีอย่างเดียวที่เขาสามารถหยุด G2 ได้อะมีวิธีเดียวคือเขาขอเวลานอกอะถึงจะหยุดได้อะจริงๆ unstoppable แบบ real unstoppable To hell with your feelings. This is the World Finals. G2 are looking to make up for their shortcomings in Rio with a potential second blast trophy of the year. 5-2 ครับราว8
เวลานานบ้างครับ G2 Fast track to the semifinals on the line here against Spirit. And right now, Monacy just waiting for that cat. เกมยังไม่จบ That crossfire has been แต่นับศพได้แล้วตอนนี้ for Spirit. I think that's why maybe he's waiting for Zontix to make a move, and you can see him 1 นาทีครับค่อยๆไหลของเหมือนกัน around slightly, but not yet making the mistake as the other pieces of G2 get into position to support Monacy. He's still just going to stay waiting, but then ส timing. เปย์ยิงมาครับโซนติครับเก็บไป2ก่อนนะครับแล้วเป็นเดนมอนเนซี่ครับคลีนออกมาได้3-4ครับ G2 เริ่มติดครับซอนติที่ยิงเอามากๆซอนติก็พยายามอยู่อะพยายามจะให้เมจิกเฝ้าไปครับรถตู้พื้นที่ของเขาเหยื่อไฟยิงมาครับโดนฮันเตอร์ซอยหัวพังดองเด็กดองจังเกิลมาครับเด็กดองยิงได้เด็กดองครับโดนมอนเนซี่ยิงเละเลยฮะเผาทิ้งซ้ำเปิดแฟลชไปครับสวนคืนมาเผื่อได้ใครชอปเปอร์กับชิโร่สวยงามมากๆครับทางด้านชิโร่อยู่ไหนครับชิโร่ต้องรีบมาหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้2คนไม่มีคิดครับประเด็นต้องเร่งแล้วนะฮะต้องเล่นกับเวลาได้ยินเสียงครับโอ้ยฮันเตอร์ส่งเสียงอุ้ยแล้วยิงทะลุมาโดนครับแบบนี้ได้เลยครับได้อะไรได้อยู่แต่กู้ไม่ทันแน่ครับโอ้ท่านเหรอไม่มีคิดcome close to winning that after the โอ้ damage. ทันเหรอทันจริงเหรอ The wall, nice try for Hunter. Right? ทันจริงเหรอ No kit. ทันจริงเหรอโอ้ย Close. Devilish. Not even close. Leave it to Shiro. กู้อ่ะดิ This is crazy. This is crazy. Hell, he almost had Monacy, and that would have been a hell of a triple kill, straight up. มันยิงทะลุมาได้อะดิเมื่อกี้คือเอาออฟยิงแล้วสับปืน AK ยิงทะลุกลับมาสวยจัดโคตรสวยอะสวยมากๆ Always trust Shiro in the clutch. Yep. He brings that to the Spirit formula. There's no doubt about it. A couple of pistols here for the formula of G2 in round 9. 3ครับรอบ9นิโกยิงไอ้ดองหัวขาดไปเลยครับกดหัวอุ้ยแล้วชอปเปอร์ครับเมจิกก็ยิงนิโกไปได้แล้วครับส่วนฮันเตอร์ครับเก็บเมจิกสวนคืนไปแฟลชสวยจัดนะชอปเปอร์ซ่อนในควันยาวต้องถอยก่อนนะรีเซ็ตก่อนดีถึงใจเย็นมากนะใจเย็นมากเพราะว่าเขา4-3ครับไม่ยังเป็นต้องบุกเข้าทางเดิมเพราะว่าเขาเสียยูทิลิตี้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวนั้นฝั่งตำรวจไปวิ่งเข้าครับเพราะว่าสแน็คเองเนี่ยเช็คบีอยู่ I think 2 players are going to leave. Shiro sticks around just in พลาด case. จังหวะแบกของน้องโมเนซี่ G2 are ใน going to find themselves แมปที่แล้วเดือดชัด Shiro in a moment. See if he goes top stairs. No. ขอบคุณคุณพาติพอล They don't have a smoke grenade for this. They don't have a flashback They have a for it. molly. They have a molly. But Shiro is more concerned about middle, and that could be all they need to just get over. ไปดึงยื้อครับเอาจังเกิลร้อนมาชิโร่โซติก Able to get the kill from Cat. Snacks makes his presence known. Goes down to 9 เข้ามาแพน HP. Now that's a player เอ้าแล้วโมเนซี่ครับโอ้โห Monacy gets his angle. Mob's gonna try to cross over to ticket. โมเนซี่มันหยุดไม่อยู่จริงวะ But all's good. โอเคเริ่มละให้ไหลมาครับจะยิงอีกตัวนึง Monacy missing shots continues to give Spirit a bit of a chance here. โอเคเลยครับชอปเปอร์ยิงทะลุมอนเนซี่ตายไปครับชอปเปอร์แบกแล้วครับแบบนี้ชอปเปอร์มีคิดจุ่มได้สเปย์มาครับอุ้ยพยายามจะฟันเหลาไม่โดนเหลาไม่โดนเมาโอ้โหมีเล็กไปหน่อยอะดิมีเล็กไปหน่อยอะดิ he was basically holding his hand. That was so close. Such a lucky moment here for Spirit, but look at what was conjured up by Chopper. The kills that he got. Monacy from top stairs. I thought he was a dead man for sure. Especially after Monacy found his first kill. Like, all right, they've sorted this situation out. Oh my god. โอ้ยที่เข่าโดนนี่เท่เลย No sweat. ชอปเปอร์บอกขออนุญาตดกก่อนเลยเฮ้ยปองอะไรอะแดงๆยี่ห้ออะไรอะแดงๆอะ
โมนาซี่ย่ห้ออะไรแดงๆทำไมไม่พันเทปไม่รัวพอป่ะดีกัน A little too frazzled and G2 slip it up. I would like to use this time, however, as an opportunity to remind you that Opera GX is a browser built specifically for gamers like Launders, who loves the Elden Ring and Dark Souls series. It's designed to be faster, customizable, and performance-friendly, unlike those lousy standard browsers. That's perfect. Opera GX for multitasking. I do ขายรัวๆเลยวะขายรัวๆเลยดินักพากย์ขายแบบ All at the same time. ขายสปอนรัว It's true. ๆเสียงเขาหล่อด้วย Opera GX today. Scout for Nico. What the hell? เอาเลยนิโก้ทำไมนิโก้ไม่ซื้อดีเกิลทำไมนิโก้ถึงถือสเกล It does speak to how จำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะสเกลในเมื่อมีดีเกิลอยู่นิโก้เลย I like the rounds that Nico convinces himself that he's an opera. Like, and every time he believes in it, จริงครับ I'm ready to believe in it too. ออเปอร์สั้นๆของเขาอะยิงที3 ตัวโอ้โหสนั่นหัวจัดเรานะ Spirit gunning for a tied game at 5. เอา10ครับ5-4โยน utility ชุดสุดท้ายมาครับมีบนโซนติกอีกนะ1ชุดสแน็คยิงโซนติกไปได้ครับติกนายโอ้ยโดนไปโดนไอ้เมาส์ยิงหัวกับดีเกิลเอาอีกแล้วเหรอโอ้จังหวะตัวลอยอะดิเมจิกแย่เลยครับแย่ไม่ดีเลย Who even won the last round? Look at the buys that are coming through. It was that defuse with one player left. That's right. ถือว่าตึงได้แผ่นด้วยครับพันเดอร์ GX and you forget the round results. เอาฟอร์สบายมาสู้แต่แพ้สปิริตหนักเลย Done. Malbs has talked about and referenced his own deagle. He said they knew about my deagle in NA. Now they're going to see it in Europe. ยิงเช็คไปเรื่อยๆนี่ Singapore. The only better Desert Eagle in North America than รออะไรฮันเตอร์ยิง10นะเว้ยฮันเตอร์ก็ยิงเถื่อนอยู่นะ What about Twist? เสียหายอ่ะบอกเลยเสียหายจัดอ่ะไม่ได้นับ5-5เลยแต่เขาโดนเขานับ6ใส่อ่ะ6-4ใช่มันแพ้ทางครับแพ้ทางอย่าแพ้ทางนี้ก่อนผมว่าเอาตรงเลยแค่นั้นแหละเพื่อนๆบอกนี้ก่อนเวอร์เกิน It's nice to see Hunter being able to find, you know, like in a game where we're talking about ไม่ไหวก็ซื้อมานี่ก่อนไม่ไหวก็ซื้อนี่ก่อนไหม conversation we've had to have about Hunter lately. What do you know? Throws him เขาไม่ไปนะเขาไม่ไปนะดูดีแล้ว 10 kills so far in this half. With very critical ones opening up that เห็นไล่ครับถอยมาแล้วเป็นได้ชิโร่ครับผมโดนมอสยิงตายไปเรียบร้อย Snack. Very important timing on that peak. Shiro usually really good in that position. จังหวะถอยมาพอดีครับ Just a bit too careful. But what happens here? I mean, are we gonna have that? We have Snacks pick up. สงสารเมจิกมากเลยเวลาต้องเฝ้าเบียร์มันเป็นคนที่เหงามากดันเอาไปยิง Snack ได้ครับหรือว่าใช้ได้ Donk gets the better of him, not afraid of playing in middle. Nico better be careful. He's carrying bomb right now solo. Oh, nope. Malbs is with him. Just right on him, yeah. ออกมาโดยในดอง สวยงามครับไปดอง อุ้ยโอ้ยเข้าหัวแต่ไม่ตายครับผมไม่ใช่ AK ครับเลือดเหลือ12ครับนี่ก็เมจิกคนเพชรชายเมจิกอะนั่งนิ่งI just gotta wait for Monacy's Molly ไปอยู่เวลา34 วิมาต้องเล่งกับตัวเองหน่อยครับเพราะว่าไฟอยู่
เหลือเวลา25 วิไหลเข้ามาครับหลบแฟดไปได้สวยแต่สุดท้ายเพราะว่าเขารู้ครับบินยิงไปเลยครับ AK อุ้ยแล้วบอมตกข้างบนอ้าวแย่เลยบอมตกข้างบนโอ้ย1-1ครับแต่เลือด13ขอช็อปเปอร์เม็ดเดียวพอแน่นอนว่าวานเนซี่ก็ขอเม็ดเดียวอ่ะยิงขู่แล้ววางปอมเฟกไม่ไปเฟกใส่ชอบเลย Feels like there was almost no way Chopper had gotten around the other side of the site. So Mondesi just tried to get the frag instead, but Chopper played it very well. Just said, I'm going to wait for my time. Sometimes you're nervous, you want to end the round early, you get involved, and then you get killed before the plan even goes down. But well done there from Chopper. This one's obviously key for Magic. If we win this one, it can't be too much confident for ตึงเกินไม่เท่า3ก่อนหน้าที่แบบชกทีมเลยนะไอ้ทวิสเดือดจัดนะให้3แบบโกรธจัดนะโกรธมากๆ AK Hero ครับมอนเนซี่ไอ้ดองยิงมอฟล่วงไปก่อน6-5ครับยังตึงอยู่ใน Trainer Team Spirit ไม่ยอมไม่ท้อนิโกเอาอีกแล้วครับดีเกิลของนิโกหัวไหมไอ้ดองแลกไอ้แดงไอ้ดองมาได้ครับโอ้โหชิโร่ผมแลกข้อมูลมาก็ต้องได้เหมือนกันนิโกไหลเข้ามาครับโอ้ยจังหวะไม่ดีโอ้นิโกหันหลังอะดิไม่เห็นหัวนิดเดียวเท่านั้นยิงโดนไหลครับยิงโดนไหลเอาไหลแทงวิทย์ต่ำด่าเพื่อนว่าเหมือนเพื่อนไม่สื่อสารแล้วก็ประมาณว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรไปถ้าเกิดคนในทีมมันกลัวมันก็ไม่สามารถชนะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าด่าใครไม่พูดออกมาตรงๆแต่บ่นคนในทีมตอน3โคตรจะผู้ชายไม่จิกอะฮัลโหลยิงกันไม่มีพังเหลือสแน็คเลือด20ครับIf Nico's Desert Eagle does indeed get its target, but ultimately Spirit gonna add 2 rounds to the end to tie this, you'd think. Give Snacks the benefit of the doubt. Planted. Chopper gave him that space. Wants his teammates to come through. They're gonna minimize mistakes. แต่แน่นอนว่าครึ่งแรกนะครับมันคงหนีไม่พ้นที่6-6ครับสวยงามครับถือว่าสตาร์ทได้ดีอยู่นะ G2 สตาร์ทได้ดีมากได้มา6เลยได้มา6ในราวบุกของแมปนี้เกี่ยวอยู่โอ้โหผมว่า G2 ดูดีต้องรอราวบุกว่าดองเข้ามือเข้าข้อหรือเปล่าเข้าข้อหรือเข้าคู่แต่นี้ต่างกันไม่เยอะกันดูดีกว่าป่ะด้านนี้แต่ทีมมันพอกันนะด่านอย่างเงี้ยผมว่าสูสีวะมันอยู่ที่แผนไหมทีมมันพอกันมันต่างกันไม่เยอะผมว่ายังอยู่ที่ G2 นะแบบนี้ตอนนี้ขอเข้าน้ำก่อน2 นาทียังทันอยู่ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณคุณโทแมนดักด้วยครับสำหรับกดติดตามครับฝากกันนิดนึงครับกระตุ้นยอดครับจะได้ไปขอรอบหน้าได้เขาจะได้รักเราอันนี้เป็นบาสพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลครับเรียกได้ว่า
ตัวรวมความเดือดของบาสเข้ามารวมเลยคือทีมที่ตึงๆของการเก็บแต้มในของแต่ละบาสเนี่ยมันจะมีแต้มนะครับแล้วก็มารวมกันที่ทัวร์นี้บาสพรีเมียร์เวิลด์ไฟนอลรอบนี้จัดที่สิงคโปร์นะครับเวลาเลยดีหน่อยเราได้ดูสบายๆเพราะว่าเริ่มบ่ายโมงแต่รู้สึกว่าคู่ชิงจะเริ่ม4 โมงนะไอเดียนหน้าอย่างแดงเลยที่เทียดวันเนี้ยทันดูป่าวะคือตอนแบบว่าก่อนดาวชนะนี่เส้นเลือดขึ้นหน้าแดงทั่วหน้าอารมณ์มาจ้ะได้เหรอน้องบอสแบกพี่ปะล่ะได้น้องบอสแบกว่ากันแต่พี่ต้องพักกันเนี่ยจบ5กันยาวถึง15เลยอ่ะยาวถึงเดือนธันวาเลยนะพี่ภาคอะ as he holds them back inside a connector and taps into a very clean อยากเล่นมอนทันยังไม่มีเวลาเล่นเลยนะมีใครอยากเล่นมอนทันมั้ย again you go down พรุ่งนี้10 โมง 0-4 at the start of all that nothing to be ashamed of on the recovery cool couple heroic moments tried by G2 but you know, we're also talking about a Zontix defuse and a smoke with a missed knife, etc. We got a wild back and forth towards the tail end of the half. We end up 6-6, and the pistol stats, 77% win rate on the pistols. That's a lot of percentage. According to Stico. มีเทพปืนพกอะเนี่ย Thinks it's why. ฟังคิดทั่ว Charm placement is kind of true. คิดว่าไงวะเทพปืนพก You drop me a gun and there's a charm on the end like that? Oh. We're not friends. Oof. ตุงติงครับโอ้ยโอ้ยเราได้ไอ้ดองไปด้วยได้ไอ้ดองไปด้วยอุ้ยเมาส์เข้าเก่า3ครับโอ้แล้วชิโร่ครับเหลือคนเดียวชิโร่คนเดียวไม่พอครับผม You kind of don't want to let them plant the bomb though. They're on. They knew it was about to get planted. That means one guy's hands busy. You know exactly where he is. His teammates are on high alert trying to cover him. ใครก็ได้ไปปิดโปเครื่องไอ้นิโก้ดิมันยิงทะลุสโมกบ้าจริงเนี่ยหัวเห็นที่ไหนอะไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำอะถ้ามันภาพยังไงเห็นผมจังหวะเดินมาขนาดนั้นนะให้ผมยิงคนเห็นตัวยังยิงไม่โดนอะ But it's all good and it's another pistol win for G2 keeping them stats nice and high ปืนพกก็นะพูดกับไม่เอาหาพกหมดเลยมั้งได้มันสูสีแต่จีทูนได้เรื่องพกอะพกมันนำ That's what's in store for us this time พอแล้วกินผลไม้ครับให้คอลง Snacks got the kit อีโคครับไม่ต้องลุ้น8-6ไปนุ่มๆถ้าคนถือดีก็เป็นนิโก้อาจจะได้ลุ้นหน่อยร้อนแล้วไอ้ดองอะโดนทะลุสโมกแบบนั้นไม่ร้อนไงไหวใช่ไหมดมคนเล่นนะโกรธเลย Oh man, they don't know someone's here. Delpan. It's okay. It's just a Glock. โอ้ยโดนล็อกลุมยิงตายนะนี่ก็โดนช็อปเปอร์เป่าหูเป่าอะ Yeah, that's true. It's all gonna be เจอในแรงก็ไป4 ติ๊ก Make sure to keep an eye on him. จริงพี่ Make sure you know where he's going, because then ช็อปปี้เฉยช็อปเปอร์เมื่อกี้ใครพูดช็อปปี้วะ You don't have to be the one to clutch. The guns though. พูดผิดนิดหน่อยอย่ารอได้ปะ They've got 3 deagles. อย่ารอได้ปะ10 ชั่วโมงแล้ว10 ชั่วโมงครึ่งแล้วพางแบบรถถังอ่ะพางเป็นรถถังเลยแล้วทัวร์นี้แบบพัก20 นาทีอ่ะไปต่อเดือดจัดเลยเครื่องอย่างร้อนนะคุณดุกดุยไม่มีนะพักครึ่งชั่วโมง40 นาทีอะไรครับไปรัวๆทัวร์นะลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาคือกินข้าวได้3 คำคือไปต่อแล้วอ่ะจนติครับมี MC จุกอยู่คนแพ้ยังไม่กลับครับได้ไปต่อแต่ได้ไปต่อในรอบควอเตอร์ไฟนอลในขณะที่คนชนะจะได้ไปในเซมิไฟนอลได้เปรียบมากเพราะว่าอันนี้เป็นคู่วินเนอร์เจอกัน Doesn't see anybody on the approach, so now bombs down. Good thing. Snacks. เลยครับยิงมาได้ตัวครับได้หัวไปด้วยครับเทนเนนเมาส์ฮันเตอร์ Taking back man advantage. Yes, Mobs is low.
พยายามจะเฝ้าระเบิดไปครับชิโร่กับชอปเปอร์ยิงพลาดครับผมน่าเสียดายเทพเจ้าดีเกิลไม่เข้าครับไม่เหมือนนิโกะคนนั้นนี่เหมือนซื้อกระสุนพิเศษครับซื้อกระสุนพิเศษชอปเปอร์ตายเรียบร้อยครับต้องกู้จริงแล้วนะครับคนมีคิดกู้ได้เรียบร้อยครับผมโอเคเลยครับยิงหมดได้กู้หวานเจี๊ยบcomes in for the select defuse and good retake. I mean, ใครแพ้ก็ไปเจอเฟสไม่เดี๋ยวสปิริตไปตบเฟสได้ It's kind of boring for him, you know. Someone who likes to be very, very, very aggressive on CT sides, to sit behind a box. It's just that it's not that you don't have opportunities to kill. It's just that it's a lot of nothing, then a lot of everything. You're not being active the whole time. You're sort of, and that's what being an anchor is, you know. Just being prepared for your big 8-6ครับผมเรา15ไหลออกมาทีละ9ครับ G2 เดวิดเองครับตามหลังมาแต่บอกได้เลยว่าไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ร้านแฟนๆเคาน์เตอร์ไทยผมเห็นเยอะขนาดนี้ก็ชื่นใจครับโดยเฉพาะบ้านแดงคนดูหลักร้อยนะชื่นใจแบบของจริงเลยแต่จมูกตันตอนนี้ต้องขออภัยด้วยผมแพ้ขึ้นได้หัวมาครับแต่ด้านดองนิโกะโดนดองไว้ครับเก็ตดองyou know can't flash dong. Oh, he was turned at. He was playing anti, I think. Yeah. ยามสเปรย์คอนเนคเตอร์เผื่อไว้ก่อนนะเปิดหมอกมาหาไม่เจอ He's like, are you trying to get aggressive top mid Mirage against me? That's my country. เผื่อจัดเผื่อหา Donks on top of it and Spirit go 5v4. It's a good thing Hunter's been playing so well throughout that T side because it's looking like he may indeed have his hands full on B. Unless he leaves before they get there. Him even showing up here is just going to keep him around, so this works out actually pretty damn well for Spirit, even if he dies. ไปมาทะลุกล่องครับผมออกภายใน Monacy at least. หลังบ้านนิดหน่อย Of course, by the time Hunter realizes what's going down, that B bomb site's going to have a plant on it. Ooh, Hunter's got a timing though. Yeah. Ooh, and damage on top of that. Donk down to 30. ยิงหัวฮันเตอร์ไปได้ทันได้เลยครับแต่ด้านทีม Spirit เฝ้าบีต่อเนื่องแน่นอนว่ารีเทคไม่ใช่เรื่องง่ายครับซอนติกโอ้ยเอาเมาส์ได้ด้วยนะยังดิ้นอยู่ครับทางด้านทีม Spirit ครับ Spirit เองไม่ยอมแน่ๆครับใครจะอยากลงไปเจอความเหนื่อยล้าครับอยู่บนง่ายๆสบายกว่าเอาครับลงทุนไว้เลยหาที่ดูขอบคุณครับนั่นแหละแค่นั้นก็ดีใจแล้วครับ This game is so scrappy. You're dead. พากยอยักษ์กะลันนะรู้เปล่าถ้ามาดูที่ช่องเราเนี่ยต้องพิมพ์พากให้ถูกกัน Feels like yesterday. บ้านม่วงได้บ้านแดงได้หมดนะครับเราแต่เลือกเลยสวัสดีพี่คูโรมาสด้วยโอลานอกครับผมโค้ชไม่รอช้า They need to talk to a แล้วบ้านม่วงพิมพ์ภาคแต่ละภาคอย่างฮะบ้านม่วงบอกภาคแล้วแต่ละภาคโยยักษ์กะลันไปเลยแล้วโยยักษ์กะลันไปไหน 12 hours out of your time zone. ที่ว่าถ้าไม่มีการเบรกคนดูลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ How did I get here? สักประมาณ 50-60% ได้ The G2 a podcast timeout. Okay. Depend on แต่ละช่องกับฐานคนดูแต่ละช่อง Comes to a close. The buy. ในช่วงแรกจะประมาณนั้นแล้วก็ค่อยฟื้นตัวกลับมา Not pretty. Did Snack just get left USP? แลนด์วันไหนแลนด์วันพรุ่งนี้ Snacks USP. Monacy keeps his $800. เจมคุณเจม Not my problem. สแน็คหรือไม่มีครับแต่ซื้อคิดหมวกเสื้อรออยู่ตีพอช่วยคอร์สยิงแบบแจ๊ๆก็ได้ Keeps up the jiggle, but he's allowed him to get really close. ต้องบอกว่าวันต้องใช้คำไม่ถูกต้องใช้คำว่าสเตทนะขึ้นสเตทวันไหนครับแว่นไอ้ดองครับโอ้ยทะลุแบบสโมกเดินมายิงหัวมอนเนซี่เลยครับเวอร์มากๆนะ Catching Monacy in the background. We'll see if the cat player can do anything to stop it. They know he's still in here. เขารู้นะว่าไอ้ดองยังอยู่ในคอนเนคเตอร์
เด็กดองไม่มีใครสามารถหยุดไอ้ดองได้นอกจากตัวเองครับนอกจากตัวเองโค้ดเองก็หยุดไอ้ดองไม่ได้ครับทรงนี้คนดูทาง YouTube ถึง100แล้วน่ารักมากๆเลยขอบคุณครับใน YouTube ดูได้นะเข้าใจได้ที่เหลือก็รอ YouTube ได้ค่าโฆษณาจะได้ประมาณวันละ40-50 บาทอยู่ตอนนี้ดีกว่าไม่ได้ครับดีกว่าไม่ได้ 38 seconds. Donk is going to see nothing. Yeah. Nico. There's still a chance they peel back underpass. No, the bomb's too committed. สวยงามครับ Nico gets his. They can spot the window. They can fall back. รู้เลยเนี่ยว่ายังอยู่จุดไหนถอยก่อนดีกว่าครับแต่น่า Spirit ทำเป็นถอยครับแล้วอะไรกลับมา They're just going to go back to less time. เวลาไม่พอ15 วิครับบุกช้าแบบสุดใจจริงครับได้มา1แลกกันครับลงมายิงให้ครับทางด้านโซนติกกระโดดลงมานัวใส่ครับเวลาวางไม่เหลือแล้วครับ5 วิสุดท้ายได้แต่ยิงครับพยายามวางเอาตังค์ไปเลย Chopper didn't turn around, go underpass, then come back. If they had just committed to that B play originally or committed to the A play, both were better options than what they just did. ดีใจเหมือนกันดีใจเหมือนกันย้อนดีกันเลย And you can definitely understand why it's a little เล่นช้าเกินช้าไป5 วิ But at least they got all 5 kills. This is a game that has been run on fumes in terms of people's economies. You never know who's going to get eco. เล่นช้าเกินแล้วโดนเขายื้อเวลาใส่มันก็จะทรงๆเลยเขาเรียกว่าทรงนี่แหละโดนกดดันโคตรดุละ AI Donk is going to keep us out of a recession. Stonks. This is the one from Hunter. Just เล่นช้าตอนเดวิดไม่ค่อยเล่นมาเล่นช้า Then the retakes on. Oh my gosh. โดนยิงหมดในชนะเวลาเล่นดีครับสปีดเล่นเดือดอยู่แต่ก็นั่นแหละ Honestly, all things considered, with 5 deaths for G2 last round, they come out. ชนะแต่แห้งครับ G2 Couple of MP9s, they try to take the fight into. But then you get trapped. สวยแต่ไม่ได้ครับ Not able to get the frag, but I mean, how much can Chopper do to really keep them กด down? เลือดไอ้ดองครึ่งทางเลยชิโร่ยิงกดไว้ก่อนครับยิงกดไว้ก่อนอุ้ยแล้วช็อปเปอร์เข้าหัวสแน็คเฉยเลยครับโอ้โหจะหลุดครับดอกนี้แล้วฮันเตอร์ไม่รู้ไปโดนแรนดอมเดทที่ไหนด้วยฮะ Yeah, they shouldn't because that was 5 dead last round. So สุดจัดเลย they got G2 on the ropes if they win this round cleanly. โดนงัดครับ Again, people are winning with not much to work with. Not even going to say this 3v5 is out of the question. เอาไฟเผารถครับเตรียมเล็งเข้าซ้ายเอาไฟเผาเพิ่มเติมหลังเบนซ์ไปครับจะได้ไม่ต้องเล็งตรงนั้นยังไม่ได้ลงหน้าต่างเลยครับเหยียบไฟมาดังฉ่าครับผมกระโดดบินยิงกันหน่อยไหม3-2แล้วยูทิลิตี้ที่โยนคือหมดแล้วชอปเปอร์กับชิโร่ครับเอาไงดีตัดสินใจลงล่างก่อนเลยครับส่งเสียงไปเลยเตรียมไปบุก A นะมาดูกันว่าจะบุกเข้าไหมในนั้นมีนิโกมุดอยู่นิโกมุดอยู่ไม่จำเป็นต้องโชว์เลยนะครับนิโกนั่งรอสบายๆครับรอเสียงปี๊บๆแล้วค่อยออกไปยิงยังได้แว่นตาปลือมากมันจะ11 ชั่วโมงแล้วมันไหลเกินนี่อัดคาเฟอีนเอาเลยพออยู่ได้ยิงได้หัวชอปเปอร์มาครับ2-1เข้ามาในนี้ส่งเสียงมายิงเรียกครับแน่นอนว่าในนั้นมีอีกหนึ่งแล้วต้องแพนโอเคอยู่ครับ10-7ครับชิโร่ปืนไม่ตกครับถ้าชิโร่ตายได้แย่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเวลาหมดปุ๊บแล้วเนี่ยชิโร่ตายคือแห้งทันทีเสียเงินฟรีนะครับเสียเงินฟรีเผื่อใครดูเราไม่เข้าใจแต่ฝั่งตำรวจมันจะได้เปรียบอย่างนึงคือแพ้ตำรวจถ้าแพ้แล้วตายแพ้แล้วไม่ตายได้เงินนะแต่โจรเนี่ยถ้าแพ้แล้วไม่ตายตังค์ไม่ขึ้นนะครับแล้วความแย่ที่สุดคือถ้าเกิดมันขึ้นว่าแพ้แล้วเนี่ยแล้วคุณโดนยิงตอนช่วงเวลาก่อนที่จะสวิชราวเนี่ยมันจะไม่ได้เงินเลยครับแล้วปืนคุณจะล่วงด้วยแต่นั่นเนี่ยเขาเรียกส่งแห้งครับส่งแห้งคือเมื่อกี้ถ้าเกิดชิโร่โดนนี่คือเงินเหลือ800แบบไม่มีปืนด้วยนะก็จะอีโคโนมิกของฝั่งสปิริตจะแย่ทันทีถ้าโดนแบบนี้ That was a door wide open.
เล่นช้าอย่างเดียวสปิริตไม่เล่นไวมันเวลามันเล่นเอาชัวร์เกินมันจะประมาณนี้แหละเจอทีมที่สูสีกันสู้ไม่ได้เพราะว่าเขาดึงยูทิลิตี้ออกหรือจังหวะวัดกันคนนั่งอยู่ในสายยิงได้ตัวหนึ่งถึงเงียบเลยอุ้ยแล้วได้เปิดมาเป็นชอปเปอร์ก่อนครับนิโก้ Easy stairs peek for him, but also concerned about middle, and you should be. อยากเห็นสปิริตที่เล่นเดือดกว่านี้อิดรอแล้วนิโก้น่าจะรู้นิโก้บอกเฮ้ยกลิ่นตีนใครวะเฮ้ยกลิ่นอีเกิลวะได้กลิ่นได้กลิ่นยิง2สติกูเกมให้ซอนติกโดนแจ้งตำแหน่งหมดแล้ว AK มาMagic's who's going to show themselves ไอAK ศพเพื่อนมาเสื้อไม่มีครับ Magic ต้องได้ยิงหัวสวยอยู่ครับเธอสดอุ้ยแล้ว Magic ได้หัวด้วยแล้วกลายเป็น 2-2เลยครับอย่างนี้ตึงบอกเลยมอสรู้นะครับว่าเขาปีนอยู่อย่างนิ่งใส่ครับมอสให้สแน็ครอคอสมาให้แน่นอนว่าโดนไหมครับโอ้ยไม่เช็คงูในนี้มีงูโอ้โหโดนงูฉกเข้าไปดิAnd Mulbs just keeps his head down. Thought no way there's another player here. Nice try in that 2-on-5 situation from Zontix in particular. โดนพี่มอสฉกโอ้ยตีหัวตัวเองแล้วตีหัวตัวเองแล้ว The series is closer than it appears across Anubis. That one went to overtime. กีงูอะไรครับแปลก A lot of big rounds from a few very big players on both teams. Basically, it's just more in favor of G2. งูมาร์ฟงูมวฟเข้าให้Chopper continues to make this mid presence consistent. We saw Nico open up. เขาเฝ้าอยู่ Kill on ramp 1 round to go. ลงมายิงครับเป็นมาสยิงซอนติกเลย has got his number and they don't even know about the numbers. CT's 11 ต่อ 7 ครับ on A. เสียราวนี้สปิริตคือปลิวยาวภาพจะดึงคัมแบ็กแบบแมปที่แล้วนี่ผมว่า0ครับภาพไม่ค่อยมีครับไม่เหมือนกับแมปที่แล้วเนี่ยอนูบิสสปิริตยังได้ลุ้นอยู่ครับถึงแม้จะโดน12ก่อนแต่ผมบอกได้เลยว่าบุกอย่างนี้เนี่ยอึดอัดนะครับมิราจสปิริตว่าแล้วเชียวครับยังเล่นเหมือนเดิมจริงยังเล่นในรูปแบบนี้เนี่ยมันแบกยากครับไอ้ดองถึงจะยิงได้16ตัวก็ตามทีครับแต่อีกฝั่งก็เดือดเหมือนกันครับเดือดแบบเดือดจัดเลยโดยเฉพาะนิโก้กับบอนเดซี่ฮันเตอร์เองก็ยิงไป18แล้วท็อปแฟกเลยครับฮันเตอร์ที่คุณล้อเนี่ยมันล่อให้คุณดูมันล่อคุณแล้ว Nico and Mulbs not showing any skin 20 seconds yet again but because one round เอาหัว1ตัวครับโดนไอ้ดองดิ้งหัวไป3 ต่อ 4รอจังหวะลงจากทางด้านพาเลสโดนไฟปิดไว้ครับบอนเดซี่ควันปิดไว้ให้อีกชั้นครับจังหวะเอาหน่อยไหมครับปั๊บทะลุมาครับเผื่อได้ทะลุมาไม่ได้ใครดูท่าดีนะรอเพื่อนเรียกสแน็คปาดยิงครับรอเพื่อนเรียกสแน็คปาดยิงคอนเนคเตอร์อยู่ขอแค่จังหวะให้คนยิงให้มอสเอาให้ก่อน1แล้วนะเอาให้ก่อน1แล้วเหลือเพียงแค่ชิโร่กับดองครับคู่เดือดครับคู่เดือดอุ้ยโดนทะลุเข้าหัวครับผมไอ้ดองบอกใครยิงหัวว่ายิงขึ้นโอ้ยแล้วได้2หัวครับ2หัวคนละหัวแต่ไม่พอครับมาสยิงไปให้ครับเละมากครับเมื่อกี้ไอ้ดองตีอะไรไอ้ดองตีโต๊ะมันอะเห็นไอ้ดองง้างอยู่เมื่อกี้ไอ้ดองง้างอะไรไอ้ดองง้างอะไรวะเมื่อกี้ตอนโดนยิงอะไอ้ดองง้างมันอะเห็นไวๆในกล้องขอรีเพย์ไอ้ดองตอนไอ้ดองโดนยิงอะตึ๊บดิมีป่ะต้องมีดิถ้าง้างจริงอะโอ้ยง้างปลอมถ้านิโก้ง้างนี้เลือดแล้วนะถ้าง้างนี้เลือดแล้วนะง้างสูงขนาดนี้ถ้าเป็นนิโก้ที่โต๊ะหักเลยนะบอกไว้ก่อนโอ้เห็นไวอยู่เมื่อกี้จังหวะโดนปุ๊บง้างปั๊บเลยลั่นจัดอะไม่สปอนเขาขอเอาไว้เดี๋ยวโต๊ะหักจริงสปอนเขาเป็นโต๊ะดิทุบไม่ได้นะโต๊ะเนี้ยโต๊ะไฟฟ้าโต๊ะอย่างนี้ทุบไปพังนี่แหกเลยนะสปอนโกรธเลยนะถ้าโต๊ะพังอะโ
ต๊ะอย่างนี้เขาไม่ให้ทุบนะสปอนเป็นโต๊ะปรับระดับครับของทางด้านงานบาสพรีเมียร์ไฟนอลแน่นอนไอ้ดองครับปาดยิงหัวบอเดซี่ได้มาก่อนครับไอ้ดองเอาความโกรธมาลงกับปืนนิโก้เอาแล้วนิโก้ยิงไม่ตายครับแล้วเพื่อนเผาโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบย่างเพื่อนเพื่อนไม่เชื่อใจเพื่อนไม่เชื่อใจอ่ะดิHonestly, a good, nice bit of aggression. Donk keeping the pressure on Cat. Not Cat, excuse me, Con. ไม่ได้ถ้าทุบโต๊ะพังมันก็ไม่ได้อะดิทุบโต๊ะพังสปอนเสียหน้านะเว้ยโต๊ะแพงทุบมันต้องไม่พังดิต้องทุบแล้วไม่พังสแน็คโอเคอยู่ครับชิโร่เป็นสแน็คยิงพลาดนะครับชิโร่ยิงได้ There needs to be a bit more behind it, and I think the organization of มันนึกว่าตายแล้วนิโก้อะเลยจะเน็กไปหายตัวดิตามแบบ time to kill ระยะอย่างนั้นมันต้องตายแล้วมันต้องตายแล้วแชทไอ้ตัวติดว่าใครจะกินหลังกูวะแล้วหยุดยิงได้เลยนี่กูบอกเอ้านึกว่าตายแล้วจะทุบเหมือนกันแต่เขาห้ามนี่กูบอกว่าเขาห้ามนะถ้าเขาไม่ห้ามนะโดนกู2 มือเมื่อกี้จะลง2 มือให้ด้วยทีนี้ก่อนโอ้กูจะทุบเลยนี่ก็ไม่ไหวแล้วจะระเบิดพลังเอาแล้วมาเฉยมาว่ะเฮ้ยแบบ3มันเนี่ยใช่หรอแบบ3อ่ะมีทุบเมาส์อยู่นะตบเมาส์ลงโต๊ะอยู่ใส่เขาห้ามลงมือเต็มเขาจ่าแต่เขาไม่ทุบเลยเขาง้างอะเจ้าปะโวเขาง้างแต่เขาหยุดไว้อะเชื่อดิง้างในหยุดเนี่ยชัดจริงสปอนห้ามไม่งั้นไม่งั้นแหกโต๊ะแล้วจริงแหกเก่ายังเพิ่งแหกเก่าเพิ่งแห้งจะโดนอีกแผลวันนี้ดาวแดงมันเดือดไงดาวแดงบอกอ๋อเปล่าแล้วพี่ผมฟอสไม่ใช่อะไรครับผมฟอสแล้วมั่นใจครับวิเลตฟอสบายชนะบ่อยเลยฟอสไปเลยครับรัวๆเดือดใจนะฟอสต่อกัน2แล้วผ่านเตอร์ครับแซงเพื่อนอุ้ยแล้วปืนคู่ยิงได้มาตัวนึงครับไอ้ดองแต่ไม่มีปัญหาครับเหลือแค่สแน็คแค่ตัวเดียวเปเดือดมาครับนับ9ครับเทนเนสซีมสปิริตHere, though, it feels like G2 are just like a little bit too confident for them to deal with. But why is it that these last couple of rounds? เนี่ยดิทรงนี้บีฟก่อนแข่งห้ามทุบโต๊ะแน่นอนมันมีห้ามจริงนะเว้ยในแต่ละทัวร์พวกนี้เชื่อผมเคยอยู่หลังบ้านมันจะมีอะไรแปลกๆให้คุณดูเยอะกว่านี้เยอะมันจะมีบีฟก่อนนะ I think the score is a little deceiving to be honest. So I'm leaning on the side with Spirit here. It's 2 pistol rounds and conversions for G2. The fact that Malbs didn't get that knife kill. You know everybody dies. รู้เรียบร้อยรอยัดโดนซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังนับ9ครับเทนทีมสปิริตเข้มAlso the other one where everybody dies. No. Oh, you mean from Donk? Yeah. In CT spawn. ลากเดือดลากดุโอ้ขอบคุณคุณแอสซิสนะครับแล้วก็คุณเฮอร์บี้ครับคุณมีซูเปอร์แชทจากคุณแอสเซอร์ด้วยนะครับ100 บาทขอบคุณครับขอบคุณซูเปอร์แชทด้วยครับโอ้โหขอบคุณครับน่ารักมากครับนี่ได้เป็นซูเปอร์แชทครั้งแรกในช่วงที่ผมกลับมาภาคเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆครับสำหรับซูเปอร์แชทขอบคุณครับ10 นาทีที่แล้วนะครับต้องขออภัยด้วยไม่เห็น Thank you for helping me. It's 1 a.m. It is 1 a.m. in real life. โอ้โหแล้วผีออกมามีขาวสวยอะดิแต่ได้ไปแค่ตัวเดียวนะนับ10ครับเหลือนิโก้ USP นิโก้บอกปืนนี้ไม่แรงกว่ายิงหัวไม่ตายอินไซด์เคาน์เตอร์ไซด์ตามไปดูได้ที่ช่องไหนนะครับโอ้โหนี่ไม่แน่ใจเลยว่าให้แชทแนะนำมั้งอ๋อเนี่ยรู้จะมีเพจที่ทำข่าวดีเดี๋ยวเพจผมยังไม่ได้ทำตรงนั้นครับเดี๋ยวพยายามจะหาทำให้เรื่อยๆน่าทำจริงนะน่าทำจริงอินไซด์ข่าวเคาน์เตอร์สไตร์ภาคด้วยก็น่าทำด้วยเดี๋ยวหาทำให้นะไม่ต้องห่วงสัญญาเลยไปกดติดตามรอได้เลยเพจ Facebook ไอ้แว่นครับเครื่องหมายตกใจ FB กดตามรอมีตาราง
ตอนนี้มีข่าวพวกโดนัลด์ทูอยากทำข่าวเคาน์เตอร์ไหมฮะ Only, which is something you don't see from him as often. You know, he's actually one of those guys who's actually really good with rifling, but like the way the team set up, he always gets the op whenever it's time. Kind of like Monacy. A little bit, but Monacy will rifle. ยังไม่ได้มาเต็มตัว Yeah, Monacy got more rifle kills. ก็ทำเหมือนควบ2งานอะในเมื่องานโดต้ามันทำแล้วมันมีช่องว่างให้เราพากเราก็พากเคาน์เตอร์ไปด้วยเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเผื่อมีงานจ้างงานอะไรเราจะได้ทำได้ผมไม่อยากให้ชีวิตนักพากย์ของผมมันอยู่ค่าเกมโมบ้าผมไม่เคยคิดอย่างนั้นอยู่แล้วยังไงเราอยากทำในสายนักพากย์ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำไม่ได้คือเราต้องทำให้ได้หลากหลายหลากหลายแต่ไม่หลุยแหลก12-10 ครับผมฟูลบายของทางด้านฝั่ง G2 ครับเลยฮะปาไฟปาไปครับยูทิลิตี้ซัดไปปาเนตกดไว้ได้เลือดสแน็คเล็กน้อยเมจิก76ครับยิงหน่อยอร่อยแน่ครับเมจิกเอาสักนิดนึงเถอะโอ้โหได้ข้อมูลเรียบร้อยว่าไอ้ดองอยู่นะนิโกเรียกแล้วไอ้ดองมุดรู้เลยเนี่ยนายแจ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คือคนที่อยู่คอนเนคเตอร์ก็ต้องระวังมากกว่าเดิม They're trying to let them know they know what they're doing. The space that G2 have is not perfect. Job เสริมครับ the round here so far for Spirit. But I think it's about แต่สำหรับผมนะเอาหมดแล้วตอนนี้ They're drawing Nico over and เป็นงานเป็นเงินครับทำไป Hunter's angles and a good one. 3 players backside is cute, but still กลับมาบุกช้าครับผม40 วิสุดท้ายครับทางด้านทีมสปิริตยัดเข้ามาครับสแน็คโดนกดไปเลือดเกือบหมดหลอดแล้วครับโซนติกระเบิดเก็บสแน็คตายไปได้ครับออมหลังมาได้ครับดองเหลือซ่อนหลังอยู่นะครับซ่อนหลังอยู่1 3-3ได้เวลาแพนแล้วครับผีออกมาโอ้แล้วนี่โกแบกจริงครับยิงโซนติกร่วงไปแล้วไอ้ดองยิงหัวให้แต่ปัญหาคือเลื่อนเหลือโลคู่ครับโลจะจัดคู่บอลเลซี่พร้อมลูกเกี้ยงมีไหมครับไม่มีครับผมแต่ได้ครับได้แพนเพื่อนแจ้งแน่ครับไอ้ดองจะเอาครับปืนยาวหรอไอ้ดองยิงหัวเหลือมาร์ฟครับได้เวลาโชว์ครับยิงกดขู่ไว้เหลือไอ้ดองซึ่งมุมนี้เขารู้แล้วครับว่าไอ้ดองอยู่ตรงไหนไอ้ดองจะสู้ไอ้ดองโอ้โหจบไปครับพี่2-0ครับไอ้ดองดันไปหยิบออฟวันครับผม nasty from Mobs. He knows that it's the op or something holding him perfectly. And he puts one in the dome. แล้วมุมเมื่อกี้ต้องยิงด้วยครับเพราะว่าถ้าเขาลงมากู้ยังไงไอ้ดองก็มอบครับเพราะว่าเป็นมุมที่ถ้าเขาลงมาเนี่ยไอ้ดองมันยิงไม่ได้ด้วยนะโอ้โหวางใช่มันวางปิดไว้เลยต้องสู้มันไม่สู้ไม่ได้ต้องสู้มันไอ้ดองอ่ะต้องสู้เพราะว่าชอปเปอร์มันตายไปแล้วโอ้โหโคตรซวยเลยมันไม่วางไม่ได้ชอปเปอร์มันก็ต้องวางเพราะว่าไอ้โซนติกมันล่วงไปแล้วอ่ะบอมอ่ะมันโลแล้วมันต้องสู้อยู่แล้วอีกหน่อยดึงไปภาคมวยอยากไปจริงอะมวยตอนแรกก็ไปแล้วถ้าหาช่องทางได้ไปเลยขอบคุณคุณโบเนฟด้วยนะครับสำหรับการไปกดติดตามที่บ้านแดงครับแล้วก็ขอบคุณคุณแอสเซิร์ชนะครับได้ยินอยู่หรือเปล่าครับคุณแอสเซิร์ชขอบคุณนะครับสำหรับ100 บาทชูเปอร์แชทนะครับ10 นาทีแล้วขออภัยด้วยนะครับพอดีมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนกว่าจะเห็นได้นานเลยขอบคุณครับขอบคุณคุณอโนโมโลนะครับสำหรับกำลังใจขอบคุณนะครับช่วงนี้อาจจะทำตัวไม่น่ารักนะฝากขอโทษไปด้วยนะครับหลายๆคนเราจะพยายามกลับมาให้เต็มที่สวัสดีคุณวูดดี้วูดด้วยเป็นไงบ้างครับช่วงนี้พอแบบออกเวลานอนบ่อยแล้วหัวผมติ้วไปหมดเลยอาจจะทำตัวไม่น่ารักใส่ใครไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับแต่วันนี้อยากจะให้สนุกเหมือนในวันนี้ทุกวันเลยนะทุกวันเลยยินดีด้วยกับ2 กล้องนะครับ Easy G2 แบบไม่ดูเปอร์เซ็นต์ไม่โอ้โหมันยิงเดือดอยู่คุณโรนินดูแบบแรกก็ดูแบบ2มันชั้นไงขอบคุณคุณไลโน่1937ด้วยครับสำหรับการกดติดตามครับฝากกดติดตามกันนิดนึงแล้วก็ฝากบอกเพื่อนกันด้วยนะครับฝากบอกเพื่อนๆกันด้วยว่ายังมีช่องคนไทยอยู่นะเพราะว่าการที่มันเราพัฒนายอดไปเนี่ยยอดคนดูเพิ่มยอด follower เพิ่มเนี่ยคุณเชื่อไหมผมจะเอายอดตรงนี้ไปขอต่อได้นะครับในเคาน์เตอร์ในทัวร์หน้าหรือว่าเขาอาจจะติดต่อกลับมาหรือว่าเราติดต่อไปเองนะตรงนี้มันดีมากๆนะมันดีมากๆเพราะพวกคุณจะได้มีใช่ไหมผมเองก็จะได้มีงานต่อไปผมมีงานต่อพวกคุณมีทัวร์ดูพวกคุณเนี่ยเราช่วยกันหมุนคอมมูนิตี้ได้นะครับเราช่วยกันได้เนาะขอบคุณครับขอบคุณจริงๆสนุกมากครับสนุกมากๆเลย
วันนี้ที่ทำผิดกฎไปหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะกินของอะไรก็ไม่รู้แล้วกลับมากินพวกแบบไปคาเฟอีนอีกไม่อยากให้ง่วงครับขออภัยด้วยที่ลอยไปนิดนึงนะลอยไปนิดนึงผมรักคนมีไฟแบบแม่ต้องเป็นกำลังใจให้ไปมาแบบติดๆดับๆมาดิขอบคุณคุณสตีฟขอบคุณครับจะบอกตัดว่าขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะครับสำหรับงานกดติดตามที่บ้านม่วงครับขอบคุณครับopposition to find a weakness in G2 11 ชั่วโมงถือว่าดีดตัวเองมาเยอะนะเพราะว่านอน3นอน4เนี่ย2รอบเลยมีแรงมากเกือบไม่ตื่นนะตอนบ่ายต้องขออภัยด้วย11 ชั่วโมงนะปกติเดี๋ยวภาคเกมยิงอ่ะ9 ชั่วโมงก็เต็มแล้วเพราะว่าภาคคนเดียวด้วยช่วงนี้คือเวทตัวเองได้แล้วเริ่มกลับมาเวทได้ว่าตอนไหนต้องลีดตอนไหนต้องไม่ลีดคือเพราะว่าอะไรเราดูเป็น Watchparty ไงเราได้ copy แบบจังหวะนักภาคมันทำให้เราแบบผ่อนไปได้เยอะนะจังหวะนักพากย์เบาเราก็เบาจังหวะนักพากย์แรงเราก็แรงตามได้เราเริ่มรู้แล้วว่าตรงไหนต้องลีดแบบขึ้นก่อนช่องหลักด้วยบางจังหวะก็เริ่มเป็นงานไปเรื่อยๆถ้ายังจับจังหวะนี้ได้เรื่อยๆผมว่าพัฒนาขึ้นไปไกลเลยน่าจะไปต่อได้อีกขอบคุณครับขอบคุณลิสกิด้วยเก็บคนดูซีรีส์เดี๋ยวได้จริงขอบคุณครับใช่สนุกมากสนุกจริงวันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูคู่โมเนซี่กับไอดองนะแมปแรกไปดูย้อนดูนะหูอย่างนี้เลยจริงอย่างนี้เลยอ่ะที่เด็ดจัดอ่ะวันพรุ่งนี้มีทีมไหนน่าเชียร์ลองทายหน่อยฟังสามเมาส์ก่อนได้ไหมฟังสามเมาส์ก่อนเดี๋ยวมาตอบฟังก่อนเลี้ยงเสียงก่อนมาไปถึง OT แหละมันสวิตช์ฟังมาเนี่ยเรากลับมาทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดได้เนี่ยมีอะไรจะพูดถึงตรงนั้นไหมเราไปอยู่ในจุดที่ว่าตอนแรกเหมือนไม่รู้ทำไงอ่ะเหมือนเราเหมือนพีพลาดอย่างเช่นผมเนี่ยผมตายคนแรกเลยแล้วเขาก็ตายต่อด้วยแต่ในราวสุดท้ายเนี่ยเหมือนแต่ไม่ได้อยากพูดนะว่าเราโชคดีเหมือนแบบไอ้นิโกะยิงทะลุสโมกตายไปแต่ก็นั่นแหละมันก็ช่วยไม่ได้บอกว่าแต่ก็รู้สึกดีออกไปมาพูดถึงมิลานนะในครึ่งแรกเนี่ยมันตึงมากแล้วครึ่งหลังล่ะมันเกิดอะไรขึ้นได้คิดไหมว่าจะไปถึง OT ตอนที่เราชนะเนี่ยแล้วเราแพ้เนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าอะไรเลยเรามีนิโกะแล้วนิโกะก็คอเกมดีอะเราได้ไอ้นิโกะซึ่งนิโกะแกมเบอร์คอบ่อยมากและดีมากด้วย Someone made a call for Nico to move over. Who was that? Guess. Nico? Yeah. So he planned it. He knew what was บอก going ว่า on. Because that was on point to make เหมื that อน work. นิโกแบบเป็นคนสั่งแผนแล้วบางแผนที่ดูประหลาดก็คือมันเวิร์ก feel right now to be able to bounce back like this from Rio? We definitely feel better, you know. ตอนนี้เรารู้สึกดีแล้วถ้าเทียบกันเพราะว่าเขาถามเกี่ยวกับตอนลีโอพอลีโอกลับไวเรารู้สึกว่าเราเล่นได้ดีกว่าตอนที่ลีโอมากๆตอนนี้เหมือนกับว่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะแต่ละวันก็เปลี่ยนแปลงไปโอ้เฟียสทีนึงขอบคุณมากๆ get to lift that trophy. So they move straight on into the semi-finals, which means they play off tomorrow. They get พรุ่งนี้มีทีมไหนน่าเชียร์มาดูตารางกันนิดนึงขออนุญาตไม่เอาขึ้นหน้านะเพราะว่า that they're lifting after this game because they bowled themselves with this good performance a day off, and that means that Spirit is within next 18-19 hours. They're about to head onto the stage again, playing. So there's no time to prepare. There's no time to sleep. Everything's. แต่พรุ่งนี้ไม่ได้เริ่มบ่ายโมงนะพรุ่งนี้เริ่มบ่าย3 โมงครึ่ง บ่าย3 โมงครึ่งสตาร์ทที่สปิริตปะทะเฟสสปิริตปะทะเฟสแล้วก็เมาส์ปะทะไวท์ทริตี้น่าจะเป็นสปิริตกดเฟสนะไวท์ทริตี้ปะทะเมาส์นี่สูสีมากคู่นี้ถ้าถามผมมี2 คู่นะในวันพรุ่งนี้those who are playing well on the server are able to read the game a little bit better, and that kind of translates into what Nico is doing. I am Rio not playing that well here, playing much better. คุณนี้จะยัง watch เสียไหมครับ watch แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะ watch จนจบเลยหรือเปล่าเพราะว่าอยาก switch ไป Dota เหมือนกัน
แต่ก็อยากจะทำให้จบไปก่อนนะเพราะว่าโดต้ามาถึงวันที่10ในขณะที่ทัวร์เนี้ยมาถึงวันที่3นึกออกไหมทัวร์เนี้ยมาถึงวันที่3แล้วโดต้าถึงวันที่10 insane ace on Inferno. In the end, it wasn't enough to pull them through against Faze, but นี่สิการสัมภาษณ์แต่เขาชนะนะผมเทียบกับใช่ จริงมันเอาไปเทียบไม่ได้เพราะสัมภาษณ์เขาอย่างเงี้ยแหละการสัมภาษณ์คนแพ้เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่สู้กับเฟรมแบกจากนี้ผมไม่เข้าใจคนหลังมันแบกได้ยังไงเดือดอยู่เฟรม I can't believe the first shot he gets, and then this is so cheeky, just working that smoke perfectly. Absolutely, and then we have a Nico with the Deagle. Nico and Deagle. ขออภัยด้วยไม่ได้อัปเดต The ต่อ first guy, he เพราะว่า doesn't even ยาว see มาก him. เดือด She มาก just gets deleted from the server. Then แต่ Zombie ชื่อมิ follows โกะ shortly after, and มิ then โกะโบโบ in the end, ขอบคุณ he นะครับ kills ขอบคุณอีกครั้ง shortly, นะ which ขอบคุณคุณ allows ผู้ชมทุกท่านจริง for ที่วันนี้แบบ Monas ลาก to ไป actually ได้ fight ถึง out แบบ on คน B. ดู So รวม it 2 is a ฝั่ง good 700 เลย shot around as well, but these 3 จัด kills เยอะ with เดือด Deagle จริง enabled all that kind of round. Well, we will be crowning the winner in our pre-show tomorrow, but I think it's time to check in with some more winners, maybe losers in our predictions. Now, คนดูสูงสุดที่บ้านม่วงถึงแบบ690เลยนะ680นะส่วนที่บ้านแดงน่าจะหลักร้อยนะครับหลักร้อยอยู่ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ดีมาก I guess that's it. Yeah. หมดแล้วครับวันนี้หมดแล้ว What? โอ้ยมีคนให้นาวีล้วนเลยครับมี1คนให้เฟสในขณะที่แอสเซอริสครับประทับเมาส์ค่อนข้างสูสีอยู่นะผมมองว่าให้แอสเซอริสอยู่ถึงเดี๋ยวนะคู่มันตรงปะทำไมมันเป็นแอสเซอริส Us all, Astralis topping Group A. I would love to see how many people predicted that to be happening on Blast TV. And nonetheless, they are also doing it with a มันอยู่ broken คนละสายกัน elbow. ไม่ใช่เหรอ So even more impressive. Honestly, I'm surprised, but I'm อันนี้ของ so เก่าหรือ glad เปล่า that น่าจะ Astralis ของ is เก่า playing นะ well. I don't know. I have a little bias, but they are in the. ผมว่าน่าจะเป็นสปิริตนะผมไม่คิดว่าเฟสจะสู้ได้นะแต่ฟอร์มแล้วสปิริตจะค่อนข้างตึงกว่าแต่ก็ต้องดูนะของนี้วันต่อวัน day by day Kind of sad to see them go in that fashion, particularly winning the first 2 maps of both of those series. Yeah. ขอบคุณครั้งครับสนุกมากๆวันนี้ไว้เจอกันพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงครึ่งพรุ่งนี้มีเวลาให้ผมพักเยอะหน่อยเวลาให้ผมพักเยอะหน่อย However, I'm actually really impressed by Jags, even though statistics might not show it, but definitely not a liability. It's a big thing to have in the I'm very excited to see him in the arena tomorrow as we check in with the playoffs bracket. Now, we had a bit of a cryptic tweet saying, you know, this might be my last arena ever. I hope not. I love the vibes that Drax brings, but yeah, he's going to be going head-to-head with Mouse in the first game of the day. ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณกระด้งเลยนะครับ Astralis G2 weighing in those semi-finals to see who is going to be ขอบคุณครับ progressing. Let's check คุณ in โบ with เน the สที่มาถึงวันนี้มันมาถึงกับพิมพ์กับเราเยอะเลยเคยมาด้วยน่ารักมากขอบคุณครับที่ร่วมสนุกร่วมพิมพ์กันขอบคุณครับขอบคุณครับ That's a great question. Honestly, there's แต่ตกหล่นแชทใครไปแล้วขออภัยด้วยนะไม่ได้ตั้งใจไม่อ่านนะครับ พยายามอยู่หรือว่าจังหวะบางจังหวะอาจจะอ่านแล้วเราพ้วนไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ We're going to be back at slightly later time tomorrow as 2 best of 3s quarterfinals going to be going down at the Blast Premier World